อยู่ในธาราจูหนานจูเสียมก้าอยู่ในตัวซากู้สุตระมอกู้สุตระวิปากากู้สุตระน้ำนำหนานาเดียพระเตียนาเจ้าจองอะไรโพสต์ญาติตาการนรกาตั้งอาชีพปัจจิมหมกจานเชื่อนประเดี๋ยวนี้ป่านก็เจ้าลาดไหวปันเจ้าลัดใกล้ไหวปันหลวงตั้งปิ่นจ้างงาบ้าเลยสิ่งก้าท่าสิป้าก้อยกันจอมพระปิ่นเจ้าสีก็ห้าเช้าเมียนกว่าเช้าสีสังสีหกสีผู้กี่ปูขี้เสียหนึ่งยึงเจ้าตัวยึงเข้าจอมเจ้านี่ป่านพาที่ไหลทาวะรูดกานามาปองฟ้าเมื่อปลาจอดที่กวนให้กอปอป้อนต่างน้ำบุงอ่อนกว่าเก้าเจ้าตีสนายจะนาจีรวันพุงหล่อจีรวันพุงจ้องเจ้ายามยาวเจ้าก็มอลาธามาการุณตัวเขาปอดีเปียวจ้ากว่ากันเนี่ยจอมจริงจะมานารู้กวนอีอ่อนเมียมึกมาเจอกุกทาก็เพื่อปื้ดว่าตัดหัวจะเจ้าย่าเจ้าเจ้าเอาเจ้าเพียกจะสับปิญุจันจะปุกทาเมียมึกอียุดหน้ามาในมาญาติพระเจ้าเงาเอาแฉงก็เพื่อมาในมันว่าก็เพื่อใครย่าวงเจียนเจ้าได้เผาหางตู้เก่าเฮียกูมันนั่นปอเปียงก็ว่าเปิดสาพาติวัตตัดนายเนี่ยจะหลำสุราตอนนอนสีนายจองนอนคุดเหมือนสีการมองหลวงหลังอะไรถึงอากลางหรือจอเขาจ่อจริงสมานำก่อมือต่อมือตาหน้าร้องปิงป่าประตามพ่อจันเนียมพ่อสนินจ้าพ่อสนินจ้านันตันจองยามาพ้องจีวัดจำก็จะลำนวนาคุดก็กลางอันไหนเด่นจือเสลาอันเป็นนายดีก็เชียงสีมานอเปียวถามคิงอามันเฮ็ดถือจะเฮาสิงอันนวนาวันคดลงคดด่างกลางทีกลางจะนวนคดลงคดด่างกลางจ้องยามพ้องแก่นตกแนงเนี่ยเวลาก็เจ้าเขาอ่ำปอจืนเวลาก็แก่นเจ้าเปลี่ยนไม่หูคืนนั้นก็อยู่เจ้าหูไข่นั้นก็อยู่ซ้ำแกนไม่หนาใส่จ้อยยาหนาลองตาได้เมียหือไก่โอ้จะกล่าวมาจริงสมานามถามกว่าเทวดาก็จอเลยเนี่ยปันสะพอยเอานางเก่าในนวลงัวเนื้ออันกลางจ้วงหลวงลางน้อยกว่าป้าปื้อมาวนตัวทัดฉางมาเนาะอันเก่านวลงัวก็ปื้อเจอเก่าเงาเย้าไว้อันกระมาโมอุบดัวโมอุบดงถงรวมจำในจึงเปลี่ยนกันขี้วามขิงมันหลวงลางตุกตาเขาจึงกินจางนวันกันมาจะให้เมียรัดกาเจอเพิ่มมือเปี้ยเสียขี้มันดาราหูเจอวันกาก็เต้าตาไหลตัวอยากปาเนียงนาลุงอย่างเฮ็ดจอเมาเปียววันเลี้ยงเปิดมือไว้ขี้ไอเกาหลงแล้วไอเกาหลงสัจจาหงปนชอตุกตาเชียงเฮาเหนานวลไว้เฮ็ดอะไรเนี่ยน้ำมันไข่ยังต่อเมาเปียวนวลหมุนชอวายากาปว่าเห็นอันเสียเชียชาจริงสมันน่าก็บอกว่าอย่าปีต้องตาดิขาอย่าปีต้องตาดิขาเนื้ออันควรใจลูป้าเนื้อควรใจเอาขาในก็ไปอยู่นั่นลูป้าอยู่เลี้ยวเนี่ยก็ระกามากเขาตีแต่วนปุ่นฟ้อนตัวน้ามากขามจามเยอะปอไรจอมนางสิงได้มาจริงที่ยากก็ตมาพระเป็นนาเจ้าข้าถึงตะวันปุ่นพรตอนอาขามตั้งเสียงปัญญาจารย์นางคือเด็กปอยาสิเจ้าผู้นี้ป่านพาเตียงนางว่าปอรู้เดียวพอข้าราชการมาต่อที่ได้คึงจามยาเมื่อเฮายาจึงเฮอปอรู้หายไว้ใจเนี่ยฉ่ำเมืองจึงเฮอปอรู้เดียวเมืองไผ่เพิงปีเฮอที่วัดไตรทาผู้มารยาปีไว้จะไม่ขี้ครั้งนานในบัวจริงอาจารย์มานามาวนความเชียจอนกว่าที่มันจ้องสองพุงอากางเทียนก็อยู่ข้างสวนตั้งตัวบางปอกก็อยู่ข้างจ้องตั้งออกบางปอกอยู่ข้างตั้งหองบางปอกอยู่ข้างตั้งจานว่ากลางคำมาเฮียกาการอยู่ตารางมาปอกเฮ็ดสมัยอยู่จอมหูจวงปอปืนหันมันก็สมัยอย่าปีโมเมียหนำอย่าปีโมเมียหนำเฮ็ดในปากอาลาดเฮ็ดนั้นสียาจะอาตาเฮ็ดนั้น3 เดือน 4 เดือนมาเอาเด้อ
จองคอยว่าเอามือกดตันวันกอดซาดีว่ามันถึงมาเหลือน12ม้วนวันนั้นกวนประดิษฐ์สัตว์ตั้งสีผีก่อนนำนาอ่อนกันเมื่อไว้พวกอาพูกถามาจริงย่าแขนเจ้าตื้อฮอตละอาตัวกันนาว่างจองกันฮอตละอาพอกันว่างจองต่อกวนกำขึ้นนาหายกำในสิ่งจ้ามันน่าอิ่มสิ่งจ้ามันน่ามือยาวงแก่นเจ้าลายทำใจแก่นมือกลามมือกำมีไว้ยังมาหายสันสางมันนางก็หวังกินแค่ดำเมื่อถึงจ้องคำกำเหลียวก็เฉียงลิบเฉียงผิวปันมอจอได้เฉียงขานก็กำหวานยอมกามนอนนื้อหูให้ว่าฉุบเอ็นหูเฮาฉุบเอ็นหูเฮาฉุบเปี้ยเก่าหลวงหลังเลยเขาในกลางปุ่มปามานอาขานจำถึงแด่ปหึงถึงบาชิบเดินจำอีจะเจเสียงปีนั้นขี่จะได้ช่วยสองสามเราได้พามาลาป้ากลางอาตูจึงเนี่ยมีมันอ่ำจึงเฮามันจึงว่ามีผู้เจอลายมันวันไหนก็ตั้งสู่ตั้งเฮาเก่ากันเฮ็ดในว่าเหมือนกินไปชาจำเจียนจ้องคำวิหาตันยามพองเจียนตันจ้องยามพองเดี๋ยวชูจึงเจียนหลวงหาเด้อฮิดูเด้อกำได้มาหอดร้ายแอบมันนำเปิงเดียบมันนำเปิงเดียบทากาตาพี่ช้างกรมาเจ้าพี่ช้างกรมาเจ้ากวนตัวขาแดเจ้ามือชูจีเจ้าเฮาขาซ่อนต่อหน้าว่าฮักขากำได้ชูเจ้าย่างผานี้หนังหือหนึ่งที่ว่าเปลี่ยนเจ้าป้าเนี่ยเจ้าป้าเนี่ยพระผู้นำสามจึงอำสร้างถูกชูเจ้ามาผูกเสียจ่าปรามีเอาหน้าเสียจ่าปรามีเสียงอีเอาน้องนางเนี่ยอาจารย์มือในปุ่มกวางพึ่งอำทักอำเติมยิ้วหนึ่งไว้ถากสกามดาตวนคำเจ้าเมื่อเดียวในหัวขาจึงอันหือซานนางมานหลวงลางเย้าจึงอันชูมาเป็นปางป่วยโหสะโพกวนยินนำนาคือเดชลายบ้านทองแดดแซว3 วันและเจถึงเย้าเมื่อเดียวในหึงมาเย้าลูกชูลูกเขาลูกหาปวังการแดดตีนันตกหายใหญ่กวนเมืองวะพอสุริปันเครื่องเฮ็ดไหนก็คือเสียแสนไหนมันมือเดี๋ยวไหนอยู่แล้วมือก็จะจำตันวันก็จะจำเผียวเอวจิตมาลอยรวมฉอยหนือตัวเนี่ยผู้ก็เป็นชูได้ดูสกรรมตอนคำเจ้ายอดพุงนาเขาถากร่วมขางผ่านางสิ่งสมานำปางดวงเจ้าป้าเมียจิกจอมปางมือห่มปองตอมเนี่ยหอมปองตอมมิวกูช้ำอาช้ำปอนชูนาถากรองจ้องปุ่มกวางเปิดเปียกเกิดปีปองคุกช่วยมือขางสองมันลึกลำกำพีนาวะนางได้ปวดจิงซ้ำอันหน้ามือยาพระเป็นเจ้านั่นพองตั้งยามอันเดิน12 ม้วนกวนผีดังสิงปีนั้นยินดานหลักลายพระเป็นเจ้าก็เป็นนั้นอยู่อากาศแจกเสด็จพอท่านได้เอาช่อใส่เจ๊ก็เอาช่อไว้กับพระเป็นเจ้าโยแย่คือได้กว่าธรรมะเจสนาแห้งไปหอดแทงสักเผาเมื่อนั่นอันเป็นอิงตาสกอส่งอันตัวยามหยอกกว่าปื้มเมียเมือกตึกกามันเอาตั้งกว่ากาเต่าหูหนมาตะกว่าปอบก็อยู่เมื่อหน้าแดนเป็นสกอต้องหนอปุริมาตามาเข้าว่าหนังหือป้าปันเปื้อนต่างเสียพุ่นเสียงตีเหลือนยานเสียมันก็การเขื่อนมันก็การขึ้นขาเมฆกวนเดืองเมื่อขาเมฆกวนเดืองเหตุต่างหมูสิกากู้ไหลทาคอเพอชายตอกนั้นพอท่านผัดกว่าพวกเต่านั้นมันอย่าเอาปยากวนเสียงต่างเมืองระหว่างจองซ่านดังเฮืองกลางซ่อนดังฮือเสืองเฮือปืนประหัวจ้องให้ยามีมือกันนอนกวางปืนมันเรืองแล้วเป็นเชือกยาว่าจอเหตุมูสิกาหนูเสียวชีจากกรอบกว่าขึ้นขาเมมันนาสิ่งซ้ำมานำนั้นหลายอาชันต่อไรมือคู่ว่าเปียดชายเอาตอกเอาออกมาแต่ว่ากวางเต่าก็ลวงเซลเหน่ายามนั่นก็เป็นนั้นลันกันลงมาก็มาเหลียวจอนตัวกระเพียวซับปันหูเมียจินคิงมันนานกลางจ้องนะพระก็บอกว่าเมียในเมื่อกันาวาจากกามาตัวผียำเกี่ยก้อนนำโลก็ปื้อพระก็มเกียอยู่มานาชอีเขาลืมเอามาตาบอยู่อย่าปนเชียงตีปได้ปายตัวกาชีวิตละพงกลางตัวว่างลินเทียนลินก็จอมแหน่นอื่นจะตาจู
ไว้จริงสมานำกุหลายสำจวมไว้ลำหูโหจองว่าเขาจองขึ้นปางวงแก่นเจ้าเทศนาธรรมะเทศนาหอตะกาหอตะลาโฉก็ป่าว่าเดือนขี้ยามยาวยามของปานนั้นในพระเป็นเจ้าจองหอปานว่ากาจานามุตระอีวากะปีเนี่ยเยวากะปีว่าต้องว่าพระเป็นเจ้าหอไว้ว่ากาจานามุตระว่าก็เพื่ออะไรปีนมาเนี่ยกะปีอันว่านั่นจริงที่มือยาซ่าสาที่เขาเจ้าจีนมาเขาเจ้ามาเกิดแล้วชื่อเตืองเมืองข้ามแรกก็เป็นวัดในอัมตวัดจัดในก้อยจอมดิกน้ำจำมาเขาก็ปือว่าจะเมื่อปานเหล่าเนี่ยปานเหล่าเนื้อเจอตวงมาปานอันชื่นว่าเสียงหัวชูแลจริงจะมาหน้ามันเจ็นไว้เมื่อตูเทียเก่าเจ้าก็ได้มาเพื่อเนื้อผงสามยานมาย่ำผงจานมาย่าเก่าเจ้าพี่เด็กว่านะโป้อนจ้อยามีนางนายาวบ่เหตุนายสิยาวอันนาเพียนตะเปกว้างแง่ไปที่นั่นจวงแลป้าพุงมินหกเงาเจ้าแฉงเราสีขาวมาโนได้ป้าหอกำเดียวที่เที่ยวไปมือได้คือจริงมัวถุงกว้างหมุนจางนำนาได้ป้าผูกปุกทาจินยามุนคำหอปันนัสกามก็พอหูจางจริงต่อป้าเอาพระหอปันติยาดาดหอชอเมื่ออันช่างจุนหมู่เมืองที่ป่าแผ่นดินแก่หนึ่งนาว่าปานแล้วนอสับพ่อก็ยังตันป้าเอาเสียงลาพระเจ้าปูปอนคือตาทำพายเพราะอาริยสังขารเขาปางสีเยาวกำนั้นอัดงามอาริยสังขารเขาปางสีเยาวพระเถรเจ้าก็ตรัสว่าถอมต้องมาตาหมู่ฟังปริสาริยาเขาเจ้าต่างเชื่อเลยเพราะใครหัวจ้องไงอย่าจะเหนือป่าเหนือพ่อได้จริงเจนาเจ้าจอเลยไม่ตัวไต่ขยะเที่ยวแห่งรู้กวนจอมนั่งจัดก่อนปรมีเรียนังสิงสมานาจอมยาเขาเจ้าจอมเต่าอยู่กูมือกูขี่อุปัจจุลิงเรียมาวาภาอาสาดิกาจาพ้นสิ่งที่ไหลทาเหมือนแก่ตังเหมือนจัดเอตังปรมีวังจำพามีเจ้งในมาพยามือปั่นเชือนเตือนมายันด้วยปล่อยเจ้าจีหัวนวังจองซ่อนช่องคอเผยก็หือมาหัดมอพระเจ้าจีหัวเปียวจัดปั่นชื่นตื่นมายันกว้างของปืนเจ้าจางเขาชำปางหัวพระสนิเลเดปนร้องเป็นเฉพาะมันเพราะหูหันนอนกันเงาเพียเป็นเจ้าตะวันนาทอวาสนามปุกธรรมสนามนาทองวิข้าวอยว่าปุกธรรมพระเป็นเจ้าวาสนอทีนี่ปานเฉพาะสระการนาทอเพื่อถอนผีข้าวอยตั้งเสียหานเว้ยเดี๋ยวเมื่อปานก่อนอ่อนปานเขาหึงเนียนดินแผ่นจำปูดูลายลั่วลายไฟไหมน้ำมาหลูบน้ำมาหลาบตาบขึ้นเป็นเปียงเปลี่ยนจึงนานเมืองหนึ่งเอาเมืองหนึ่งกาบหนึ่งเอากาบหนึ่งเพื่อนเชียกลางกำผาเจ้าจอกเลยว่ากาปานมือข้าวหือเผอกว่าผู้ยินเถืองยานเจ้าจีสติสนาโตเปียวว่าเปียวกลางวางได้แต่จองที่หนึ่งว่าเหตุในเสียงลาวพลาก็จะหอจ้าปานว่าได้สวนปานคนเฮาก็เพื่อคนเฮาได้คำเนื้อตั้งเมาหลวงอลางได้ขี้ขางไปให้มาเช้านาล้อผ้าหิดเพียนเช้านาล้อผ้าเปลี่ยนห่วมกูงอะไรอ่ำไหวคือเขียนได้เป็นในไกวเจ้าต้องหันจวมห้อยจวมตังเสียงลาวพระแก่นหอถึงแล้วพระก็ทอมก่อนเป็นท่านเมืองกะเลยไก่การได้สิ่งที่อาแกนเจ้าได้ละคืนไข่ในที่พระก็ทอมต่อปอมากพ่อก็เป็นตราลองดิจาดกำนึงรู้ว่าเมื่อนานยังมีเมืองหนึ่งจึงกลางได้สร้างพระนาชีเมื่ออันเหินที่นำนาก็นิยาดานเศร้าเชียวหลงลางเมื่ออันหอกลางปกดามหอคำปกแผงก็หอเสียงปกห้องปกงาหวางก็หอตวงปกนางก็เนินกลางเวียงตะนิงยนชื่อเจ้าเฮือนนำนาก็ไหลมาจูไหลมาจูนะคูนะวิงตันหิงชื่อใจก็เพลินมันต่างวันต่างขึ้นเก่ามือมากุญญานำเพียวก็เป็นแถวสีตาลยินันชื่อลานวันคือจุ่มเจอเจ้ากล้ามาถึง
ลาทาคุหลงมังเกมีอูดันโคที่โมหนังให้หนึ่งนาเมืองเปิดมาก้ามาถึงมวนชยาปราณาชีปีตัวฟังว่าเมืองปีนั้นก็เย็นชานสันเชเกพองน้ำนองไหลสัตว์ตาวนมือไก่มันเปี้ยโจสว่างแล้วกวยอากาศมีดาวหวานเขาตาฟอกตาห่วงน้าวันนั้นก็ป้อหวานอย่างหลังหืนกุนตัวเตี้ยมีหาปากว่าหวานนั่นจ้าเจ๊ก็จ้าเขาในเต้เจออย่างผ้าเจออย่างมีดเจออย่างตาหมาดเช่สวนผ้ากาดเจออย่างเฉียมเจออย่างจ้อมักโม่หลองก้าหลังขายกาไก่เมืองยาวกาข้าวเมืองเป็นเหลือนสองเหลือนกาเป็นขึ้นสองขึ้นเขาในเงินเขาก็คูดเอาเนยดินผูกกินชอมกินด้วนจ้วนถากเพราะหมักมากกว่าโต้ขายเนื้อกาดถาดเฉมือก็เปื่อเขาได้เฮ็ดชวนลูหุ่มปูพักกามีอย่าฉีเด้ออย่าฉีนั่นหมักมันหมักกระมวลหมักกระพาพักกาหาพักง่ายแค่แต่เครื่องบากแอบเครื่องแฉบขึ้นจอมหูเชื่อนั่นก็เอาไว้เขาก็นำมาหนาอุกาตาพานาตาสวนเหือกนั่นก็เป็นหน้าขึ้นบ่ได้สวยเนื้อตึกคำบ่ได้สวยเนื้อถูเป็นฉุงรุนร้อนจ้วนก็จ้วนถากก็ถากพ้นเชียงตีเมืองเจ้าเหรียญควางเต้จ่อฉากหือต้อนได้กูผู้ลักมาได้จูนเงินวันเด็กขึ้นก็ยินมนเจอกูวันง่ายใจที่ยินก็ยินมนเจอเชื่อเขาในต่างก้าหือลองทำคือเขาในเจอใหญ่ก็พักปักพักน้อยขึ้นตินคือจื้อจ้าเงินก็ปอทันมาชัดตรงทองพองเมื่อนั่นตวงเขาในยินมนห่องหางปิ่นชัดเทจ่าจื้อปิ่นชัดเทจ่าจื้อดองเงินดองคำในนำกามชาตินำกามมีไว้ไหลที่ไหลตวงชวนก็ชวนกลางสังดังก็ยังมีสัตว์เทวหนึ่งสัตว์เทนายจ้าก็จ้าหนาเมียขาสองก็ผัวเมียสองมีมาลูกยิงอ่อนก้อนหนึ่งลูกยิงมันนั่นว่าชื่อหือป้อในจืงเพราะว่าน้ำยาวัดดีแสงอีไกวลีก็ลูกเสียเมืองผีหลวงมาแล้วพาเปลี่ยนก็เย็นชานนางเอกนางเอกไกวเสือตาวันปีนั้นเชื่อตอนจวนวันผังเขาใครเหล่าทั่วโลกควงคุณกวาดจันอาคารยังจะฐานหน้าเตียงปีเมากี่จอนาเลยเสื่อมยาวตีชามฉาดองเลยอุกาจะพานาตาสุนึกว่าคุณกว่ามึกหน้ากว่ามักค่ายคุณกว่าเมิกหน้ากว่าให้เฮือนเขากว่าค่ายชวนเขาก็อย่างเนียนกวมหน้าต่อดินแผ่นแก้หน้าบนเสียจีมุนจอดสว่างกันเลยนะจอดสากันไหนขวางก้อนกลางเกินกวางให้ให้รอชอนมองถึงมองขายาชีมือเขาขาข้าวพาเข้าผอนไว้กาปอติห่อเฮ็ดในตัวตันขันยาวมันยืนยกหยวนต่างขึ้นนำนาก็ไม่เทไว้เสียเลียงกาความจับมางอันจะเก่าเขาหยวนนวลรับช่องตามีมาปิ่นจริงตั้งใจต่างยิงเลี้ยจ่องว่าเนี่ยปานป่วนปอตองอาร้อยปานอ่อนก็ส่วนเอาด้วยไว้ปังตลาคุณนายนางมีแก่นหมออุ่นเดกำได้ที่ไว้เสียเลียงกาผาถาดใจได้วันจริงดิ่งตำน้ำกาวันไกวจับช่องว่าอาบไว้อาบวางรองตาได้เผยก่อปอฉาทุไว้ไว้กาเผยใครเก็บไรก็เปิดถอมมือมันนัดเป็นคอปอปืนปัวมันเป็นชิ้นในเมมันสำเร็จในนั่นเปิดถอมแร่ตองมาดไว้ในเรื่องการซ้ำคือนัดเป็นปูนเผยก็ถูกกาดถูกยุ่มถูกมอสะพอตลาดได้ปิดไว้เป็นตอนไว้กาขานได้ความฉาทุไว้ตัวนุ้ยตาหมุนหน่อยหมุนหน่อยย่อกำในถอมแล่ตะกะเมียตะกะปอตะกะปีตะกะน้องตะกะยิงตะกะใจตะกะนายตะกะผู้ตะกะลูกตะกะหลานก็เราพอก็อยู่ดีกินหวานเสด็จจอดแถวมาเป็นป่าปอยตะลาปอกขึ้นบ่ตัดพึ่งจอมหมอกเขาก็ออกแต่จีรนาสถาเสด็จมาอ่อนกันถอมตราคำในยาวนอก้อยกะตะกะปีตะกะน้องเขาอันใดมาถอมป่าปอยตะลาในจึงมุนเจ้าใครแม่จ่าอ้อว่าต้าเนื้อตะกะเขาเทียงอีกหนึ่งก้อยกะก้นเอาอยู่เนื้อเลือดอยู่เนื้อรวมในโก้เลือดห่อมจุ่มรวมหม่อมความว่าใครขี้อย่าอ้วนใครตัวอย่าเยินกะขี้เสียได้มาถอมน่ะใครขาดกะขี้ได้มาถอมพวกใครตัวก่อนลำแหลมเฮเดตัวเอาลอยนับปล่อยตะลาวเสียตะกะได้ก็เปิดว่าเขาปลามากูก็รู้คนหัวก็ปลาขี้ปลาตัวแต่คนมาโม่ได้ปลากูก็ได้เขาเรียกปลาตัวมาพอเรียกปลาขี้มามันมีเท้าไปกับพวกกลุ่มเยอะมันขานเจอหน้าดีกว่า
ก็ได้ตัวตราปฏิเยาเขาได้ยืนขึ้นมันเปลี่ยนตีกระบองใครขี้ได้สมเอายืนเปลี่ยนตัวใครตัวยืนเปลี่ยนชีว่ามันเปลี่ยนเลยนะจังว่าตราในปันว่าตาเฉพาะตราดีๆงามๆไหนผลก็เป็นป้าเมาหางผาหางมันเหยาตะกะยิงตะกะใจเขาเอาเต็มตู้ผ้าสังฆาเขาเอาเต็มเสียเจ้าหมุนจ้างเขากูตุนกูป้าผาก็มีเมาหางผาหางมันก็กับมันหมอไปสิมันหมอเมียได้อยู่หิมยินเหม็นมันหมอชิมได้อยู่หิมยินเสียวไว้กว่าพอละพอเสียงบ้านะกอบในแดบก็จีด้วยนั่นกรรมท่านเขาเจ้าห้อไว้ยุกหนามหลวงยุกขามให้หนามเตะไว้หลวงจ้างขลาชาจ้างพูดจ้างผิดจ้างพีจ้างพลางหลวงนิ้วตู่คุณตัวนั่งตัวยิ่งตัวใจไกววูตริกสารตั้งสินตลายตริกสารตั้งชรวัตทั้งหมดในเจ้าก็ไปถึงมือนี่ป่านในเจ้าก็มองหยันตราเทมวยมูตัวเต็มหันเนาะกอบในเจ้าเขาหมุนจ้างเจ้าเตะตัวแต่ไข่ปานอ่ำเจ้าว่าเขาหมุนจ้างเจ้าหมอตรามเจ้าหน้าเขาหมุนจ้างเจ้าหมอตรามันเป็นพระเป็นเจ้าอันหมอตราเฮ็ดไว้หางไว้นั่นก็กล่าวมุนจ้างเจ้าที่หมกเก็บเอาไว้เก็บเอามาตีอีรัดในปีรัดในน้องรัดในเสียสมาเจ้าเจ้าจูเขาเสียงขาป้องกูเปี้ยงกูการเขาก็เพื่อเขาหัดเสียตะเปียไปได้มีป่านได้ออนกันรัดในการเนี่ยเพื่อปีหูหนึ่งปีหูสองน้องหูหนึ่งเนี่ยนะคำนี้เขาจ่อได้มาปึงกุ้งเจ้าเสียเจ้าเขาทำมอดิยาฐานหน้าเจ้าเมืองในเด็ดที่มาโต้แต่ใครปันเจ้าหนังศักดิ์ศรีตะก้าล่องต่อพิาเป็นเจ้ารู้ก่อนว่าก็กากำพรได้อยู่สบายถอนวิจารได้เจ้าเมียก็ไหลมาเนี่ยปุ่มเป็นปุ่มจีนุ่มจีนู่ไว้หลวงใครคู่เครื่องมีนั่นอีนั่นไอ้ในไว้หลวงอย่าไปว่าสีก้ามิ้วสีมิ้วทำสีมิ้วหนึ่งนั้นก็ตาหน้าสีล่ามิ้วหนึ่งนั้นก็จัดใจปรำมีอร่องเขาเจ้ามิ้วหนึ่งก็ในเจียงป้อมมีอันหนุ่มก้อมมีอันเจ็บป้อมมีฝ่ายดีก้อมมีอันที่เปลี่ยนมานั่นเขาก็ป้อนถอดเอาดีๆสีก้ามเลยจ้าว่าฝ่ายดีมีเดียวที่เปลี่ยนมาแล้วโหป้อยฝ่ายที่หูลำซ้ำปองแถวนั้นจะเฮ็ดละเด้ก็เปิ้นในเด้จ่องเลยใครเนี่ยกันดูก่อนดับเขาก็มัดเขากูยุ่มไปสีก้ามเลยจ้าป้อยยุ่งเจก็เป็นที่ยาห้อมายุ่งเจก็เป็นสกาพิวันวันมันสกาพิวันมันเจียงมันเขาห้อยนะป้อยยุ่งยำก็เป็นตระน้ำป้อมยุ่งยำก็เป็นอาปุ่มน้ำนั่นน่ะจังว่าเมื่อเร็วในเตี้ยปู่เมียวเป็นอาปู่เมียวเพราะว่าอาปู่เมียวตั้งจานก็จักออกมาตั้งห้องก็จักออกมาตั้งโต๊ะก็จักออกมาตั้งออกก็จักออกมาเอาตะลามากวางกันไปเป็นตะลาอาปู่เมียวก็ไม่ได้ชื่อพอก็มากวางกันไว้กันในเจ้าใครจำชื่อเขาเป็นอาปู่เมียวจังไอ้ปู่เหมือนไอ้ปู่ไม่เปลือกปู่แตกทำอะไรก็ไม่แตกเผาแตกบนเถอะแตกเขาจะได้หนำจ้าแตกเผาก็ทำคือเตียเขาเตียฮาเช่นไงเขาเฮ็ดดีเนี่ยก็ปุ่มเตียกเป็นอันดีเขาเฮ็ดให้เนี่ยก็ปุ่มเตียกเป็นอันให้เนี่ยเอาหมอกหูจ่าเขาเนี่ยจ้องค่ายหาร้อยพันนาหาวางก้นโครงกลางเนี่ยมันที่ใจดีโกโก้มันที่ให้กูโก้ก่อนด้วยว่าโปดีก้อยก็เบ็ดก้อยตะวันตั้งคืนหนึ่งสี่อย่างนี้เนาะก็สเก็ตจ้องกลางตาผมมีก้นเก็บเอาโปดีหลายผู้ให้หลายก็ก้นขายจะปุ่มจังตุ้งตีกะขี้ผมหัดลงเฮิร์นก็ผู้ให้ด้วนๆผมก็จังหวะตั้งให้ก็มีตั้งดีก็มีจังให้ถือสุนเยอะโลกัวนโลกาเราได้สุนยอโลกัวบางทีก็ให้คนบางทีก็ให้บางทีก็ไม่บางทีก็กัดนั่นเนี่ยจังให้ถือจังหวัดตราเนี่ยปัญจกามยาเขาอาจิริยากรมาพระเจ้าว่าอาจิริยากรมาพระเจ้าว่าพระเป็นเจ้าในสตางค์สูงในตัวมูอยู่ในเจ้าสาวัตถีเปเตอร์เมืองข้าวยามหลังนั้นห้อปันผีสังคนสัตว์เนี่ยมีได้ปันหมกเจ้าก็ชิบเปิ้ลปนกาปังเลี้ยงก็เปิดพระเป็นเจ้าหักเปียงผีสังสัตว์คนตั้งเสียงตั้งหลายเนี่ยสองชั่วเขานี่ป่านตั้งเสียงอยู่ยาวว่ะก้อยกันเขานี่ป่านในพระเป็นเจ้าก็รู้จักเผอมันกูโก้ยาวหนังคือตัวสัตว์ติดชั่วโมหะติดชั่วอากุศลตราติดชั่วนั่นแหละพระเป็นเจ้าจ่องปันไว้เนี่ยตรา80,000 สีแก้มอยู่ยาวว่ะตรา80,000 สีแก้มได้เขาในสิงเหียงแก้มก็ห้ามหันแดหันเอายิงแก้มยิงจิ้มก็อยู่ยาวว่ะกอบในเด้เขาหาเสียรการได้ท่วงยาศาสนาพระเป็นเจ้าอยู่ยาวพระเป็นเจ้าได้มือโหตราในโหตรามือหลาไหนโหน้ามือสวัสดิ์ปีว่ะลักทักคุณเอาคำบ้าเหล่าเป็นตะการตัวในปฏิหนัดที่ก่อสระมามังจีว่ะก็เหล่าเลยหลุดเจ้าวันเจ้าในอนาถาปีที่สถิตภูมิตั้งสว่างว่ะวางข้าจะเจ้าหลุดเจ้าหลงหลังนั่นนะในเป็นศักดิ์ศรีสกัดเปี้ยปันคุณนางจ้องในจ้องเมืองนายยิ่งใจเขามาเอาต้องเอาเด้อก้อยกับพระเป็นเจ้าเตี้ยเจ๋งพ่อปันตะลาเด้ผีสังสัตว์ก้นเด้อหนาพ่อปุ่นหนามุนตะกุหงสีตันกามโมกาพะโมคาอภิโชคาอธิโชคาเอาคาเลดิสีเมได้พะโกเบียสีพะสีมันสีกำเลยด้าว่ะก้อยกามจะให้เหลือเพราะว่าปรามเนียมส่วนปันผีปันก้นอันเปี้ยจุงนี้ก็แต่ที่ก่อนเมืองนี่ปันนั้นอ่ำง่ายๆกอบในเด้อหนาคือพวกใครกับเมืองนี่ปันนั้นเตี้ยงานตะลาเนี่ยอ่ำพ่ออยากชังหน้าพ่อหมกพวกใครกับนี่ปันตะลาได้อ่ำทับกังหน้าพ่อมีสินสีล่างาป้าเหี่ยวน่ะมีตาหน้าเห็นมีสีล่าเห็นภาวนากรรมฐานเนี่ยแต่การนี่ป่านอยู่น้ำไม่เจอไม่เจอหน้าตะเก๋าเขาตั้งสีดังดีเนี่ยเขาเรียนเนปัญชพจน์สังกามันเตี้ยป่านรองตั้งปุ่มเจี๊ยบมันก่อนก็เปื่อยเป็นอปุ่มเนี่ย
ก็นึงเนี่ยมันมีตาหน้าสีล่าหรือกับพงกับพูดว่าตาหน้าซาสีล่าสิสีล่าอเดพวันอาสงเนี่ยเนาะมันมีเต็มทุนเย้าเนาะจำวันตายมันมากำได้มันตึกเอาจังป่ามันตามันตึกเหลือกขึ้นเลยกวนเมืองจังเชียงพร้อมกันกะว่าหังมันตกงาลายแหละตกงาลายแหละกะงาลายแหละขำงาลายแหละมันขำหน้ามันกว่ามันกาหน้าตาหน้าศีลาภาวนากรรมฐานนั่นที่จินถุงมือเนี่ยที่ได้นี่ป่านดีๆอันว่านั่นอันนั้นก็จะเป็นผีเมียนเนี่ยอันนั้นก็จัดจะเป็นช้างมันอันนั้นก็ขึ้นในแต่เป็นก้นเป็นสัตว์ที่อนาถาปิงก็ได้สาวที่นั่นแท้ที่หันถึงดีๆหน้าตาหน้าศีลาที่จ้อมชวนป่านก้นเนี่ยเปลี่ยนหลายหน้าได้กะเขาก้อยกาก้อนนึงมันซ้ำเมือกหือเจียกโป้โวแหมควายหือแหมโวแหมควายหือแหมจัดไช่แหมปลายแหมปูหือแหมหมูแหมเมียวแหมหมาหือเอาปลาเอาหอยควายกูเมียวไอ้จุ่มปองเฮ็ดเนี่ยเผื่อมันจำตายมาเนี่ยคือจันเจอปลาตาเมืองชีวิตมาเจอตาเอาไปขาดเพราะมันกับว่ามันขึ้นเมืองผีได้เจ้ากับเมืองนี่ป่านกาโปดีเมดีมาเลยเจ้ามันกว่าวาสนามันกะหางอะไรก้อนเฮ็ดจังดีนั่นเหมือนแบบน้ำเต้าแห้งเก่าป้อแบบน้ำจุ่มเลยอ่ำจุ่มหน้าก้อนเฮ็ดจังเมือกเหมือนแบบยินลงกำวงน้ำผู้ขึ้นมาเลยเจ้าปุ่มแจกมันเป็นในอ่ำผู้ไหลว่ะเฮ็ดจังเมือกก็เตียตึกกุนหัดใช้เนื้อหัดใช้ปืนเต่าน่ะเฮ็ดจังดีก็ตีผู้ขึ้นมาโยน่ะกว่าในเด้จะกะเขาป่องจะสีกำเลยตาเนี่ยเจตลาหมุนเจ้าเป็นตลาพระเป็นเจ้าในเด้หมุนเจ้าเจ้าตะกี้บอกไว้หนังดัดนี้ถ้ากาวเขาเจ้ามันจ้างเจ้าได้หู้นำจะมันหู้เก่าได้ยินเอาอีเต้เล่ก็ไม่จ่อมันเนี่ยป่ะน่ะกวนเอาเนี่ยอันนั้นกว่านี่ป่านก็ปืนหยาดเขาเนี่ยมันเก็บยัดเอ็นน่ะใจเขาเนี่ยมันเห็นน่ะเต้ว่าตราเนี่ยมันเป็นอีหางไหนพอเดชเฉพาะตรามันได้ตราเนี่ยห้องกลางอย่างพอเป็นกามพระเป็นเจ้าห้องอีหยังมันล่ะตราเนี่ยไหนเป็นกือมันวะตราเนี่ยเป็นกือว่าพระเป็นเจ้าว่าแต่ควายเนี่ยป้อมกินกือวัวป้อมกินกือเงี้ยวะกวนเอาป้อมทำตราก็เงี้ยวะก็เปิ้นในเด็กปติเวทลาป้นในจึงตัวเขาตีเงี้ยหือวัวควายตัวปอดตัวเมียป้อใครว่ามันเงี้ยเอาคือเล่นบันชบมันป้นในจึงมันไก่มาชบอินป้นในแก่ไก่อ่อยมันวันสองปอกไก่มันก็กินคู่ไหลเฮากำเดียวยาวกว่าในเด็กวัวควายก็ป้นในกินคือในป้นในจึงมันตีเงี้ยมาว่ะกูในป้อไก่ถอนตราก็จะได้ยินตีเงี้ยมาในว่ะพระเป็นจังหวัดตราเนี่ยเป็นคือมันว่ะก็ไม่ป้นในกินคือยาวป้นในจึงเดี๋ยวมัดไรเดี๋ยวสังมัดหลาไหนโดนเลี้ยวสีด่างงาปลามัดคอมันว่ะดูเลยเอาภาวนากรรมฐานชี้แจงมันข้อมันว่ะดูเลยเอาตรานั่นช่างสอนชุ่มมาสิเด้ปันเป็นเกือเอาตราหน้าสีดาที่นั่นเอาสีดาตรานั่นเอาสีดางาปามัดกันมานั่นมันจ่องจังมันจังเจ๋ก็ปืนไหนเด้ตราเป็นเกือเจ้าพระว่ะสีดางาปาอันมัดแก่นั่นเป็นจึกมันจ่องว่าภาวนากรรมฐานชี้แจงได้ก็ให้เราตีหูจักตัวอันนี้จ้ามันเมตุฆ่าสร้างเรียนนัตตาไม่มันอนัตตาไม่ต้องนี้แก่ไหนมันจ่องหันถึงมามันจ่องหันถึงมาก็เราทุกข้าย้อนอีสังลานไหนตู้ข่ย้อนกลับมาวัดกิเลสาวดสองป้าก็อย่างเก่ากิเลสาวดต้นมาหยาบผิดนี่อยู่เฮียงปลาย5 ปากก็มาหมักปุ้งหุ่นกวนเมื่อหนึ่งอันใดก็เหมือนมันก็ตัวมันก็เสือเหมือนมันก็จ้าน่ะเพราะว่านั่นอยู่เลยนะกลับมากูนั่นน่ะก็ไม่กลับมาวัดต้องว่าเป็นวัดกิเลสาวดต้องว่าเป็นกิเลสาวดติ๊กวัดติ๊กหยาบพอมีวัดก็มันหยาบจางเฮ็ดหือถ้าเก่าเขาอันนั้นรอก้าได้เพราะหูกลับมาวันที่เดชสาวว่าพูดวนสองป้าในก่อนนี้ปั่นได้สามจ้าขามจ้าหันถึงอยู่ยาวกว่าไหนเนี่ยพระเป็นเจ้าฮอดยาวไอ้เนื้อจ้วงก็กับพวกที่ฮอดนำเนี่ยจะเก่าข่มต้องที่เหลือเนื้อจ้วงหลวงเมืองนายใจก็เรียกว่ามีหนุ่มยิ่งก็เรียกว่าอยู่ชามีกำในหนังหือพวกจังฮีฮอพวกจังหุ่นจังโผตราหมีตู่ได้แต่ขยุ่มก็ยุ่มขยายก็ยายอ่านจ้าว่าก็กับตลาในใครโคก็โคใครโมก็โมพวกบนตื้อฮออย่าปีโมอีในเตตราว่างกับไปการดีโคก็หลูโคดีถอมก็หลูถอมผมหมอหมาเมียวได้เขาถอมดีหมาเมียวเขาดีถอมหมาเมียวได้ป้อถอมจำตรามันจังดีป้อเขาถอมได้ห้ามเอาสมินตราดีถอมเนี่ยนะถอมดีก็ป้าดีถอมก็ป้ามุนจ้างเจ้าใครตราเนี่ยเหมือนดังพี่น้องก้นเขมาแผลตากาเขากันเนื้อกัดใครเมียวแล้วใครขัดอุ่นเป็นช้างอาล้างกำใครเอาใครได้อันเผือกใครได้อันเลี้ยงใครได้อันดำห้าเนี่ยก้นตั้งน้ำในเจ้าวัดตั้งเหมือนกันเชียงลูกจังหวะกำในกระพงมักนิ่งกระพงมักกู้เลยต้องมักเพิ่มจ้อมหูก่อนจังหวะโฮบันเชี่ยมเต็มหนุ่มเต็มเท้าพวกเข้าหู2 ผายหูเขาเนี่ยมันมี2 ผายหูเขาเนี่ยมี2 ผายมันกากไก่เอาตะล่าเนี่ยเหมือนเจ้าน้ำลิ้นไก่เอากระชื้นน้ำหมูออกมานั่นนึงน่ะจังว่า
หูสองฝ่ายเนี่ยป้อมเข้าใจก็มันเข้าหัวหน้าป้องเขาตั้งใส่ออกไปตั้งขายเขาตั้งข่าวออกตั้งใส่เพราะในที่ก็มันเปลี่ยนกับหน้าปูมันดูเข้าหูสองฝ่ายเมื่อน้ำหูเจอในเขาก็ต้องมาต้องเอาลูกวันเนี่ยพระเป็นเจ้าสมัยทำไมเมื่อจะอยู่สุวัที่ปีว่ะเดิน12 ม้วนวันน่ะนะพระเป็นเจ้าตื้อโหติยาอยู่ยาวว่ะไอ้ชิงขากระกาปานานว่ะเมื่ออ่านพระเป็นเจ้าทีนี้ลองได้ตั้งพุกซะลองตัวจะลองตั้งค่าขายได้คนตั้งหลายตีได้หันสิไอ้เจี๊ยบพระเป็นเจ้ายุบย่อมเลยวิปากาคู่สนามนี้นั่นเจืองว่ะทีนี้เนี่ยปันคือจีหมอกจีลาคือจีว่าตัดเป็นลำแด่เพื่อนมือหลุมมือไว้มันอยู่ยาวสิงจ้าหมันหน้ามือยาพระเป็นเจ้าเตี้ยอ่ำทับใครน้ำยาวก็เพื่อว่าสิงจ้าหมันหน้ามือยามันเจ้าเป็นเรือน12 ม้วนผีก้นตั้งสิ่งเรียสัตวะตั้งหลายเขาที่สัญญาป้องเขาตึ้งชัดเต็มจ้องอยู่เด้มันก็เฮ็ดมีมันปุ่มป้องปุ่มปืนนี่แหละป้องคือเขาตั้งกวักเต่ามันก็หูหนอมันขึ้นมือว่ามันก็ได้10 เดือนในหลุดแห่ง3 วันตีเกิดยาวมันก็วันไหนจ้องไปลงมือเด็ดที่พระเป็นเจ้าทักเจ้าหยานจ้องมันก็ว่าผมป้องต้องเกลียวหมู่ได้ป้อมเกิดก็มั่นจ้างก็เปิดสู่ได้กอบแสบคางเขาให้ได้จ่องเปลี่ยนมาเขาซ่อนร้านโดยการชุมคุกใจเมื่อย่ำนั่นหือปีพระทักสีกำไรด่าปีเจ้ากรมาป้อมทักเต็มเจ้าเมียวมันยาววันไหนเนี่ยพระเป็นเจ้าซับก็เอาปังป้อยตะลานั่นคืดกามเจ้าเนี่ยปังเกศนานั้นตะลานั่นคืดกามเจ้าเนี่ยก้อยกาชิกยาสามีอยู่กันนันแดชิกยาจ่องผ่านเฮ็ดนูขาวให้เนี่ยรอมความคือหนักคู่บ่ชายตัวเอาก๊อกเต่าออกมาเปียปันผีกู้นั่งเสียงเฮียเอาก๊อกเต่าช็อกปันหูเมียจีนบนริ้วเผียวจีนเราอื่นกินมันเฮียจะว่าเป็นเช่นไหนอยู่ยาวพระเป็นเจ้าฮอตไล่อยู่กูลองขึ้นดอกเป็นป่าป้อยขึ้นยาวป้อยกายเดียสังขาเขาว่าขิงเจ้าเหม็นมันน่าในปีเมือกวันไหนว่ากันน่าจัดก็เป็นพระเป็นเจ้ามือกันได้ก้อยมือก็เป็นเจ้าร้องตัวนั่นหรือในมันเมือกได้วันไหนไหมว่านั่นก็พระเป็นเจ้าติสนาปัญชกรรมที่ขาติสนาปัญชกรรมที่ขาตัวมุนข้ามว่าวุ่งเอาเสียงปลุกทาวะเนี่ยปัจจัยมือถึงซ้ำหน้ามือป้นเชียงตีมือดีมาละเฮ็ดยังร้องเจ้าจอมใจปานป้นชิ้นไหวในคำมือเลยค่ะพระเป็นเจ้าไหนพระเป็นเจ้าต่อมาตอดแต่ใครในนั้นสิ่งเตือเมืองคำปราณาสีนะครับไหนนั่นสิ่งเตือเมืองคำปราณาสีน่ายวะไว้กลัวคุณกมวลน่ะคุณกมวลกวนกบเปียวะพอแล้วก็จอกจ้ากล้าทางกล้าขายทางขายกวนกากวนมาลำตัวเฉพาะเป็นชายอยู่สี่เต็มเขตเต็มไต้เต็มไทยเต็มย้นเต็มเล่าเต็มเลี้ยมเต็มแชมเต็มกวมูซื้อพอก็เป็นเปียวจ้ากายสังกรนั้นยาดาดอีสังกรมันลองนี่ลองพิษลองขวนพี่น้องกวนชวนเขาก็ตอนตัดที่ว่าเขาจ้างมาจ้างก็ตื้นมีวันอ่ำปีนเมืองอ่ำปังเขาก็สังกันเด้อเมืองปรณาชีเนี่ยจะเย็นจะเงียกะอีกนึงวันก็เฮืองเมืองก็เฉยเผก็มนก้นก็แก่เอาหลังเตยหูมากเข้าหางมากออกหูมากออกหางมากเข้าป้อพงเยาๆตัวเดียวก็ตั้งเห็นหนันป้อหูออกก็หางขึ้นปีนเข้าป้อหูเข้าก็หางขึ้นปีนออกเนื้อปืนจัดปืนเจีก้าปราณาชีปืนเจีก้าลืมขอบโป้ในมันขึ้นขายกินพื้นป้อแค้นเหลืองขายกินยันป้อมีแหละขายกินให้พักกี้ตื้อปีหูเสียงลูกน่าสืบตื้อเมืองคำปราณาชีในมันเดือดกามีรองตั้งเนี่ยอย่างก็มันป้อเขาสารเปียกเจ็ดจัวมันหนึ่งง่ายๆป้นเก่าป้อมยันไปนะจ้าหนามันจังว่าตูตายหามตูรีบได้เปียกเช้าหาว่ะตะขาวเขาตูตายหามตูรีว่าเปียกเช้าหาว่ะจ้องกาจ้องป้อเมื่อยามนั้นได้จ้าหนาว่ะก็ปืนตะเก๋าเขาได้เตรียมนับตัวมีหลายเมืองในเจ้าวันนอกเมืองฝั่งใกล้ๆมีตูตายหามตูที่เปียกเช้าหาในหมุนเจ้าลาดีว่าเปียกเขาโยมเจ้ามีปืนอีอย่างไงตูตายว่ากะหามตูที่เปียกเช้าหาในก็ในเจ๊ตีบอกวันตะเก๋าเขาตายยังจ้างใจกว่าไม่ชอบกินหนังควายว่ะชอบกินหนังควายเฮียงว่ะพอหนึ่งเปียกในเช้าหากูว่ะพอหนึ่งเปียกในมันตายเอาหือเขาซ้ำกัดตื้อมันหามตูที่ผืนได้จองว่ายังก็มันกาตัวตายหามตัวที่ไม่อ่านในเปียกเช้าหาวันหนึ่งเปียกในเช้าหากูอ่ะหอดมันเจ้าน่ะวันก็เฮืองเมืองก็เฉยก็ไม่จ่องมีขวานตั้งหอน่ะมีขวานตั้งหองกันวันนี่เนาะอิงทองมากคำน้ำหนักก็เปี้ยว่าก็มี5 ปากเต็มอ่ะเจอขวานตั้งหอง5 ปากในเฮ็ดกินการสังเพราะว่าในจึงเขาในกลุ่มหน้าต่อดินเมืองตักตีเฮืองวันหนึ่งอันวันนั้นเขาเป็นอธิกามาดไว้น้ำหมอกหูเจ้าเขาเย่าตั้งกาตั้งขายเขาในเต้ตัดตีว่ากากาวันในเมืองนาคำกากะเหลาพวกกลางเหนือมากก็ลูกเสียงเจ้าเฮเดเมืองเลี้ยงยาก่อเป้าตั้งเสียงเป้าตั้งงองเป้าตั้งจัวโปโมอยู่ในให้เนื้อชวนเขาเสียอยู่เย่าเขาในเจ้หลอมต้วยวันเขาพวกใครเหมือนกาดยาวก็เปิดก้นมือถาดเนี่ยก็เปิดเป็นมือชื่ออันเขามีรองตั้งขายกำพองก็มือชื่ออักชูกำพองมือจู้เขาใครอ่านรู้กำพองมือจู้เขาใครได้พักมีกำพองก็มือชื่อเขาถูกแตบเคยเคยแฉบขึ้นจ้อมโหกำพองก็สมมือชื่อหมักน้อยเพราะเป็นป้อยสีกำพองมือชื่อหมักปักกำพองชื่อหมักกำพองมือชื่อเขากาบก็เปิดเขาให้สวนจ้อมแดดถึงจ้อมสับแดนห้องลูกตั้งขายเขาได้มีอยู่ก็ลองตั้งกินถูดินเขาก็มีอยู่กูวันกูมือช้ำป้อมไหวเนี่ย
ลองด้วยเตียงเตาเตียงได้เขาจะก็หมักหัวชีก็พอมือชื่อเขาเขียก็พอมือชื่อกวยก็พอมือชื่อออยตั้งขายเขาเต็มมันมวยมันเกี้ยหนาลูกตั้งขายเขาในใจใหญ่ดินตั้งกินเขาในใจใหญ่ในเงินคำเขาก็ใกล้ว่าใกล้มีย้อนหางมีก็มันนังดินสองว่าคนเอาในเจ้เหตุการณ์ลองอะไรก็อย่าปีชั่วหน้าเพื่อการคนเขาเยก็ทำให้เหตุการณ์สีหามยุ่งมือได้ที่อันเดียวกันจันทนาคิวมันเนี่ยเป็นลายเป็นดอกก่อนจ้องเกจ้องกลางวันจังหวะเขาเนี่ยเจ้ามือหนังคนกูปอกูเผารู้กูปอกูเผาเนี่ยเป็นข้าใจเจ้าใจเหตุการณ์เดี๋ยวก็ขายพักเสียวที่พวกจะเป็นที่เป็นจอมพวกในความเป็นชัดเจนดูผมมีเพื่อนที่เหตุการณ์ง่ายๆล่ะก็เพื่อนที่เพื่อนทำมาตั้งปลายเจ้งเขาเลยมึงชุกวันเก่าเลยมึงนั้นเจ้เพื่อนจ้าเกี่ยวของรูวันตั้งหองได้ใครเป็นชัดเจนพักเขียวเขาเจ้โอ้เจ้าอันนี้ไหนเพื่อนทำเป็นชัดเจนเหนือไหมชัดเจนนั้นได้ชวนจะกระชวนจะกระชวนเฮียงเลยว่าชวนก็ในเฉพาะตลาดสัตว์นี้มาแทงกว่าผูกกุมเยอะด่วนโผล่ไว้เฉยงามผูกกุมเยอะลูมีนั่นหมักบักหมักน้อยเข้ากับเข้าเขพักแอบก็เป็นหมักจะกล้าหมักตั้งกินจะกล้าตั้งกินถูลิ้นมีจูกูเจอกูยังเนี่ยต่อว่าเอามาลวกกันเชี่ยเลยว่าห้องว่าชวนว่ากำไงชวนกุมเยอะกันนั่นน่ะใครสั่งเอาเก่านั่นที่บอกว่าชวนที่ชวนสารหลายชิ้นนั่นนะไม่เมียวขาผัวเมียมีนะเพื่อนเลยฉุดเป็นกองเปียด้วยชาวบ้านมีเป็นช่องคาบเลยเจ้าหน้าลงในเป็นกาหยังกาหมักปักกาพักง่อยกาลูกาพักหนีกาโถดินกาตั้งกินกาชนน้ำกาชนหาดเพื่อนขาว่าดันกาได้คนมือชื่อเลยมีเนี่ยคิดสัตว์ที่ลงสองก็ผัวเมียเนี่ยการในปีน้องมาจ่อยฉุดไว้ในสปอพันไหนบ้านก็จะป้อมจังเย่าขาในเตี้ยมีไก่ในเล่าเที่ยงปืนก็เรียกว่าขามีโว5 ปากควาย5 ปากม้า5 ปากจ้างอะไรแต่ขามีเก่ามันเป็นสัตว์ที่สู้จ่อยอันก็อย่างไรมันเสียมันจะจ่อยดวงมันจะจ่อยอ่อนไว้จ้างเตี้ยมีม้า5 ปากโว5 ปากควาย5 ปากเป็นสัตว์ที่ผัวเมียเจ้าเตี้ยก็ไม่ยอกำในเนี่ยปานอันเป็นนางมีเก่าผมเชื่อเนี่ยสัตว์ที่ว่าได้จะว่าชูจ่อยเต้นาว่าปีเป็นเจ้าสัตว์ที่เอาอันลาสีกว่ากูสู่ทอกกูสู่เมียกนาที่เปลี่ยนมาสันสางนางผีก็ยันสีคงจอมก็หลอมแหลมลงถึงเมืองกวนลวงมาเสาสีเนื้ออันปุ่มลงในองค์สารเทเกียนเดออาเจตังเนี่ยนายสัตว์ที่นั่นต้องได้จับต้องปลาถูมาอย่าว่ากำไรพอจับต้องปลาถูเลยมาชิบเดือนเนี่ยคือดอกมาป้องคือดอกมาก็ปืนว่าลูกยิงขานั่นในแก่หนากำไรห่างก็ห่างลีเด็กขาผัวเมียนั่นต้องต่างปัจจุบันนางอีสังก็นั่นจริงต่างห้องว่านางเมียวัดตีว่านางเมียวัดตีว่ะน้ำเนี่ยวัดตีในอย่างมาจ้อมปีดีมาจ้อมเหลือนจ้อมบ้านหนูเห็นนั่นอยู่ยาวตัวกว่าแม่ตัวยันไว้โหนางตึกมีย้อยเคลื่อนอย่าหน้านางยื่งเดินมาข่าวไว้สวนปอนอาชักอ่านด้วยนี่เนี่ยสักเกตกว่าจะภาพอ่านจังทุกเฉปีมาเอาเดือนหนึ่งวันหนึ่งปีหนึ่งเห็นไหนก้อยหนังหลีแต่ปีกว่าหนังทวมปีชอขอข่าวก็เยอะละชุงทวนมาเอาสางวันนางยามตา2 ปี 3 ปีรวมป้านักเสือป้ายุ่มเจียงมาได้ตาใส่กวนม้วนใส่สักเทช่วงขาได้สองตาเพราะใส่เชืองเงิงเหมือนเปลืองคำควงก็ไปอาละห่างว่าน้ำยาวัดที่ได้จังเอาเต็มเมื่อสักขึ้นวันหนึ่งมา2 ขวบ 3 ปีในกามาดีร้อนปวดเมียโมสั่งสวนชุ่งมาอ้อว่าตาอามาป้องอาได้ขว้างอาได้ให้อามาไม่อามาเลือดที่มือขึ้นมาวันนั้นนางอาให้สีมือมันจ้าหนาปนเสียที่ไรตาชุงเกินหน่อยด้วยเป็นเจ้าพักหน่อยอย่างมา3 ขวบ 4 ปี 4 ขวบ 5 ปี 6 ขวบ 7 ปี 8 ขวบ 9 ปีเพราะว่าเฮ็ดในเอาได้มือว่าซ้ำดีน่ะเมียเขาสอนเย็บโคสอนโชสื่อสอนมันปุ่มโยเย็บโคนั่นได้เย็บมือเอามือย่านนั้นมันมีจักหลากเย็บอยากเย็บในสายตานางก็ดีน่ะเพราะว่านางเย็บโคเนี่ยได้1 วันเนี่ยเยี่ยวว่า14 15 จุ่มอยู่ใน16 17 จุ่มอยู่ในง่ายใจจักรู้ก่อนพี่ญาติรัชานั้นชั้นดีไหมอย่างมาชีวิต12มาอย่างมาแทงอิน13อย่างมาแทงอิน14อย่างมาแทงอิน15อย่างมาแทงอิน16อย่างมาแทงอิน17
เมียเขาตายเมียเขาตายกำไนเมื่อเมียเขาตีตายนั่นจงรัดปันลูกยิงมันว่ากาตัวความนางยิงชิงความเราโชโคปาช่วยจูหางขึ้นโคเกียนหันวายเขาตายอย่าปีเปียเปียกชานมือนางอย่าปีจ่ายโพจ่ายพาป้นเสียงที่ไรตันกุเลชุมเงินอะไรก็นางเกิดเจนจ้ากาวันลืนจูนาอย่าปีว่าผู้ช่วยโจปาคอลอปามิวเชียงลึงเลียงเลี้ยนลายใกล้ก้นใจแด่ผักลูกแม่เขากันเฮ็ดว่าได้หมากตาทานพ่อแม่นถือจะเขียนมีมาโตตานแตกสารช่างกาผักจู้เมี่ยมหุ่มไหลรองในอย่าเตะปองเขาว่ามีก็หมอกินหมอเศร้าเฮินเอาก็เห็ดว่าก็ป่อสูลาอย่ามีมองเกียดหนาคว้างเห็ดป่อสูอ้อมเดียวลูกยิงอันเก่าแม่ขมันเจอเยอะแม่กาวาเตตายานนางเยากาวาเตตายานนางเยาปฏิปันปังเสียงเสือก็เมียเตคือเจมีเสือลอยก็โนติยานสิตอยน้อยนานวันพองนาเล่าขวางยังเตเชชาก็เมียเตนิจาคันทายก็ยากาปออุสุเอาอุสิบเห็นจ้าก็ยากาปออุสุเอาเมียสิป้อไหนจึงเมื่อจึงสติวิริยะคู่เขาผ่านตาเขาอุสาเขาปีจีเขาเจอไหนตันชิมก็ชิมตันไว้ก็ไว้ปออุสุเอาเมียสิป้อไหนเจ้มันนำไล่ร้องขลาตีเลยมายาเอาปีเจน่ะเฮินรู้ทายาปอเมียเหมือสุนั่นเที่ยวมาก็ปันสติลูกกับกูน่ะคำวันกายลูกยิงเมียก็เตะเตียนนี่จากกำตราเปียดมาลูกยิงอย่าเปียเงินนะลูกยิงอย่าเปียเงินลูกยิงนะมีเงินมีคำอย่าปันเมานะมีเงินมีคำอย่าผักคนใจนะมีเงินมีคำอย่าปีปันเปื่อนลูกยิงเมียก็กะแขกเจ้ามาก่อนลูกยิงเก่าลุ่มล่าดีปฏิวัติน้ำกัดน้ำอุ่นนะข้าเจอโจยาตักแขกตักเนื้ออย่าไว้เจอเงยอย่าไว้เจอเงาลูกยิงเก่าอย่าปีจอกแขกสีกำอย่าปีกูแขกสีกำมีว่าแขกคืนเงินมาเนี่ยก็ตาแค่ตาหน้าต่างที่สี่เดือนเปลี่ยนคืนเงินมาเนี่ยก็ปืนหลักสื่อตีนังตีนอนเมียปืนนอนก็ปืนตีนังเพราะปืนมันนังเนี่ยก็เฮ็ดน้ำชายาอยู่เนี่ยน้ำล่าน้ำหวานน้ำขมอันนี้จุ่มหูปืนตับปืนอยู่แล้วกินแล้วอยู่ดีกินว่างั้นช้างฉาดที่กันแล้วตีเมื่อหลายวันในลูกเมียอย่าไปเฮ็ดลูกมือลูกง่าสีกำปนค่าคืนเมาไปลูกเฮินกะอย่าไปเฮ็ดกำอย่าไปเฮ็ดกำลูกเพื่อนว่าลูกกำลักลูกกำเดียมในเตี้ยเมียแถมปันเฉพาะลูกเก่าป้อป่องใจคุณกันเลยก็ย่อเคินมาอย่าปีว่าฉักยอกฉักยักฉักแปลนลายฉักกากฉักขายฉักที่จังก็โม่กำมาจินเขาชูเขาก็อย่าปีว่าสีกำไว้ใจจีน่ะสัตว์ตราฉักกันเลยมาก็เลี้ยงดีลูกเมียเลี้ยงดีเมียก็เมียเตตาเปียดมาไม่ได้พูดเอาหน้าเฮือนตายเย่เก่าชิงลูกลูกวันไหนหางมันเห็นแดกกันได้ลูกยิงวันมันก็ทำว่าเจ็ดน้ำหูน้ำตาให้อยู่จอมเมียเขาน้าให้ก็ว่าง่อยคือสิลูกยิงกวายแดดปอกพาปีตาว่าอันเมียตายกาจีทำคือลูกยิงกวายเดียวกวายปอเจ้ก็เปิดเป็นไกลถากวันใจอันการเงินการเย็ดคือฉันคือราชีตัวกุมันป้านายลูกเมียกวายลูกลูกใจอยู่มู่พวกมาที่เอาเจ้าผูกก็ช่วยคนใจดีๆจ่องไว้เอาหน้ากาหน้ามาตาเขาตลาดต่างจางก็ถูกใจอยากไปเมื่อไรก็ลืมเขาจ่องไว้เอาก้อนนั่นน่ะลูกลูกจางให้พวกเขาขึ้นกลางหันเอาขึ้นกลางเจือกอย่าเปียหมักตามเบือกที่แท้เที่ยงน่ะลูกน่ะพอขึ้นกลางหักขึ้นกลางเปียงไอ้เจ้มันไล่ลูกลูกมันใกล้มาปั่นไม่ห้างเฮามาหัวกวนใจในกวนใจตู่มันเจ้เล้าเจอมันสั่มเล้าเมื่อว่ากวนใจในตู่มันเล้าก็เจอมันใกล้โกรธมาจังให้ถือมาก้อนเนี่ยมันใครมาพดปีเจ้ามาก้อนมันใครมาเก้าเขาดูปานเช้าเจ้าในเจ้อย่าไปฟ้องซ้อมเขาสีกรรมพวกที่เอาก็หูเอาก็อันนี้ลองหาเงินหาคำหาหมออีกหนึ่งตู้สวนไม่เขามีลูกกระป๋ออีกันตามมองเกี่ยวในห้องทางดีหรือไอ้นายเจ้าพอลองเลยอุบมียิ้มพวกใครจับหนาวพวกเลยอุบสาวใครจับสาวใครจับข้านั่นเนี่ยง่ายไอ้เนี่ยเจ้าพวกวางเลยอุบมีเฮิร์นผมทุกไปพวกเลยอุบมีไม้พวกเลยหอมพวกลืมเป็ดโผตายหนังมาไอ้ห้องดีดูอีกันตามมองจอดมาเนี่ยไอ้สั่งตัวนี่ก่อนนะหน้ากลมกว้างไว้สีชุบยังจ้องหน้าผมบัดกลางเสียวนี่ก้นหางเมียเต็มจะเป็นก้นหางหน้านั่นก็ว่าไปตั้งใต้ดีห้าไปก่อนเนาะมันอย่าปีปากลูกมันอย่าหางดีไว้นะไอ้นี่อย่าถางเชี่ยวเลยไ
อาสาอะไร18เลยนะปันการหลายๆพวกปืนปานทำปันเงินมันก็ใหญ่น้องใหญ่น้องปีว่าเอาเงินค่าได้ปีเอาเงินค่าได้ปีเฮ็ดปันการศูนย์อวยยี่นะหน่อมือจ่วยเป็นการล่องศูนย์หมอกศูนย์เหมายี่นะเฮ็ดการอันเดียวก็มันเป็นหนึ่งไข่กับลูกการกุมเงินกว่าอะไรน้องอะไรน้องโอ้ใหญ่ว่าขาอันหนาเปี้ยวเขาเอาเงินค่าได้เอาเงินค่าได้มาจ่อยเอาขาตังวันเอาเงินในคาโลเอาปีว่าก็อยู่วันนะเดียวกันเมื่อปืนจ่วยกันเมื่อปืนจ่วยกันเมื่อจ่วยหลายกองมีกะเมื่อจ่วยหลายกองมีกันนางจางเป็นสังจางเป็นสังปีศูนย์ในล้อผ้าในเต็มปวดทันอย่างก้าหึงเก่าปีศูนย์ในแต่ในเหตุการณ์จ่วยปีน้องนวันในศูนย์ในแต่ปีจวมดันนายได้กินข้าวกำหนึ่งก็ปีจวมยาวได้กินน้ำกำก็ปีจวมยาวไว้การตอนตัดวางเงินวางงานวันนั้นแต่พวกดัดก็ดัดเป็นจางกินจางหุกกินจางรุมๆกว่าพวกจ่วยกันก็จ่วยรุมๆกว่าอย่าไม่เจอนะปีจ่วยไว้ปีจ่วยไว้คือหึงนานๆไก่มาจ่วยหึงนานๆไก่มาจ่วยมาปอกอมาคนลองสวนอ้อยมาปอกอมาจ่อยหัวชนพักโมลาทุกโมราปานมาปอกอมาจ่อยสวนกุยอันข้าไปเปลี่ยนต้านนี่นั่นวัดกันไหมยาปี3 ปยากว่าแก่เข็นขอเจอชาวเอากำในไข่ข่าวนางดีสะเทวะนางเจนจ้าไข่ปีนันเจอเปียงยังตอนวันรับใจจะป่อผ่านยานนายันกวนเดาก็ไอหมอสาวอีกันตามองจอยก้อยกะพวกเอาปีในแต้มันพวกก้นโชคดีเสียงหวานเหตุการณ์ก็ตันเขาปั่นเงินมันก็ชักป้อมขามเอาบ้าเอาจ่อยการเฮาในอันเดาเสียก็กว่าปื้อจีนนายอย่างน่ะป้วนเสียงกี่ชื่อปยอป้อปีกันตามองจอในมันใจชื่อใจโยมโยในมิวหยอดกวนใจหายหัดทางกวนตื่นหน้าข่าวนวลคิดถือกว่านี้เปลี่ยนเหินมวนเฮ้หน้าในทะเลกันตามองจอกับไหนก็เปลืองห่างดีลูกเฮ้จางว่างก่อนนะเห็นเนี่ยกำไหนมันก็ใกล้มาช่วยการอยู่กูวันกำไหนถือมาแต่วันเนื้อผู้เขาก็จ้างเอาผัวเตี้ยกำไหนจ้างเอาผัวฟังมันมาหรอลูกเยี่ยมาไหนด้วยยือข้าป่อยือข้าป่ออย่าพูดเล่นกูไล่ควายกว่ามีเผาโว้กว่ามีเผาลึกมากกว่ามีเผาเอาไปใจอย่าเกาได้กูเพื่อหนามหูหมังฟองเลยเมื่อซ้ำกลุ่มการเฮินการยี่ก้อยการก็เฮ็ดว่ำจี้ว่ำจวดอะล้อมตัวได้เฮ็ดว่าก็กลับไปของทำดูตั้งจานกับเอาจานดูตั้งโต๊ะว่าตั้งโต๊ะดูตั้งออกก็กับหุ่นชนบอกกับสำรวจชนอารู้อะนั่นเด็กก็ชีกูด้วยว่ามีดุขวยเด็กแค่ไหนนายโยมมาว่าอาเจ้าโยมมาว่าลูกยิงปัดหวยหม้อโยมมั่มฮัดถามเขาเด็กก็ลูกถามมาในมาดีบางโผบางโผอันเขาเด็กเขาก็เอาเมียวเขาก็เท่ารู้มาว่าจะอย่างมาลูกก็เอาอาศักดิ์สิทธิ์เฮ็ดก็ตาเปิ้นเต็มหักเมื่อก็มันเมียไปการเมื่อในเมื่อใครเป็นเผาหลับกันเขาอีนึงรู้พวกเขาหู้เต้ตันเอาก็หลูอ้อมตันเอาก็เขาเต้ด้วยจำสับพ่อมันอันนั้นเจ้าก็ขาลูกเขาอันนั้นฉันฉาปอเขาว่าบอกเขาประวัติถามข้าก็ได้ดัดชื่อข้าอันขาตัวที่ห้ามสั่งต่อได้ไม่เอกกันแต่มองเกี่ยวปีนใกล้มาใจการห้องไว้ใครเอาปอพวกเกี่ยวก็แจ้งมาถามพวกเกี่ยวก็หลุดแจ้งมาถามคนหนึ่งคนสองคนสามคนสามในน่ะตาก้อนเผื่อนอนกระดังในเผื่อนั่งเอาเผื่อจิ้วตาก้อนนี่หือเพราะว่าเผื่อก้อนจะหักนี่หือเผื่อพยายามตาตายนี่นะเมื่อว่าป้อมเอาผู้ใหญ่ปืนมูกันหุ่นกันยี่นำหนาลูกว่ม่ามตาหยาบนะเอาคณะเอกกันก้ามองโจก็ป้องกันสั่งโจทย์ที่เมื่อคือหักกันอยู่ตั้งหักแท้ก็ไว้ทีนั้นค่ะมีตายให้ได้หันก้อยก็ค่ะปอตาอุบตาเก้าได้สัมปอไปคือจู่ได้ก่อนมิ่งเก่าค่ะอันนี้นางเตมีหมักเราก็นอนดูชี้ป้ามมีก็หลุในลาดหาพวกเราในลองหักกันในมีตีหมักตาอันตั้งมั้งจะให้หรือพวกหมักตากว่าเย้าชั่วพมปัดพวกหมักตาว่าจะชั่วสับจ้อยพวกเราจะอย่าหมักตาก้อยก่อนเป็นดองเราชั่วพระกุลยองจ้อมสัพพวานั่นน่ะเพราะว่าตาเขามีเมื่อว่าใจเพราะตาตัวละลายขนาดพวกตายก็พอดีฮัดอุปโภคละเมื่อว่ามือเดี๋ยวไหนเจ้
เอาชั่วพลัดตัวเพื่อนดันแล้วก็ไล่ว่าหมักตาเขาว่าจำจอมก้นใจอีกก็เพื่อนจำขยัดอุ่มก็มันไกลมาจ่อยกันหื้อนอกจำจะหาไอ้นั่นมากูวานยาลาเพเกจูเจ้างามโมปีตาอันมาไก่จ่อยชวนบอกชวนอ้อยเจ้าในเป็นปีตุกะเป็นปีอีกันตามองจอแร่เต้นเอาว่าชีชาหือจังติ้งลอยมาปอกก็จ่อยขายพักน้อยมาปอกไหนก็ไปจ่อยขายแทงพักน้อยอันใกล้มาจ่อยมินก็เดี๋ยวมีแทงมันก็เดี๋ยวกวายอันใกล้มาจ่อยมันสามีก็เดี๋ยวกวายพอมีมันก้อยก็ลาดหากันร้อยมา3 วัน 4 วันหาหูจู้เนี่ยหนูจู้กันหึงมาหูพอจู้กันในมันช้าเนี่ยพอจู้อันต่อพอมาในมันไหลใส่มีสีอย่างมันไหลอย่าไปจู้เหยครับอีกการตั้งมองจอซ้ำเป็กมาเนี่ยก็ว่ามาป้าไหนเจ้ามาจ่อยการหน่อพอตีมือมาก่อมือปีการตั้งมองจอปีการตั้งมองจอเอาเงินเนี่ยคาเลียเอาเงินเนี่ยคาเลียอ๋อปีมเอาปีมาจ่อยหลายก้อยหลวงเขาขายสู่เจ้ายาวันละก็มาจ่อยเดี๋ยวเอาเงินวันละจ่อยมาจ่อยในมือคืนเนี่ยอัดทางบางคือเปียวเขาใครอย่างในมือขนาดใครค้ำมาต่อใครเสียงหาต่อใครวัวใครกายใครจริงอย่างขลาอันกลางเจ้าเปียวเขาใครนั่นหลัดฝันน้องยิงลูกแต่พวกฝันเงินได้จริงบอกให้ป้อว้าจะเจ๊จะน้องคนน้องหลัดมาจริงหรือที่ปีหูใครนั่นใครไหนใครหน้าก็ปิ่มว่าใครไหนหน้าก็ปิ่มว่าชาติจังว่าจังเป็นที่บางก้นฝนวางแดดเจ็ดเราได้ไรเจ๊ใครก้อนจะก้อนช่อนต่อหน้าก็เหลียวเขาแน่ฐานะเต็มจะว่าคันนะใครจริงรัดเยี่ยมไรขลาดใครอยู่หน้าใจต้องไปจ้อมหูนี่เดียใครอยู่ที่มือว่ามือชื้นปั่นเงินชำป้อมเอาเปียวเขาในไว้ใจดึกนะคาโลเขาคาเตตังหูตันตั้งหันจีใครเด้ก็อยู่เลยสิริกินเลยสิริพวกปิ่มก้อนตั้งตรงนั้นจังจอมปีค่ะสเตจจะน้าอาหนาชูโลชูในเต็มเขาปีกอเปิ่มห้ามบักอันมอพักกูว่าสดช่วยเลยเหินเปลี่ยนหนังเข้มหนาเนี่ยเขาได้มาวนไปเขาได้กวนผ่านหลานกวนก้อนฮึดปอดผักแจ่บมันก็ได้ยุ่มเรียบไรกันเรียบห้าหลับตัวชูชูเสียเปียใครวะใครเพราะใครก็มาถามหนอเฮินกวนก็กวนคืนเลี้ยงกวนไว้ปั่นกวนนางปีจางเบียมาถามเขาใครจ้าพวกนั้นกำในเพราะว่าคำว้าเนี่ยก็มันต้องเจ้าอูมาถามได้เอกันตามองโจได้ไหมพอข้าดูเขาตีมืออยู่ด้วยชี้ชัดชี้ก็กลับมันตียิ้มดีนั้นเมื่อถามตัวตีแหลมได้เมื่อถามตัวโบกไข่กำขาดูนางอย่างไอ้ลูกยิงก็เลยนั่นแน่นางอย่างนั่นแหละลูกยิงผ้าลูกยิงชี้ชัดชี้ปอไม้ฮะนี่ลาหยาบนายโยมง่ายโยลาง่ายพามันเบียงจีนางห่างไกลแม่วัดจีเขาว่าห่างดีไว้พวกหักก็ห่างดีใครเมื่อถามมันคาโปเขาก็โจกพี่น้องนาวันปอกทั้งออกก้น2 ก้อน 3มือไม่ปัดตัวมือยองโปมือขี้ชัดขี้ยองเขามาอะไรต้นไม้ปอกไงต้นไม้เนี่ยใครต้นไม้เนี่ยตกใจใครเนาะอันตกใจแต้มตกใจแล้วคนเขาได้เจ็บพันดินมันรู้ไว้กะเฮียเลยมาวันไหนกว่าเฮ็ดสังะก็เปิดคำในเขาคำมาหลัดความมันขยับมาหลัดความสิเหือมาหลัดถามจริงก็ติลัดจริงนั่นค่ะเขาก็ถามกูเมียวติลัดจริงหรือก้อยๆล่ะขนาดจริงก็ปนักข้างลาดรู้จำเป็นซะน้องลอยเขาอยู่พวกละวันเดี๋ยวนี้วันเดียวเจ้วันเดียวกันก็มันชวนกันเลยมันอับไปกันนะคะเขาใครอยู่พวกนั่งออกแค่นี้เขาขลาดจริงขลาดในกินเอาขาเขาคำได้ฮะเนาะกินยังไงกินผ้าหางกินผักในสวนเขาเช่นไหนค่ะสัมป้อมจังหวัดมันขยับผักเต็มมีอยู่กุมยิ้วขยับก้อนเสียในวุ้นกว้ายกันเนาะกินผักที่นั่งเฉียนก็ให้เขาขยับเขาอย่างนั่งเฉียนได้อันเจ้าลูกเขากินนั่นเอาเขากินนั่นได้เมียคืออันแก่นจำบ่จักหวานนี่ดีค่ะกินเสียงเอาค่ะนางดอกเมียนั่นมองพี่ลอยน้องลอยเขาไปกินข้าวมาเกโย
อ๋อปอปอถ้ายืนนางเขียววันนี้เจ้ปืนหรูหลายยอดปืนอยู่เลือดเดียวก็ปอปอที่ปอทำกัดทางพักขึ้นพักแก่นพักขึ้นได้หวานจังมีดอกหางปอเห็นอันนั้นนะยามันเห็นไหนเขาจะเอาเขาใครอยู่เนื้อจำเจ้าเก้ากันงอมือชื่อเราไม่ได้ไอ้จ้องยังเงยมือเท้าเลยมันจะพักกับเขาลูกหนอเจ้าตีลูกชายสุดเจ้าก็เหล่าตีเอกันต้ามองจ่อฮะลูกชายขาวเขาในเด้อโอ้ไอ้ไก่มาดิเฮาฮะเจ้าอีนางว่าไปกับพ่อได้ขึ้นเปิดเดี๋ยวคำจ้างเจ้าจินไฟพ่อได้ขึ้นขุยได้ไรไว้ฮะน่ะเอาหุยนะจ้าเปียงข้าปอเอาปอว่าปอปันก็จะเอาปอปอมปันก็คือเอาข้าปันปันนี่เจอลายมันน่ะคนใจก็ไก่มาก็ไก่หันพวกกำปันได้หยาบพวกกำจอมหันกำเช่นหยาบมันหูสาบเห็นในสาบไก่ในเด้อไอ้เจ้าที่หายมือละวันนั้นทำเจ้าหูสะพอมันหยาบมันกล้ามชูเป็นบ่าวลูกคนใจมีเมียนอนกอดหมอนหัวมียิ่งมีผู้นอนกอดผ้าห่มบ่ไอ้เจ้าหลังไม่ได้กัดกลุ่มก็เลยแล้วกับเจ้าหูปันปันเขากูหลังไม่ตันขวบมันได้มูปันกำเหลียวอ่ะขึ้นขวยขึ้นขวยก็เลี้ยวหันน่ะไปกาไก่ยืนได้เด้อมีเงินหนังมีข้าหมังไว้ฮะเขาคันได้เขาผมปอดคาลูกปอดเตี้ยมเจอขามันตื่นพอมีฮะในเตี้ยมหยาบหังกาสอนเตี้ยมก็มีข่วงก็เอาตัวมาหลายก็เขาคันมีอะไรฮะเมื่อพุกมาอยู่ด้วยใครยิงวันดีอยู่คันน่ะหรือเห็นไหนไว้ให้อะมันปลุกเก้านำค่ะเห็นไหนให้เอาหนอมือเห่ามือเห่าอะไรก็หนอมือร้อยฮะมาเอากำในคิงทวารจ้างออกกระหมอหมอกปันลูกใจมันเนี่ยต้องไรไรดีๆมาถามนี่ว่าอะไรมาก็ขึ้นป้าขึ้นขวยวะจะเจ้าขาอ้วกว่าก็เปื้อวูเขาหนอมใกล้เขาก่อนน้ำมากเขาก่อนน้ำซ้ำเมื่อขึ้นขวยขี้ควายเขาอ้วนกูว่าลูกก็ไม่ขึ้นขวยเลื่อนกว่าก็ไม่ได้บัวเมื่อชิ้นได้เคยขึ้นขวยเขาตารางไว้ขึ้นขวยขี้วัวขี้ควายออกไว้ก็ได้ขึ้นขวยสักทีกว่าก็ไม่ได้ยืนหนังย้อนหนังย้อนลงมามัวมาผัวคุ้มมืออยู่ในขวยละเช่นไหนก้อยยากเลยพวกนั้นผัวเมืองเดียวมาเมื่อพกอายลูกวันตั้งออกไงก็แผ่วมือเมียก็มือส่งจอมกันเฮ็ดอ่อนกันมือกินน้ำเนียงควม2 อม 3 อมร้อยในมังกรหัวปันจีตัวสีข้อ2 ข้อนึงยาวองเสียตัวองสุสาปาเมียนกะละเอกันต้ามองจ่อมาสั่งต่อน้ำเนี่ยว่าจีเป็นผู้เป็นเมียกันเขาก็เอาในกะวันกะมือหน้าปันนั้นในเฮดีเสียในตอนสีขาวคนใจก็หักไม่ยิ่งก็หักคนใจสีกำเลยตาว่าในยาวดีงามยาพอก็ปลอเมียขึ้นเก่าเผียวเฮือนนี่ยาการมาในเฮือนในเกิดจันเอกนาตามองไงจอเดน้ำในวัดจีตั้งที่สะเทเท่าเตนาว่าสักถาเตนาลาสักถาสว่างกลางเฮือนเฮียกันตามองจอก็ไว้มันก่อนลำบุญลำมามากคือลำควายมีมันก็ขายปักงานไว้ผักกัดลายอันไหนโย่เดะแกนได้ลายเช่นเย็บโคขายปันใจเองเล่เปียงเจอเปียงคอลายมือใจนางจอแก่สีจางเย็บชิปุ่นนางกาวยิ่งวันยาวจัง14-15จุ่มโคคนหนุ่มโครายการมันยาวโคเหมาเจนเอาลายเท่าเย็บปั่นปืนกวนโยกวนเองนาในว่านั้นหึงนานเนี่ยอ้วกเขาที่สักเคนั่นจอกเลยจับกว่าปานหนาวเตียงงางกลางหาวจับเนียนรวมหนาวจะนาจังเชนูสะเทเปลี่ยนมาเดินไป3 วันพี่ยาตายก็จะเอาผูกคิงมันก็แก่นยาวออกจึงเชียวตายยาเนื้อเย่ตายไปดูกาสะเท2 หนอตายไปดูขุยลูกยิ่งเกนะว่าข้าก็จังเจคำหอเชียหามเขาช่างแชม
วายนั่นอ้วนมีไอ้เก๋กันตามองไงจอก็ผีป่าหิวมาโฉมือยอตายเผอตายมันวันนั้นตายก็ตายในตายก็ตายเฮ็ดในดีงามงามเผอตายก็คนนั้นที่เผาคนตายเขาหน้าป้าหลงคือชิมแปดที่ยาวก็กะเตือนจังเยคือเสียสาระเทไอ้เตือซื้อเอกตามองจอมันได้ทางตัวจ้าว่าจ้าเอากำมันเลยปูตาจ้าจ้าในกำมันก็ใหญ่โคให้หนึ่งมาจื้อหนึ่งมาไว้ฮารีปุ่นเสียงที่ทางตัวติดตัวน้อยตัวย่างผังนวลกำในชื่อม้วนจื้อล้วนไว้เฮ้อเอกตามองจอก็เลยมีก็ไม่เล่าหนังไหมย่อก็ไม่ไปเจียงเจ้าเอาพอคานจะกล้าสู้มีอุตราเมามีตูน้อยตั้งแต่เนี่ยปัญญิงใจตาหลายก็หมายคัดจับมามอหมายคัดจับพอสะพอยังมีปากวางสู่เตียงใครแหล่ละเที่ยงคนรู้ก่อนย่อกำไนพวกสังสารปุ่นฉันมีชิงสันตุกตลาดหาผมเมจือผมบ้านว่าชิงสันตุกตลาจือเมียมันว่านายเจ็ดหน่วยเมียมันนายไก่เฮ็ดหน่วยเป็นมาเจ็ดพวกด้านในฉันมีมาลูกยิงก้อนหนึ่งโจชิงสันตุกตลาเลยตั้งเมียมันนายเจ็ดหน่วยเอากันในมีมาลูกยิงก้อนหนึ่งน่ะทอนนี้ดิมีมาลูกยิงก้อนหนึ่งลูกยิงหวานมันก็ชำหางดีนะอย่างมาเยอะมาเด็กก็สร้างจันตุกเดือน5 เดือน 6มาสร้างจันคำขึ้นปอกได้ก็อาสาสำอย่างมาเจ้านั่น2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปีอุ้มเมียเขาต่างปันว่านั่งเสียมเลี้ยมอ่ะก็เพื่อพี่ลูกยิ่งก็เดียวว่านั่งเสียมเลี้ยมอาสาเลยมา6 ปี 7 ปี 8 ปี 9 ปี 10 ปี 11 12 13 14 15 16 17เตียนสาวไข่ดาวทุกคงขุนปัจจานเกี่ยมนางทางแดงไรบ้านว่าเชฟสับทางกดชกมาจอยม้วนหน้าสำของวายการนายติดเปลี่ยนสาวเด้ไปนี่ก็แคบข้างตาหองอิงนอนฮึบนางเสียมแย้มในหางดีนะเกี้ยนะเลยไอ้จ้าว่านางเสียมแย้มในที่หางดีสีแขนหน้าใส่ชั้นโอ้โหว่าตั้งใจมีลูกยาเจ็บหน่อยตั้งฉวงไว้เฮ้หน้าผักจิ้นขาวฟองมีดูหนังแจมมีช่วยนั่นแจมแดงไว้ยังจู่มาในคนนำยาอีกไงก็จู่มาในเด็กนอกบ้านไปบ้านอ่ะบ้านในบ้านก็มีปากไอ้30จู่ไหนจู่นางแจมแดงไหนนอกบ้านไปได้มีกระหือกล่อมหุอันในบ้านเนี่ยมีปากไอ้30อ่ะพวกกางคำมาในเจ้าเฮือนเขาเนี่ยเหมือนกล้วยอ่ะเจ้าเก่ามือเก่ามือฉิงคือฉิงเยอะฉิงเปิดฉิงมันฉิงปันฉิงหม้อทานปะหุ่นจิ้มเฮือนจองวะก็เปิดผักก็ใครนั่งเสียมเลี้ยมนอนกินข้าวของคือได้ปิ่นน้องตั้งฮักผูมีฮัลโหลนางเสียมเลี้ยมอะไรห่างดีน่ะเก่ามืออุบมือเก่าผือฉีนเล่าชะโมนลาถ้าเป็นหมอกอุปัดนั้นเสือไว้เจ๊งฮัลโหลไอ้เจ้าลาเยกำตาดีกินกับเขาล่ะมันเป็นห่างดีไว้หน้าผีก็ยอมอีดไปดูพวกวันจุ่มกาดยาวหมาเขาซ้ำถามเลยหมาเขานั่นหนอเอ็นหนอคำเมื่อกาดมือโคแก่แค่นั้นล่ะปีตังนำเหรอปีเอาเขาตั้งเชียงลองตั้งใครมือเด็กใครมือขาออกไว้เขาขามีเงินใครเยอะเขาขามีเงินใครเยอะเขาขาเนี่ยมีเงินมีข้ามใครมือกัดว่าใครมือกัดใครเอาป้อมีเอาจีปีเนี่ยเหมูเนี่ยก็สมบัติก็สมบัติเอาที่เขาได้3 เป้ก็สมบัติเอาที่เขาได้มัดก็สมบัติเอาที่เขาได้งาเป้ก็สมบัติเอาที่เขาได้3 มูเกาปันมากัดก็เลย1 ขันมากัดก็ได้3 ตองก่อนกันหิมกันปันก้นใจหุ่นจ่องมันเจ้าว่าจ้า
ปืนวันกันเนี่ยปันมันว่าตัดไหนปืนเก็บขันมันก็ลาก่อนสมบัติเว้ยเมียงเชิงเจอไม่คนใจเนี่ยจังรัดมีหมัดปันหมัดมีมูปันมูมีปีปันเปียเจอเช่นนั้นปัดกันเนี่ยโอ้จู่มันก่อนนำไหนก็ไม่อยู่กว่ากินกวายนั่นก็ไม่สายกำดามาจับเขียวหลวงสัตเทสามีเมียจีวาน้ำเมียปฏิกวายกาชิงสัตเทนายซ้ำขลายจ้อยหุ่นเตียนเสียงอีนางน้อยไปเลื่อนอ๋อกำไมก็ปืนน้ำเมียวัดตีไม่ได้อยู่กว่ากินกว่าได้ซ้ำจับต้องป้าถูน่าหนอว่าจับต้องป้าตัวชิงสัตเทนายเอกการต้ามองโจได้ซ้ำขลายนี้น้อยว่ากำไมอะไรมันขลายนี้น้อยก็ปืนมันหมักมันมีเอาลูกคนนั้นเนี่ยพอหมักพอมีก็อาถางในมีจดมีเจ๊กับในมีเมียก้องเอาไปก้องใครหวังเทียงก้องให้ไหนกับไหนจึงใครเมียน้อยสัมหัดหลัดเมียหลวงจึงสัมสงเมียลื่นสัมหัดขึ้นหลัดเมียอ่อนกับในอ่านจางให้หรือกับในเพราะว่าใครเมียน้อยเอาได้ก็เลยต่างคืนเพราะว่าใครเมียลื่นเอาการคืนการเยี่ยมป้อฟองกับในใครกาเจ้ามาลึกวางอะไรช้ำจำพิษเมียมันน้ำเนี่ยวัดปีช้ำจางพิษน้ำในช้ำลีเอากันได้แล้ว3-4 6 7 8 ปีเก่าก็จะหาจับต้องป้าจูงเก่าแค่ไหนกำในวางอร่อยเมียมันก็ใครหูยองก็มันก็หายเหี่ยวเมียน้อยก็ไอ้กำมันไปกันญาเตียนจำเปียงมันกว่าช้ำเนี่ยกัดเวียงว่าเก้าได้สักกันญานางเสียมเดียมพอกันย่านางเสียมเลี้ยมตึกออดกัดมาชิงสะเทียนก็เข้ากัดก็ไม่ยุ่มตกกันก็ไม่ชิมาพวกขลันเตอเขายุ่มตกกันเหมือนง่ายๆก็รู้อันโนปีจะปีโคดีนางก็ไม่นางก็หูจักมันหูจักนางก็เนี่ยว่าพิชาเที่ยวของมากาเราฆ่าแน่มาเที่ยวเพี้ยนนั้นมาขลาเขาถ่ายน้องเขากับมากาในปีจังหวะนั้นมาเสียแน่ไอ้เจ้าสุมาเจ้าไอ้มาเต็มมือนาใกล้ๆเอาอ๋อปีมหูน้องเขามาเลยสักปีหูน้องมาปนเตโอ้ปีมาเต็มมือนาไกลวันหนอหนูลาดปองร้องสังอยากเคยปลาลังหรอต่อมีกล้องเอาไปขนาดไหนเดี๋ยวเขาเต็มหนูลาดกำอยากใครเอาหนูลาดกำจะน่ะตลาดกำสื่อกำโยล่ะหลูปิโยโลท่าหัวนะเขาขาในหูตัวขาโลกเป็นที่ผูมีเมียวขาหูขาหลวงเปียวเนี่ยเป็นปีเซตเทกันตามองจอหรือมีสู่เจ้าตั้งหาดีเขาให้3 พุทธ10 เลล่ะเนี่ยมาเขาแต่เขาลืมหรือเขานำมืออย่างที่ไหนตอนเย็นคนกินข้าวกำเดียวเลยตัวก็ตายกินเที่ยงเนี่ยคนกินข้าวตาเขาจะพวกอิ่มเนี่ยอย่าปีใบกำลูกคนมีเงินเอาคนดูคำมีคำบุรุษเสียงเพราะมีกองค้างเสียงกองตัวนั้นตัวว่าเท่าเนี่ยนี่ผมใส่ลูกเช่นปีศูนย์เนี่ยเจ้อยากไม่หาทีว่างไปตั้งหาทีหลวงปีบ่ามีมือละลายก้อนมีเรียกป่ายก้อนสร้างเป็นไพ่หลวงก็จุกแก้มหลวงไข่ไรก้องทำหลุดเพียงให้ก้องให้เปิ่นพ่อมาไว้กว่าโดลาดอีชะเทมโดลาดคนมีเมียเต็มฉลุเก้ากันให้อย่างมีตาจ้อยไม่ได้ตั้งหันมีชกไม่ได้ตั้งสามมีชกก็ไม่ได้ตั้งสามมีตาก็ไม่ได้หย่อนตัวใกล้ขาดอีชะเทเจ้าเขาคันเนี่ยมีลองสั่งเพื่อย่ำมาแล้วเป็นกวนล่ะมาสู่เป็นกวนแล้วเดินมาเป็นสั่งไหลมาสู่เป็นกวนเนาะชูเสร็จเนี่ยใครว่ามาเป็นกวนนั้นเท่ากันใหญ่เก้าหลอกเก้ากันยังนั้นโปล่ะปอเนื้อกินเนื้อย่ำใส่สกันโป้เนี่ยเด้อเวลาก็สะพอมเมียเนี่ยตัวเขาเตี้ยเมียหนูหนออยู่เจ้าพิชเทศคำเปียวหนูรักกำนันวันไหนเด้ออ๋อเปียวว่าเปียวกล้องตาเปียวในชุดจาระเปียวจงวันลาดนางใครหูกี่เมื่อไหนเมื่อใครยังที่ยังเป็นเสียวมือล่ะมีเงินจ่ายค่าโลเอาที่เขาในเป็นเนื้อล่ะนั่นเอาขนมป้อปันที่เอาขนาดมีหน้าท้องเจอเปื่อนเหนือมีหน้าท้องขาดเขาขาหูมีหน้าถุงเป็นเขาขาหูมีเงินหน้าถุงในเขาขำจางมอมีเงินหน้าท้องเป็นป้อเปื่อนปันทำจางเอาเงาโลอ๋อเฮ้ยเอาเลยปันการขนาดไหนหาปยาอ๋อน้องยิงไอ้อาเจตันหาปยาค่ะพี่เอากระไรขันไม่เหรออ๋อที่เขาได้ตันขันให้ขายโย่พนันก็ชิพอเลยปนยักษ์ตัวหนาวขายได้ตันเงินสิพาก็ดูเนาะเอากระไรเช่าหนาวขายได้ตันเงิน1 เช้าให้ค่าปีเช่าหาก่อนเลยยักษ์ตัวหนาวขาก็ตันเงินเช่าหาไปต่อ3 ขันก่อนเลย
โอ้ต่าน3 คันก็อย่าปั่นเท่าไหร่35ต่าน35ก็อย่า4 คันโอ้หน้าต่าน4 คันก็โดน45หน้าต่าน45ก็โดนก้นกางจีที่เขาในเนาะ5 คันก็ได้ต่าน5 คันก็ได้เนาะ5 คัน5ก็ได้ต่าน5 คัน5ก็อย่าวันนั้น6 คันต่าน6 คันขยวันนั้นเนาะ5 ปั่นโต๊ะปั่นคืนน่ะเฮือคืนว่าเพียวให้เราวุ่นกว่านี่เด้อปีก่อนมีเปี้ยวนะทอยไกวสิงเสียงอะไรนะแต่มัน6 คันเลยอ่ะปีก่อนอันปั่นปอกในก็ดูปอกสีมาปอกยากกันในปั่นเที่ยงวันด้วยจงแควเมื่อเดี๋ยวเท่าคาทำโจเปียเมื่อเดี๋ยวเท่าคาปีชักเทน่ะเมื่อปีพวกในปั่นเงินเอาเจ้าไหนแต่เหมือนนักเศรษฐศาสตร์ตกต้องน้อมแต่มือกับปีบ่าจมขยาวเมื่อเดี๋ยวน้องเต้น่ะอย่าเวินเผอน่ะเจ้าเบี้ยก่อนเบี้ยเงินปืนเจ้เมื่อเบี้ยเอาเงินยิงเขาก็ปุ่นเอาเงินเท่าโลสุดที่เอาเงินเท่าปีดีเมื่อเดี๋ยวชูส่วนบัดจอมขยาวไปกาโคปีดูเอาท่าก็เนาะมันเปียงเองก็ดีอยู่กลางคำมามันก็ต้องเต้าลองตาเงินไหลเมียงมันก็ทางที่ว่าอะไรเป็นจู้เปียงเสียงเอาก็เดียวไว้ละสาราเจ้การตามองจอก็ยังเจ็ดมาทองเยาเรามาตัวมาหมู่หันเฮินหลวงนาดีเสียมเดียมก้นใจแก่นปอกองชัดเยืองหัวเจ้าเชียงหลวงสาราเทท่านปอรู้เลียท่านปอรู้ปังฟองเยาวกว่ามันบอกว่าปืนไม้ย้อนมันหนึ่งคำในก้นเปียกขึ้นเป็นแต่น้ายปืนไม้ย้อนมันหนึ่งนอกก้นเปียกขึ้นเป็นแต่น้ายเขาในชุ่มยาอกสางเงินเลยปั่นนางไอ้เจ้าว่าเปิดเป็นชู้เชียงสัตว์สีลาบมูซักถ่ายเฮงเราแล้วมันก็ถักปืนไม้ย้อนนางแล้วหมักตาสะอ่อนเนี่ยก็เปื่อว่าปืนปั่นมันก็เปื่อว่าปืนมาหุ่นป้อปั้นองค์กาเชียงเสียเนี่ยมันก็ถักปืนไม้ย้อนว่ะปืนป้อไม้ย้อนเราอยู่ในก้นหนามันน้ำยาวเขาในตัวหลาลื่นเราอยู่ในชุ่มหกขันเอาปั่นไกลในชุ่มหลีเดียวในก็กากอะไรคือเมื่อถอมด้วยกว่าเป็นจู้เป็นสองมันมาก้นในนางเอาเดี๋ยวชงหิมพีไพ่เผียมาหกคนไหนเนี่ยน้ำมันก่อมฮัดโมก็ไม่การสนุกคนใดกว่ากันดังยานุใครมีคืบก็ไม่ได้เพื่อนอุบกันนั่นแหละเพื่อนช่างอุบกันเฮียงเพื่อนว่าอะไรเขาในเต้มีซุปก็เลยจ้างสามีตากก็เลยจ้างตัวเขาในเต้มีเงินเก็บปันนำมีคำเก็บปันใหญ่ๆเพื่อนไม่มีจู้มาเป็นจู้ชัดเที่ยวรู้เพื่อนได้ยิ่งข่าวนั้นในเพื่อนปันกันนักการเนี่ยผัดกันยาวเมียงเงินเขาขันมาในเพื่อนเชือกกันนะกำเลยนะอันนั้นเต้อย่าปีว่าปีเจ้าปีเอาเขาในก็เรียกไทยใหญ่มาไทยโยยัดมานั่นปีเอาเขาในขยะอันเอาขาเปียงหนาในเจ้าเขาหักเขาปีเอาเขาในน้องยี่ห้กูก็กูกวนขยะปีชัดเทปืนมีเขาหรอเขาใครปันในกับปันก็เงินเขาขันก็ได้เหมือนเงินตัวขายปืนเช่นไรเลยปืนปันก็เขาหรอห้ามหักให้การหื่นเก่าวันไหนไม่มันก็วันนั้นใจเนาะชูมา6 ขันชูดอกตั้งหลังที่ดื้อได้ชูมา6 ขันไหว6 ขันมันคุกใจอาจจะมันอยู่สมุคุไรชู6 ขันเราก็เอาตัวคุกขันเอาไว้ไหว6 ขันไหวขาโคกกลางเขาไว้เผาโต๊ะคุไรเผาโต๊ะคุไรเผื่อปืนเดียนมาด้วยมันลูกเดียนป้อเลยดูเดียนมาเงินเสียดองมันตกเสียนเพราะว่าเย็นหนาเสียก็มันมาผูกกันสั่งตัวขายง่ายกันหุ่นน้ำมัวว่ะจ่องปีมือแล้วค่ะคำว่าปีชักเคอะไรไอ้มือปีมือเผียวใครโย่เผียวว่าเผียวใครเท่ากับคำว่านี่เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นโคสุรุทุกคนเลยคำว่าเป็นเท่านั่นพอสุวาสุ่มเข้าลูกชัวชุบเปี้ยเท่าเดียนเขาไว้ว่าในห้างปืนเขาก็ยินหนูดูนั่นเตี้ยกล้ามเดียนปืนค่ะหรอกดดังลำจ้างหลายเนาะก็เปี้ยในขอเปี้ยวมีเมียลูกเขาเปี้ยกินปืนก็หลวงเขาได้ทำเปี้ยฉลวงว่าฉูมาเอาเขาเดียวเอาลูกก็จีว่าเขาเดียวสักเทปืนมีมิวสักวันไหนก็มันกินไล่เนี่ยเขาเปี้ยคนใจเชื่อหนังก็หนังอย่าไปหยุ่มกล้ามปืนอยู่กล้ามน้องก็เหลียวควายเราไปจั่วพอตันควายดูสู่ก้อมเปี้ยหูเผยลูกเขาเปียกเขานั่นเขาเปียกเขาอันชุดที่เขาเอาต่างก้อนที่เขาเอาหรอพี่วันนั้นวันนั้นเราสูมีกับเขาคือป้อมีคือเอากระเทียม40ไปย้อยปันเป็นเงิน6 ปากกับปันกับปันอีนั่นเตี้ย
ย่อกำแหน่งใจหรือถือมาแต่วันหรือว่ากำแหน่งถือมาแต่วันหนึ่งนางสักทีก่อนบ้านอ่ะสองยุ่มผัวลาดถึงผัวมันก่อนบ้านลาดถึงผัวมันก่อนว่าอยู่กะวนกะตีหรือนอเงินในหายกังเงินเอาหกปากอะไรไม่เอาผักเถอะก้อยกาเขาไปถามลูกก่อนเนี่ยไหมว่าเขาถามกงจะล้ำมันเนี่ยว่ามีหลวงมันเนี่ยนะถือมาแต่วันหนึ่งขาสังกัดยากกันแทงหนดำหมอกเที่ยงเปี้ยวเขาเมื่อคำหนาใครเยอะมันตอนในตั้งได้ข่าเมื่อเจ้าเองขลอดปีชักเชื่อป้อมผมมีชูเจ้าหลานเนี่ยก็เมื่อเดี๋ยวใครอินแดมือป้อเผียวได้ใครแดมือเจ้าอินดอใช่ไหมคำโจก่อนเฮาเมื่อกี่เขาเอ็นสูบุญกางคำมาเป็นนัดถึงหนึ่งเข้าคว้าอย่าไปกำอะไรโจกหนักมันมือตาเป็นเชียงเนี่ยมันก็มันนอนไปตาเหลืองให้จิ้วเผือกจิ้วเขียวยอมไหมนอนผุนลูกผุนนอนเอาเขาบ้าก็ทุกตั้งหลอกที่เกิดกันได้เลยมันได้ตกตั้งเราเสียงอ่ะก้าวในปองตกตั้งได้เสียงให้ก็ตั้งเลี้ยงเปิดมันก็ตั้งถอกยินตั้งออกยินตั้งตกยินตั้งห้องยินตั้งจานปันมันเอาในเนี่ยยินปันก้องแล้วมันก็อยู่ยิงพื้นไฟขึ้นแล้วก็หือในดกในตรงนั้นหือปังดกออกไปไม่ควรตั้งหนึ่งตั้งคืนยองบางไก่พวกขันก็ไม่มันหาในมือเมียสัมปีพักถูช่วยให้นอนมาได้ปีพักถูช่วยนอนหรอกมาหรอกปัดเอามือแดกป้องหมอมือวางลบมาเช็คตัวจีนมือไว้มืออีพักถูแก่นเกี้ยก็หนามือจีนห้ามพักถูมันดูดิไว้กำนี้แคบออกมาฝึกกันทำไมกำเดชูอย่าให้ปีพักถูเขาเดชูป้อนก็พอผมมีฝึกแล้วก็เขามือลองเดียวพักถูเนี่ยสุนัขมาไหนเขาไม่มาเจอที่เรียมเจ้าจู่มาจับลูกปัดเจ้าเลยมันไปตั้นดวงเนี่ยเมื่อพักถูไว้ว่าเมื่อเก่าโกใจมานอนเฮือนก่อนเมื่อกูเขามาไว้เนี่ยว่าจู่มาตั้นป้วนไว้เนี่ยกูเขามาป้วนมาหยาไม่เด้เมื่อรักเมื่อเหลี่ยมลูกกูไม่หยามจู่มาลูกกูมันพักถูเนี่ยก็เลยมาแถวหน้าลูกจังหวะเมื่อพี่พักถูไว้ในน่ะนี่ยิ่งดีลงเจ้าไหนพักถูชัวเป็ดเขาเนี่ยชุดที่เป็นเฮือนเฮาเก่าไปมาเมื่อพักถูเนี่ยอาแก้วสูเนี่ยแก้วเรามีอย่างไหนได้กูจู่มือรอดเดี๋ยวมือไปก็หลวงพอเป็นนั้นก็คือว่าวันมึงเอาไหนกูดันกูจวนปีจวนนะจวนคนมาจวนเมื่อนั่นเยอะเมื่อกูเขามาหยางจู่เมื่อนั่นเนี่ยเมื่อพักถูได้หนังกูก็เชี่ยวเขาเนื้อเฮือนเนี่ยเอาสุวรรณก็นั่นก็แนวคำพูดก็ไม่สังกัดเจ้านั่นก็แท้กับกินข้าววันนั้นเอาไหนกินข้าววันกันนั่นก็กินข้าววันกันกินข้าวก็กินข้าวค่ำกันนั่นนะนอนเปิดตาวันกับวันก็ตกมาปืนมือจันมือหลังมือก็ปืนตกทั้งหนอกมันจะเสียกันได้แต่ก็เจ๊ขาอีก็คือเจ๊ก็ไม่มันก็กลึกขึ้นมาเจ๊ก็ไม่เนี่ยคือเราพักถูมันก็ถามคนอื่นไว้เรื่องคำว่าน่ะก็ได้มันก็สักทิ้งความถอดพวกมาเผาหินแกนตอมก็ขออีกขอย่างทิ้งให้พักถูไม่อ่านเอาเดี๋ยวนะมันก็ตั้งพักถูตั้งมาดูคิดถึงตู้จังหวะเนื้อก็ไม่พวกว่าก็ได้การร่วมพวกข้าวกลางหักกลางเฮือนเลยยังเมียวใจขยับมาก็ไม่ตียังอาชูนี่ว่าเกี้ยกอดเกี้ยไปยิงเมียวหน่อยกวนใจเขาเมื่อไรเขากวนใจออกเมื่อไรออกพักถูผู้เฮือนนะพ่อพื้นไปเนี่ยนี่เหี้ยเกี้ยเป็นหลายหรอกเจ้าเนี่ยกวนใจใครเขาเมื่อไรเขาอะไรก็ได้ใครออกเมื่อไรได้ต้องชวนพักถูผู้โซ่จำจะได้ดูว่าแต่ไปด้วยเขาก็อยู่ว่ามันอื่นไว้นะเขามาอีด้วยกับพระรวมได้ปีฉางน้อยงาชูน้อยในก่อนนะชูน้อยในก่อนนอนให้ดูละตัวใจก็หนักตั้งคือใครก็ใจเขามามันแหละตัวแดงมือพักถูหน่อยมันใจก็แม่ขุนมึงเลี้ยงมาดิงานนี่ก็มาเย่โคมีเนี่ยมาหน่อยจีเบิ้ลมีมันก็วนหัวหนอเก่าผัวในป่าด้วยเก่าไฟบุ้งเล่าเติมเล่านะมีคนรับได้ก็บานที่ห้อยเขาเนี่ยเอาผูกพี่ได้เอาผูกพี่ได้อ่ะคิดก่อนซ้ายกระไรว่าตัวข้อขามเอากรรมเขาไว้เมียก็เย็นค่อยยุ่มตัวเปี้ยเชมันในลาวคนเบี้ยมพิจังถือมาตานั้นก็เป็นเมียหรอวะมันอ่ะพี่สางมันถูกไหมหรอยังชูเป็นน้อยน่ะชูลูกอ่ะก็มาลูกกับใครนอนแต่ปีศาจเขาใครถามสูงเยี่ยวเตะใครถามมั้งถามเนี่ย
có nói đâu có gì đâu đủ ở thằng chú tê đọc chú khai miếng ngoài ở chú khai miếng ngoài tiếng chú khai miếng ngoài ở bố khai tê hư bố chú khai miếng ngoài này có tham hao ở chú có bố tham chú bố chú là hao này hao thì bàn chú áo ở cam trungปืนวานnày khai miếng ngoài đủ tham miếng đủ mà chú khai hộ bố khai miếng ngoài bố tham miếng đủ này thằng thì hùng thì hang à chú àมันวงหางสู่ใครโยมันช่างล้างสู่ว่ามีก่อนตั้งในเป้มันคิดจะป้อฉุมถามป้อฉุมถามเฮาได้นะเรื่องชุกอนเก้าป้อเฮาปั่นเอาก็สู่ที่ได้เอานั่นนะปีสางปีสางป้อฉุใครมีหน้าที่ไรเอานะป้อฉุใครที่เฮาปั่นสู่เอาปั่นเอาฮะปั่นเอากาสู่ก็อ่านเอาติ๊กกับปีสางกันไรกันไรคันไรว่าคันไรอันสุกะตั้งคืนเนี่ยชัวอันสุกะตั้งคืนมือเราชัวปันกะเหือนั่นน่ะอันสุกะกูขึ้นน่ะมือเราชัวปันกะเหือนั่นนั่นน่ะเอาปันเอาปันอ้ำน้ำหลวงตั้งน้ำตั้งกี่ก็มีผิวเพียติมกันนะชูก็มีห่มกันกินมีห่มกันชูวะมีรับเมียกันนะชูก็พอปันในก็ลงในปันปันก็แล้วก็น่าเฮติได้เงื่อนนี่เอาเจ้าพุ่งขึ้นนะชูก็เงื่อนเอาใจก็ตูยังมีอยู่รู้ชูก็เป็นยังไงใจอยากจะโจเอาอันเอาตูเขาตัวฮัดปันเงื่อนนั่นแหละใช่ว่าเงื่อนเอากำไรขึ้นตูว่าเป็นเอาไก่เขาชุ่มมาชูเที่ยวดูเจ้าเอาชูก็เจ้าเอาอันชูปันกันหลายขันขันก็ขันก็อันขันที่เขาหูรู้อันหรือนั่นหนังเขาถามนี่ห้าตองอันห้าตองก็เขาหูยเสียอันหรือนั่นก็หกขันอัน6 ขันก็ชุมดัดก็เขาหูยนั่นที่อันหรือนั่นเขาในหนังจ่อยอันเหลือจ้อยนั่นหนังอันเหลือจ้อยนั่นเขาถามแน่จ้อยที่ห้ามถามลงอันเหลือนั่นในกาจ้อยที่เขาถึงหูเด้กวมอันกวมได้สุ่มรัดของหูที่มือว่ามือชื่อน่ะชูใครหูจะล้างเงินหูด้วยหรือกวมนั่นในกาเขาว่าแน่3 ปากอันเหลือ3 ปากกาอันสู่ผักเปื้อนแน่อันเหลือนั่นกาอันนั่นที่เขาหูรู้4 จ้อยอันเหลือ4 จ้อยนั่นหนังเขาถามแน่จ่อเขาถามแน่4 จ้อยนั่นจะอันเหลือนั่นหนังเขาถามแน่5 จ้อยอันเดือหาจ้อยนั่นก้อยหนังสู่ก่อนเดือหาจ้อยก้อยหนังก้อยกามันเมียนกาหือเนี่ยก็6 ปากอันเดือ6 ปากเมียวห้ามเมียวสู่เปียเท่าโยมเปียพวกเหลือ6 ปากไม่ตายเป็นหมักแต่คำกามันอะไรเเจ้เขากินคำแต่หน้าชัวชูก้อมทับกินห้างกินตัวแต่หน้าเข้าก่อมวาสังห้างชัวปันเผยก้อยด่ะปันนั่งเสียมเลี้ยมือชูก็นั่งเสียมเลี้ยในยิ้มข่าวว่าจู้นำหนาเนี่ยเฮ้ยชูก็เอามีโยกวนมีจู้นำได้ชาวเป็นมียิ่งหูใจนำได้แก่เอาก้อนก็ถังก้องตีดีเอาก้อนก็ถังก้องตีดีในแก่มันพอดีก็โยชูว่าจู้นำนั่นพอจูนำนั้นแค่จ้าน่ะชูก็เลยมาชื่อโคที่ก็เลยมาชื่อโคที่ที่กลายเป็นจูเพราะมันมาปั่นคืนเงินเขาที่ชูก็ได้ใครที่เนาะใครเพราะใครก็ถามปีใครก็ถามเอาอิมดูกาเดียกลางค่ำกลางขึ้นอัมดูกาเดียกลางค่ำกลางขึ้นเขาหลับในชูอัมทับปีพักตัวเขาโกงกลางอย่างมิสีเจ๊สิริวาสตางค์ให้ชูใครพวกเพราะใครก็กระทำเอามาพวกน้องๆก้าวเนี่ยพวกใครมีหน่อยหลุดถามมีหลวงตั้งชัวป้อมมีหนูป้อมมีหลวงหูช้างเล่ามีหน่อยมันเอาไงมันทับไก่เดี๋ยวพี่ช้างถึงเมื่อไรสุดละเท่าไรสุดก่อนพวกสุดไปกลางละละชูไม่ได้กลางทุกโย่ควายโย่กลางละละชูมาโร่มันจะว่า
เขาผมหูตั้งกับพวกไก่เลยชัวร์ก่อนเลยเตรียมอะไรชิมว่าแล้วเขาปิดพักตูไอ้ขันใจเจ๊ทำว่าคิดตังสู้โลกาโลเจ็บเขี้ยหน้าผากคุยไล่ฉาดเว้ยรู้หม้อเป็นนั้นน่ะชัวร์ว่าถามเขาโลคำโจมเมื่อถามหน่อยดีอยู่พวกนั้นเขาได้กะเดี๋ยวเมื่อเขาดีเมื่อหลัดไปวันนั้นน่ะกะหลัดก็พวกกะมาก่อนลือบอกไก่เขามาน่ะชูน่ะกว่าเจ๊ครับเนี่ยกว่ากลางวันตึกหักเบียกหุ่นกว่าบนเขาบ้านนั่นนี่แรงกว่าไหมสับไก่ย่าอีกเจี๊ยบน้ำเตี้ยมาเห็นน่ะต้องสุขให้หน่อยเอาปีว่าพอสุขให้หน่อยแต่ปีนางสู่พ่อหมเจ้าเขามาถามสู่วันได้ว่าขำขันเห็นหน่อยเนี่ยก็มือเดียวน่าแจ่มสายเนี่ยว่าว่าขันเห็นหน่อยเขาเตรียมเปลี่ยนช้างตอนตัดตีเปียกกันที่เขาก่อนจ้างเปียกว่าการน้ำเนี่ยก็ทับตึกจับต้องปลาตู่เลยเพราะผัวเนี่ยไปเปียกแต่มันดีวันนี้เนี่ยไว้การใส่พอสู่ติดพ่อเขาเนี่ยก็มือเดียวเนี่ยเขาก็มาถามสู่คำสู่อันนั้นแจ้ความก็ข้ามไปว่าความก็ข้ามไปว่าไว้การถามตัวเมียก่อนค่ะก้าถามตัวเมียอัวก่อนค่ะคำจูขึ้นมาขนาดเขาขยันตีหุ่นน้ำหมูในเที่ยงเพราะว่าปีนกันก่อนรัดกันหุ่นน้ำหมูปีนแล้วหุ่นน้ำหมูในขยาวเปี้ยแต่ว่าจิตจูขึ้นมาเขาหุ่นน้ำหมูในหนอจ้องค่ะมือก็ไม่มันต้องขึ้นมือเหรอตีหัววัวใกล้กับตั้งทึกเจ้ากับอินชูของกลางวันหาเตียงไว้รู้เขาถามสู้กันดิตั้งวันเดียวหลักชูไว้ไว้หนังนายอีเป็นก็วัดตรงมาได้ไหมแม่อย่างอันเนี่ยคำโจในปีชัดเทติมาถามเอาเก่าว่าเมียต้องดีเอา5ต้องเฮ็ดน้อยตัวในต้องเกี่ยวหันเมียลูกยิงไปหู้เลยลูกยิงถามตัวเมียเมียวในเลยเฮ็ดน้อยเป็นมา7 ปอกเอาวันไหนโลก้อยกล่าวเฮ็ดน้อยตัวในเป็นหือไว้พวกผู้เฮาฮักเฮาเป็นหือพวกผู้ฮักนั้นมันเป็นหือเมียวหลัดปันคาโลตัวตัดที่ได้กินในนึงเป็นหือได้กินในนึงเป็นหือหลัดเมียวหลัดไหนลูกชัดเทติมาถามลูกยิงเก่าใน5คำโจผู้น้ำยาวัดจีโย่จะเขามาได้ก็รักนี่มั้งมาได้ก็รักนี่มั้งพวกเขาเฮ็ดมีหน่อยเปิ้นได้ดูยิ่งมีว่าเปิ้นฮักเขาฮักเขาหน่อยได้แก่ก็รักนี่มั้งพวกผู้เขาฮักเขายาวพวกไหนเจ๊จริงฮักกันยาวไรฮักกันยาวไรมือตีจ่าเนี่ยเขาตีจ่ามือเฮ็ดหน่อยเปิ้นเนี่ยเขาใกล้การเนี่ยเฮ็ดยาวเฮ็ดเที่ยงจริงสินทำเที่ยงกันยาวการเนี่ยเฮ็ดติ๊กพวกเปิ้นโคเนี่ยใครเก่าเขาด้วยติ๊กโคเผยก็ยังเขาด้วยติ๊กพอเปิ่นกะกล้วยเขาใหญ่กว่าเปิ่นกะกัดเขาใหญ่กว่าเมื่อเราผัวว่ากะกล้วยได้สูกะกัดได้สูเปิ่นปันโคก็ใหญ่ครึ่งกลางนึงเปิ่นปันข้าวใหญ่ครึ่งกลางจึงเหตุการณ์เนี่ยการไหนเหตุติ๊กกล้วยไหนยาวกำไหนเขาสามารถเปิดตัวมือไม่ลงเขาหนาวอันนั้นเขาเปิดตัวมือไม่หลวงเขา1 โคดีเพราะไม่หลวงเขาหนาวเขาสมัยให้เก่งหนาวดูหนาวมือเดียวกันเพราะมันกับเจ้าไม่หลวงปอกหนึ่งมาเจ้าเขาปอกหนึ่งมันหักเป็นกันไปเหตุการณ์ติ๊กอย่าไปชอบย่อกำเนิดเพราะเขาหนาวเรียนไม่หลวงมันก็หนาวปนมือเจ้าไม่หลวง2 ปอกมาเจ้าเขา1 ปอกก็ไหนเปียกใช่พวกนั้นเปียกกันอยู่มันกินเยอะเว้ยนั่นมันกินเพราะว่าเขาหนาวมีหลวงมันก็หนาวมือเจอมีหลวงมัน1 ปอกมาเจอเขา3 ปอกวันไหนได้เหยียบได้ตีนมันเพราะมาเจอเขา3 ปอกมีหลวงมันมือหงอกถ้วยวันไหนได้เขาเหยียบได้หัวเขามันเพราะว่ามีหลวงมันก็หนาวเขาก็หนาวสมมติเจอมีหลวงมัน1 ปอกสมมติเจอเขา3 ปอก4 ปอก5 ปอกเขาเหยียบได้ปุ่มมันเพราะว่ามือเจอมีหลวง1 ปอกมาเจอเขา7 8 ปอกเพราะว่ามันมือเจ้าไม่หลวงมันงอกด้วยก้อยยิบเกี้ยมาอยู่ที่เขาวันไหนมันดุกำมันพันดีๆเพราะวันไหนเนี่ยเหยียบเลยกว่าหัวมันเหยียบเลยเจ้าโผล่ตั้งเมย์เหยียบเลยปีเจ้เขาตั้งเชือกดูว่าซ้ำยิ่งเขาจ่ายกระหือก้อนเป็นช้างโคคนหนึ่งกระหือก้อนเป็นช้างโปกะเขาเปลี่ยนเมย์น้อยพวกมันทำอย่างเขาป้าโถงพวกเป็นเมนูมันกากาดฉันปันป้าเพียกอ่วงพวกกากาดเขาเป็นเมนูในป้าถงพวกเมนูกากาดแล้วมือสำช่องมาในปลายละมันใช่แค่ไหนเยอะ
thế này thế này mới bảo cô nào này đủ hết này quá mưa để sao mưa hết rồi bữa nay họ đủ cây nặng thì chê măng ô cây ao cam này ô mi lúaมันกว่าหนาวสำนานหนาวเนี่ยก็เขาสำยวนมาโอ้เขาตุกข้าหนาปีเขาย้อนเมื่อเจ้านั้นเจ้าไหนเนี่ยเขาตุกข้าหนาเนี่ยเขาได้เหตุการณ์เจ้าไหนเจ้าหนาเขาตุกข้าหนาเนี่ยเพราะว่ามันหักเปี้ยงกันเนี่ยก็มันทำตีบ้าไม่หลวงมันในเหตุการณ์ตุกข้ามันสาวถูกมันมือเปียดนิ้วไหนก็จอยกันเฮ็ดนิ้วไหนก็จอยกันปวงหรอเนี่ยมันนำลาปันนี้หลวงมันที่ไหนเพราะเป็นนั้นมันหักเปี้ยงกันก็ชู้กันอยู่ก็ดีกะก็ดีเพราะว่ากำลังเหตุการณ์เขาตุกข้าหนาให้สำหรับนี้มันพอได้ก็มันว่าเจ้าหลวงให้ได้ยังชูก็ตุกข้าเจ้านั้นชูกะใครกินชูกะใครน้อยชูกะใครอยู่เลยพวกนั้นเจ๊เย็บเลยชูเป็นกำเหลียวคุณบอกกำเหลียวอันนั้นเจ๊เปิดให้ไหนเฮ็ดหน่อยเปิดไหนเปิดจ้ำให้ไหนเมื่อว่าเพราะจ้ำของสังหูเงินในเจ๊เปิดด้วยมือกัดกับพ่อก็หัวพ่อเป็นผู้เขาก็ยิ้มเงินมือในเจ๊พ่อเป็นไม่ลงปัญหาปียพวกเขาได้ปัญชีพาปัญหาเจ๊ดูว่าสังว่าเปียผู้เขากินดีพวกมีหลวงปัญหาปียเขาสอนปัญหาปียปัญหาเจ๊ทักเพียงกันก็ไปเยี่ยมได้ดีอยู่ก็ดีกะก็ดีนะพอมีหลวงปัญหาปียเขาสัมปันห้องเลยลองมือมาไว้มันใช่ด้วยนะมันใช่ด้วยนะเพราะว่ามีหลวงปัญหาปียตุกตาเขากะใครออกปากบนนั้นเจ๊หลวงว่าช่างหลางต่างๆก็มันพิจารณานั้นเจ๊วางเฮ็ดไหนเฮ็ดหน่อยเปิ้นเขาเฮ็ดมาในเจ็ดกว่าเอามั้ยเขาไหนเฮ็ดมาที่ไหนเอาเฮ็ดมาที่ไหนเอาว่านั้นดีเอานอนเมียนอดีเอาลูกเปิ้นควรมีรู้มีบ่ถ้าหลักกันไว้หุ่นน้ำหมอกคำจูเพราะกลางติดกลางวันติดโจกมาเนี่ยขึ้นเนี่ยปวงมันคำจูดีมาถามเขาว่าเนี่ยดีกลางวันติดโจกมาเดี๋ยวมันขึ้นมาหรอมันก็มาเปิดเดี๋ยวมันกลางวันหาใจก็ยอมเองก็กาว่าละมุนเมสุว่าละต้องสุธานก็มาถามเขาว่าป้อฮักเขาก็มาถามป้อมฮักเขาใหญ่เก้าป้อมฮักเขาใหญ่ละตัวกันเที่ยงวันนี้เขาว่าเพราะว่าเขาเนี่ยก็น้ำอยากไปเรียนน้องปันเฮียเนี่ยก็คำสุมาถามกำเดียวเขาว่าจ้วมือปีมือหาวูน่ะปีมือหาไก่น่ะปีมือหามาน่ะกูปีน้ำสูท่ามันได้ปีน้ำสูในแยกเต็มเดียวมือเต็มไหมปัดมือหาวูหาไว้ลึบหรือว่าก็ไม่กลางขมายก็ไม่เอาจูนำเราดูปากไป30ในวันนอกวันไปรัดฟ้าก่อนเต็มเปี้ยเนื้อจานก็ไม่มันเจอคนในวันมันเหรอเจอมากวนสีก้อมาถามกาชูสีก้อเนี่ยพอถามเนี่ยไปเอานี่เอาผลเนี่ยตัวหองกำเหลียวน่ะเงื่อนอันประเดี๋ยวตัวหองเนี่ย5 ปากมือกำเหลียวเพิ่มมาด้านจางคืนนะลูกตื่นจางคืนถามเกมนี้ไหนอ่ะยาวละมาจางคืนจะไว้จูนำไหนเนาะมันจางคืนมันจางถามที่อีแล้วชาวบ้านมีกี่วันที่วันเมื่อขึ้นเมื่อไปแล้วไหนมันจางคืนจะเสถียรมันจางคืนจูนำเนี่ยเต็มปีก็เยอะมันจะเข้าหาอีละอย่าเพี้ยนนั่นเลยมากกว่าปัญญาชูที่หือเอากอง2เราลูกเราในยืนในวันเราหนึ่งยืนนอกวันการดูดทำในเปิดจำคู่อะไรเปิดจำคู่ไหนใหญ่เปิดไก่วันเรายืนนอกวันเรายืนในวันป้องห้องโฉก็มีป้องห้องโฉในบ่บนร่วงเรียนคืนถามก็เร็วพูดคู่ไหนไว้ป้ากอง2เราได้ไหมก็อยู่นอกวันก็อยู่ในวันก้อนเดทานอยู่ยิบดินคู่ไหนอยู่จำก้อนเดห้องโฉมีพวกเกิดว่าเสียกันนอกลอยเจ้าเสียงกองโซเทียเจ้าโลกับเฉยก็ปุ๊บไปเลยรวมหมดรวมเลยเจ้าเสียงกองจ้าละรวมเลยเฮ้ยกันดอกกันโมกันเน่ารวมมารวมหมดไอ้ดูทำเรียนขึ้นกว่าก็ไม่พูดคนใดจะทำอยู่ยังสองมือกับเฮ้ในจริงสักทีกันตามมองจั่วเขาว่าจะมาเลยไม่แคบไม่ตายเลยมาถามลูกยิ่งนางสาวปลาเจ้าลุงเขาว่าค่ะจะไปยังเอาดิไว้ก้นไม่ปั่นก้นไว้นั่นแหละเอาเลยดูมัวไม่เอาจูนำหนักอีในมันไรชุกชักย้อนหนักเพียว
เปิ้นอยู่อย่างไกลในหลานเอ้ยอ๋ออยู่ตังหักเป็ดตังจังค่ะโยอยู่ตังจานหันนี่ยื่นคะแนนเดียมไรฮักก็ยื่นคะแนนเดียมไรฮักว่าอยู่ช่างอ่ะอยู่คะแนนเดียมไรอ่ะอยู่เดือนอยู่ดาวฮักก็อยู่สาวตายว่าจะเดือนดีขึ้นค่ะกว่าถังเด้อ๋ออยู่กับเราคนไหนอยู่กับกวางคนขนุยอยู่อย่างก่อนวันไหนอยู่คะแนนเดียมไรเจ้านั่นค่ะโยอยู่ยาวล่ะอยู่เดือนอยู่ดาวอยู่สาวตายว่าเป็นมีขึ้นค่ะวะอยู่สาวตายว่าเป็นมีขึ้นได้หิวอ่ะเมื่อเจ้าเป็นสาวก็อยู่ว่าตายยังเป็นมีขึ้นนั่นค่ะยังจงเขาขับขึ้นมาถามเนี่ยมันไกลจู้นำหนักเขารู้ว่าคำสั่งคืนเขามาเนี่ยไกลขนาดไหนเปิ้นยี่กองไอ้เปิ้นเขี้ยวหมูใจโต๊ะกันเนี่ยเอาทัดใจโต๊ะเลยเปิ้นเรียนรู้เป็นชื่อๆเลยดอกทัดคือจังคืนมาถามเนี่ยใครยังเปิ้นยี่ดอกยี่หลายค่ะอ๋อใจกว่าเมื่อก่อนลุงโต๊ะใจเจ้าหน่อยลุงโต๊ะใจก็ขึ้นคืนนี้ค่ะเลยคืนเยอะๆว่าคืนชื่อที่ก็เดียวอีมาย้อนไปเลยล่ะลุงยี่หน่อยมาย้อนคำผูกคำมือค่ะโยคำผูกมาย้อนคำเดียวอันไหนยาปวัดตอดมันเย้าเสียชาเย้าหลีงามเย้ากำนายว้าวว่าเฮ็ดนั้นเนี่ยถึงมาช่วงเขาก่อนกันนะหลวงสาธิแก่นจินตำสวดมาเย้าสอเลยไล่เขาเอากวางปัดเอาเรียนลงไว้แจกกูนี่อ่ะอะโหว่าชักที่ดมจันเลยอ่ะเห็นอะไรย้อนมือเลยล่ะเมื่อผูกก็เดียวค่ะดูไว้หึงเขาว่าจู้นำหน้าบักพวกนั้นก็เขาพักเขาแย่นะเมื่อผูกมาดูตีตะกวักตะห่วงมันมาย้อนมีเนี่ยน้ำมันก็ไม่โทนเมียมันมาย้อนช่วยฉ่อมังกรายงามๆอย่างป้ามือเรียกมีบอกว่ามือเผียวเมื่อเช้าสีงามนางดีแจ่มเลี้ยมก็เหตุการณ์กูไหลมิวกอย่างนาจองว่านางในเหตุการณ์ซ้ำป้อมหรือมันยาชีกวักสียามเยานายอะไรยามันนั่นเมียวัดตีสองเลยมีลูกใจอ่อนก้อนหนึ่งสี่ขาปามันจานาสังชีว่าเหลือนเตียนนาตุกแค่ดีงามเจียนเปี้ยงซาเนี่ยคือลูกใจอ่อนก้อนหนึ่งมายาวย่อมีลูกใจอ่อนก้อนกันไหมนั่นก็ตางผู้ตางมีเจ้าสาธิเป็นหนอจองเลยต่างเชื่อลูกเต้นว่าชื่อเปียวปันจอมห้องว่าสวดตาก็ปืนร้องต่อเจ้าห่างทวนนี้หยอตาแยงจานาจะเป็นตาตานาจะสักทีอยู่เวียงรอเป็นลูกยิงรอเป็นลูกหายใจคำปนยาวยอก็ไม่เป็นกวนใจแต่ว่าสวดตาอยู่มาอย่ามาที่เดียวเอามาอย่ามาไล่มาเที่ยงปีก้อยไล่มาเที่ยงปีปลายก็ยังนั่งหลวงในซ้ำจับเที่ยงก็ไม่นั่งน้อยก็จับเปิดก็ไม่เอามันเป็นลำมันกว่าก็ไม่ย่อก็ไม่อะไรว่าเฮ็ดน่ะเสียวก็ไม่อันเป็นนั่งเสียมเลี้ยมก็มาได้ชิบเหลืองเกิดอ่ะอันเป็นนั่งหลวงก็ช้ำเกิดไว้มันอีดไว้ก่อนไหนเจ้าเท่ไหนก็ได้ลูกนางเสียมเดียวนั้นสามารถเฉาจื้อมันเทียงยาวกำได้นางดีแจ่มเลี้ยมฉันมีลูกมาพาสันเพียชีพเรือนยาวตั้งแต่พามาเกิดออกฉันมีลูกยิ่งอ่อนก้อนหนึ่งเชี่ยชาตอนตัวตั้งเล่าเหลือเปลืองเมืองกวนเขียนอรุณเนี่ยมาเนี่ยลาเพเกจัวต่างสองคึงปองพันลูกยิงใจลาดกว่าอันเป็นลูกนางเสียมเดียมนั่นพ่อว่านางเดียมเสียมไว้อันเป็นลูกนางเสียมเดียมนั่นพ่อลูกว่านางเดียมเสียมกวยากะอันเป็นลูกเบดหลวงนั่นห้องปากาวะชวดกุงห้องปากาลาดไหลทาปันจื้อจอมใจวะห้องปากว่าสุห้องปากว่าต่างกว่าปันจอมสวดตาเป็นปีกุงผาล่าเป็นน้องเนี่ยปันจอมว่ามาพาแก่นจับจอมแตงไข่กุงผาล่าเป็นน้องสวดตาเป็นปีนางเลี้ยมแจมเขาเป็นน้องตามกลางมามานก็ยากาเป็น
เป็นเกิดวันตั้งลูกปีนางหลวงก็ซ้ำเป็นลูกเมียน้อยในซ้ำงานได้เป็นลูกเมียหลวงเกิดว่าก็ซ้ำเป็นลูกเมียหลวงหนังเก่าเจ้าหน้าอะไรตานเพอก็สูงขึ้นลอยลอยสากามาเน่เพอก็อยู่ด้วยนี่เลยสักเล็กว่าจับปีเข้ามาทองว่านางนี่แจมเลี้ยมมีลูกตานางนี่แอมแจมก็ปีแถมละตู้กูมาจอมย่อยาสีก็ดีมาตอนแย่เสียงเอ็มมีมองกีฬาคล้องอย่ามากันอีกเฮือนห้องยาวก็ยังมานานอาณาเป็นลางอิงลังใจก็ลูกขมายสามหนอสวดตาปูผาลาอย่าด้วยสักเคสีพาปานปุดเสือปลอชุงขึ้นลอยลอยซากสวดตาเจ็ดดีปีใบผ้าสักปูผาลาหกอันนี้เปียแก่นตั้มทองยาวไปกาสากนั่งเลี้ยมเสียมในหกฝ่ายเจ็ดจำถึงเนี่ยปัญจามาจาจานหอมจานหอป้องแกงไข่ก้อยกะขี้หลวงสักเทสติก้าเมืองไก่หนังเก่าย่อก็ไปลูกใจมันก็ปีสุวัตตาอาสาเจ็ดขวบก็น้องในหกปีอาจจะนั่งเลี้ยงแจมในเลยหกไปอีกเจ็ดไปเลยเก่าเท่ไหนก็ไหนเป็นครึ่งกลางขี้สัตว์เทในเตียกาก้าวก็ไหนขี้สัตว์เทในเตียกาก้าวเพราะเตียกาก้าเนี่ยก็ไหนอะไรไม่หลงก็สำนาวมีหลวงนั่นหนาวก็ไหนเพราะมีหลวงนั่นหนาวไหนมีน้อยก็สำให้กินหนาวของเขามีน้อยให้กินหนาวของเขาก็ไหนมันก็เดียวกันเมื่อถามไม่มีหลวงว่ะชูไปยังไงสมลูกมันได้ชูไปยังเขาหนาวชูใครก็ชูหนาวฮะหนาวเขาหนาวอันนี้ก็อ่างกาก้าวได้สูงเล่นหนาวล่ะตัวเหมือนในนั่งแจมแย้มก็ลูกได้เบี่ยงหูเมื่อตัวเองก็ชัวชัวไปชัวยังสูงลูกมันได้สุพรรณดูก่ะเขาหนาวชัวใครก็เป็นเหรอก็ทำไมหกใครต้องเชียร์กัดอีกไปอุ่นไปโอนหลานเนื้อสุดเดือดไว้ทำบ่เดือดก็ล่ะเอาเนื้ออุ่นไว้ละฮะกัดเนื้อไม่นอกย่อชัวไม่นอกกัดเนื้อย่อต้องหกไข่หกก็ไข่เจ้านี่เนาะเขาพวกเฮียนอนในต่างวูในห้องกะก้านะจูหนกลุงนองตะปิ้นในวันนี้ก็บ่ไรมั่วเราในห้องกะก้านะเอาชูว่าเขาตึงหนาวได้ชูกะไรก็กะกะไรเอาชูว่าตั้งนั้นเตี้ยเขาตึงหนาวไว้แน่ปีนางหลวงเขารู้กะแล้วอะไรแน่หนาวกว่าวันนั้นก็หนาวปีนึงขนาดนั้นโอ้ปีสองอยู่ไหนเมื่อติกับปานามีอยู่เนื้อพามหนาวเนี่ยดูจาปีหังวัดจังเขาก็กะแลมที่ลุงด่าก็ย่อเนาะเจ้าไรอันสุดที่ทำอะไรน้ำเมียบัดจีหนาวอย่างก้องหนาวก็จังยากันแนวหนาวเหมือนกันว่ะแค่นั้นเขาลูกเขาอย่างชุดที่เขาหนาวลูกบ่ละหกใครองค์ทั้งมหาทั้งตั้งเปลี่ยนมีก็เลยหายเสียหายชวาเทองค์ทั้งมหาทองกว้างคุณนางเป็นวัดก็หายเสียหายชวาเทองค์แทงมหาแทงเหินจิ้วเห็นจิ้วแห้งกำเหลียวอองสวาหุมเทศแค่นี้ก็ได้กระถามุนหกใครเอาได้กระถามุนเป็นวัดเอาได้หนาววัดเอาได้ชักสามไม่ละโชคใครก็นี่ตันกัดว่ะใจอุมากะละเนี่ยอุมากะละว่ากะมีตีลูกในเรือนโยกะวักมาโลแม่กะวักมาโลว่ากะมีตีลูกในเรือนมุ่นกะวักมาเนี่ยลูกใจเดียนกันฮะกะตีเมียว่ะก็มัน
นี่สูได้หุกใครวะน่ะหลวงพ่อแค้นมาเหรอแค้นมากกะแลกะที่นั่งปีนั่งลงก็กะเลยชัวกะแลอ๋อมีก็ไม่ใจนำที่ไหนห้อยที่อ่ะสุดที่กะก้าแม่สุดที่หางกะใครอ่ะชัวเอาโว้เอาเงินเอาข้ามกะใครกะก้ากะใครเพราะที่งอมขายไปกินที่จังเชียงเขาที่กะก้ามึงกะดิ้งกะดิ้งพูดน่ะเป็นเหือเมื่อพุ่งมือหื้อเนี่ยมาแค่น่ะเขาในเขาเป็ดหนาจะเวลาชูว่าหางหนาจะเวลาชูใครโหเขาแน่ใครกินในชูใครโหใครกินข้าวออกกินผักใช่เหรอมันใครกินข้าวกินผักเนาะข้าวผักก็เขาย่ำใครกินในชูใครโหใครกินข้าวกินผักก็กินน้ำใช่เหรอช่วงมากำตัวเขาล่ะช่วงหุ้นเดินหุ้นร้องหมดตานหือเจ้าก็ขายในกลุ่มกำด้วยลูกด้วยเมียวนี่มันถ่ายหยาบทุกแต่มีนวายมันจะกดมากการถือแก้วเนาะทุกแต่มีหลวงเฮวเดก้าขายมันใครกำอ่ะนะกลุ่มมากำด้วยเนื้อไม่ยิ่งนี่มันก็กล้าขายในถ่ายหยาบนะบ่ตันรอได้เดี่ยมใครกำปล่อยเรือเขาจมแล้วมาจมเนี่ยก็เย็นจ้าหายาฝันเขาเองหนึ่งเลยมันถูกกำตัวเองใครกล้าล่าอ๋อcá măng nắng được tàn cái nư đấy nắng cái đoạn được đấy nư này nhá ủn cả nắng cái đoạn được là này nắng bên cái nư đi làm sao cam nắng này nắng khen cả xìa ban khen qua anh cả đi à năng chém đem còn nào à số heo này năng chém đem nó tổng số cả tuổi rồi này tuổi ở hầm dịp ngăn đấy áo tuyển dịp àเป็นขยี้ไปกำที่กะก้ากะขายเนี่ยเขากำสูงไว้ได้ด้วยนะผมเขาก็เป๊กใครด่าชูว่าตั้งใครนอนในใครลูกเขาต่างกันเนาะพวกใครนอนด้วยก้อยกว่าป้อมใครลูกก็มันจำนักเนาะใครนอนในใครลูกเขาเหมือนกันเนาะใจหัวใครนอนมันขนาดนี้เด็กกะก้านะใจอันหนาวเตี้ยวหนาวสองว่าเขาแค่ดีเตี้ยมกะก้าก่อนว่าในอยู่ล่ะชูว่าวันดีอยู่ดูวันดีอยู่อ่ะพวกมันดีเนี่ยมันใจก็กะกัดด้วยนั่งเสียมแย้มก่อนนั่งปีเนี่ยมันหนาตอนชูในหยางเตี้ยมพอปีหังก็กำมือผูกได้ใครกะมันก็มือได้2 วันได้ดีหนังกันได้เอ้เนี่ยชูอ่ะไม่ชูอะไรอย่างหลักเลยหลักอะไรอย่างกับหัวว่าทางหลักอะไรหาหลักที่ย่อหน้าเหตุการณ์นี้อย่างมั่วก่อหลักอะไรอย่างเชื่อตีใจทำดีบนไหนวะอ๋อจำดีเมาอย่างล่ะกะลายลายอย่างล่ะใจทำดีที่ได้จำดีที่ใจความดีนั่นเองจำดีจะหือดัดในเขาลูกเขาหลักในสูบว่ามันอยู่สูบปองใจสวยอันนั้นเขาใจมันดีแน่ปองใจละด่ะว่าสูกากล้าเองหือว่าสูกาแต่เขาหือว่าสูกากล้ากาขายเหรอพวกไหนโคเงินโคคำเส้นในก่อต่อได้ทางห้าง1ทางห้างไว้หือนางยังเกิดดีผูกไว้หือล่ะเพราะสูบมีเงินมีเยี่ยปีนางหลวงเขาเอาเชียงปีเชียงเขาตีอยู่เท่าตีกินก็เปลือกว่นยังไงจะเขาไม่ดีชูใครรู้จะเพียงไอ้ไหนเขาเงินเขาข้ามเขาปั่นชูชิวๆไงกาชูใครเปลือกกาชูใครปูล่ะชูกูได้ปั่นชูมือเปลือกได้ปั่นชูชิวๆหลวงมองเบี้ยฉันเขากำตัวเนื้อตัวเดือดมันแต่นางหลวงไงแต่ปีนางสูน้ำเนี่ยมาตีเนี่ยแต่ตีขำถึงก็หมอกเช้าวันกว่าที่ขามือหมกเช้าวันข้าวมือหนาหมกเดินไว้เพราะมันกินยาที่จะตายเนี่ยโยกะมันมาลึกกับลงมันในดุจุมันในจับมันในใช้บนหน่วยมันเป็นร่มไม้คันมาร่มไม้ขมือขมุกแก่นเจี๊ยบนะอันเขาหนาวในเลยหนาวย้อนนางหลานในว่ายังคำหลานใน
ตั้งหักคำไว้หนังไหนในใจเขาหูรู้เนื้อสุ่มเลยที่เอ็นสุ่มมีลมหนาวที่เขาก็หูด้วยชุดที่พัดเท่าไหร่เฮ้ยว่านั้นเมื่อในเตี้ยมไปกว่าน้ำมันพบกันปะอันนั่งลงเตี้ยมเพราะว่าอย่าป้อมยาในตายนั่นเตี้ยไม่แต่มีปลายพูดบูดก่อนมือคำเสือไม่ใจช่างแช่ช่วมาช่วงหนักเพราะว่านั้นเตี้ยก็เขาก็ช่วงมาโชว์ใครเขาเจิมดีว่าเขาขี่เจ้าเพราะว่าโชว์กายดื้อเงินยิงก่อเงินเขาควายข้ามยิงก่อข้ามเขาหนึ่งโคอีกหนึ่งโคเขากลุ่มวันในห้างกันหนึ่งตี้เขาเป็นอยู่เป็นเช้าปลายมือเขาอย่าออกเป็นเห็นมั้ยชูเชิงอะไรชูเชิงน่ะว่าชิลงชกงนวลเช้าก็ใจมีเราห่างอ่อนคุณรอกาสังขารามันก็เป็นที่ในมือถิ่มก่อนเปลี่ยนมาเอาเมียหลวงเจ้ไข่นาวก้อมต้นเอายาจ้อยไข่ควายก็มันควายเหลือหลอนหือตอนเช่หลายหัวหน้าใจเจอกวยชอกร้อนเจอขุยเจอฉุยควักร้อนเจอวันนางยิ่งอ่อนตามไปแดงสูนเอานอสูนเอานอก็ยาวกำมือผูกมาเหรอแขนโคยัดเดียวเนี่ยเขากำมือในหน้าสูนากาละก็สูอาปันหัวมุนเราก็เบี้ยวอย่าไม่เจอละเอ้ยเลยเข้ากว่าน่ะเขาก่อนแล้วเนี่ยจังสุดเด็ดนั่นมากค่ะพวกโคขาดเชื่อก็มากอ่ะตั้งเปลี่ยนเขาได้แจ่มก้อนน้ำโยปีน้ำเปลี่ยนก้อนเดียวก้อยหนังมันน้ำมีเผาเปลี่ยนเทียงที่ไหนไหนตั้งเปลี่ยนน้ำมีเผาเปลี่ยนเทียงมีชูก้อยเอาอันเปลี่ยนน้ำมีก้อนเดียวก้อยเขาอักแค่หน่อยแค่กะมึงตีแค่หนูชื่อใหญ่ไม่เจอน่ะกว่ายากายากำได้ชิงเอาหอเราโว้ยต่างไหลลงกว่าชีวิตกะก้ามึงกลุ่มกิเลสวุ่นเว้ยแต่เพียงหาชิบวัวหาปากกายออกกันไหมย่อนางสัตเทได้หนาวติ๊กเยอะหนาวติ๊กชบผมกริกไม่ลองใต้สังยาพอกำมาในไว้วันหนึ่งหนาวเท่นะว่าอ่านเพียงสางต่อคือตอนยังชันชาเจ้อ่ำใครรูปใครงอกตัวเองหยอกของผู้ยินนักหนาหางานเขาเนื้อตาเพียนันตันใจเมืองกวนลูขาวนวลช่องขุนมังซาในปีวันกาปากกามจามเมเจ้าลูกเจ้ากวยลูกว่ามาได้คำเมียเรียนกันกำบอกมีเลี้ยงสูมีน้อยสูกหาสามายาเขาเลยอันเก่าเมียในก็เตรียมรอดเลยตั้งตายหัวป้อมยาลูกลูกไว้อุชูกาในอะไรอยู่ชีวันป่ายชาวันมาในอะไรก็แค่อ้วนหน่อยเยอะเมียว่ากูวันเดียวมีร่างใครลูกใครงอกกูปอกได้ยังใครกินเขาอีกำในเมียเนี่ยเจอเนี่ยดีเราเจอเนี่ยลูกลูกกะบอกมีเรื่องชูกะปังสลามาปานินร่วมแม่มีเรื่องเหรอมีเรื่องอีหามีเรื่องกะปังสลามายาปันแมวเอ็นข้าว่าไปแค่นดีอยู่เดียวกันก็ป้อมเขาลูกกันก็หูตีเฮมีเรื่องเกี่ยวกับปังมากกันไหมอย่าไม่ใจช้ำปะเราเมื่อหาเสียของวันจานเมื่อหาเอาของเป็นสลาลูกเนาะเอาปีหนาวหลวงเขาได้หนาวเลยเอาเขาจิ้งจ้าได้ดันเขาเลยเขาเอาลันกันได้ปลุกคุณโคคำเปื่อนได้ปลุกปีเจี๊ยเปื่อนเอามือยาปั่นเธอมันเจียวแค้นกว่ามีเนื้อมือเอาเธอมันหนาวเจียวหายกว่ามีเนื้อมือเอาเขาหนาวมันตีตายกว่ามีเนื้อมือเอาเขานั่นจะมีกี่เอาจิ้งจ้าละเพราะมันตายมาจนเงินคำกองที่เขาเอาลันชิงๆวันนั้นที่เอาจิ้งจ้าละมันเป็นหือไว้นั่นน่ะลุงหนามันเป็นหือนั่นว่านั่นเมาว่าจานได้ว่าใครหักว่าคนเมาในกินขี้บางใต้คนตาไล่กินขี้หมาเนี่ยนะมันก็อยากก็ได้มาก็ที่มืออยากได้เอามือแจกเอาเนี่ยเอามือขี้บางใต้เหรอเอามือขี้หมาเหรอ
ถึงแล้วเป็นหือฮะเป็นหือเป็นหือเป็นหือตามใครโลกใครงอกค่ะตาในใครล่าอยู่ติ๊กเจ้าฮะป้ามึงตาด้วยข้าในตาในหลายใจเราเชื่อเขจวมโยเอาตัวเองกว่าก็หมอกข้ามจวมได้พอจวมตั้งองค์ห่อป่องตั้งหลังพอจวมตั้งหลังห่อป่องตั้งองค์ป้อมกินยาคาแน่เด้ป้องจวมตั้งหลังมาป่องตั้งองค์วงในวงนาแน่เด้อยากให้ไล่พังให้ป้องจวมตั้งออกป่องตั้งหลังพังก็สมุดวัดนี่ค่ะลิ้วก็อย่างเนี้ยยาในหวานหักขันนี่ค่ะนั่นหวานก็กะเลยกินขยาจะฉลาปวดฉลาเขาป้อมกินเนี่ยมาแค่นเขาลูกป้อมใครมึนตาเนี่ยกินยาเจ๊ขี้หมาฮะเนี่ยป้อมมึนตาเลยตาไล่กินยาเจ๊ขี้ปังตายค่ะเนี่ยตัดเธอไหนกัดใครอะเยอะในเจ๊ขี้ปังตายอายาชาปีนึงคือดัดเป็นเขาเลยกินด้วยหรอchẳng chết nàng viện gia mặt ngó cái hô con ai viện gia mặt ngó cái ngăn cho khẩu này yo ya kia khi mà này ya muốn ta khẩu này đấy ya pi hạc có hạc sạc xin hạc bom hạc xin hạc kia cuối bẩn chỉ đấy bạn hạc khai khai so bạn nó cho anh nữa có mang chỉ đấy hạc gì đấy khom não luôn mày cũng mì đâu nè tiếc khom thì dạ là ya pi nào này dạ đấy cái áo tiếc khom thế này mẹ hiện hạt có mưa cho mặn tan ngoan nọ mẹ cáo hạt có mưa cho mặn tan ngoan nè có tan mượn của nó nằm á xoan lùng lòi mẹ cáo hạt mẹ hạt khi lẽ mẹ chạm cho là hò xiềng hàng của mòอย่างmẹ khẩm khóลูกiya mena lu iya mena aduh ni caro kanata cùng pha cùng đó alo usu cầm ma trái usu cầm ma trái trái aduh mai miêu ma này mai vô chăm lu mai vô chăm mẹ khăn cho nã mẹ khănเจออาจารย์ขานเจอเมียอู้ชูกับมา กาว่าอะไรใครเป็นเดือนไปโอ้ก็มีคนติดตายเป็นคือพี่น้องเนี่ยไว้กับว่าก็ตายเป็นคือพวกไหนไว้เรียกนะลูกใจนะไว้เรียกนะเงินก่อเงินเฮาเมียคำก่อคำเฮาเมียเป็นก่อเงินเฮาเมียกายก่อกายเฮาวัวก่อวัวเฮามาก่อมาเฮาสวนก่อสวนเฮาลูกใจก็เอาดีๆนะเอาดีๆแล้วลูกลูกของมีลื้นฉุนเนี่ยมีอย่างไรเมียวเลยมาโคจับตัวไว้มาอูฉุนในเฮ็ดผูเนี่ยเลยเอามาโคยกเปียดโอ้ยฮัลโหลเปลี่ยนขั้วเชียงนอนเมียนนอวัวก็วัวโคก็โคเงินก็เงินเอาคำเอาก็คำเอาเสียงก็เสียงเอาสวนก็สวนเอานอนเมียนนอมีลิ้นเดี่ยมไรอย่างมาลงเมียนนอไรอย่างมาไรอย่างมาคือพี่น้องสองก็ต้องดีเลยเมียลูกใจมันจังเนี่ยต้องดีเลยใจคือก็ตัดได้อยู่เมืองกุ้นเลยคือไม่รู้เอาเลยคือพี่น้องนั่นมีเอาใจวันก็วันก็ตายแต่เสือกินยาก็เจ้าก็ขยันอยู่ใจเมียอูชูกับไม้มาพอขับพี่น้องขายเดินตารางกันนะขับพี่น้องทำพิษกันตั้งน้ำเลี้ยงจับมันมีนื่นเขาสับไก่แหมขับพี่น้องก้อยน้ำเลี้ยงจับเมียเขาสับแหมเอาขึ้นเงินมาเห็นก็เฮ็ดขับพี่น้องให้ขึ้นเงินมาเมียอย่างใจ
เขาพี่น้องพี่กันดังนางเลี้ยงแจมนางเลี้ยงแจมมีลิ้นแหมหลวงมาแหมหาพี่น้องห้อยมือสัมปอห้อยผ่ามือแกมาสัมปอปกเชียงเมียอย่าไปเอ็กก็กันในลูกใจอย่าเอ็กก็กันในใจอะโลขี้ก่อนเราลูกพวกวันไหนเที่ยงมา3 วันสายตามันนายในทานปลายแหล่อามอ่องเยาวก็มาในเมฆเขานั้นได้สิ่งกูกวางจุงจัดปานกวนใจเราก็ไม่หูตัวเป็นกำหูตัวเป็นกำอย่างหนักกำไหนวันตายถึงยังใจม้าจำเมียอะไรเมียม้าจำลูกมาลูกยิบตัวเมียมาเมียยิบตัวลูกใจก็มาจำเมียอะไรใจข้าพี่น้องก็มาปั่นเมียเขายี่มือเมียเขาพวกกันยังไงเนาะลูกเมียจึงมือเมียกันยังไงเนี่ยล่ะแม่ฮะพี่น้องแต่ถึงเมียเมียจะถึงก่อนใจใจใจที่ก็เมียป้วนวันได้ใจใจเมียอยากตัวเมืองปลายอยากตัวลูกใจก่อชมป้อหมังกำสมียมหันใดตัวเมืองในเมาเมืองขอนหันปันเขาเมืองขอนหันไหวเข้าเมืองฉันหันไหวเข้าแต่เมียเป็นคนขอนนั่นเนอเจิมจู้เก็บตุ่มเหมือนเป็นยืดไผ่กำนั่นเลยจูบแก้มนมไข่คำลูกใจต่างช่องเมียเมียที่ความลูกจำเลยจูบแก้มลูกใจเก่าใจใจไข่ตัวลูกใจมาหน่อยกำเลยนะรอมาด้วยมองคำบ่หมอตองยองใจ2 คำเพียงกำในคิดเพียงเหลือเปิงเมืองเหลืองเป็นกำจื้มยำช่องตาปุกตาจื้มยำช่องตาเนี่ยสามผาร้องใจก็นอขอปานายช่องนอใจเมียกามาในเมียผ้ากุ่งกายน้ำตาหล่อไหลย้อยจอมแก้มช่องตาอ่านใจเราหนอกคำมืออ่านใจเราหนอกคำลูกใจคำมืออ่านใจเราหนอกเสียงอ่อนหนอกคำอ่อนเสียงลูกใจมือเจ้ากามาในหิวก็วันในอนิจจามรณกรรมเชียงเลียวพอสมก็ตายานเมื่อนามาเจมันเอว่าการกูลูกใจเมตโตผ่านไปยาวก็เมียเจตายเอาใจคำเตียงตัวเมืองเรียกหนีกำแกงชุดควายตัวฉันไว้มีเรียกหนีเข็มกะลาโอ้เจอใจป่ามังชาลูกใจเมียยินผ่านยังเคยลูกใจงานคำหนุ่มนอนไปหู้สั่งละอาสา6 ปีเตียน6 ปี7 ปีเตียนมาวัน9ลูกใจเมียต่างช่องเมียยินมองเจอในจำชวนใจเมียจะตายเจ็ดเถื่อใจใจอยากตัวเมืองคำหญิงก็ย้ายเก่าไว้เมียใจหนาวช้ำไปอะไรกินขี้หมานนอกว่าลูกลูกสลายยังเปี้ยยอกสมุทีฟังไตว่าเมียเมียกินตายเอาใจตายเอาใจที่ความสุขที่ความเป็นกวนเลยเอาใจเมียเหลือแห้งลูกเมียเหลือแห้งเจ้าลูกใจทำใครก็ไม่หนวดเมียเปลี่ยนนันคานกะชุดตอนหน้าช่องวันไกวยินเปลี่ยนยินผ่านในปานวันแดงมีลองตั้งมีก็จีได้มากมาเตียงช่องนอมีก็แล้วว่ามาได้กินข้าวมีเจ้าอะไรว่ามาได้คำเมียว่าเมียตายกะเย้าหนาว่าเฮ้ยพอหาพี่น้องช่องนอแค่ตุกขี่ตุกขอบ่เหลือตอนยังเมามีก็ที่ห้องหาพี่เดน้องอิงนวลอย่าตายนะเมียนาอย่าตายนะเมียนามีก็อะไรเชื่อพาปนุกชาตอกทำลูกต่างช่องมีก็อะไรเชื่อพักวันเจฮอนพี่น้องหลองกำได้ไม่อยากคอยห้าพี่น้องก็เลยตัวมองเมียเมียอย่าคอยเมียอย่าตายเมียพอเมียตายมีผู้ใดย้ายปันโคมหาพี่น้องมีแล้วก็ห้องเก่ามีแล้วก็ห้องหามา
มากินข้าวเรียมนี้ก็เลยว่าอย่าตายเมียอย่าตายเมียใจเหรออ๋อเจ้าเมียเลือนสู่กะห้องผูกเกี่ยเขามารู้ลุงสมาธิเขามารู้เมียเตี้ยมป้นเหมือนอะไรอะลูกลูกกะเมื่อห้องลุงจีเลยลุงสมาธิเขามาละลูกสายหรือเมียเจ้าเมียเอาเดียตายเอาเตี้ยเมียตายกะเมื่อวักลุงสมาธิเขาเลยลุงจีมาละจังเก่าเจ้าเมียเลือนสู่เมื่อวักมาเลยกำเนี่ยเมียเลือนน่ะเมียเลือนยังกะเมื่อวักลุงสมาธิได้ลุงจีมาค่ะว่าวักไม่ฮะเมียเอาเดียตายค่ะอ๋อเดียตายที่ห้าความกะวักมาแน่เจ้าเจ้เรียนเอาขวาคำเนี่ยกะวักชิ้นจีไหมอ๋อปอลุงเจฮะอีหยังอ่ะที่หลวงอีหยังอ่ะพี่น้องหลวงเขาเดียตายค่ะว่าเจ๊แจ้งมาวักมือกันเฮือนค่ะว่าที่อื่นพูดลุงเลยสมาธิมือวักยังฮะไปมือวักค่ะมือวักต้องลุงเลยสมาธิชาวฟังอันเก่าก้อยก่อมเตี้ยจูดีก็ลงเงาวันเงาหน้าปุระสมาธิยังมีหลวงบอกเขาข้าว่าดำบุกเจก็กว่ากันไหมว่าดำมันอายอีกก็หวังคืนในที่สองที่มือหรอปอร้อยมือเนาเขาว่ามืออย่างอ่ะพี่น้าหลวงเขาได้จำใจหนาวใครเอาเดียวเจอใครเอามันเปลี่ยนมาหึงยังฮะเปลี่ยนมาหึงเอาใครเอาไอ้รวยเก๋มือเอาฮะนายตึกมือนั่นใครนี่มือเพราะนั้นการอาเยี่ยวลงนายว่ามือจักขึ้นมือหรอที่เจ๋ก็ขึ้นมือที่สมาธิก็ขึ้นมือไหมเปลี่ยนมาหึงเอาคาพี่นางเปลี่ยนมาหึงเอาคานายเปลี่ยนหึงเอาคาเนี่ยเปลี่ยนหึงเอาคาเอาที่ก็เขาในเหลือแย้งเอาขามรอดวันในเลยใครเอาโดยปันลูกใจขายอีกหนึ่งโดยปันปีเจี๊ยขายอีกหนึ่งค่ะกันถ้ามองจอกกาก้าก็ไปมาโน่นในนอกกว่าถึงว่าได้เดินไปเอาเลยนอมาค่ะเมื่อมันกว่าในหลานน้ำหนาวห้าในตื้นเปลี่ยนห่างห้าเมื่อไอหลานกว่าในเปลี่ยนอีเดียมป้อหนาค่ะเฮียงล่ะก้อนหนึ่งเปลี่ยนก้อนหนึ่งซ้ำกว่าในมันนิ่มสะในเนียวในมากกว่าท่วงโค่นนางกำเลยรู้ดอยเกะเลือดร่วมเบียดหือฉลาดเนี่ยหามาฮะน้องกะหามาค่ะกะหามาก็สัญญาฉากที่หมาค่ะญาชายญาขี้ปางใต้ค่ะมันไม่สอนเลยฉากขี้หมาเนี่ยไม่สอนเลยนั่นเนี่ยคนยอกเราไม่ได้ฉากขี้ยังฉากขี้หมากะห้องมันมาดูนี่น้อยอยู่ไหนไอ้มีเรื่องเหรอยังกะที่โปเกียวว่ากะที่ลงธรรมที่เขาว่าเฮ้ยยากันหน้าไหนนางไหนยาเตี้ยยาวค่ะก็การมันจะมีแค่นค่ะลูกนัวจึงว่าเป็นยาชาขี้หมามันไอ้เฮ้ยไม่ยากันไหนชาขี้มาก็เป็นหมาไม่ค่ะลุงมันจะมาวันค่ะจึงว่าเป็นเสียขี้ปังใต้ก็ว่าล่ะมันจะค่ะมันเป็นปังใต้ที่ยิบยับกับขี้หมอไว้ค่ะลุงมันจะปังใต้ถึงค่ะเสียในปังมาหลายก็ล่ะนายปังมาสาวันจันทร์ก็ค่ะสาวันจันทร์ในกับยินมันออกสาวันหองในปังมาฮะสาวันหองในเขาก็ยินได้ว่าอะไรกับห้องสาวันหองมาเนี่ยนะเล่นอะไรให้ฮู้ว่าลูกก็ปูหูว่ามันจะ500เก๋ว่าจะก็เมื่อไหร่มันเจ้าค่ะลูกน้าขาดแต่มันหูขาขมกกมาเลยรวมในบ่ตัวเดียทางขนาดจะไว้เขาในลุงเลยพี่ลอยสมาธิหูขยโยร้องเจ้เขาแค่นหูอีเลยตัวเขาตั้งจิตตายมาแล้วหูอย่างเขาใน
เฮ้ยปราชาบ้านห้องขึ้นห้องโอ้ยฮะเมื่อไก่ขึ้นเฮาเขาอ่ะป้าปลูกใหญ่ค่ะได้เมื่อไปอีกค่ะอ๋อ上次话本田有呀这养仔要看把牙膏过来要看呢ลูกมือตัวก้อยขายอยู่อ๋อมูใครอ่ะแค่รอค่ะยามเจอเชียงเอาขยิงกลางวันเตียงได้มือตัวเขาก็ลืมเจอเขาอ่ะปัดออกมาไหมฮิวฮะนายใจอากูเสียกำตัวเองค่ะลูกนายสัตย์ทีในทางหนาเจ้าไปหวังกำกุหลาบกำอะไรหวังกำของรัดกำอะไรในเขาถูกเกียรติเป็นนันเรียกเจอโอ้ยยังหนังข้ามผู้สั่งกำขยูมันเป็นทางไว้หลานนี่ก็นึกว่าเด็กตายเขาแล้วว่าเป็นดันเป็นนายอยู่เสียไล่สั่งให้เขาเดียวตาวันมันว่าลุงเลยสมาธิเจอกำมือนี้ยาวกว่ามันก็จังกำนู้มันกับเจอกำในมือมันก็ยังไงมันเป็นทางไว้กำเลยลูกโอ้ก็เลยข้าวที่หนึ่งข้าวเราที่กำเลยกำเลยเลือดกายพี่อยู่ฮะลูกพวกที่สองสู้ให้เขาหมานไงเนี่ยมันเปลี่ยนก้นเอาใครอ่ะข้าวเขามือหันเนาะมันเปลี่ยนก้นเอาค่ะเจ๊ได้มันฮะได้เขาไอ้หลุดจากก้นเนี่ยไอ้หลุดจากเจ๊เนี่ยในผงก็มีกันเนี่ยหลวนก็ตั้งตึ้งเนี่ยอาจจะหายสาวเจ็ดขวบไว้เนี่ยไอ้หลุดแก่ขาดเนี่ยพอขมจะหลงในเขาก็ขมสั่งให้หรือละอย่าอะไรได้สละลงมันได้ฮะขัดให้ได้เจียเขาค่ะลูกเจียถึงยังฮะเจียไปก็เขาก็มาเนี่ยยิ้มมาตบๆเจียๆมาเกลียดไรอย่างนั้นพอถัดให้มันแจกในก้นเนี่ยมันอะไรวะมันอะไรฮะหลวงมันจังยาวฮะเอาดินคุบเอากลมเลยฮะมันจังคุบฮะมันแจกเอาฮะลูกมันฝนหลังฮะเมียวไหนถัดให้ในแจกไหนมันหลังฮะมันที่ไหนแจกไว้เหี้ยฮะป้อมเตสลาดแดงหู้เนาะหู้ฮะเลือดมันก็ชุดมือเราหันน่ะตั้งเลือดเลยตั้งอย่างหลานตุ้มเตื้อกันเนี่ยชุดเลือดมันเปี้ยอย่างหลานนั่นมันปีโยกะโยกะในห้ามแก้ไม่เลือดได้ชุดเขาโยกะในเป็นนิ้วอย่างก้อยๆอะไรให้เกาชีไปโยกเขาน้ำหนาลูเนาะน้ำหนาลูถ้าเปลืองที่ๆก็ขามือหาเนาะมือกว่ามือละหลานเนี่ยสายเหือปวดหลวงเหรอปวดหลวงเหรอหาพี่น้องเจ็บมีเมียโยปวดหลวงเหรอปวดหลวงเหรอหาพี่น้องเจ็บมีเมียโยปวดหลวงเหรอปวดหลวงเหรอปวดหลวงเหรอจึงว่าเมียเตียตายเตียท้าละปวดหลวงเหรอห้ามมีเมียเยอะหน่อยเยอะหน่อยลุงว่าเยอะหน่อยก็ข้อผมยังเกิดเป็นน้องแต่เนี่ยหน่อยนะใจเหรอเนี่ยหน่อยใจอุ้ยก็มารู้บ่วะพ่อหมาถามดูหลานใดเจ๊พ่อหมาถามดูพี่จริงเงินคำเจ๊ไหนให้เจ๊เหรอเจ๊หาก้อยมีดีเผยก้อยเจ๊หรือมันหูตัวเอ็ดขายมันหูตัวเอ็ดขายถามได้มันขาโลถามได้มันขาโลหลานยิงหลานยิงผู้ตัวอยู่ห้าโอ้เอ็ดค่ะมังกำก็มังกำกว่ามูค่ะเงินคำเจ้าไหนมีหลายก้อยล่ะในตึกในถุงเจ้านั้นเงินคำว่าก้อยเขาดีอ่ะเห็นปุนชูมีลูกก้อยๆมันเจอห้าจะเดี๋ยวตายจะรู้ไหนพ่อพ่อหลวงเหรอ
เมียวตัวใส่ขึ้นได้ไรเนาะปอลงเนาะจ่ายไอ้จ่ายเมื่อว่าคือพี่น้องสองก็อ่อนกันอยู่อันเช้าเขาบอกไม่เลื่อนสูมาลูบอกไม่เลื่อนสูมาลูตีว่าถือเดี๋ยวนะเมียเดือนเหรออย่างหัวกำห้องเขาชื่อเขาก็ห่างดีเนี่ยกะที่ลุงเกียรติเขาว่ากะที่โบราณสมัยที่เขาว่าไม่หรอกำเองก็ตื้อเอาใจชิงกำแต่เต้กำเนี่ยเขาตัวเสียงเอาเลยเสียงเอาขนาดนั้นเสียงเอาขนาดโบราณสมัยที่เสียงเอาจำให้เวลาไว้นั่นกำรู้ก่อนเลยเขาถามด้วยปีจีกันไหนรู้ก่อนถามด้วยลูกต้องเก๋ก้อยว่าปีจีอันมีไว้เช่นไหนเจ้าหนังไอ้นั่นกว่าเห็นในมันอาจจะคือก้อยๆเนี่ยเขาพาใครถามด้วยไอ้นางเห็นขาจ่ายขาเขาขาในก้นเก๋เป็นก้นเท่าก้นเก๋เป็นผู้เกวานขาลูกขาในเขาขาในมีเต่าหวนน้ำมุจิน้ำมือขาออกก็เพื่อว่ามันหนาวเนี่ยมันหนาวมากถึงเราเนี่ยก็เพื่อความในผู้เหคือเจ้าอยากกันก้อยก็สั่งแค่นี้เอาไหนมันตายกาแล้วเนี่ยการจ้ามองเกี่ยวกับก้าก็สั่งไปมาไหนเงินเนี่ยมันว่าหือไว้คำมันว่าหือไว้ในขาออกอันไม่แจ้มันวางขาได้ขาหน้าหนอมันว่าเนี่ยว่าเงินคันเนี่ยเขาปันชูเสียงยาวตั้งหมดจ้าเสียงยาวหรือเฮ็ดอีกตารางในเจ้เฮ็ดขันลองเฮ็ดลองสร้างก็ปันชูยาวอันพี่น้องลงชูในเจ้ก็อาศักมันเจ้ฮีก็ชูยาวอันไหนอ่ำชุดเมื่อไหร่ก็ชุดผูกอ่ำชุดปีนี่ก็ชุดปีมาชุดปีมาชุดปีนามันก็วันไหนเนี่ยปีน้ำชุดปีนาเพิ่นมันได้ชุดอยู่วันไหนเนี่ยมันจ่ายมาเมื่อไหร่ก็เป็นชูปูเดียววันไหนบริเวณมันก็ตายออกเป็นปูนขาวเขาเลยปูให้ไหนใกล้ๆขาอ่อปูนมันแจ่มยังเอาคานาผูได้อับปันขามดขาอ่อนั่นเป็นปูนมันมดขาวาพี่เลยลุงราชวัตรที่ผูมันอาปันในสิงเอาขาวานั่นผูอาปันในสิงเอาขาวานั่นผูมดเอาขาวาผูอาปันในเอาขาวาปูนนั่นเนี่ยมีเอาขาวานั่นปูนก้อนตายเนี่ยมีเอาขาวานั่นมาว่าก็มันข้าจังว่าข้าพาที่ปันมาไว้กว่าเมื่อลาเด็กเอาลุงไรสมาธิดูผู้ข้าอาปันคำมดเพราะว่ามันตายหมดแล้วก็อาปันคำมดให้นั่นเพราะท่านนั้นชูป้องปีหยากันมันตายเลยอาปันมันเงินคำนี่ฮะอยู่ไรอันยาในเฮ็ดอันฮะว่างข้าหน้ายามันตื่นแค้นข้าลูกอันแค้นในชูป้องสละหลายก็หลายป้างมาจากก้องเขารีบผู้หมู่ลายตายผู้หมอเดียวจะฮะสูนัยอยู่ด้วยการส่งหักกันมาเจ้าผีเจ้าลงสูนัยเก่าได้เป็นที่สมาธิวันสูมั่มหูฮะเงินคำจะได้เป็นของฝ่ายก่อเมื่อวานไหนมันอาปันเมื่อไหนไอกันด้ามองโจได้คาลาหิยังเมื่อว่าก้นวายชินบนก้อยมือดิสาวันไหนมานั่นเป็นจากที่ชัดเจนนั่นเกณฑ์ปันปันนี่เขาบุญมาเขาหาถึงมาพวกเขาจะละมาเนี่ยเขาอยากอะไรเมื่อไหร่มูเมื่อไหร่เมื่อไหร่สั่งมาเมื่อไหร่ชินกันด้วยเสื้อกับตัวเหรอเมากันด้ามองโจเฮ็ดหัวเมื่อไหร่คาลาหิยังกันด้ามองโจได้เอาเงินกับปันเมื่อเงินหาหกจ่อยถ้าเมื่อเฮ็ดได้น้อยเป็นในเมื่อว่าเมื่อสัมบาเฮ็ดดันเฮ็ดไหนคาลาสั่งมั้ยก็เป็นขี้เจี๋ยวสูนัยก็เป็นขี้ปวดสมาธิสูนัยก็กินเปรี้ยวหน้าผากเมื่อหลุมหลัดความเสียไหนมั้งก็ได้เฮ็ดจนมันกันตะลามันเฮ็ดจนสภาวะตะลามันก็เป็นลุงสมาธิวันได้ว่าหูเมื่อเลยมาเงินหลายเปียเลยมาก็คือข้าหลาสังเกตเมื่อวะกูที่ยังไปยกเชื่อเมื่อไหร่เงินคำนี้ก็คือก็อันเป็นบ้างนานเจ้าข้าเจ้าหู้ขาหลาชุดที่มันว่าเพราะว่าเพราะว่ามันตายกันก็เป็นผู้ชูตายเมื่อแล้วก็เป็นผู้ชูตัวการไม่ลงตายซ้ำไม่น้อยมันว่าในข้าเยอะก็ข้าที่หู้ขาหลาเพราะว่ามันตายในข้าว่าเป็นของข้าจริงข้าก็ว่าแนวข้าหนอชุดที่มันรักในข้าลูกมันมีเขาขำหู้ข้าเยอะไอ้เจ้าลูกกะละมาเอานั่งในก็เขาขำหู้ข้าเยอะไอ้เจ้าว่าลูกกะละมาเป็นผู้เป็นน้ำเนี่ยปฏิขำหู้ข้าเยอะไอ้เจ้าว่าเขาเป็นผู้เป็นเมฆกันขำหู้ข้าเยอะอยู่ว่าเป็นปีจี้มันก้อยๆข้าข้าที่หู้ขามั่มหูมั่มขาเมื่อไหร่หูไหนดีถามวันนั้นว่านั่งๆน่ะจ่อมีชูก้อยห้านำลักเมื่อว่าเกาใครกินเนี่ยก็ว่ามเจอมั้งแค่นั้นที่ได้เห็นปันมันนำป้าล่าอุกจับพี่เจ้ว่ามีเป็นเฮ็ดไว้ตรงไหนหมากตาคิ้วชัดเทเท่าเฮ็ดไว้ตรงหมากตาหน้าชัดเทเท่าเฮ็ดไว้ตรงไหนน้ำเมียวตีในใกล้ก็หือไหนอาชักก็ยังตึกเรียกตรงไหนตั้งก็อย่างฉันไหนเจนตาดูดูอาชัก17ไหนเอาผู้ได้8ปีไหนมันได้25ก็หือไหนได้25มีลูก7ปีก็ไหนเจนตาดีดูเมีย30ปลายก็หือไหน
มาตายได้ชูได้ป้องปีญากันคือมันตายได้ชูเฮ็ดสุขยาเนี่ยมาชาขี้มาเอามาอย่าได้เมียมันได้ว่าแล้วว่าน้องเจก็อยู่กลางซานห้องพี่ปองน้องบาซานมาละชุดที่มันกายเอาหน้าเจอละนี่ก็ก็เดี๋ยวสองท่านทอมเอ้ยป้องป่าจันวันตัวบ้านออกน้ำยาวัดจีนเนี่ยมียาวเสียงกับชุดหมุนยาวอ่อนกันมากูคุณกูนายกำคารามาจ่อยเวงใจครับหลวงมื่อกูเนี่ยถูกไหมสัตว์หนูไหนอะอัลลอฮ์คำพองเสมอให้วะเฮอัลลอฮ์เป็นดีเสียหลายน้อยเฮอย่างตายยานไว้ตายยานเป็นลูกสองใจก็ตายยานไว้เนาะตายยานเป็นลูกเสียงใจสองนอเนาะตั้งตึกกันหนุ่มแดดตายยานลูกหลาหัวสองเปียงมาละนานิจากอามเปียวตั้งยานเยาอยู่ใต้เมืองกวนแก่นตอกผ่านดอยเปลี่ยนนายเนาะช่องตาเพราะไรเจียมยามีเงินว่าคำมีเงินว่ามีเงินเสียละลายมีคำว่าคำเสียละลายตั้งสายเนี่ยสร้างต้องป่านกุไรข้าซักเผาไอ้เจ้าว่าตั้งสายนายอ่ำไว้ก็ในก็หน้าลูกเพื่อนเรียกอยู่อ่ำเอาตายมาว่าลูกก็เพื่อนไปอย่าไปเอาตายมาว่าไอ้เจ้าว่านี่จ้ามรณะในมาเมื่อไรก็อ่ำด้วยในกลางเพื่อนเสียที่เหลมเก่าห้าเพื่อนห้าเฮาเต้นเอาไหลเขาเสียชื่อก็จังคือลองตายได้จังอย่างด้วยตัวของป่าชิงยิ่งเลยรอใจลูกอ่อนเรียกเห็นเนี่ยจึงมีสู่ซ้ำตายไว้ละใจไอ้ลูกใจเลือกใจหลานใจที่ไหนป่าเขาเห็ดกล่อมคำหนุ่มลิงงามตีเดียวกันโอ้ปล่อยมันคืนมาคืนนะข้ามันเนี่ยจังไว้ที่สมาธิโมลาที่เกี่ยงมันเนี่ยแต่ที่จริงที่สมาธิมันล้วนอ่ะมาชี้หลวงเจ้าหน้าล้วนที่สมาธิเขาจะดีเจวันหน้าล้วนที่สมาธิได้เมื่อโจกจับเห็นโอ้ปล่อยมาสักคืนมาคืนหรือไม่นั่งแจมนั่งแจมแย้มขามีลูกเต้นมุกของนั้นลูกผมออกให้เปาะแค่กินโอกาสกินเนี่ยแค่นอนมานอนในที่ยองขาได้มันตักสินชิ้นเกี่ยวมีอย่างเก่ามีอย่างมาหางเดียนชิ้นเกี่ยวเจ้าหน้าล้วน7 วันเพื่อนเอากล่อมคำลงเงินกว่าวันไหนก็ขับพินน้องกันเด่นกันตารางกันไหนอ่างกาจ้อนปืนที่เพื่อนอ้าวกาจ้อนปืนเจ้าก็มาหวนขาลันพี่ออกมาเตื้อกันไหมนะขายเขาบ้าก้อนเพราะอ่างกว่าได้ไหมที่สมัยที่ก็ม้วนกายากาใจอยากาใจอยากาป้าว่าอยากาปีว่าอยากาน้องว่าเพื่อนมีสุขฟังเตอใจก็อยากาใจก็อยากาลูกก็อยากาบ้ากาป้าปีนางกามเยื่อได้เป็นเมียวลูกที่กาจ้อมเมียวไหนต้องให้โอกาสได้ชี้จังที่เนี่ยนะว่าเฮ้ยหลานเมื่ออยู่ตารางเลยรู้ว่าอย่าเด็กกว่าอย่าเด็กกว่าอย่าเด็กกว่ามันตายอ่ะจะให้รู้ว่าตาเล็ดร้านเขาเมื่ออยู่ตารางเลยพ่อเมื่ออยู่ตารางเลยพ่อรู้ว่ากว่าอย่าไปว่าอยากไอ้เนี่ยก็ขาดพินน้องก็ขึ้นต้นว่าหมูเรามันขาดขึ้นยันเขาเกินมาจีเกินกำไรเขาเกินมาอยู่ตารางไม่หรอเคยเป็นหาโอกาสผ่องสักจ้อมยังมันจิ๋วกับว่าขาดกวาดเฉยให้ทวนนะก็ไม่เจ๊เป็นก็ปล่อยจ้อมขาเองเขาเนี่ยหันมือเอาไปได้ยามาในตอนที่หันมือขึ้นมาเมลาป้าตายกว่าตุกาตาพี่น้องต่างวันเรียนชูชาไปจวมเปื้อนเดียวไม่ออกผ้ากุ้งกะไรถ้าพังเขามกดินเยากามาในปีนันตันเจอเมืองกวนแก่นอินชิงข้าเมียวขานาจะสองเปียงไปยินชินเมาเปียเมียนออยากนาปนเสียที่เมาจอสังใจเมียกาก้อมหันมือเตาขึ้นป่อหันมาเรามาตัวจ้องเมียงจักจ่าเมียเก่าผิวดีวันนั้นรวมขวัญกลางเฮาเลยเปล่าชินรวมหลังวัดรวมไว้วัดแก่นชลอยแดดผิววันเปียวอยู่เย็นที่ว่าเย็นการนี้ก็ลงสมาธิปันไพ่เมียเจ้าเมียสามีลุงสมาธิที่ห้ามกูเผลอลุงสมาธิที่หากูเมียห้ามหัดการเมียว่าในให้กอดเฉยให้ทวนเอาเลยนะเพิ่นก็ออกฟังแห่งกูจ้าปังซ้อมเยาสดตูดีงามเลยก่อยกำแหน่งจางหือ
ตู้ข้าสาเดียตุ๊กตาล้อร้องพระปิดเจ้าอยู่กันเอินนะเย่ได้มองปวดผ้ามองปวดขาเมาอย่าเอาคำเนี่ยมองว่ามองเท่าไหร่มองย่อชิงกับกูได้กะได้ขบไปจำได้ซ้ำมันทำกูกาอุบในยิงไว้มันทำก้าวางถูกเจ้ามันซ้ำฝันวัวบางปอกกับกูเบี้ยกูทำเหมาวัวต่างเหรอบางวัวหาปากมันก็สั่งขึ้นมาวัวข้อตัววะสังว่าขามฮักก็ไปเอาขางฮักหลักเด็ออกมาอะไรโคตรตั้งวัวได้ไม่ยอมควายตั้งหิ่งปังวางอ่อนหิ่งก็เสียหิ่งกองซ่านนานกับโคตรออกมาต้องกดออกมาไม่เห็นแต่เพียงกว่าบ้านตาวันมูเดียวอะชุ่มเสียงเอาดูต้องกดออกมาลอยๆเอาไม่ทำบ้าบุคคลเขี่ยมันก็อีงงอีเหงามาขี้ว่าลองเตะกวนหวานเต้าพอมาก็ไม่ผลลัพธ์ถึงว่ะเฮ้ยมาค่ะมาค่ะต่อยิงข่าวอังคาหรือยิงข่าพี่นางเนี่ยวัดถีในตายกะหึงเอาค่ะลูกหนอสายมูลค่านางเสียมย้ำไม่มีอยู่ค่ะจับไปยังไงเงาตายไปคือดุนยังไงลอยมาก็ไม่ปัดดอกไม้เหรอปืนห้องบอกแข้งพันแค่ปันหน้าข้ามพันปืนอังดักอังค่าปืนอังค่าไว้กะก้ามเมียได้ค่ะโว้ยเนี่ยเอาขึ้นมาค่ะละโว้ยเจ้านั่นจะค่ะกับปันปืนเลี้ยงผักก็ได้เขาจะถือเงินไหนมากไว้ค่ะที่ได้โว้ยยอมเอาขึ้นมาค่ะละมันมักอยู่มึงไปเนี่ยเอามาไว้ค่ะในแกปีน้ำเนี่ยบัดถีไว้ค่ะตายเอาค่ะลูกเจ้าวันนอกคนเราอยู่ในตั้งตายกูก็เขาจะนั่งแจมย้ำไม่มีอยู่โย่นั่งแจมย้ำนั่งปีนเถอะละก็กับพวงว่าสองกองสุกสักหนักฮะเป็นหนึ่งฮักตั้งเลยมาเถือทำไมสิขอวัวอันเขาตรังเอาต้องกัดเขาตรังเฮ้ยกำเนียงดุใจหวานยังมีอยู่ตารางนั่นไม่หรอกมั้งจริงต้องกับกำเนียคุณพ่อบอกว่าอู้ชูมาในใจอู้วัวไล่ชูในหัวเขาขอกกันนั่นเองอู้มาเจอปิดอู้เจอหน่อยกันอู้มาอร่อยสักเนี่ยเอากลุ่มประหยัดลูกกลมจะอยู่ในจะลูกก็อยู่ในน้องเต้เชื่อนุกหมอหัวโคบนุกกูไม่นั่นจะลูกก็อยู่เจ้าเจอเป็นลูกเอาเฮานั่นต้องกายปีไปก็ว่าจะขึ้นมือเลยเงี้ยตารางนี่ลูกชัดเทียบไปเดินตารางขึ้นมือเอาขึ้นมือหนังมีหน่อยให้ก็ไปหน้าหน่อยมีหน่อยนั่นให้ยังหูทางกามหูตังมากายได้กายดีกาเปลี่ยนปีเลยหลายคนกลาตัวเดียวลองได้ปีน้ำหลวงเขาก่อนอยู่ดีพี่มาเอากายพูดเกลียเขาสมาธิเขามาเหลาโอ้ยเป็นคนที่ญาติตัดที่ญาติมาเป็นเงี้ยเป็นก่อนหลักกว้างหน่อยละใครไอ้เนี่ยสวยอย่างนั้นเจอสวยอย่างไอ้เนี่ยเขาเสียหลายปีนางหลวงเขาป้อมใครกินน้ำป้อมใครกินเสียหลายปีนางหลวงเขาโอ้ปีนางหลวงมันขึ้นมากายกาสูอันปีน้าหลวงได้กายกาสูปืนตายก้ามย่ำเข้าหูป้องสูอยู่กินวันก็ปีปอกว่าปีปอยาวสูเปียเสียหลายสูต่อต่ำเสียหลายเขาอย่างหมอต่อต่ำไฮป้องต่ำไฮกูสูป้องเขาเลย
ว่าสูบว่าข้างเขาวันไหนได้ว่าเขาให้มันตายก็เสียดายปงเจอไว้ซื้อใครรู้อ๋ออย่าไปให้ห้องป้องสูบให้ป้องสูบแต่สูอย่าไปให้ห้องป้องว่าสูให้ในห้องป้องก็ปีนี้ก็ปีตายก็น้องมีอยู่หลังอ่ะปีนางลงตายก็น้องมีหน่อยหลังมีไม่เจอปีว่าที่ลูกใจมาหนังทั้งในกองก็ไม่แรงมากแรงมากลูกค้างกันลุกไอ้ตาลุกเรียนตารางตะไอ้หน้าผากไอ้ก็ไหวตารางให้ถึงตุกไอ้โหไอ้ตาลุกเองกลางให้ละวะมีผลมุกหนักคือเนี่ยมีงูมีกวาดหวานใจเนี่ยมีหนักเรียนตารางก็ฮะการเรียนตารางฮะเดี๋ยวมีฮะตายเสียหลายเจ้าคืนกับจ้ามีหนักเสียหลายก็กับจ้ามีหรอกเสียหลายก็เรียนตารางอะไรกับจ้ามีชูก็การเรียนตารางให้มาปนกับชูกะเกี่ยวกับเหลือมาก้อยหลังในชูนี่ชูเพียงเหลือมาก้อยหลังกับมึงกระดิ่งกระเดียดโบชัวขึ้นออกมาโบได้ตัวก้อยหลังเขาผักปืนไว้หรือไว้เนี่ยคือดักไข่กาโบได้ออกมาอย่างหลังยอมนะมันมักเยอะมึงปืนให้ขึ้นออกมาเรียงนั่นที่หลังตายกับเชียงเลยล่ะเชียงน้ำเพียวหล่อชูก็ชุดที่ว่าปู่เก๋เขาก็มาเหรอลงสมาธิเขาก็มาเหรอมันหนาปั่นเขาสปอดีใหญ่ดีกักคนชูใครพูดว่ากะเปลี่ยนชูว่ามือมาในเมื่อไรชิกันเนอคือกระตัวมาก็หือว่ามือมาเมื่อไรเมื่อไรมาในเมื่อไรมานมเขียนก็หือว่าที่ไหนชื่อไหนว่ากะเปลี่ยนว้าเขาปู่สมาธิในวันในใจว่าเขามีจะมีผู้ชุมอยู่เหรอโน่ชัวชูมาหมดด้วยเนี่ยอันปีนั่งลงตายเตี้ยมพอพี่เจอกันหือหลอนผู้สมาธิวานเขาพี่เจอว่าพี่เจอชูใครชูจะว่าชูก็อันตายก็ตายพังเลยแล้วนะอันปืนว่าก็ว่าเอาเปียกเหี้ยวก็เปียกจงกันทั้งคนตายเหี้ยวเอาปืนว่ายันก็ลูกยิ่งเราเนี่ยก็เราเนี่ยชูมือปู่นายนอนชูใครในนอนนักแก่ว่าเขาในว่าเก่ามันหัดเตียงมาไหนนอนไหนในไปลูกไปลูกนะเขาจะถึงอันนี้ยังล้วนไปลูกไหลก็ช่วยจะถึงเขาเมื่อคนมาหน่อยเมื่อคนมาแล้วลูกยิ่งเขาวัดลูกเบื่อลูกยิ่งเหรอเมียลูกยิ่งเหรอลูกเลยลูกเมียลูกยังเมียอูมาหรือมาลูกหางเครื่องอะไรเมียลูกหางเครื่องอะไรตามึงเหรอนึ่งชิมมาเหรอนึ่งชื่อมาเหรอเหรอฮัลโหลมืออูกะใน6 ปีก็รู้กำในมูขึ้นมาเลย7 ปีไปรู้กำในเรารู้ลูกหญิงสาวเมียรู้ลูกใครนอนรู้อะไรกับปันอูตัวให้กันกาพี่อูจะถึงว่าเมียลูกมาห่างเครื่องห่างฝังซื้อเหรียญเงินเหรียญคำในเตี้ยๆว่าคำเนี่ยควายของสายโค่อยช่างเช่าจะยองออกมาเหรอเนี่ยแหละแรงมากเลยแรงมากเลยตั้งใจถึงลูกยิงหลงมาแต่ถึงลูกยิงแค่นี้แหละแต่ถึงลูกยิงไปปารังมีชูพอตองอ้วจะถึงลูกตองอ้วจะถึงลูกวันไหนได้เนี่ยจางอ้วจะถึงลูกจะถึงตั้งลูกตั้งเมียมาล้อมใจลูกนั่งไปคอยว่าไงไม่รู้ไอ้ไหนเปิดข่าวยังมาแล้วกันจะไหมต้องดูเขาต้องอ้วใครหอบลูกคนนี้ได้ต้องอ้วใครหอบลูกใครหอบน่ะไอ้เลยไ
俺就这不录音我妈呀都，哎那干嘛个喂，录音大陆屋呢哦，哎录个哎看不好哦，哎啦，哎录音嗰邊炒媽，我哋呢度佢用啊，炸姐啊，你望恰恰黑巴當咩廚房啊，等房了啊。上話十啲哩啦，你胡仔關債胡仔關啊債เนาะข้ามาให้หลานดินคุณน่ะกินมังจูอำโยก้นใจได้สิทธิเผอมันยาวๆสองว่าอย่าไปหักเม้นว่าอย่าป้วนเสียงที่ไม่ดีมาลากูได้ที่รองตะลายเอาสองว่ากำไนปรมาปฏิสิตาธรรมาจาจุงลูกต่อกรมาใครจัดวางอย่าเป็นตัวเอาว่าที่ได้เกิดตาชีขาลงขานันชิงสักทีมาถึงเย่มาตาเมียนางกลางข่าวตานางยังหนุ่มต้อยน้อยลูกตอนสวากันให้เรียนว่างเยอะๆต้อยเชียงกำเดียวพลาก็ลาปิ่นห้อยลูกพอสวากำในไว้เสกขันหนึ่งรู้ก่อนชวนอาภาธรรมาวงแจนเจ้าเทศนาต่อดีไว้ดีวางเยาวนานคนเอานรกกันให้ถ้ากันเลยสิก็อย่าปีเปี้ยใจพี่อย่าปีเปี้ยตาเงินนะอย่าปีเปี้ยตาเงินนะคนอยู่ตะลุมผ้าได้วนสั่งต่อคืนขวันชายเนาะอันละสิก็ลีต้องเอาแต่กามาคำเงาเสียงคำแรงพาราพอเปียบอกคนไหนให้แจ้งว่ากาใจลอยยิงเขาหูคิ้วตัวหน้าเมื่อเขาเฮ็ดผูเปิ้นห้อมเป็นกวนผ่านสร้างเดียก็คำว่านาชายลายเท่ามาเป็นชัดเที่ยวลูกตามีหลวงเขาตายบ่ำเส้นหลายมือหนุ่มเงินเปิ้นข้างก็คำเปิ้นแน่วัวเปิ้นก้อยเอากายเปิ้นมากกว่าบ้าเปิ้นขึ้นกว่าเงินเปิ้นจึงว่าเขาจ้าหน้าเปิ้นเชียงที่หลายเผามีไอ้โจกะละมาเยาช่วงกำนาเขาเป็นประมาปริจิตายิกแสงยิกแก่นทางสวรรค์เราชอกวนเยาตาเลยวางยี่เลยคือตาชีปล่อยปางขัดหางนางยันวานเอเทปันคุณนางต้องสู่นวลถวามาเราแดว่ากายยิ่งรอใจช่วงหลวงเมืองงานนายในใจยิ่งนำนาพลก่อนกันมาจ้องหลวงและเดียนโป่งช่างลางยางไตไทยย้อนที่มันนองมวนเดี๋ยวมันนองนุ่นนองปางเอาหัวนำนาละทามาแถวตันจ้องปองกอดนาเข้าควันแดวนำนาปฏิสัตว์นางอาเชียงปนาเชียงมาวาจารพลก็ขามาในสี่สิบแปดปาชินาแปดตากูนางกูขวนในมาแถวที่เจ้าเสียเจ้าฐานหน้าธรรมอดิยาฐานะจ้องหลวงเมืองนายคำนาเลยเป็นไว้ธรรมาลิกเตนาวามันยาเตนาละไนทะต้อยตราเจ้าหญิงวางคุณเด่นางก็ปอพร้อมกันยินเย็นนักอ่อมทำกำในวางไว้ค้านสัตย์เจ้าคือฮอดแถวว่าเฮือนยีคืนทักแข่งจัดนางมีกัดยืนยินเพกะไก่กวางเผยก็ปะห้วนแจงสางลางต้อยหนึ่งหลีวางกระทับปิญญูแกนเจ้าตีสนาผู้ไหลทาเผยก็ปะห้วนหล่อนต่างปอหันแจงสางลางเผยก็สุขะแชมฉาสุขะมังกลาเอากูคุณนางไหลตีไหลต่างเฮ็ดร้องสั่งก่อแค่ต่อปอเมียหงหางสองปองมืออยู่คือเต่าวางคันุริตามุนอยมุนหอเอาโล12ไปเอาโยมองมันจะเมียนหน่อยชิมขึ้นอ่ะพ่อตายไปกว่าที่ก่อนนอเพื่อนกันก่อนนี่ลูกจ้างมันลามได้จีที่มันลามไหลเยอะรู้อ่ะหมูได้อ๋อก็ใช้ยาคันตุกคางกำเหลียวกำไนขำอะไรอ่ะฮะจังสิว่าพอสิวันนี้ติทุกคางอ๋อมันดีครับวันนี้ติทุกคางได้ค่ะสวดตะกุงผาล่านี่ค่ะก็ก้นถอมนี่ดูแต่ก้นห้องได้แจ๊ดเลยได้หยับละมอกูขึ้นด้วย
อ๋อก็อย่าเหมือนนายลูกจ้างสาวขาวเนี่ยวะกวนหัวในใครเมียตายอยากขำไหวทีตะกับพวเมียวเขาเตรียมเรียกเตรียมยานี่กว่าการกู้สู่ชีวิตนะสัทธาตราธรรมะสวรรค์ตราปอตอนดาวตราเขาสารกาชุดก่อมชุดปอที่หืออิ่มก็มันอิ่มนิ้วเจี๊ยสิมเมื่อมึงนี่ป่านในเต้มันง่ายๆก็มันหวานหูมาใจเจ๊ๆก็นะก้อยกาหมุนจ้างเจ้าก็ฮอตลามันนั่นในเต้มันเป็นผู้เดียวเข่งผู้ลายตายคนหลังดอกกันว่านั่นเพราะตะกับพวเมียวคำกระวนครอบตีนาสัทธาตราเย่นำแต่ลูกจ้างเป็นขันแต่ว่าเพราะว่าตีฮอดทางข้านหนึ่งตีเยอะตีกินน้ำชุดมันย้อมไหนเปลี่ยน2 กำ 3 กำย้อมไรต้องชุดก็มาซ้ำคำเดียวก็ได้ซ้ำ6 6 คำมันพ้นหนาพึ่งหนึ่งพอจากมันเดียวให้คนดูเนี่ยไงนะพอจับลมจับไม้จับไข่จับวัดไม้ก็มันเยี่ยวอย่างก่อนเนี่ยก็เปิดก้นเขาดึงเลยรวมลูกจ้างเขาก็ห่อมากูคำว่า12ไหนมาเนี่ยจะปีกกันก็ว่า12ไหนมาแต่หนังปีกไว้8 นาทีแล้วตีเช้าห่อ12มาปีกตามือตาเขาเสียกาตาท่านเป็นเจ้าเช็ดไหนควายนี่ก็ทำเจ้าห้องเขาความถึง12ปีกไรเขาแค่นั้นพอปืนแพ้เชื้อยามันก็นี่พาเชื้อยามันแต่เป็นเกามองปีกเลยในลูกจ้างเจ้าเขาแค่ใครแม่แต่อยากขำไว้ทีเนื้อตะกับว่าเมียวเขาอีกเกี่ยวกับเลยตั้งสังฆาตั้งเสียงถ้าเจ้าเขากูโดนกูป้าเอาใจสีหนาสัทธาตรานั่นให้ได้อวยผ่านทันถึงก็ห่อนั่นอย่าไปเห็นเพื่อนบ่ได้ขันใจไหนใครวันไหนก็มันก้นเนี่ยนี่ช่างว่ามันคำเหลียวก็ลูกจ้างขี้ขี้พวกคำเหลียวก็2 คำก็ย่ำไปขี้ก่อนในห้องวังตัวเรือนรับในมันจะไปสมโจเรือน8 เบิกปฐมาใน9 คำในวันไหนตลาดหลงตลาดหลังนะวันไหนชื่อว่ามันก็ได้ห่อนำเด็กเพราะทุกข้างเขาการห่อไหนมันได้ห่อนำนามาน่ะพระเป็นเจ้าในห่อ7 วัน 7 คืนปุ่นเดียวเลยลูกจ้างเนี่ย9เลยนายพระเป็นเจ้าในห่อตียาเนี่ย7 วันว่ะ7 คืนวันในป่วยเอาน่ะพระเป็นเจ้าบนนวลเป็นแจ่มเลยได้เลยตั้งผักหรือในรุ่มดูแบบเขามาได้เดินบอกกันได้โทษจากการนักคิ้วเนี่ยมันเป็นไรเป็นการนักคิ้วเนี่ยมันเป็นไรก็นั่นในมันอยู่โดยเลือดโดยร่วมเนี่ยคือทำจุ่มดมห่อมความก็สำคัญเจอไว้ในที่อันน่ะเป็นเรียกเทียมใหญ่เป็น1 ถึงเท่าเป็นจำเทียมไก่ไปเจ้งว่าสีปานามามันน้อปานามาไก่ยาปานามานางกาสิท้อจ้าเจนาสัทธาตราผึ่งยื่นข่าวเจอเผอมันกูก็ผายปานเนื้อเสียเจ้าธรรมอติยาฐานะจ้องหลวงเมืองนายเสียมกาคือป้าสังขาป้องกูจ้องกูการอันว่าเสียกาตั้งสิ่งตั้งหลายได้มาเฮ็ดปางป้อยผืดมองอืดกองหวนจะมวนจีนนาอาสันซาป้าปะกอระ2 หูเฮาในอันใดมาใดต้องยามพองตัวหนังสั่งในจากใดคือไว้เป็นข้านตะปุกตะตานว่าในสิ่งหนังในเสียวเดียนางอันเจมันเสียงคาต่อเจ้ากุตนกูป้ากูกันกูจ้องยามพองในพลเพอเสาเพอสีเมาว่าตัวนาป้าเหล่าเจ้าเหล่าสีเมาว่าก้อยเก่าตั้งปุกป้าหมุ่งจ้าพระปีนาสตาชื่นเสาเอาเสานั่นจะจมเชื่อสีแดงอะไรไว้เจอสีนาจิ้มเสาสีเผยเฮงมันสกามลอยตาอันในมีสีท้อจ้าเจนาตะกามยาวเขากูไผ่กูตางกูนางกูขนกูตีกูปอกกูถอกูหยอมอะไรมาถ่อมมาเย็นต่างเตียวเตียมผีเตียมกวนต่างเตียวตั้งไก่หนองนวลปางหงตั้งเสียงเทียบกูไผ่กูตางเตียมวันตัววันห่อปอกวันตัววันออกไผ่ออกไผ่เนื้อไผ่อาเตอร์ไผ่ก็มีเจอสีนาสถานจ้าบางก็ขี่กำมาบางป้าก็ไปดินหอดยามเดี๋ยวในพลายก็เป็นธรรมะสวรรค์นาเสียวจอดตัวดีงามจอดไรมี10 นิ้วเจมาต่างหรือหน้าช่อง5เฮ็ดนั่งดวงหมอกช่อง2ไรมาสินั่นกันตัวกูเลยหมอพิตราก็ได้สังกูเลยหมอผ่าตราก็ได้สังกูเลยเป็นกายกรรม8ก็ได้สังกูไว้สิกรรม8ก็ได้สังกูเลยเป็นมโนกรรม8ก็ได้สัง
กูมันนำแจกกูมันนำสั่งกูมันเป็นลำหลังเรียนลายแต่ยังตั้งใจเสียวเลยสอว่ามีตั้งพุทธพุทธะปนามาถามมาปุษปนามาถึงข้าปุษปนามาอาทิยตนาต่อเจ้าสามป้าหนังได้พอได้ขำจ้าสามจ้าอยู่กับวันตาเมื่อนากาเป็นยันชูห้าป้าอย่าไปได้มีวิปฏิตราสีเปืองอย่าไปได้ทบกาเป็นยันชูเอาไปได้อย่าไปได้ทบตามสีป้าอย่าไปได้หันเอาในกับวันตาเมื่อนาอุปาชิบุกจื้ออย่าไปได้ตื้อขีดควางนาวันนานๆอื่นเตียงเปียงย่องมิวเนี่ยตันเฮียงเรียงเกียงตุงตั้งเสียงตั้งหลายต้องการเอาในกับวันตาเมื่อนาคอกจะมา30 ป้าสองเดียวฟ้องตันเต้าอย่าไปได้เข้ามาเผียวมิวรูมิวลอยเหลียวนั่นหลดสร้างกลางสีอนาเขาชี้ไปหัวโต๊ะยันวันยันเมืองยันตื้อยันเหนี่ยันติวตันเช้ายางเงินเตียนยันสีอื่นเตียงเปียงย่องยันจ้องยันการยันที่เนี่ยงานวันเมืองตื้อปีทันดีมิวมาหนากะลามิวเนี่ยเกียงตุงตั้งเสียงตั้งหลายเอาในกับวันตาเมื่อหนามิวเหมาดีนั่นหลดสร้างกลางสีเสียวเดียอะไรอยู่ด้วยตัวแชมป์ฉาเจอแชมป์ฉาอุตสาแชมป์ฉาปิจิแชมป์ฉาเขาเลยเหตุการณ์ปริยัติศาสนาปริศาสนาปริเวทศาสนาพระเตียมเจ้าสุขาแชมป์ฉามังกลาปานเตียมมันเตียมยิงเตียมใจเตียมกูก็เตียมกูก่อนเตียมย้อนเตียมขืนเตียมไทยเตียมใจเตียมย้อนเตียมค้างเปลี่ยนปังปล่อยตราคำในอะไรเปลี่ยนไว้ปานามาสีนากู้สู่กุธรรมะสวรรณาตีนากู้โซเขาป้อเป็นปกโกนิปานห้างฝังห้างมันวันเมื่ออ่านเดือน7 มื้อจื้นคืนไล่3 วันฐานหน้าเสียเจ้าถ้าธรรมะที่ยากจองหลวงเมืองนายตั้งใจตั้งยิ่งเปล่าฝ่ายก็มีแก้วกุปาสีนาสถาตราเสียวเดียเลยไม่ให้ขุนศิลนางทำเปลี่ยนจองคำวิหารลาเป็นตาหน้าแจ๊ตาหน้าจังหลวนตันภาพเต้าจับมูปีตบนาจับจังเอาจับมูตัวเปี้ยตัวจับเชียงกาคือปากวักไว้เลยยืนถึงปองคือจิรินาสถาตราตะกะเขากูก็อะไรขำจ้าจันจ้าตั้งก็ใครตั้งก็ใครมาได้หมดเลยมาได้ใครถอนตราได้หมดเลยเจ้ามาถอนเจ้านั้นก็ได้สหาเอินอาเจียวกุ้งกุ้นหมุนเงาพระเปียนาเจ้าตราต่อเจ้าสังสวรรค์ชุมาโอวาตาเจ้าได้หุ่มหอดจวดเถืองผมเฮเป้เสียอันเดเรเสียป้าผมเฮเป้เสียตั้งสิ่งตั้งหลายเสียเสียจะเฮมือหนังเราจ้องดีที่ลงใหญ่โหมเสนอตูเนื้อคิงยิงใจเสียมก้าคือป้าโหมเสือวันนาพาตาอายุนั่นโหมสีอึงเตียงเปียงย่องโหมสีการจ้องโหมสีตัวคิงยิงใจเสียฟูกระเบื้องป้าสังขาอายุนั่นเฮเรศาสนาเขากันกูเฮืองเปื้องงาทองออกเสียสุขาช้ำฉามังกราปันตะเก๋าขำก้าคือป้ามังกราปันติยิงเต็มใจเต็มก้นถ่อมเฮดีผีถ่อมเฮเมียจันในอีกจัดนั่นหนังกระไรไม้ธรรมะสวรรค์ปรมาศีนาสถาตรานายเฮไรก็จะเย็นคอใส่ยาว่าเปียวยังก็โตโกหังก็มานชาตันยันคืนจินหนังลาวเขาหนังเดินเฮไรเหมือนหนังน้ำมหาสามโมดพุทธมาตีดอยสามเมืองกูจันเน็ตปูปานตั้งพันอย่าหูตั้งรู้อย่ามีตั้งดีนั่นก็เฮไรขำจ้าสามจ้าเชียวเลยก็เป็นมังกรราชันสีปลาย8 ปูเขาเลยช่วยนะจ้าพระมันกูก็อยากชอบภาวนาดิเสกรรมฐานดิเสเฮไรนิ่มเสียไว้เนื้อตัวได้เฮไรหันหัวหันหางกลางกามปริเปรียปิดกัดสูงปุ่งสามกองอย่ามองอย่าเศร้าเจ้าเหล่าป้าเหล่าเสียหมู่ว่าตะกายิ่งเหล่าใจเหล่าเสียหมู่ว่าเขาได้มีเมตตากรุณาเปียมาตัวสีป้าได้ขำสามจ้าจั่วท่าสีเสป้าเขาได้ขำสามจ้าลองเลยมังกรตราเสียมก้ากาเป็นปีเสียงาป้าได้มีไว้เนื้อตัวเนื้อเจ้าพระมันกูก็ได้สุขาแชมป์ฉาปิญญาชีไป8 เฟืองเขาได้มีไว้ตัวเนื้อจริงยิ่งใจเอาเขาหนุ่มมูปิญญาเล็กมูปิญญานางก้าสีซ้อซ้อเจนาตะเก๋าเขาได้ดูได้ตันได้ถ่อมได้เย็นมันหนังน้ำอาบแลบน้ำเจริญสุหูสีเจ้าพระมันกูก็ตาน้ำช่อสีน้ำช่อธรรมะสวรรค์ช่อเอาในกะวันตามือนาได้กัดจะเย็นคอได้หูได้หมักราผูดรานี่ปั่นแชมป์ฉาสราชกรรมโดยตาหนักกาชวนนี่ปั่นไปจ้าพระเป็นเจ้าไปปัวให้มันหนังหนอสักทีติดเจกินน้ำเสียงรวมเสียงเล่นเงินมีคำมีเจ้ามีเสียงกองเกียงนายต่างห้างกินท้าเวียกเพชรจอนกุยอนกวนผ่านเหตุการณ์สีก่อเหตุแค่หน้าต่อหมักเฮอปุ้งหุงเฮอก่อนอ่อนซ้อนแก่นเต็มเรามีเงินมีคำสีก่อผีย่าอย่าไล่ก้อนย่าอย่าไล่น้ำอย่าไล่ไฟอย่าไม่ลองใครลองหนาวอย่าพิไรมีอะไรชุกชาแชมป์ฉากกะยาข้าวฮีกับวันตาเมื่อปานาชุกามังกลาปันกูก็กูก่อนเขามือนางประเดชเรศเอกเรศมังคุณอย่าจ้างนางอย่าจานตั้งจิตคุณวันคุณเนื้อคุณยองตั้งเทตะกะปองปองจ้องเราชิมว่าวันเราชิมว่าเราชิมว่าปองปานจานวันตัววันออกเฮอเหมือนหมอกกี้เต็มตีติ๋มน้องตะเก๋าเขาตั้งสิ่งตาแหล่ปอหอมไม่ห้อยเอาตั้งพุ้ยพระเป็นเจ้าพุ้ยราต่อเจ้าพุ้ยสังฆาต่อเจ้าพุ้ยกติเสดจัตนาศิลาสินธรรมกัมสาพาสู้เสียวจัดในจัดนายาพาว่าปล่อยลาช่อยกู้ชูเป็นปุกูเจ็ดปุกูจางวางเข้าปุรัมปุรานิปันพาดที่เตียงสู่เปียเวียงเสียงเวียงคำขุนศิลนางทำเอาเขาได้ขำจ้าสามจ้าจิ้วถ่อมตะลากูตีกูตั้งกูนางกูหุ่นสกรรมเลยตาเจ้าตาหน้าดุตันถ่อมยินตราเขาหนอจำในสังขารต่อเจ้าอีกตั้งปมเมตเท่าเกียรตั้งเสียงตั้งเจงตั้งหลายหนุ่มหายใจยิงสามปั่นเชี่ยเอาเขากูก็กูควรได้ยิงตั้งใจ
จองไรถึงมาหน้าจ้างปีง342คู่เลยโอตุจิมันตาสมัยเหลือ7ลองไร6วันมือจันวันกาสวามีเป็นปางป้อยผือเตียงธรรมมอดที่ยันฐานหน้าธรรมมอดที่เสียแต่ที่จ้องเสียเจ้าเมืองนายตั้งเสียงตั้งหลายเนี่ยตะกาปองตะกาอยู่ที่จ้องร้องที่ว่าตั้งเสียงตะกากูวันกูนาตะกาจ้าในแผวมาเสียเจ้าก็เจ้าเขากูตนกูป้ากูกันกูจ้องเนี่ยไล่มาเฮ็ดปางป้อยธรรมะเช้าวันนาตระว่าเสียงน่ะในผิวยาวนางกาป้อยเฮาฮาเสียตะเปี่ยมกาคือป้อยป้อยเฮาฮาเสียตะกาป้อยเฮาฮาเสียตะกามกาป้อยเฮาฮาเสียศาสนาพระเป็นเจ้าป้อยเฮาฮาศาสนาพระเป็นเจ้ากาป้อยอันใดมาได้ทำเต็มก้นเต็มผีได้เขาป้ออ่อนดีอ่อนญาติเพราะว่าสัตว์ในอีกสัตว์หน้าเพราะว่าสัตว์หน้าอีกสัตว์เดือนคำในวันในนางการจีทัวจ้าจีนน่ะพระภายปานาเสียสังขาภายปานอกตะกาเมียป้องตั้งสิ่งตั้งหลายตั้งกูก็กูก้อนเนี่ยเตรียมตุ้ยเตรียมพยาเตรียมอุกท่าปาติมิวในกองสีกูใจกูกวนกูวานเตรียมมันพวกประมาณตั้งสิ่งตั้งหลายกูหนุ่มกูเท่าเจ้าข้าป้าปีจีเนื้อฐานหน้าอันไรขึ้นจ้องเนื้อฐานหน้าเตียนฐานอะไรขึ้นจ้องเนื้อธรรมอดียฐานหน้าเมืองนายติมใจติมยิ่งหนุ่มเท่าเจ้าขาปาเปียวเขาเมื่อในหรือเจ็ดเหมือหรือเจ็ดดอง6 วันเลยจงไรมาเป็นผางป้อยเฮาว่าเสียการมี10กับจับด้วยการปฏิยัติปฏิปันกาปฏิวิธรรมกาปฏิศาสนาพระเป็นเจ้าอันไรถอนใบมัดไว้ตวงไว้ตราสุขหูสีเจ้าเผอมันกูก้อนหนังหือต้อชาช่อโมหะช่อโลภะอากุสุตราช่อนั่นพระก็เราพระชิมว่าเพื่อการมีเจอสิรินาชาตราธรรมะตะวันนาตราธรรมะชาวนาตราการดีกว่ามูกู้สู่อลุลุปีว่าเพราะว่าจัดในเสียวเนี่ยเขาหาเสียรกาต่อไรมาเกิดโหความยาศาสนาพระเป็นเจ้าตึกเฮืองปึงทองตึกป่องตึกเลี้ยงพระกอดหลีเปียงหลีเปลือยหลีเปียงหลีต้องหลีถอมหลีมาดจีมันดิกาดดิกหนุ่มดิเกเสียมกาคือป้าเฮรมีเจอจีน่ะจะท่านตามที่เอาตาหน้าสีได้เด็กกรรมท่านนั่นอะไรมีไว้คือกับเจ้าไว้นั่นโตทิ้งใจเอาเขาหนุ่มเจ้าข้าป้าปีกูก็กูเกิดกูทีกูตากูนางกูผวนเดี๋ยวมันกูป้อกูหย่อนปองไปจันวันตัววันออกตั้งสิ่งตั้งหลายเด้ออะไรมาเขาวัดนักอัฐรรมวิหารขานจ้องยามพองมือหรือเจ็ดดอง6 คำได้เข้าเปลี่ยนมือหลีวันกาวันกระวันที่5เด้อเป็นหน้าว่าเมื่อหน้าอยู่ยาวช่องว่าเฮอะไรเป็นธรรมะเช้าวันน่ะเจ้าตราพวกกูเลยดูได้ถอมได้ยินเลยดูได้ฟ้องเลยดูเลยร้องเลยมีหู2 ขวานที่หนังหวานคำเหลียงตัวน้ำน้อมเสียงสั่งซีเด้อพระก็ซีใจจีจิรนาเพราะตันหมอกหมูหมังขึ้นมาเป็นโผหมังขึ้นอันมาเป็นมีหมังขึ้นมาก็มาจดมาจีติล้วนก้นเท่าเจ้าขาตั้งสิ่งตั้งหลายเด้อจงไรอ่อนกันมาให้ปางป้อยธรรมะชาววันนาตราหมุนจ้างเจ้าก็เป็นพวกกูกริกาธรรมะติสนาตราเขาหาเสียรกานั่นปวดเพศดันเพศกลางนั่นกลางผ้าเพศตังตัวเพศตังห่วงเพศตังจานเพศตังตัวเพศตังออกเพศเพศกองห่วงคู่พิงูพิงเงาเพศเฉยเพศมีเพศดีตั้งสิ่งนั่นหนังเขาหาเสียรกาปวดช่างกลางสีเพศกาเพศมาเพศกาเพศรอเพศไม่พอก่อนยิงเพศยิงเพศใจเพศควายเพศมีโบเพศมีวมดีข้อจะมาจำสิ่งตั้งหลายนั่นอะไรวินัดกัดกลางสีกัดสีย่องอะไรวินัดกัดกลางสีอื่นเปียงย่องเมียวเหนียนั้นฐานหน้าตันเยียงเจียงตุงเนี่ยพวกเมืองนายประมาณตั้งเสียงตลาดกาคือปัตตะอาเมียกุวันกุนาอะไรมาถอมมายินในเขาก็อะไรยอดเพศยอดด่านเพศกลางด่านกลางอย่างสุภาพาวิปัตตราสีเปิงตัดชีเปิงอุปัชชีวกเปิงเนี่ยพวกอย่ามา30 ปลายช่องเปิงเพศเช้าหาด่าหนาก็ชีปลายพวกอย่าปีตู้เขินเนื้อวานอย่าปีตู้เนื้อจ้องอย่าปีตู้เขินเนื้ออย่าปีตู้เนื้อยีนิ้วเพียมดีนั่นเอาดังกลุ่มพระเป็นเจ้ากลุ่มตราต่อเจ้าเอาตั้งกงอาทิยตนาต่อเจ้า3 ป้าสีเย้าเรียห่มมือหนักช่วงหลงดีที่หลวงใหญ่ห่มเสนอวันเหนือเมืองเหนือกันเหนือจ้องเหนือตะกาป้องตั้งสิ่งตั้งหลายเขาก็ไหลกัดเจ้าหญิงคอเขาก็สุขข้อช้ำฉ่ำมังกลาปานจิมเรียกเต็มใหญ่หนุ่มเท่าเจ้าข้าป้าปีกุฏิกูตั้งกาเปลี่ยนที่ตั้งสิ่งนั้นหดัดช้างกลางสีเดียกาเป็นอายุตั้งสิ่งนั้นอะไรขำจ้าจัดจ้าอายุตรานั้นอะไรปันเตียงหูเตียงเจ้าเผอมันกูก็อะไรมัดเอาต้องเอาชื่อเผยยิงมันสีการได้ตาปักเปิดตะเขาคัดเจอจูจ้าหมังเจ้าหมังขุนหมังนางก็ขี่ก้ามาหมังเจ้าหมังป้าก็ไปดินมากำพองก็ขี่เช็ดดินมากำพองก็ไปดินมาหลายเลยสองว่าอะไรมาเป็นปางควายธรรมะชาวนาตราจีนเนื้อกากางจ้องยามพองคือหนูพอก็มาปึงเจออธิยตนาต่อเจ้า3 ป้ามีหู2 ขวัญเปิดถอมตรามีเจอเดมีเปิดถอมตรามีจะชบแด่เปิด
ลาดด้วยตัวลองเลยภาษาตรามีหูเดเปิดถอนตรามีเสือเดเปิดเจียนจ้ามาเอาต้องเอาอันวันในพระภาษีมาว่าค่อยกะเหือก็เปลี่ยนอัตตาหิตากู้สู่ปราหิตากู้สู่โก้ใครก็เลยก็ถอมเชี่ยวก็เขาก็เป็นอายุชื่อเผยยิงมันมือวันเหลือจิตดองพกคำน้อยเขาก็จ่องไล่เป็นผู้สร้างญาตาธรรมะติสนาตราปันตะกามยาวเขากูก็กูก้อนเขาพอมีมาเอาหูนวลอิจาเจเอนี่14สองตั้งดิกนางตั้งเสียงตั้งหลายหนุ่มเท่าเจ้าข้าป้าปีพระภาษีบอกว่าก้อยกะอ่อนกันมัดอ่อนกันต้องกินเนื้อจ้องฐานหน้าฐานเสียเจ้าเฮาธรรมะที่ญาติฐานหน้าเมืองได้ใจยิ่งเอาเขาพยาไว้มันเมาพยาไว้มันจ้อก็ละก็มัดเอาต้องเอาสักกรรมโดยกาตาตราในมันว่าหางกุนโคในก็นามเจ้าหน้าตราในมันว่าหางกุนเมามือเดียวอ่ำเจ้ามันว่าหางกุนกูปอกอ่ำเจ้านามตราในเมียตาพิงเมียตาเพียงกูจีจริงเปียดป้าสีหน้าเปียดตังอ่ำเจวันนี้นางอ่ำเจวันนี้คุณอ่ำเจวันนี้ยิ่งอ่ำเจวันนี้ใจอ่ำบางนายอ่ำบาหางผูก้อยกาคนเอาหน้าอยู่เนื้อรอกาในพอมันถูกเปลี่ยนมาเด่นหลุเลยทั่วเมียอันตราพอไว้นั่นตราใครเนี้ยเก่าหลวงอันวันนั้นอย่าปีว่าสีกรรมโดยตาก้อยกาตราในอ่ำเนี้ยเผอหน้าตราป่องเสือตราฉุกเฉินตราเจ้ามาตราเต๋อจ้องในจ้องเมืองนายใจยิ่งเอาเขาสินว่าเขาเลยมัดไว้ดีๆจ้องไว้เข้มตราอันติดสีปันตะกามยาวเขากูก้อนไว้กามือวันนั้นวันที่16นั่นเลยมาปุ๊บเปลี่ยนปังไว้ธรรมะตาลิกาปุกุตระติสนาตระอัญญาเขาก็เลยไม่ธรรมะสวรรค์ตระเป็นปอกหนึ่งปฐมะเดียไว้กายย่ำฟองตัวหนังเสียงได้สั่งปนมาหน้าตวงที่16นะ5เหลือนนั่นต่อมาถึงมาหน้าตวง6เหลือน5วันเนี่ย5วัน6เหลือนเลยจอกเลยมีเปลี่ยนปังไว้ธรรมะสวรรค์ตระแทงปอกทองอยู่แล้วไว้กาตระอันพอมาบึกคำชื้นคำสั้นคำวงปุ้นนั่นตั้งยิงตั้งใจเอาเขากำฟองกติตวงกำฟองกติ่มตวงคุณป้องหน้าตั้งเสียงตั้งหลายเขาอันติมาเราต้องเอาเลยเงาต่อไปก้อนตู้หายก้อนเมี่ยวจักที่ก้อยเดียก้อยกาตะกะยิงตะกะใจตะกะนายเอาเขามังก็ตีตวงมังใจก็ตีตวงมังยิงก็ตีตวงก้อยกะย่างคล้องตีคำได้ที่ได้โต้ไต่ไข่ฉีบกว่าเทียงคานฉวงจอมหนังอาลองต่อพระปีเจ้าเฮาปีเจียงหือจอมหนังนางเจียมเลี้ยมปีเจียงหือจอมหนังอีกันต้ามองโจมาปีเจียงหือจอมหนังนางเลี้ยมเจียมปีเจียงหือจอมหนังอาลองพระปีเจ้าสุวัตตาโกภาราปีน้องปีเจียงหือคือเถาด้านห้องหนังหือประมาทป้อตองที่เหนือจ้องในผักกอมัดไว้จ้องไว้ถอนเมาเจ็บเอาชื่อเผยเองมันสีกามเลยตาตะกะป้าปียิงใจเอาเขาอันไรมาถอนตลาคำในก้อยกาทีคูก็หลุโคติยุ่งก็หลุยุ่งจินยันก็หลุยันว่ามันเมียนเจอเขาก็ถูกไปยุ่มเอาดีๆอันว่านั่นก้อยกาเอาเจอจีนหนาชาติตราตะกะเขาเฉพาะกรรมเจอขอเปลี่ยนนี้ลองตามมันนี้หนังในอยู่ยาวก้อยกาตราต่อพระเป็นเจ้าห่อไว้อันวันได้ถึงเขาพอเป็นกู้ฉวนวันนั้นปีหนูกูตีกูตั้งแต่การกู้ฉวนอันวันได้เขาเลยมาเอาต้องเอาชื่อเขาเองมันสักกรรมเลยตาหนังการตะกะเขาใครมาปีนปังก้อยทำคำได้ก็เลยปีนอยู่ยาวหนังอะไรมาปีนปังก้อยคำได้ใครขี้คนใครตัวเหลือเยื่อแด่จอมว่าเลยปันอักฟังไว้กูลองอยู่ยาวอยู่ว่ากาดถอนตราคำว่าห้ามจังชีจังตัวเราตั้งคือเด็ดต้องหักกับว่าเก่าเพราะจะเป็นต้องแค้นกว่าอันวันนั้นอย่าเพียรเปลี่ยนสีกรรมมีคนเฮาในมันปลามากูก็อยู่ยาวปลาขี่ปลาโตปลามาหมดยาวอ่ำจะไว้ไก่เฮือนสีอีกเด้อจังว่าเลยปลามาแถวที่จ้องในอยู่ยาวไว้กายย่ำคว้างอันมันไข่ว่าก็กระถอกไก่สีจอกไปขึ้นมาถอมก้อมเป็นสังอ่ำพิตลาไว้นาคำว่าใครตัวก่อชอดแคบที่ได้ตัวเพราะไหนเชิงอ่ำพิตลาไว้นาตลาต่อพระเป็นจอมปันเผยตูดก็ตลาว่าปลาปีเฮาเขาก็เราพอชิมบอกว่าไว้กายย่ำเดี๋ยวในเขาได้ไว้ใจจีดินนาจีเดจมถอมหอมตัวเมาชื่อเผยเองมันวันเหลือนจิตเหมือนเหลือนจิตรอง6วันในเขาก็ดีมาดีต้องที่ในจ้อในเพราะเป็นหนักเพราะเป็นพวกโกธรรมะสวรรค์ถอมตราเขาได้คำตันจ้าจูมักได้ตันโผล่ตันมีปานชูชื่อเผยเองมันเขาได้คำตันจ้าจูใหญ่นำสักกรรมโดยตายิงใจเอาเขากูก็ก้อนสังขาป้องในจ้องตั้งสิ่งเขาได้คำตันจ้าการดีก้องมูกู้สู่อรุตันตาเจ้าตาหน้าตราถอมยีน้องเขาเขาได้มาเอาต้องเอาชูต้องเอาจ้องลองตราจะลองดีลองเมียเพราะว่ากุจัดนั่นเขาได้คำจ้าตั้งดีชื่อเผยเองมันสักกรรมโดยตาเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทิสรณามอาหารวันดามิสิโคปายะสิงวิยาสาธุนางในเมื่อช่องขวานอ่อนดวนเอาเหมือนหิวแสงปัน
หิวเสียงจันกูหอมนูปล่อยอาลีก็แมงสีปานลำสามคำจริงเมื่อก็ว่าเสือยองก็เหมือนตังคำมาคงเหลืองหองก็เหมือนตังเอาเหมือนหมูนองกลางไข่เอาเหมือนงาไปหอมหนูเอามาวางเหนือจะจิกโหทุ่งกว้างยามทางขาดตะไว้ความงอมมือเฮาเอาเหมือนปานเป่าข่อยหวามเมียงเรีพร้อมกันพึงมาตอมปานโคหมอกลงโป่งเทียงมาต่อยตันคันเสียงอารองยามพองตึกมีนำเอาเหมือนหิวเสียงปันปังยามตั้งพึงเมียงลำเก่าพึงเมียงลำม้วนจีจำปันคู่ออกบอกเที่ยวปอเที่ยงมาเอานากาสิบมานิ้วสองหามือขาเหตุหนังหมอหลงว่าปานอาการต่อทันเมียงตาบเป็นกับแหนงสีดีนาเอาเหมือนกระตาป้างกับวากีเตียในเข้าเป็นไว้ธรรมาสวนาไว้ธรรมาติสนาหนุ่มด้วยแลต่างเท่าเจ้าข้าปาปีเปือกาจะขี้ป้างปืนเจี๊ยเผยเด็กใหญ่เผยก็ปอดนวางกลางจองพอฮอดเที่ยวมาเผยก็เป็นธรรมาสวนาตกาตลาเผยก็จัวขามในสีนาก็มือนาสีนาสัทธาก็มือนาต่อสักหลายถาเผยก็หือตวนป้ามาหน้ากาขาก็อิงามีปุกท่าธรรมาสังฆมาตาปิตาอาจาริยะเมากาคือปาชุราสติสิปายช่องยอดปาหอดนูชัวสามนังจาต่อจาเกิดเลือกเลยธรรมากลวนเขาว่าสุขมวลเสียเศร้าเจ้าข้าปาปีเตียนาจ้องฐานะธรรมอติยาฐานะเมืองนายใจยิงต่างสิ่งกุปักกัววานป่ามานต่างสิ่งปัจจิงเมาจานกว่าเพื่อเฮาหาเสียกาไปเลยนี่ปานบนสิ่งเดียเผยได้อีกอย่างเผยก็ตักถึงสว่างจุนโมหตลาในจอยหอกาธรรมะเทศนาเผยก็เป้าหันจังเลี้ยงกันตัวสองมือขยึงเหมือนหมอกสองศอกกว้างต่างไว้จังในอกาวันนาข้าดาไว้พุทธธรรมสังฆมาตาปิตามลายสำเอาไว้มาตาชิโหความกลมเลือนตัวนากาปังปอยก็มีช่วยชามจิวกามอยู่เจียนปวนความกกามคนไตเฮาเอาเหมือนปันเป่าไฟหอมเลี้ยหน้าตลาในก็เหมือนจางเลี้ยเหมือนจางเตียนเหมือนจางเตียนหาตวงก็ปานหอมกลางลำตลาดทำได้เหมือนจังหมูเมื่อก็พอเฉยสางวางผุนหนาวเขาก็เฮ็ดเหมือนตัวดีปีตุ้งเมียงอุ้งเปียจันก็พากันมองยินลิ้นอย่างตาลาคำได้หลื่นจิตหกคำพะก่อนกันเผียวมาเนื้ออันง่ายจายามพองที่จองเปียวเชิญหนูเนี่ยคำได้พะก็เป็นปรมากูสุดินาธรรมาสวนาจมธรรมจมมาดจอมหูจอมไหลพะก็สีนาป้างผืนจีมันเก่นไกวในสีนาสถาตราในมันตากไหลไกวเอาสวากรรมในหัวก็อิงเพียงตักเสียงงาบาหรือสินั้นจิมมันหิวพาเก่งมาสุราสตินางเราก่อนมาไว้เลยความไตแหน่ปานหันก็ตวงอาหลองปานอ่อนก็ถอนยักสักเมแกจับกับมาความหวานก็มือทานต่างยวนควรเป็นความใจเอาเหมือนเตียนไผ่พุกชุงก็จุยันต่างผ่านไว้เหินเฉพาะตราป่อนเลี้ยงใจก็โตเผอวันง่ายใจยิงเนื้อคิงชิงป้วนเฉยก็โตเผอตัวมันยามมาวันอ่อนกันปองปุญญาสิปาธรรมะสวนาตลาเผอก่อนกันจอจ้าเผียวมาตรามองยินความคิดมักหมายก็ใส่เสียงความกองใครมาใครต้องยามพองก็ยิ่งมวนเชิญโองาดลองตรามามีโตเผยก็ต้องมาทวามนาวะอ่อนการมาเผียวเนื้อจอกเมียพองยิ่งใจหายก็ตั้งไหลคำวันสายต้องธรรมะสวนาเฮอพอเป็นนายจูมือนาปานยืนปานเดือนเฮอพอเปิงใส่กูมันเผอปักป้ามีศีลนาธรรมะสวนา
จองว่าคำในเขาก็อิงกุ้งพุงเมียเสียวหนือตะกะเขาติมหนุ่มด้วยตั้งเท่าที่มันสังขาต่อเจ้าตั้งสิ่งเมาเกที่มันทำมันนี่กู้ตนกู้บ้าที่มันดำยากลัวป้ากลัวหยองป้าไข่ถอมเจ้ไข่ถอมว่าเปลือกการมันวันที่6 เดือนเมื่อในเปลี่ยนไว้ปังก้อยมองอืดผุยปืดตาผ้าฮอแทงอันยังรู้ก่อนด่วนก็เฮอพอเมียนก้นเท่าก็บริเงียนไหลยุ่มจอมผ่าสายจานเนื้อจิกชินาเนื้อดิกชินาจิกมือเปลือกาเมื่อไหร่ขันวันถอดวันหยาดเต้นางลาดห้อยธรรมาติสนากุไหลทาเผอก็ป้อมัดปะตองพ้องเผอก่อนกันแถวมาหมางจ้าปลาจับตีเนกาหมางเจ้าหมางปลาก็ไปภายดินมาหมางเจ้าหมางปลากินข้าวเสมาก้อยก็เผอก็ยินลายินได้ใจเผอก็ตองสัวธรรมาติสนาตลาสว่าหนุ่มเลี้ยวต่างเถ่าคำได้เข้าเป็นป้อยทอดป้อยยาแร่ป้อยลัดมังกลาวะป้อยชุกข่ายชาไม่ฉัดแท้เจ้ว่าป้อยอ่องสาวเข่าลือสตางเกี่ยวยาวป้อยชนาป้อยหน่อป้อยหยาดป้อยหลันดีกาจัดขึ้นหน้าฉีบเชียงไปยังรู้ก่อนดูอ่อนก็ป้อหู้กวนเท่าก็ป้อยแต่วัดเลยแต่วัดทู่ฉากสีเดี๋ยวมันจัดหนุ่มจัดจีเอาผมมาทู่เปิดความแทงนว่าเทชาลองต่อเจ้าช้ำผ่าตังตึกนิติเฮงเหล่าเผยก็อยู่ไปจอมหูจอมหานสองว่าตุติยาปริสิตาธรรมติสนาเจริหัวปันเอามอนคู่หมอกปังกับชีเจชาเมียอ่อนจะจับไฟเหี่ยวประตุงมาอ่อนพร้อมกันสานสอกันให้ยินแล้วยิงร้องใจเผอก็ปักเผอเป็นสิคนสินังทำเนาะคุณเผอก็จ้าลำไก่ชาในเนื้อเจ้าพวกเขาพงผู้เผอก็กว้ามูจุงหาเผอก็วาสนาช่วยมีปานที่ลงลางปางป้อยตลาอ่อนกันเที่ยวมาแก่นชุดชันเดียกามได้เผอก็ปฐมสองมาดลิกาลาสปิยุตยานตราเจ้าเผอก็เข้าฝ่าหูหนูได้หูเท่าเผอก็สุกหมู่ได้สุกเช่าที่หนุ่มด้วยต่างเท่าที่มันสั่งขาต่อเจ้าเป็นเจ้าเผอก็เป็นปารมาสินาธรรมะสวนาเป็นปาดังเอาเปลือมันหมุนลำเช่าสีจื้อสีรองนั่นเยาสกรรมในหลีตามยา10 ปี2 ปีในอัมตันยีเลือน10 เดือนเดือนในอัมตันยีวง10 วงในวงเอาตามอัมตันยีวันหมื่นใน10 วันยีวันอัมตันนาดีปิศนยามเดียวเธอก็เปียวมาเนื้อจวงยามพองตะเลยเหนียวกำเอากำนักเมสักเมชอยปางไกวตะลาคุณไหลนางยาปอหูยินเสียงแรงหันสลาเจ้าห่อปันที่เมื่อจัดก่อนอ่อนเผึ่งนากัมปาตาเตปรมีเปียวปรมีกวะยิงใจหาทายกาตั้งเสียงนอผกว่าต้องเอากำนักมามีเมามันเมาตัวก้อยอาการห่อสีคำชิ้นป่นมาท่องมาทองเสียคำชิ้นป่นมาทำนะฮอดราแทงคำใน2 ไร่ห่อกว่าอันว่าเขาเจอลำต่อซ่าแล่อ่ำไล่กินป้อมมีศีลในอันญาติป้อมหมอหลัดถูกกาป้อมหมอหลัดก้ามถูกโหเปิดถูกหูเปินอันวานั่นจะได้ห้อยอาญาถามมากการุณเธอป้อยสุกหมุนสีเศร้าเจ้าข้าปาปีปือกากระไนเป็นป้อยธรรมาสวนาห่างกองกอกันระวังวิหารผงกลางจองต่อเผอกอปอพองกอพงหายใจหน้าลุงเพลอก่อนความมากันระวังจองกำลังมองธรรมาสวนาธรรมาติสนาเป็นอาชงสวงเผอก็มาปึ้งพุงปึ้งพงปึ้งเงาเยอะเหมือนจองเงินจองคำกี่อย่างมองแล้วสวานาเข้าเป็นดูดียาปฏิสิตาตัวตันข้านาช่องไอ้กว่าเปิ่มมีไว้น้ำหนาภาษากว่ามาจากเขาปอดีอภิมาติถวาม3 ยอม4 ยมจาราหนุ่มก็มีจัดเกก็ป้าอเมียวคนเอาถอนตลาในก้อยกะชัตติลีอันว่าน่ากำมาพองคนมาถอนตลาในมันมีหลายเจ้าหลายเมียวลูกก่อน
อัมบาลวนกวนหน้าเท่าเจ้าอาคาป้าปีตีในตีหน้าเปิดกาคนมาตัวตราถอนตราในมันมี3ก็4ก็รู้ก่อนก็1มารู้ก็1มารู้ก็1มารู้ก็เหนือมาตัวก็1มาถอนตราก็เปิดหัวกว่าผ่าฉากความไตล้วนดวนแต่นาเวพออันมารู้ได้มาถอนนั่นต่อเป็นตรา7ตราจางอยากจะวางมีไว้ในสาอันไรมารู้เกี่ยวมันอะไรมีเผอไว้ก็ถอนก่อนร้านในป่องแดงแจ้งนาสาอันมาหลู่ในเป็นมาหลวทวทานอันมาถอมในมาถอมตรานำทำกรรมสอนพระเป็นเจ้าอันในมาหลู่มาตัวปืนเฮ็ดหือปืนปองเจ้าหือปืนว่าอีสังมาถอมตัวอันว่ามาหลู่ว่าเจ้าพวกใครหูสักว่าจ้องตรามานเอการแนปานมันเป็นก็อันนำนี้ชัดทีเลยมาหาเปิ้ลลักของเปิ้ลอย่าเพียงมันมีสักเผาแค่ผินมันเก่ามาคู่แค่ผินเหมาเปิ้ลเจ้าก็อย่าเป็นมีทราบกามตาขุนทานางสินพระก็ทัดถินบัวกว้างไอจ้องตลาเนี่ยปานยิ่งใจเพียวมาแก่นแดงใส่เดียพอมาเทศนาต้องตลาไว้กูคอหนุ่มช่วยต่างเท่าเจ้าร้อยต่างขาต่อธรรมะเทศนาในความนี่มันห่อนหือยอเขาก็เป็นก็ยิ่งลูกจิ๋วใจก่อนในสวายยินเอาสกามเล่จอลำกลางใจว่าสางวางตานาต่างคนตานาต่างคนพอคำได้พอก็มาทบสีปล่อยจุนตลาพอเจอจอท่าปอเปื้องเสอกูมันเผอเจ็บมาถอมเปิดความก่อนธรรมาติธนาตัวเมายอนว่ายิงสายหาไทยเล็กนำกำขึ้นกองพอดหมาถองเปิดถอมธรรมาติธนาที่มือก่อนเยาก้อยอากาศกำมันได้เห่อป้อยดีถอมดีมากอาเพียรจองอายาสัมผัสร้องอาเจ้าเขาตีนี่เล็กกว่าจอบอีกันจ้ามองอาจอมันก็มือเปี่ยวมือมนเตียนเงินอีกมากขลำตั้มเจธานิฐานาสีกาภาปรนาสีทานิมิวอาญาตนางวาติมือก่อนต้นโมยอนมาได้เหมือดแถวเตียหืนยีมีน้อยไปลื่นตื่นมาหยันดอยใส่ตื้อจิ่งปองควายก้าขุนอรองเจ้าเตมีไว้ส่องปลาหม่างปอกในก้อยกินจ้าหม่างปอกอทุกข้าวเหนือขมันกว่าสว่ากำมันไอเนี่ยเจ้าไม่จ้อยาธรรมะการุณก็อีกันตามองจนามันก็อยู่ว่าเชื่อนะอีมาคาลำลาย3 หืนกว่าตาเที่ยง3 เดือนดูก่อนเมายอนเมาเขี้ยเทวาไข่กากาเที่ยงกึดจันสินนี่แห้งปลาเนาเข้าชานน้ำนาอันเอาก่อนตั้งนั่นปีนตั้งก้นหนิงนางง่ายอย่า5 ปากโวต่างด้วนกันได้ซ้ำติขึ้นชวนปิ่นต่างยุกก็อยากเอากว่าชิงเท่ามาด้วน5 ปากเตนาวาเลือนล้วนต่างยีซ้ำไม่มีอ่อนเด่นลูกอ่อนกวายเอาปอนหายอีการตามองจอซ้ำที่กากาต่างยันสืบเปิ้นจึงเปิ้นเมืองเปิ้นมันมาเนี่ยว่ากันเสียวัดเบิกกายก้อยอากาศว่าเฮียระนันเชียวเลยกำในอันเป็นเอการตามองโจนาน2 ด้านปันตั้งลูกตั้งมีแหลกความจีเนี่ยปันก้อยกะนางดูใจมือเดี๋ยวในปีก็ที่กาก้าเมืองไก่ไปรับจับเอาต้านชิงอาท้องอายาเต็มออกไปจิมร้อยมือก้าเมืองไก่เมืองเว้ยสู่ก้อนกันตัวกันเอินเยก็ขิงยามไหนเด้อพี่ดีกาก้าต่างยามพี่ดีออกสีวันเฮาช่างพี่ดีนางกาหลุดตองอ่างที่กาก้าเมืองเปิ่นอินรู้จอบ่เฮ็ดนั้นสิยาวคิวมันอีการตามองจอก็จองไรเฮียนเอาขั้วดีนำนาที่มันกาสาเพียรวันมีวันกาตวนไข่ดีเจมันอาวิยาโหหลายมิวที่มันป่านเอาข้าวอาสานโคเงินโคคำนำเดือที่มันเย่เย่ป่าเอาหาชิงทอป้อเปียจุงยานเชิญถุงวานใจปิ่นตามยานเสียมังคำกอดเมื่อไก่ชาข้าวไหนเมีย
ช่างลูกอ่อนอีกตั้งมีอ่อนก็เมายอนแง่ป่านนายจะหลองต่างเสียวมานานมาในหือชาป่านลาดความขานมันลาดก่อนที่เมื่อลาดก่อรวนว่ากาใจใจก่ออาขิงมากก็เก่าป้อมหูนางนางอาขิงมากก็เก่าป้อมไปหูชัวขิงมากปีไปแจ้งก็อากาชวนกันอยู่หื้อเนากินเนารัวก่อนรัวก่อนมาเฮาหาปากในเตียวกาก้าต่างยานเปิ้นเชียงตีนว่าเหลือหลอนชีแลไปพายานวานยานเมืองยานโยเจิงจีเขาก็เจอใครมีก้าเมืองเปิ้นไก่วอยกำปูนกับผักโวเปิ้นมันกำได้ดีได้มือตัวมันก็ลาลาชินชิจาที่รานานเสียวจองไรยานชีทานีเปียต่อเตียนเฮืออีมาคาลามเสียวเอาตั้งตาเปียหาชิดควรยิบมาสิงทวาออกอากาศเชียวลัดหน้าลัดกว่าลัดกว่าหาชูเมื่อเปิ้นกระดิ่งกระดิบเมื่อเปิ้นเสียตาจางเมื่อเปิ้นนาเปียจางเรียนจางเตียนว่าเมาหยอนมันกะฮอดเมืองเปิ้นเดือดร้อนมือกะมือขายหมายไว้เป็นน้องชื่อเจอในค่ำคืนปีก้อยกะเมืองนั่นเปิ้นหมอลุบหมอลัดมันเอวาการหลวงเปียกฐานเป็นหมอปอดหมอฉีก็อากาศขี้สะเทอีกกันต้ามองจกกำปุ้นในกอกกำกังปุ้นมีปืนเหมือหูมันวูว่ำไหลมาอันไหลมาก็มีวัวลายขาเชอ่อนตัวหนึ่งชื่อหิงมันปมมาหลงมาจ้องกวาดกำในกอดสำกาก้าบ้าหางปอดเทียงอาดมาหูจังมันสำกาเฮ็ดหนังเก่ากากุดมีปืนก็มือปันหูขี้งามันปีขึ้นวันอ่ำกานี่แหละชุ่มเตชุ่มบาชุ่มต่างป่าเนาชุ่มไปของชาของสะเทเท่าซ้ำป้อมคือช่างไรกว่าปืนกันนายากาเปียตาหน้ายากาหลุดหน้าปอตานมันยังไฟใหม่พูดมีปืนยาวปืนมาห่มปั่นมาไหลก้อยก้อยกากำเน่ชายกำละมาจับพี่น้องตั้งสองปีนั้นขี่มองวันยามยาวพัมสองตายก็ว่าเปื้อนเลยสิก็ตกหาลาเพก่อนตายสิวันตังขี่ข้างมออ่อนสองขุนมังสาปีนั้นจอปีนั้นเจนอาจาเงาสีวันกาก็ช่างข้ามาป้องปันไทยตาตายคำวันมางปานมางข้าปีนั้นเจนจามังสาเปียงยินทีเมาเยาเมาเชื่อดีก็มือมาก็ปื้อมาตามึกนาวันแดงเมลืนป้อมาทุกเจียงแหมควันหิวแก้มย่ำคำทิ้งขายก็อากาศปีน้องสองก็เมฆเขาไข่ป้อกอปอกไข่หลาก็หลาไข่ป้องกอป้องอ่ำต้นห้องหาจ่ายิกสีปอกเสียเผาโคเก่าไล่หนึ่งโคหม่อมต้นหันสีมือเปิดกาทุกข้าจ่ายาพ้นเชียงอาตีนาวาไลทามันสุกเลือตอนมันเจ้าจอมใจวายป่อยานเฮือนตื่นมาหือจังกินเศร้าคุณอลองเมากูเหนือคำวันแดงของปื้อมีสิบมีเรือนในหือหอมเปียงก็ยากาโพธิห้อยเลียงกาภาษาความทราบอันอาเปียบรรจาริจ้าก้อยหนังตะกาหนุ่มตะกาเทาตะกามาตังชิงปาราจึงเมาจานก้อยกาพะก็ยวนหยันย่างตื่นโพธิห้อยนำก้างขึ้นก้ามาดองก้ามาฟองอยู่ไปหู้ว่าปู่ว่าปุ่มว่าทั่วสักสีมาอันทวันขีที่หู้ปองจะนวสีฉากกุไลถาขึ้นคำวันชายนายไว้นายเลยเจอป้าทันแชงเสยเย้าก้อยกาโพธิห้อยแดงกาธรรมะติสนาธรรมะการุณต่อสวะพอดอลองต่ออยู่สามีเหล่ามีหลาอยู่สำนักในแรงเสียงเสือไว้อาการปิ่นต้อยตันข้านมันจับกันเอาดันปิ่นต้อยเอาเหมือนพักงานหน่อยยุ่มคือเพื่อป้าจับกันเอาดันปิ่นยมความลุ่มนำหน้าเดียงกาความเขาทะเลเย่มาเป็นผืนก็เลียเย็นยาอื่นปักษานาจริงรวมดีจวมสู้ตอนความวันเนื้อหูก็เหมือนเพื่อนหลัวต่างขึ้นอื่นยังวานหย่อนตานวันมีมาคู่ไหลนางยาหยุ่มป่องเนื้อใจเชียงเนี่ยซองว่าผาสายเดียงป่าเตียวไว้กันในขาหน้าจงไปขึ้นใครเป็นคอคือป่วยกันตามองจอคุณร้องเจ้ามือกาก้าป่าเนามือปืนต่างยัน
วัดที่หนุ่มกวนวานจอดเจ้าเลยจางขาป่าล้อแล้วจางปีพระก็เปิดหอมประมาทเปิดต้องร้องเจ้าประหวนจีมันดาไว้กาผาสาเลียงกว่าลองความยามพ่อจองที่มีหนังไหนไก่เห็นพร้อมมีหนังไหนไก่จีไว้กันในพร้อมถาถวยเรียงกาตัวหนึ่งข้านึงเลยตาหมุนลอยมุนโนฮะเจ็มหนุ่มเจ็มเท้ากินข้าวไม่เอาเชียงกินเยี่ยวหยาตะเก๋าเขาก่อนกันเผียวมาปีนปังป้อยตลาดในก็เย็นกูโก้อยู่ดีกินวันกันตั้งสิ่งเนี่ยว่าป้อยอยู่ดีกินวันกันกูโก้เสียอ่อนกันถอนตลาดแจดอ่อนก่อนถอนตลาดแจดอ่อนกันถอนตลาดจางตลาดอยากสว่างสุดตะก้อร้องต่อพระเป็นเจ้าว่ะตลาดอยากสว่างสุดตะก้อร้องต่อพระเป็นเจ้าว่ะตลาดเขาเสียตะกาคำนั้นว่ามันเจอตลาดเขาเสียตะกาเต้นๆก็มันเป็นตาต่อพระเป็นเจ้าว่ะตราพระปิ่นเจ้าว่าก้นหัวมันก็ช้ำปิ่นก้นถอมก็ช้ำปิ่นก้นว่าคำไหนเย็นก้นหนังกันยาก้นหนังกันขึ้นหัวเหนียกันป้อเอาก็ปิ่นตลาน่ะป้อมเอาก้อมปิ่นตลายเอาป้อมหมูเอาก็ปิ่นตลาพี่ว่าป้อมเอาหมูเอาก็ปิ่นจักราพี่ว่าวันนั้นมันหัวมาเช่นไหนเนี่ยป้อเอาก็เป็นตลายาวป้อมเอาก็มีที่กำเสียนใจไปแหละตลาไหนเป็นตลาพระเป็นเจ้าปอรมาป่าอยู่ยาวตะกะเขาเจ้าขาดอันเสียงอันหมุนจ้างเจ้าเอาบ้านให้อ่ำเจ้าวะหมุนจ้างเจ้าพังเอาหมูเอาเนื้อปุ๋งเนื้อชัยไว้กว่าเจ้าว่ะปีญาชีสุขามีเขาเฮ็ดไว้เปลืองหนึ่งเนี่ยสุราชาติเสียช้ำมาโลกย่ำปลาดงปลาลืมก็เปลืองหนึ่งส่วนว่าเขาก็เลยปึงแต่กลุ่มกุ้นหมุนเงาชาวเจ้าอาติยตนาต่อเจ้าสามป้ายเห็นกาคือป้าหาป้ายเอาพระราตราสังขมาตราพิตาจาริยาหาป้ายเอาเนาะตะกามยาเขาก็ชำเลยมาปึงจากกลุ่มอันนั้นตาหาป้ามันเขาก้อนหัวมันหนังเก่ายาวก็กะเขาก้นปึงหนังกันเรียกว่าก็ไปกัดเจอเย็นคอกตั้งก็หอก็ถามสามยอมสียงหนุ่มเท่าเจ้าข้าป้าปีตีนะฐานหน้าทำวัดยาสาเจ้าจองเมืองนายใจยิงเอาเขาตั้งเสียงเปลี่ยนไว้ปางปล่อยปกขึ้นอยู่พอก็เป็นป้นก้นปึงอันนั้นตาหาป้าหลายแล้วสองว่าข้าเจอจูจ้าเผียวมาเปลี่ยนปางปล่อยอยู่ยาวคำนายถอมตะละอันวันไหนตะละดีมาตะละดีต้องตะละดีเก็บตะละดีเอาตีเหมามันก็หูว่าเหมาตีดีเอาก็หูตีดีเอาละตะละนี่เจ้อำจะว่ามันจังเชี่ยฉ่ำมุกเปิ้นมันจังว่าห้างเปิ้นมันจังเนี่ยก้อนนั่นฮักก้อนนั่นจังก้อนไหนมิวตะละผ่าไม่เบตาอันวันนั้นเจ้จึงตะกะเขาก็เอาใจจีนนาสัทธาตะละฉีดถอมในดีสีกรรมเลยจ้ากำพองอยู่ชั้นว่าพดถอมกาดถอมขึ้นทางใครวางเขามีลื่นหลายหม้ออย่างวันนั้นอย่าปีใบกำพองอยู่ชั้นว่าถอมกาดถอมขึ้นหนังเขาทางใครวางเขาใครกินเงินกินข้าวมือหลายวันนั้นอย่าปีใบชีก้อยกาตรานี่เหมือนหมอกเกี่ยวเหมือนหมอกเกี่ยวป้องหอมตัวใครตอมยังใครจี้น่ะเอาร้านกำตะเก๋าเขาเจอมีก็ละใครถอมจี้ก็ถอมยาวเขาเตรียมมือหนังก้นก้าพี่น้องเมืองไก่ได้มาผีโค้ขายเอาพี่น้องตาหลายใครชื่อจะหือชื่อยาวพวกเขาหือมาเป็นพื้นชื่อพยางโมกาก็เปื้อวันเฮริแคมฉาจะเขาพงชื่อกุ๊บชื่อจวงกำพองในก็ชังว่าเขาได้คำเนี่ยคำพ้นกูชังในก็ชังมีอยู่นางเก่าเด้จวงว่าพ้นถ่อมตระอันวันก่อนกันเผียวมาเนี่ยง่ายเอาตีมันตะกะเขาเนื้อมิวจ่าฐานาตันเฮียงเวียงคำเจียงตุงตั้งสิ่งตั้งหลายตีมันนกเวียงเนื้อเวียงที่มันนอกวางเนื้อวางขุนนาเขาตั้งสิ่งเทียที่มันขี่ขังยังไทยไตล้นย่าไตยนเล่าลือเลี้ยมเสียมไตตั้งสิ่งตั้งไหลอ่อนกันมาเปลี่ยนปังป้อยตะล่ามสวัสดิ์ไตหลายมากค่อยกล่อมใจก็ปืนคำในมันจะประทาสปัทเทจะมาเจ๊ก็มาจวดแล่อ่ำดูเชหมุนจ้างเจ้าก็ได้มาโพชันเนี่ยตะกะเขาก็ถูกได้ถอมถูกได้เย็นถูกได้มัดถูกได้ต้องไอจองตราเขาเสียอากาศถูกได้ทุบถูกได้หยั่งหังกันยาวป้อยการแถวมาเนื้อปังป้อยว่าเสียอากาศตั้งสิ่งในหือโป๊เป็นกุนเบียดกุนกวางเสียงมันนั่นเด้ตราหมู่ตราพระเป็นเจ้าได้ใครว่านั้นว่ากุนมาถอมตราว่าเสียอากาศคำได้เด้กุนมาได้นำเต้นำวายาวกุมาชาติชาติสัพพว่าตรามันจึงอันพระเป็นเจ้าห่อว่าไว้ปรานามบันติกานามนี่ว่ามีสองก็ก้อยชาวบ้านปรานามภูมิบันติกานามภูมิญาติก้อยกาเป็นภูมิมันมาเอาวันในดูก่อนเนี่ยอันมาเจ้าได้เป็นภูปันติกานามปีเนี่ยชื่อชุกข้ามีเขาเจ้าหลายเนี่ยกูดันมาในกระพองใครถอมตะละกระพองเอาใครหลูกระพองเอาใครมาถอมมายินสิริหุบประมาทว่าต้อยจ้องเปิดเจียงเฮ็ดหือเปิดเฮ็ดทานวันนั้นในหลัดในปันตะกะเขาเนี่ยเปลี่ยนมิ้วในเนี่ยพวกติดตอกเอาหัวมาล้างขุนนางตั้งหลายเขายวนมาหูกว่ำเพราะสาเจริญเปลี่ยนตัวแต่ใครเชียงเนี่ย
จงว่าลาดกว่าพวกมาไหวเหมือนเจ้าหมวกกุมมากุมเดินไว้ได้พวกมาให้ยิ่งใจเขาก็ถ่อมตัวเอาชื่อเผยให้มันสีกรรมเลยจ้าปรมาตามเนาะข้านั้นขย่ากำป้นอีกกันต้ามองเกี่ยวขึ้นมาเผียวเอิ้นเผียวเยี่ยวขึ้นมาเผียวเอิ้นเผียวมีมันเยาว่ะก็ได้มาอยู่ด้วยมีมาอยู่ด้วยลูกเสียวเนี่ยได้แทง3 เดือนปลาย7 วันว่ะอีการด้ามองเกี่ยวนั้นมาอยู่ได้แทง3 เดือนปลาย7 วันว่ะนี่เป็นขั้นสองนะนี่เป็นขั้นสองเลยมาอยู่ใน3 เดือนปลาย7 วันเหี่ยวมันจ่องคุกเจนในใครเจอถึงเที่ยงเลยก็ปืนหนึ่งแห่งปานเนาเข้าสารมันไปเชียงอีกหนึ่งเลยเตรียมมันหมักแหวนแกนหูมองกล้วยมันก็ไปเชียงอีกหนึ่งก็ปืนโคมันทำนี่นำหนาเลยมามันยังคือดูดเที่ยง5 ปากเลยกำนัยจ่องว่าตีกากล้าเที่ยงมือเบือนยาวตีกากล้าเที่ยงมือเบือนยาวกำนัยก็ปืนอ่อนตั้งนั่นมันกาก้าวโบมันกาก้าวโบชายโบไลโบดินโบหลามโบกาชื่อนั่นเตี้ยปืนหาปืนมาเที่ยวเอาไม้เอาเนาะไว้การมันได้ขึ้นมาปามามีโบขาหักอ่อนตรงต่างนักก่อมได้ฉีนักก่อมได้เด้อเปลี่ยนโบอ่อนจีตัวหนึ่งเด้อเชียงหิมันโมลงมาก็ปืนคางไผ่ยาวไผ่กวาดเชียงหิว่าต้องกวาดต้องกวาดเด้อมานั่นตะกาเขาก็เลยยิ้มยาวขานั่นกำได้ได้ซ้ำขึ้นหอมากกว่าเทียงยาวตีหอมากกว่าเทียงแล้วกำได้ย่อถึงมาตาวันว่ะมันตีแฮนโคเลยละกันมีมันว่าเอ้นายเงินคำมีไว้ตันแล้วก็ป้อมก้ามจังมาป้อมหามจังขี้ว่าอยู่ที่ก็ที่เดียวกินหายใจเชียงนายหนึ่งเขาก็ตีซ้ายเปล่าก็ตีตู่ยาวก็ตีว่าอยู่เนื้อต่างได้มันถังขาดได้ใครกัดแล้วก็ขาดเอา2 3 ตัวไว้ผูปานเอาฮะป้อมมีหนอนยาวป้อมขึ้นถอนเอาเทียงเลยกับก้าเมืองไก่ไฟรับแก่ห้างเตยไปเมียห้างเตยไปเมียนาปีติกับก้าเมืองไก่เทียงก่อนปีติกับก้าเมืองไก่เทียงก่อนวันไหนครับนายมันจองลาดปันลูกอ่อนช่องใจซ้ำเทียงลูกยิงอ่อนมันนางเรียมเสียมซ้ำลาดนี่ปันก็เขียมมันนางเสียมเรียมปิ่นมีมันว่าตีกาก้าก่อนวันไหนมีมันก็ว่าพ่อโชกาก้าตีม้าเมื่อไหร่ตีม้าเมื่อไหร่พี่ช้างตีม้าเมื่อไหร่วันไหนวะมือกาตีหูวันตันม้ามหูฉิงนางวันไหนครับนายก็ปือว่ากาก้าเมืองเพื่อนในเมืองกระดิ่งกระเดียดมันไก่ป้อมคัดเจ้าไปเยอะมันได้ที่ถึงชาวบ้านหลายๆวันจ่องก้อยหวาดจ่องว่าพ่อกากาพ่อแมดขึ้นมาไวๆกว่าป้อมแมดได้ไปจังมาก็ปือว่า2 เดือนว่า3 เดือนว่าปีที่กากาเมืองอย่าเนื้อก่อนก็อยู่ดีกินวันนะนางอยู่ดีกินวันนะว่าแต่ก็ได้ลูกใจอ่อนมัน2 ก็ได้กว่าชกดีเชียงวันคันเชียงกว้างละจูปหางเชียงปีตาไว้ลองอันปอกผ้าเตกว่าที่ได้ตั้งเล็กขึ้นมาว่ากะโปเจ้าเตกับเมืองยานปอเตขึ้นมาวันเหลือจำนอปากกำคันอย่างลูกซองเจ้าแลปอวันนี้ว่าปอเตกะก้าเมืองไก่เตขึ้นมาวันไหนล่ะปอเอานางมาโย่เนาะก็หูวันมามูวันกว่างได้ก็ลาอะไรมาวันมามันได้ก็หูป้อมขาดปาดตัวอย่างขึ้นมาป้องสังละไว้กะก็หิ้งกุ่นคำเฮินไว้ป้อมกะก้ามาเขาเจ้าไหนก็ทิ้งเยอะเป็นหลอกเป็นหลายป้อมกะต่างโคขายกินยาตรงนี้ก็เลยมาเจนเจ้าได้ดีหรอ1 คำได้เขาได้ตัวคักได้ซัมโบกะ5 ปากคักเขาได้กว่าหลายเป๋เมืองกวนจะให้ป้อมกะก้าไปมั่นเป็นกวนวันม้ามหูว่าไหนห้างดุมันเห็นไหมที่เลยคือพี่น้องทำวันกับวันมาปอนั้นมาไหนหาพี่น้องเป็นมองปอดูมองเขาอย่างกับมองเขาเฮียงเขามาก็คือได้กินข้าวก้อยก็มาก็คือได้กินข้าวอยู่ก้อยกองเชื่อว่าพวกเขามาคือได้กินเสียงจ้อยกินเงินเตียงกินเสียงจ้อก็มาใช่พวกกับมาคือได้กินทันมีขี้ข้างก็มาใช่เขามาก็กินคือกินข้าวเขามาก็คือกินข้าวก็ย่อไว้ก็เฮ็ดก็มีชูว่าไหนกันได้ย่อลูกหญิงอ่อนสมาถามมากำได้ป้านี่วะป้าถัดลูกหญิงไก่ปีม้าเมื่อไหร่ป้าที่หึงความพ้น3 เดือน 7 วันก็ลูกหญิงเก่าหนอป้ากะหึงเด็ดว่อมเปียวหิวก็ป้าจะได้เจียวมา3 เดือน 7 วันแล้วปั่นปูแด่ป้าตักป้ามาทองป้ากะเมียดขายเมียดก้อมตั้นถึงกะหึงก้อมปุเลย3 เดือน 7 วันลาเลยเกียนมาทอเมากาดเก่าป้อย่างลาดปั่นลูกหญิงอ่อนก็ตองไว้ความป้าแด่ปูนี่ลูกหญิงอ่อนมันได้ชำระนี่ว่า3 เดือนไป7 วันว่ะเพราะว่าตั้นไข่ขาดปัดทุกได้จีเชียวมาอยู่ว่ะ
ลูกตาลูกใจมันทำมาวันม้ามหูอ่ะเห็นไหนเอาเดี๋ยวเก่าในมันจ่องดัดปันนี้มันว่านางพี่กะขายเนี่ยก็อย่าไปเฮ็ดจู้สาหลายไม้ปืนนะอย่าไปเฮ็ดอันลองเปลี่ยวลองซื้อนะอย่าไปสิงขู่คนคือตั้งหนองตั้งหลังอย่าเอาคนใจใกล้หอมถังตื่นดังเย็นน่ะพี่กะกูเลยเป็นพี่มือหน้าขาวฝ่ายพี่กะขายกลมมัดกลมยัดมีเงินพ่อปืนมานอนเลยกลางคืนวันไหนเตะตั้งเงินยัดตั้งก่อนหน้ายัดได้ไหนมันได้ตั้งเงินเตะหูมันยัดพี่กะยัดได้มันเป็นนั้นกูพันอ่ำลีจังเฮ็ดหือสีเจอมาน้อยเฉพาะน้องขาวช้อยสีขาผมว่าพี่กะก็เหมือนมีไก่เฮือนของกันนางว่าไหนกันไหนมีมันก็ชบปักจ้าเสียงจางตาขังริกลอกใส่กำเดียวของเขามีมันว่าถางว่าใหญ่กาหรอไปเก่าถางใหญ่ถางยันที่ไหนเมื่อไหร่เขากดผัวเมื่อไหร่เขาอุบบ่าวเมื่อไหร่เขาอุปห้าเมื่อไหร่เขากดมือน่ะไปมีเหตุพวกแช่เมื่อไหร่เขาอุปไม้ไปกราบมาวันละเดียวละเดียวได้เหมือนจะไก่กว่าก็ไปผัดอะไรก็มานะโกเปลี่ยนบ่ได้เป็นหมูจินทุกเรื่องนั้นนายขามันยากกันนายนะมันยากอะไรแล้วนายมันยากไปชัวมันยากไปชัวไปกราบวันนั้นไว้แค่ไหนไว้ลาดนั่นก็ทำเฮ็ดจีนะทำเฮ็ดจู่ชูหมาได้ก็ถอนขาวละเพราะทำเฮ็ดผีมีเนื้อหูละผีอยู่เนื้อหูละลิ้นอยู่ใจจีนละเขาได้แจ้งกดผมกดลูกกดล้างเลยกว่าอะไรวะผีมีเนื้อหูลิ้นอยู่ใจจีนมาได้มันเฮ็ดจีนั่นเนี่ยแก่หนามกดเผาย่อกำไรคิงก็เห็นต่างมามันยาวฉีช่องฉีจ่าอุกจ่าปิ่มทวนยาวต่างเสือหลังมามันยาวโจอัตปีมัน50สิเด้ออกวันออกมีออกวันออกเฮือนกว่ายาวกำได้กว่ายาวกว่าเด้กำได้สิงมามองกะฮัดเดี๋ยวมือก้ามือกระดิ่งกระดิ่งมือเป็นเช็ดจางกำได้เด้พวกกาเฟียมือพูดในมือเป็นเช็ดจางมียืมเป็นก็หน้าปังนามียืมเป็นก็ตาเฉยยักเลยก็อะไรก็ช้ำดีฮะกำไหนมีเสียงลมหมักปากก็ฝันว่าเสียหลายก็ไม่อย่าว่าตีขายเอาผักเปิ้นเด้ติมันก็กาโคตรลูกถูกเมียเปิ้นกาโคตรเมียเปิ้นกาอูเปิ้นพวกมือจ้ากาถามได้ต้องมีผัวนางมีขามีขาเปิ้นก็บอกว่าเปิ้นก็หมอเคี้ยวมันก็เม็ดสับพอกำได้เปิ้นนำผัวปีลงมาคนใจก็สมาเป็นลูกเก่าเมียเก่าตัวได้เปิ้นใครเอาเปิ้นสมาคู่เอาเงินมันเฮ็ดไหนติกาก้อมเจ้ายากาก้อมหยาดวายปลายวายมากะกดญามีปู่อามาได้เปิ้นมัดมันเสือทองตามทองที่ได้ปีก่อนหู้ยากำได้ตั้งแต่เปลี่ยนมัน50ก็คนปัดเยอะรีบเฉลี่ยไหวมาเปิ้นเมืองเปิ้นก็ยาวคนร้อยสื่อร้อยโคคนปัดเยอะวุ่นก็ยาวคนมัน50ก็เปิ้นปัดมาอยากลูกเลี้ยงมันนั่นนะตูมันได้เปิ้นมัดเสือทองกาก้ามอ่องก็เปิ้นอาจารย์จ่องยาลูกยิงเปิ้นกะยาลูกเมียเปิ้นจะเหือต่อว่าก้นก้าวเหมือนเราได้กอตัวหยาเพราะครึ่งกลางกว่าครึ่งกลางอุบผ้าอุบเช้าเพราะในเตี้ยเจืองใกล้ไก่ยาเป็นพี่เพราะยามีเปิ้นใกล้หุบบุญใกล้หุบนั่นว่านั่นเพราะเตี้ยผ้าอุบเช้าอย่าปีก้าเพราะเด็กก้าอย่าปีผ้าอุบเช้านั่นในรอบก้าสมาตราเปิ้นมีน่ะเพราะเด็กก้าเด็กกอุบมียิ่งเปลี่ยนตื้นว่าเงินเขาใกล้เหมียวเปิ้นลายว่าเพราะเด็กก้าขายมันใกล้ชุบตื้นอล่างนั่นว่ามันเป็นเส้นไหนแต่ว่าที่เอกการจ้างมองเกี่ยวได้กับมองชอเนื้อทองยาวกำได้ก็เปิดมาจ่องยาลูกอามาตกาจ่องยามีคิงอามาตนั่นนะย่อซ้ำไปแจงซ้ำขึ้นลาดเอกขยะตั้งหลังเอากวนยิงใจแก่นปอกังป้อมขึ้นใครเอาแทงย่อกำได้อาหลวง2ก็ปีน่วงสุวัตตากุงพาราพี่น้องว่ากำได้อยู่ไกลเฮินไกลเยี่ยมีเขาก้มหักว่างหักมาพวกใครจักเอาลืมพื้นผัดก็เฮ็ดใครจักเอาผักเค็มมังก็เฮ็ดใครจักเอาแช่ตินปั๊บเสือก็เฮ็ดใครจักเอาหมักขี้คอตากเสือก็เฮ็ดเฮ็ดกะว่ากาเปลี่ยนยาวกำได้เฮ็ดกะว่ากาเปลี่ยนยาวเมฆมึกเหลืองขีนลงตุนในเจ้อามช่องกินลองชุบลองป้องลองหลาลาพี่จุนาราชาพัมปะบาราชาพระลูกเจ้าวาจาหลานหลังป้องห้างขาพี่น้องห้องเพื่อมากินหนูชีเพื่อว่าหันคือผีว่าหันคือตายเพิ่มตายมวยเพิ่มมวยหมอดเพิ่มหมอดวานไหนที่เฮเร่จ้าเฮวามจะลุกเนื้อตับจ้าเฮวามจะจับมาเนื้อชัยจ้าเฮวามในเกิดออกเป็นกวนไล่หันขาพี่น้องในเจ้หมักแต่เหมือนต้องหมักตามโมเดกันไฟจ้าเฮวามใจใครอันเดียวกันพอหันกันก็จังกันเจ้ว่าลามาก็ลาเจ้ามาก็ลามาพอคาพี่น้องจำกินเจียจำกินข้าวยี่ตาก้อยก็ชมป้อมให้ใครฮัดกินยามาก็
มังปอกขาพี่น้องเดินเหนือเฮือนว่าเมียเขากะคิดปิดจับเฉว่ากำไนน้องก็ไปป้อยอยากปิ้งก็ฮู้ไปป้อยอยากขาพี่น้องจังว่ากำไนน้องใจมันชบดีเชียงวานน่ะเด้เมียเมียเฮ้เมียป้อมดีหาน้อเมียจังปิดหายหลานน้อเมียจังปิดเห็นน้อที่อยู่คึมอยู่ล่ะที่เรียนคึมเรียนล่ะหลอนได้มาอยู่กลางตากลางตั้งไปที่ว่างกินก็รู้เจ้าไหนก็ตีว่างกันแล้วมาก็ว่าไหนก็ไม่ขับพี่น้องซ้ำลงอย่างเรียนตารางก็เรียนตารางก็ไม่ซ้ำกอกฉัดน้ำหัดลุงจำหูรองในว่าต้องหูขับพี่น้องในก็ขับพี่น้องว่าแม่นี่ว่านั่งตัวโฉหาเมียนั่งตัวเขาหาเมียฮะมีคนในตารางเนี่ยก็อยู่ว่ามีคนนะของตารางได้ที่อยู่หมูที่อยู่หมาก็ได้หรือจังว่าเนี่ยหัวคือก็อยู่กับเนื้อคืออยู่กับตาก็ยมเจอก้นหมดตารางได้อยู่เป็นหมูเป็นหมาว่าไหนกับไหนขัดพี่น้องว่าตีเรียนชั้นป้อมนี้กันเลยยาวกับไหนมังปองมังขาเมียของกากาก็กากาดมาชับชื่อมาเขาชอยชื่อมาเขาเชียนชื่อมาเนื้อไก่ปอดชื่อมาขมุนปาดตั้งขายบนเนื้อกาดจิ้มชามาครอบแคบงอมยำคอมแคมคือเหมือนมาปอกขาพี่น้องมีอยู่ตารางมาจันทีนลูกยิ่งหวันมันเขาเนื้อลูกเนื้อคานกะพี่พักตูหูชอบหันม้อนกันกินต้องโป๊ะเปียที่ว่าเนื้อไก่ปอดในก็ขึ้นหลุมหลายที่ว่าเขาช้อยก็ขึ้นไว้ในน้ำต่างๆที่ว่าเขาเชียนนี่ก็อันลูกยิ่งมันกินเด่นนั่นขึ้นอันอยากตกชุบมันอีที่ว่าเขามุนปาดเนี่ยก็อันจับตองเหลี่ยมผัดไว้นุกโยอีน้อยเอาออกมาก็ในฟ้าขาพี่น้องมาหวังหลอดเจ้าก็ขึ้นมาล่ะคือแค่จ้าก็มาแหละมาใจอินแหละอย่างเมียมาแหละคือใครกินก็มีชื่อมาวันนี้ครับพี่น้องก็เรียนคืนเฮินมากำไนเนื้อไก่ปอดเขาช่วยเขาเช่นขมุนปาดมีกากาดวันได้ใจอย่าช้างใจอย่าไม่เลี้ยงขืนในเยื้องใจอย่าชื่อเลี้ยงขืนใจเลี้ยงขืนเยื้องชื่อเชียงมันนำยาวในเมื่อว่าคือว่าเมียน้องฮาโลนาเลี้ยงแจมนู่นเมียปันกินนะเมียก็ยกขอหินน้องเงือคืงอีเงาร้องเพราะนั่นก็ใครปันกินก็ปันมันกินก็ใครปันกินเด็ดของดุกยิ่งตามไปสอนคือพี่น้องอะไรกินน่ะสอนคือพี่น้องอะไรกินน่ะอันน้องยิ่งคือเต็มได้กินก็ย่อยอมก็ย่อตายก็ย่อกับเสียหลายสอนคือพี่น้องได้กินอิ่มจิ้มน่ะกินเนี่ยน้องใจอ่อนชะมายี่บ่แม่พี่ใหญ่เนี่ยเอียงอ่ะพี่นี่นะเนาะเนี้ยไก่ยอมเนาะเนี้ยไก่ยอมมันนี่ว่าเขาพี่เนี้ยไก่ยอมหนูโยเนี่ยยังไก่ยอมแมวชื่อมาไก่ยอมชื่อว่ายอมมีลูกหลายหลานแม่เนื่องป้อมนี้นำหล่ามีลูกมันก้อยหลานแม่เนี่ยไก่ยอมโยมีลูกว่าจุกกินน้ำมันมีอยู่ว่าจุกกินน้ำมันเอาไว้หังมีเนื้อมีหนังชุดนี้ยอมหนาเมื่อก็ชื่อมาหังปิ้วเมื่อมีที่เจ้าเด้ไม่ยอมจอมตาเจ้าโง่เลยไก่มาพวกกาไก่ต้องยอมใจไก่ยอมจ้านอพี่ใหญ่นอใจกาควบกินได้ขาไก่ดูไก่ครอบแคบขาเนี่ยเมียเขาใช้ในกึศจันอิดก้อยนอเมียนอเพราะไว้ปันนอหานอใบด้วยปันนอคือยังฝังร้องคือกินใช่ชอบคือที่ละอยู่คือว่าเมียน้อยมีเรื่องในชื่อปัญหาเลี้ยงฉังหาอยู่คือวันไหนเด้อก็ชื่อมาบันคือเจ๊จอดเขาหักคือเด้อจางวายอะมาก็หักคือเนี่ยจางวายวันไหนก็ไม่ย่อกำเลยเพราะว่าขาพี่น้องกินย่อกระเด็นตารางเหมาปอกก็คือเงินมาเมียเขาก็ป้อใครแหมก็แหมสีใครป้อก็ป้อใครทุบก็ทุบน้องใจในช้ำชุบจ้างงาภายหน้าเดี๋ยวจีเวินน้องใจในอันปียเนี่ยบอกกะหือเรียนน้องกับตารางกะให้จีเวินเมียเลื่อนเมียเลื่อนเงินก็เงินเฮาคำก็คำเฮาเฮินก็เฮินเฮานั่นแหละเมียเลื่อนมาอยู่มาเช่ามาป้อมาอย่ามาพี่น้องกูวันกะชื่อมาไก่ก็งาไก่ยอมกะชื่อมาเขาช่วยก็ห้อยมีอีเมียวนำก็ที่ว่าชื่อเขาหมุนปัดก็อันผัดตองก็เฉพาะเหม็นชมหาพี่น้องตั้งปีอย่างเป็นปีเจียวล้วนเมียเขาตายได้ลาดปัญหากุมโย
เป็นคนคุยเยี่ยวหลายๆก้อยทุกตาพี่น้องป้อมเลยกินตั้งเหลียวมีมีดูเนื้ออย่าเปรี้ยเลยจีฮาตันได้ก็มันนำยีนว่ากำไรอีหยังก็อายอีหยังก็อายคือพี่น้องว่าฉันก็เปี้ยโมลาเปี้ยโมจ๋าชอบคือเปี้ยดีถ่อมก้าวคือเปี้ยดียินแล้วก็ตัวชอบคือรู้กับตัวชอบคือรู้อย่างน้องกัดตารางยิ่งชอบขาเตะกำไรลาดแทงเด้ว่าแทงเด้จำว่าแทงรู้จำโมแทงรู้ที่ว่าใจอย่างเมียเก่าเปิ้นบอกฟังกันแล้วเราจองขึ้นมาป้อมใจอีห้างอยู่ได้ตรงนี้เรื่องคือกะมือนาคือยังว่าเมียนั่นเมียในวะคือจังว่าเมียนั่นเมียในวะเฮ้เงินคำคือไหนเฮ้เงินนี้คือไหนเฮ้โบกายสูไหนที่ดัดเงยเขาในที่ว่าเสียงเปียงเขาเนี่ยฮะฟองหิ่งกลางคนหลายเด็ดตายเมื่อก็ต้องเข้มมันอยู่กูที่คนหลายลาถึงเมื่อว่าในที่เด็กๆปอเด็กทุกขับพี่น้องเด็กๆกำไรถือมาตาป้องขับพี่น้อง3ก็ตั้งนางเรียมแจมตั้งอายชิวตาของพระขับพี่น้องซ้ำไก่หิมกว้ายกันตารางกว้ายมันจะว่ากว้ายตูผมจะกว้ายเหมือนล้างที่เรากว้ายอย่างเขาก็หลักเมื่อจันก็ไม่เขาพี่น้องพิษกันว่าก็ไม่ลุงนางเรียมแจมช้ำไห้ก็ไม่ให้ลงคือเหินมืออย่างเมียเมียตายเมียชิวตาของพระขับพี่น้องป้อลูกยิงเมียตายอะโลไอ้หมาช้องตัวเลี้ยงตัวมาหูตัวหมาหิวคืออย่างไรก็ไม่เบียนน้องไก่เหี้ยมันขาก็ไม่กับบ่อนขาขี้เพราะหลันอยู่เพราะหลันขาพี่น้องก็กอดเขาเนี่ยได้ให้ตารางเตะก็ไม่ปียมันที่ให้โยโย่ว่าคือวัวคือควายว่าคือคำให้เอาน้ำตายย่ำมันก็ปียเนี่ยอันมันนองอันนองไอ้ให้ป้องให้ป้องนองก็ได้อะเปลี่ยนก้อนนะเปี้ยขี้ใจเนาะมีเปลี่ยนก้อนเปี้ยขี้ใจเนาะมาวันละพอทั้งมาเนาะเปี้ยลาอยู่หยาบเยาวันละก็มีออกฟ้าขุ่งกลางเตี้ยวคนหิวตับช่องเอาทุกข้ามีเจ้าทุกข้ามีเจ้าใจว่าเมียเงาตายก่อนตังเนี่ยเมียลืมเอาในตันพยางเสือห่างคอยควันจอมข้างป้อมือไว้ป้อหมักมือไว้หาพี่น้องป้อมเจ๊จะหนึ่งให้เอาเมื่อเอาเฮาในอะไรสางมาก็มีเฮาหลัดละลายคาตันอยู่กายากากำในเมียเขาก็เก่าตายยาวเมียลื่นมาปูดเอาหาปียน้องไม่หนาปนเสียงอาที่เราเปลี่ยนเบี้ยขี่ตวนเยากำมันยาวยาวกางกาไม่ออกเพอคนหิวตับมังเทียงตางหลังเฮาพอเดเจียนนะจ๊ะวันก้าปีนอะไรขันจะช่องใจหอยมันปลายเกี่ยนยินกังนัวปอเป็นนานเจ้าปอเป็นนานเจ้าปอเจ้าเป็นนานอดคำลูกละเจ้าปอมาก็มาละปอข้าพินร้องเป็นเจี๊ยบควันกูวันปอวันนั้นเนี่ยเขาอยู่เฮือนำยิ้มเพียงไม่ปอชูตายมันมาปอชูก็เป็นเก่าเนี่ยเมียชูก็เป็นเก่าเนี่ยมรณะคือก็เป็นเก่าเนี่ยก็คือโมลัดวันไหนเจ๊ตายวันเจ้าคือในมาตายได้เมียปอตายก็เจ้าตายเพอแหละตันตะกลางเฮือนตารางอิงยาแหละปอตายก็เจ้าตายเมื่อเดียวแหละอย่าปันหยับกะจอมกูเหนือวันเจ๊แต่เนื้อห้องสิให้หมอปันใครพันก็เหมียวพันเมียเขาก็ว่าใครมาพันหนูดีเจ๊อยู่กว่านั่นแล้วกำได้จะล้ามหลวดในใกล้ตู่หาคุ้งคู่ปีจีหนาเนาะไม่ใกล้ตู่หาหนาย่อถึงมาแต่ว่านนายมาดอกมาวนควักวนไรวายก็ไม่นะมาวนว่าเฮด่วนสองก็ไหนเพราะว่าข้ามตายไปไหนแต่ว่าขยับมากล้าฉุงมาแต่ปีเจอคู่เงินโคข้ามันเขามีไว้ยังไงตาเขาจะได้พูดนี้ข้าพี่น้องที่เอากว่าเปียเชียงเฮ้ยเย่เปียไฟเฮ้ยสองผมปืนในกอตาที่เป็นปืนเก่านี้ข้าพี่น้องที่หุบเชียงล้วนก็ได้อันปีไอเด้มือตันอันน้องในหยันน้ำหนักลักเหลี่ยมหนักพอให้กอป้องอันน้องนั่นดีจังหนักอันปีไอในไว้เสียนนั้นน่ะปันจินสองจินปันจินกว่ามันพอมอในเจ้อันน้องมันในลักไรเสียงหนักว่าไหนก็ไหนพวกเอาข้าพี่น้องตายในเจ้
ที่อยู่ก็ตอนตาตีก็ได้จำจ้าขันจ้าจำจ้าอุ้มช่วยงูยาตนาเจ้าเนี่ยอ่ำไรว่าข้าพี่น้องตายได้ดูแหงขาตายก่อนดูแหงขาตายกันไล่บ่มตายก่อนไหนก็ไล่มันก็วนเจ้าไหนเด้ไปผ่านงานนอนมานั่นที่เอาพี่น้องสองก็ตายอันวันนั้นมันยิงอันได้อ่ำการยาอันวันนั้นนี่อ่ะมันยาวเพราะฉะนั้นยากำไรมันจ่องใบกับเที่ยงเหวัน2 วันกำไรข้าพี่น้องก็เดี๋ยวเจ้าตลาดกำไรเมียเขาก็ทำลายดีว่าอินกำไรกะได้กะย่อยกินเขาเปิ้ลเด้กินเขาห้ามอิ่มก็สมันได้ไหมข้าพี่น้องก็ซ้ำลงบังลงกะเจ้ไหมกะย่อยกินเฮิร์นเดือเฮิร์นกำไรเผื่อขึ้นมาซ้ำเช่นเหี่ยมไหนอ๋องเปิ้นว่าห้างเมสิบเดือนอ่ำดีใกล้โป๊กใกล้จีกะค่าซื้อขายเชียงกะค่าสิริอาเจ้ก็กะย่อยกินข้าวตั้งห้องกะย่อยกินข้าวตั้งจานขี้เตี้ยก็กินข้าวเฮือนเฮาปุ๋มบ่ย่านสิกินจังอีกินจังเจอผีเมือกหลงผีอึบหลงผีผ่านหลงผีกินข้าวหวานขี้ว่าตุลูกตนเหลาใครสิริเกาเลยใครค่าสิริเกาเลยกะลงจังได๋ซ้ำแหมแข็งพี่ใหญ่มันแจ่มว่าหือน้องมันทำว่าเอาตายก็เอาตายละมือเจ้ากาก็เมียตามปลายเอาอ่ำจะหือลายเอามือแม่ลองเจนจ้าท่านพ่ออ่ำปองมือเจ้ากาตั้งตั้งห้องจื้อเมียวเจ้ากาท่านบ่เยอะกามาเอาเมียวชำว่าฮักกะค่าชีริไข่สิงว่าโอ้ยเมียเจ้ากาก็เป็นเมียวผือมาท่าก็เป็นเมียวหนอใจอยู่กับเป้าโป้เขามาก็มาเป้าโป้เขามาก็มาเป้าโป้เขามาก็มาวังเลยมือควางยามอันที่เอาเหียบยัดนั้นอาชาขาพี่น้องอะไรๆก็คือเด้ไหนไล่เอาหน้าตั้ง7 ปีปลายนั่นแหละครับนาย8 ปีก็จะเหยียบเขาย่อให้ได้ก็มีเขาก็จะเอาไก่เหียบ8 เตะครับนายจ่องลาดปันดุยิ่งอ่อนมันชัดแซ่ลาดวันไหนวะมื้อนั้นเฮินปู่เฮินนายมาวันไหนไม่จู้เอาลูกยิงหวานนั่นมื้อไว้เฮินปู่เฮินนายเขาเตะกับนายเคยชิงสันตุกตลาดขานาย7 น้อยนั่นเป็นมีมันดูว่ากับนายอู้ฮะอีหยังมื้อเดี๋ยวนายข่าวหลานยิงมาไว้ที่อู่ที่เมียมาไว้อย่างล่ะข้าที่เอาลูกใจข้ากะชงที่พวกเขาเฮ็ดดิกมาว่าคือเอากะชงว่าจางให้เอากะชงว่ามื้อเดี๋ยวนั้นข้าก็เอาลูกหลานมาไว้กันในไว้เด้ทราบได้ซั่งเอามาไว้เฮือนเดียวกำได้มันก็ปัดออกมาเผียวไก่เฮือนมันขึ้นไหมคำมาดังนั้นเนาะใจขึ้นมาเลยแม่ขึ้นมาเลยแม่ขับลูกจันช่องขับลูกจันจะเงี้ยช่องกวนขึ้นมาเฮือนเด้ก่อนกันมาอาบน้ำเลยบากตาอ่อนม้วนก็ลูกชายเมียเจ้าขึ้นมาเลยเมียขึ้นมาเลยหรอมาอาบน้ำขึ้นเลยเมียอันเดอเฉพาะกรมประหยัดมือพวกได้เจ้บ่อกากาดในป้นกับเจ้าป่อชูคือพี่น้องมือเจ้ามันว่าเฮ็ดอีกมาว่าป่อชูกับบังมีน้อยเถียงว่ามาป่อชูบังมีน้อยว่ามาเลยเมียมาอาบน้ำให้ได้อ่อนเอาลูกใจอ่อนอาบน้ำกลางจ้าในตั้งช่องก็สุกชีปันมดช่อยเฉพาะขาสลอดเต้กำได้กวาดปันขี่ชกเปลี่ยนจ้องเต้กำได้เอามาก็ไม่ปันกินข้าวอิ่มเตรียมปันนอนผ่านแผ่นเตียนเตียนน้ำเตียนเสียนั่นนะเรียกกับได้ขับพี่นอนก็น้องนอนนะครับข้าก็ว่าฮัดอะไรกัดเจ้าปัวฮัดอะไรกินอินนั่นกินดีนั่นอุ่นน่ะนอพี่นอเมื่อพวกได้กัดเจ้าปัวเอาเหี้ยนอพี่นอกะปีของปัวเขานี่มองหาลูกปัวหาหมาลูกเนี่ยเมื่อพวกมากับนายยันโคดีงามกับนายมันเอาตั้งผ้าตั้งเตี้ยมันในเสียช่องในฉากกับนายมันก็มือลาชิงจีเขาเตี้ยกับนายตอนตัดตีมันตีปิ้งพักตูหูโชว์ไว้เห็นหนังหือเด้เปิ้นป้อเตรียมแต่มือยาขึ้นเต่ายี่มันจุมันไปปอกขึ้นมานะก็มือละชิงเจี๋ยอย่างกับนายลุงเจี๋ยลุงไรเจี๋ยฮะยังข้าที่เอาไอ้ใจขาเมื่อส่งตีปองอีกหนึ่งเมื่อมีเมืองไก่ว่าแลมือเดี๋ยวในข้าเดี๋ยวเมื่อส่งต้วยปั่นเอิญตายเย่ต้วยปั่นพักตูหูชอบปอมอกข้าวมอกแฉบในก็มือต้วยปั่นอินข้าจ้าเบียให้กะฮะได้ข้าที่ต้วยปั่นฮะกะเบียงข้าตีลุงไรสมาธิในบอกแล้วข้าฮะไปบอกข้าบอกก็เลยเอาใครลุงไรสมาธินั่นบอกข้ามันเป็นสีดาวเงาวานเฮาข้าหลง
ป้อมบอกอะไรค่ะกับบ่บอกลุงสมาธิว่าอะไรก่อนเด้ออ๋อวันนั้นไม่มันอันขี้เกียจแก่มันว่าหลิวเจ้าวันนี้ก็กาชงก็เลี้ยววันไหนนะวันคืนนี้ที่สมาธิเมื่อยังปราสมาธิวันนี้ว่าฮะยังอ่ะเขาตีไรใจกาชงที่ปัวเขาเมื่อไหนปลอยเอาชงก็หลายกว่านี่เอาชงที่ปัวเขาพูดปัวเขาว่ามีแล้วล่ะนั่นปัวเขากับมีเมืองไก่เมืองกระดิ่งกระดิ่งปุ่นเขาว่าเฮียเนี่ยชงละเอากาชงเขาก็เปิดพวกเขาเฮ็ดดีมาเนี่ยคือเอาลูกใจกาชงมันตินะเฮิรนแต่เยี่ยมนี้หน่อยเทียงเหม่อว่าไหนคะมันปั่นมาเอาฮะปั่นมาถึงเอาฮะเผียวมือว่าไว้ค่ะจะเพราะนั้นก้อยกะตัวนี้อีกันตามองจอในเขาจ้องอยู่ก้อยกะเอามานี่เขารู้เอามาเนี่ยเขาหน้าเขาต้องตัวนี้บัดไอ้กันตามองจอในมันก็ช่ำมีดิกมีได้เหตุตัวก็ไม่ใจเราเด่นหมักมืออูเขาก็ไม่นี่ว่ะยังไงนี่ว่ะแจมดิกไว้ดูยังไงดิอันอูใจเขาปั่นมาว่างคาซัมเอาลืมเบ็ดตีไว้ยาวเอาตุ๊กไปเจอกล่อมหูเลยลุงสมัติที่วันเขาป้อมหันดิกเล่มปันกาว่าใจเตรียมมาหลังมาว่าเอาลูกใจก็มาฉงอินไว้อย่าข้องคำนี้แล้วก้าไม่ชิงก็มาเตรียมดิเห็นเด็ดป้าเราขึ้นมาก็ไม่สมบูรณ์ยาวหาขึ้นเถียวมาได้มาค่ะกำไนเมื่อไหร่มันก็หางได้นานมาล่ะมามือเตรียมเอาฮะเมื่อเตรียมมองเก่าค่าก็เปิดขาในมือช็อกมือหาอันนี้ไปกระชิเงินผาเลยหายหยาบนาข้าเสริมลืมตีไว้ค่ะคันมีไว้ที่ไม่สองจีบหยิบกันเดียคันนั้นหันไหนเดียค่ะที่ข่าวตั้งไหนค่ะน่าด้วยล่ะเรียกส่งถึงนางแสมเลี้ยมจำหนังรองตั้งลูกเขานั่นเธอเอามาส่งปันเพื่ออย่าคว้างคำยามพองอาจ้องรองตั้งเขาอีกกันต้ามองโจไล่เจนหน้าเฮือนเย้าเรียสองว่าใครหันลูกใจสองก็ให้เอามาส่งไว้รองตั้งมันมีหนังไหนข้าวตั้งไก่จ้ามไป7 วันถึงอยู่เย้าเจ้าได้สองมาเยอะ用坑弄ตัวเด็กได้มันตัวเด็กอุสุจ่ามาไว้กันไหนว่าจริงไหมมั่มแล้วขึ้นมือไว้ปั้มไว้กันไหนเดี่ยมไหนไว้มันทำเป็นตัวเด็กอุสุไว้เนี่ยว่าเอกันต้ามองจอมาเขาชอบยงชอบว่ากำไรใจมันเป็นยังไงน้ำมียิงเนี่ยน้ำจ้าเมื่อว่าขามเฮ็ดค่ะเช่นนั้นเจ๊จริงว่าป้ายี่อันนี้นะคารำหูละดีมูจื้อชื่อหาขยำหมอยเยอะค่ะละคันนี้ก็โยมโมทางวันสิงกองเสียยามนำคาลงค่ะเจ๊เจ้าหน้าคาลงเอาเมื่อส่งก็ยังไม่แหงอ่ะเดี๋ยวเจอถืออุบลเมื่อก็ถึงค่ะปัดออกมากันนะไอ้ที่กระส่งเคยพี่น้องก็เป้เพียงอย่าเป็นเย็นเอาอันผูกเกียรติบอกกาคือผู้สมัครที่ในวันเขาเนี่ยเก้าหนาเนี่ยเด็กกะทั้งเราตีไปตั้งเลยก็ดิกเหมือนก้อนนั่นวะดิกเหมือนก้อนในวะเจ็ดเช่ก็ตัดเป็นดุกปินนี่มันนะก็ตัดเป็นดุกปินล่างมันนะผู้สมัครที่วันในวิจารณ์นั้นเนี่ยเท่ากับมันเท่าแก่ตายก็มันตายให้ปอกสังสายได้ก็ตื่นเส้นไหนสังเงิน3 ปีก็ได้หวังดีอยู่อ่ะในโดนี่ของนี่ก็น่ะกาลูกกาแม่ปากเปล่ากว่าอยากำได้อ่อนเอาคุณดีมาร้องช่องปากาหยันเอินเย่เทียนสารทีอิงทองก็พี่น้องตั้งช่องยานเอินก็ย่างจินเจินไปกว่าข้าพี่น้องก็เกิดถาว่ามือขอบที่ปอดที่เนเตนาว่ามานยาอันได้มีทุเมืองเปิ้นไก่โว้ยมอได้หันตัวพี่น้องสองก็จ้ามหัวจ้าชีว่าหัวจีเปิ้นกาเตกำในเตี้ยตังกูบันขาพี่น้องเนี่ยตั้งถนนก้องคอยเรียนทอยลงป่าเมียเขาก็เรียนการตั้งเรียนกว่าที่ก็ไม่กว่าก็มาได้เมียทอยลงกับเรียนกว่าที่ข้าวเถิดขึ้นลอยไปก็ไม่เมียเฮียงตั้งกับเปี้ยมีตั้งหลานเมียเป็นปะถึงปะคือได้ลายล่ะมีเมียว่าตั้งชื่อป้อมจะตั้งชื่อ7 วันว่าก็ขึ้นลอยจันนั่นมันพูดวันนี้เผียวกำเดียวลูกเมียมาได้ไม้ลูกเขา
เลียนอ่อนนอตังมังซาตังช่องก็ลัดนะเผือตองลำพุยเทียนเมียงรวยเตียนตอมเด้โลกยาจัวใครจัวมังซาอันร้องเจ้าพญาช่องนอลาราเขาไม่ไกลการต่อชาญเมียงไม่สอไปภายดอยกว่าแต่ตังผาตัวน่าสาวไอ้ร้องหน่อเพื่อไม่ลำเหมอกว่าไอ้ก้าบ่ไปเฮ็ดนั้นลาลองมังชาเขียนนวลเจอได้ตั้งน้องต่างปีด้วยหน้าคุณลองจะเอาซ้ำป้อมเปิงกี่สีนั้นเยาเมียเมียไปเฮือละเมียคือก็คือหนาเมียคือสังจองคือว่าต้องตั้งมือต้องกว่าแท่งต้องคือต้องตั้งมือต้องกว่าแท่งวังให้พวกหนูเจ็ดหุยเจ็ดหน่อยเจ็ดกุ้งกันได้ต้องคือต้องตั้งมือต้องข่าตั้งเลยเป็นตั้งทุกตั้งในคันนี้ตั้งเลยเป็นตั้งออกตั้งในคันนี้ตั้งเลยเป็นตั้งห่วงตั้งในคันนี้ตั้งตื้อหูตั้งห่วงตั้งจ้าหนูไปแทกกว่าป้นเปียดหุยเปียดหน่อยเปียดกุ้งกันได้ต้องยาวคำก็คำมาลอยยาวกันนี้ลำด้วยสายวันโบกึงเมืองคำของเอากลางวันก็จำสิเลยลอยเสมอเสาลอยชายมวยย้อยจำเปื่อนพื้นลินจำบูอ่อนการเผียวดอนลอยคู่ได้หิมาตวงตัวคำได้ถามด้วยตาปีต่างน้องวันโจวันออกหูแจงเตะนาลาสักขาร้องมันอยากขาพี่น้องไปพายสายกลางกว่าคำได้ต้องคือพี่น้องหูตั้งมือหูขาตั้งเลยตั้งตุกหูตั้งห้องตั้งจานหูอีดากามันก็ตัวกว่าคำไม่ว่าตัววันได้สีเขียวคำได้จอกาเพียวก็เติมไม่เป่าหลงตัวหนึ่งหัวมันกันงานคำได้คำเนี่ยน่ะแล้วก็รับสิ่งแล้วนะก็ไม่ตัววิววินขึ้นจำจับจอมกูหาจิงยุ่งจิงหินเนี่ยก็ไม่ตัวนกก็ฝนนอนตัวไก่ก็ขึ้นกวนเสียงปีกมุบปุ๊บแล้วก็ไม่เนี่ยนายก็จงกาเลยลูกใจมีทั้งสองนอนที่ถึงไม่พุ้ยจวงเนื้อปลาพุ้ยเป้าเนื้อปลาพุ้ยแล้วเนื้อปลาแสนเป้าละลูกใจมีนอนแหละลูกใจมีนอนแหละเอาผ้าใบหย่อนพื้นหนึ่งฉือบันขาเสียเอาผ้าใบหย่อนพื้นหนึ่งห่มบันขาพี่น้องเสียลูกยายตื่นกับพี่น้องสองใจรับเลยแม่รับแลมเนี่ยว่าแกใจเงี้ยหวานช่างใจความกะลาเพียเกจูเทียนก็ย้ายปอบมาปันยินมียุงก็คุบเลิกช่างใจลาหอปันยินเหนือกยุงคนคุบคนร้องกาคุบคนสองเจ้าเต้นางว่าแฉงนอนลูกเมียเก่านอนเนี่ยเมียคำลูกเก่านอนคำลูกช่องบอนตัวรู้มุนหมวยน้ำนายทันว่าไหวซ้อนข้าวเปิ้นอิ่งนอนเลยเมียนอนเมียตีย้ายปั่นโคมไหลเมียตีย้ายปั่นโคมไหลดูเมียนอนนะเมียเตี้ยมเฮือเมียนอนพวกเขานอนในบ่ในเตี้ยมกูยิ่งก้นเคชื่อเคบีบันคือก็เคมีเคชื่อบันคือพี่น้องก็เมียเตี้ยมนอนก็เมียเตี้ยมนอนลูกลูกก็ที่เปิ้ลเฮี้ยยุ่งคือกันเนี่ยก้อยกับพวกคือพี่น้องรับพวกของห้องในคือหือกำเดี๋ยวหน้าหือแรกหน้ายายปั่นหลังคอขวัดของตันทำห้องด้วยใจพี่ยายมันนั่นเตี้ยมอันยายเตี้ยมพอห้องเรียกน้องเรียกน่ะสำคัญแล้วในแม่รับเลยแม่ทำยายขวัดใจทำแท้ตื่นแท้ใจยายเป็นคอดรับเลยแม่พ่อหลอดได้รับนิ่งยองกำไรใจหนึ่งตักเสียงยองยอกำไรเป็นมกรับยอกำไรเด้พวกเก่าพันกันผักกับสัมปอดกับกูเลื่อนพุ่งกับเก่ากำพันนี่ก็พัดเอาตุ้มไม่เอาพูดไม่ชี้มาบุดเอาเฮ้หรือว่าช่างเอาไม่ชี้เนี่ยแก่คือมองถูกย่างดีงามเบะเรียบลงกับกระชือกันกระชือตั้งจานขาดพี่น้องก็ขาย้ำไม่ชี้อันน้อยเยอะแต่เขียนนี่ก็ไม่นานกับพัดเรากระชือเงาอันตักหรือไม่เพราะนั้นก็ไม่ยังนอนถึงเนี่ยเรียกออกมาเฮ้อเจ้าเรียกออกมาก็ไม่อย่างมดตึกๆเลยล่ะเนี่ยย้อนหูข้าวล่ะเนี่ย
อะโลเมียกับพันเพเมียพันเคเมียพันพื้นกลางคืนได้รับสิ่งหนารู้ว่าเสียพื้นใช้ไพ่ในเรื่องเปลี่ยนมันเปลี่ยนด้วยเมียกับพันเมียกับพันไม่เคเมียกับพันไม่พื้นนอนในหลวงนอนในย้ายหลังลุกลาเผยใจเนี่ยก่อมหือเทียงก็ไม่สอบพันจังตึกว่าจำขาดลูกช่างพ่อเมียทำใจเฮ้อเจ้าขึ้นแดนมาทำขึ้นมาลูกมายายเฮ็ดดันสองกำในมังซาสองขุนอลองเมียนพองหมื่นตังมาเมียนพอมือยามเชียงลับนายก็เพื่อไปเฮือก่อนป่าคุณเจ้าสองใจแล้วอย่าได้จิตไม่ไหวพ่อเกี่ยวพอแต่หนาว่ามันอย่าหลับเงี้ยวหลอมไปขับพี่น้องไปทางตะวันพี่นั้นรับจะลืมตุยลืมชิงแหล่ลาเต้ลาบ่ายเราทำไมนายก็กับพันไม่ขี้ขาดงามเจ็บเงาไหลอะไรเลยไม้เอาเจ็บไปมันเหล่าตีมันดีงามเปย์บดตัวเกี่ยกับนายเฮวันไหนไม่มันเอาผ้าอันใส่เปียมีดีงามยาวป้อนไหนก็มาก็ได้มาขวางได้หรอใจเนี่ยดักเสียงอะไรก็ได้ป้อมดักเสียงมันว่าตั้งปีในขำตั้งเงาตั้งนองขำตั้งฝ่ายน้องใจในอยู่กองตายมันก็ใหญ่พวกก็พ่อเสียวหัวปีเดียวที่เชื่อเก็บเสียวลูกน้องใจมันมาที่ที่ก็ถึงมันกว่าว่าอะไรก็ไม่ข้าปีนอกก็นอนกอดข้อกันโอ้ชีเวิร์นนอนกอดคอกันอยู่แล้วบอกคอดน้าข่าวสลอดนายก็ปื้นกระชิวชี้เมียบขาได้ดีๆดูวางตั้งน้องตั้งปีน้ำไม่ขี้ได้ชักมันเข้าป่าดีๆดูวางหล่อนยกได้ออกขาออกเห็นกันมันก็เงินคำขาพี่น้องไอ้ขึ้นก็ยิ่งก็ผิวมดขึ้นยิ่งขาก็ผิวมดกำลังเต้นหรือว่าช่างกินเจียวกาว่าได้ก็มายุบปีดึงหรือที่มันดอกชังไปลองพอฉามกำมาในความว่าผ่าควันเย็นป๊าแล้วได้ยังคุยนะตายไปเราดูว่าตายเปียกก็เรียนก็ไม่นายก็เรียนสวยก็มาชิวเสียก็ไม่ใบตัวยังสบายกูผิดก็ไม่เรียนถอยมาก็ไม่เรียนลงมาก็ไม่ลึกก็ลึกมาดีมาไหนมันนอนหรือไม่เบี้ยงกูผิดมันเดี๋ยวมันนอนหรือไม่เบี้ยมันเดี๋ยวมันนอนหรือไม่เพราะว่าเห็นนั่นยาขับพี่น้องสองคนนอนตายแต่จะไม่เป่าดูไม่ออกกำไรยายเนี่ยตายเจ๊ก็น้องอย่างนี้ตามไปทำตายลืมไว้มือผูกมาก็ไม่ลามาน้องตื่นไม่เอาน่ะเจี๊ยบกับมือร้องเฉพาะไปเดินไปยาเสียไม่ใจพี่ยายลูกเล็กพี่ยายเมียมีเหรอพี่ยายก็งอกลูกไม้จีเบินก็ไม่น้องใจอ่อนไงงั้นเราตื้อเมียเขาก่อมหันฟ้องหาเมียเขาหน่อยเมียในเจลวงรีบลวงในเขียวในลอมาตัวเฉียวลอมทวางวางสันกว้างพ้อยไม่ก่อกุดเมียเจ้าลงเท่าเหล่าตันไอ้เมียวกระทังเหล่าเมียจึงว่ากะเจ้าพอเมียมจัวจึงอันเมียจึงเฮ็ดหน้าเรียยานกาไปเป็นลูกเจ้ามาละเมียเฮวัดติจัวพี่น้องมือเจ้าอัวละเมียจึงว่าอัวปั่นดิเบื่อละจึงว่าพี่ยายก็ชำนั้นรับต่อพอว่าลูกเด็กพี่ยายเมียมือเอาหือเมียไปเอาหือวันละก็ขิงไม่ตุกหูหาพี่น้องเจ็บหนาพี่ยายน้องใจก็หูปอให้หูปอแตกยาวอีอย่างมาแตกจับหนังหูพี่ยายเก่าอย่างมาแตกจับหนังหูพี่ยายเก่าจึงสวักน้ำเปี้ยจึงอย่างนี้สปอยางกาเชียงเปียอย่างเมียวในพี่ยายพี่ยายก็ชำนอนระบบพ่อหล่ะลูกมาเด็ดพี่เจ้าหอบเอาพี่ยายมันกับในน้องหวานในหอบเอาพี่ยายมันหอบเอาแล้วไหมว่ากาเปียวเจนรับหน่อยพอเข้าเปลี่ยนลงนาป่าสันต้อเถื่อนกว้าง
จึงเปียเอาเปียรับตาเมียงเมียงว่าลงจึงหัวเอเราลูกเรียนปีลูกขาแดเจ้าเปียเรียมือขวามือปอมือเมียจิ้มเก่าหามือปีว่าใจยาวเมียเลื่อนก็ปืนกัดตางเราจึงเปียก็รับเสียพ่อขิงกังเราปอลาจึงเปียให้ลูกค้าจึงเปียให้ลูกค้าเปียงน้ำสังลูกนาเปียวทันพยังกาเชื่อเจ้าลูกเด็ดปีลูกเด็ดปีน้องใจใครมีลมเมาน้องใจก็เหมือนปีเป็นน้ำสังงำหูน้ำปูความใจจึงเปี้ยเหม็นเขี้ยวเนาะจึงเปี้ยเหม็นเขี้ยวปีใหญ่ก็จึงนอนแอมเกี้ยมลูกเด็ดปีใหญ่ลูกเด็ดปีใหญ่ก็ลูกเด็ดเจ้าอย่าเป็นนอนรับตันได้ในปีใหญ่ก็นอนรับที่หยังหาปีนอนลูกกะมีห้องจู้ฮักกะก็ฮักกะก้อยหายเอากำไหนใจมีฮักก็มาปล่อยเปียท้ายเอาปีหายจอบใหญ่มันก็ไม่ใหญ่มันก็เปลี่ยนทีได้อยู่นึงไม่เป้าหัวอ่ะจังผัดน้องที่เพิ่นน้ำตาโกนโต๊ะน้ำตาอย่าตกป๊อบเปียบไว้เนี่ยใหญ่มันว่าอ๋อนอนสายเก่าเนี่ยไอ้เจ้าว่าเก่าตายเปียมันก็มันโหไอ้เจ้าว่านายลงนายมีลิ้นลงป้อมือเดี๋ยวคือมือว่าก็มันแจ้งว่าเปิดปลายเปียเท่าอ่ะไอ้เจ้าว่าเปิดป้อหาพี่น้องตายก็มันโหเฮว่าเป็นจริงไม่โจ๊กเฉยว่ะไอ้เจ้าว่าเป็นอย่างก่อมโหเฮเป็นน้ำอีสังว่ะน้องใจเก่าเนี่ยโหผีปียมันดอกผัดเห็นนกเขียวเฮดิลาปันมันมีเหนือใบปองกำไรว่ามาไข่มือก็มือตาลัดเนอจนคือสันเขียวใจเดียวมือก้อยละดาไว้ตั้งใส่หลังตาเมื่อตันทางเฮินเย่เตียนลาพี่ก็เมียไปเลื่อนเปออยู่เต้าเดี๋ยวเต้าตาเมื่อไข่มือก็มือตาอันใหญ่เมื่อเนี่ยเมื่อตายเอาอันใหญ่เมื่อเต้มันตายเอาอันใหญ่เมื่อเต้มันตายเอาไปกาเมื่ออยากตีเปิดคนคอยโกนตูเมื่อไข่มือก็มือกางในก้อยช้ำคือได้เมื่อเอาเกลือกาก้อยช้ำคือแจงเมื่อก้อยเอาเช้าน้อยฉันคือเมื่อก็จ่ายน้องไหนก็มือละย่ายลูกเล่นน้องว่าลูกเล่นน้องคนยิงเปียให้ลูกน้องคนหนุดเตรียมไกลเปียให้ลูกนกวางมาตายว่าลูกเล่ห้าวมาหินบังหัวมันลูกเล่ห้าวมาหินปืนบังหัวนกตัวนั้นเนี่ยมาตายว่ามันเนี่ยใหญ่เขาตายว่าลูกเล่หาลำนกเขียวลูกเล่นั่นแหละเรียกว่าลงกลางใหญ่เขาตายอ่ะนกตัวเนี่ยผู้หวังใหญ่เขาตามนอนรับนกก็ยายก็ตายว่า ยายเขาตายไงยายเขานอนรับหลวงลูกเด็กยายลูกเด็กฮักกับวังหุ่นนกเขียวฮักกับวังกำเดียวเลยลูกเด็กด่านหลังมันนี่ยายเขาตายอ่ะว่าวีลงกะอ่ะว่าอะไรก็ไม่เจ๊คนยายเจ๊เตี้ยเจ๊หอบเจ๊ตีก็ไม่ยายมันก่อนใจอยู่ผีมันน่ะนะผิดมันนั่นใจอยู่เนื้อจีไม่เป่าได้หายจนน้องมันแทงก็ตีเหลืองมันเนาะหน่อเจอพอเขามันจะบอกเปียได้ปีใหญ่ตูตายอ่อนมันในมือก้อยมันในเกาตีหือวันไหนก็ไม่ชาวเพชรสิงฉิวหลวงก็ไม่ไก่พันเพชรสิงฉิวหลวงมอรังโต๊ะสิงพันโคขโมรังออกตื่นมาเด่นสิงมีหลวงมอรังจ้าหนึ่งก็ไม่สิงฉิวหลวงก็สิงพวกมองเงาหาว่ายาวถึงตาผู้หลวงเงินรีบลงมาลันชันไว้พูดในของมาเสียงเลยเนี่ยหยิบใบโมมาคับพาดองสิงฉิวเอานี่ว่ะลูกเด็กพี่ลูกเด็กพี่จึงมานอนยาวน้อยสีสังมองเงาตาหลุยมองเสียงปืนหายละอันหมดเจ็ดนั่นตื่นเสียงไก่เมืองเฮาลูกเด็กพี่เจ้าเถินเท่านั้นว่ากระปาต้อมาจึงพี่เขานอนแล้วหลวงพ่อมีแล้วลูกเด็กพี่เจ้าลูกเด็กลูกเจ้าดิคาลูกเด็กพี่เจ้าเนื้อถุนงเท่าเชื่องหูยังขยาวนุกคำอยู่ในใบห้องบอกว่าเฉียงเชื้อปกโกไปเลยปกโกสมัยไม่ให้สิงนุกคำบอกไม่ยายไปว่าปกโกเป็นสิงเชื้อว่าลูกเด็กใหญ่เฉียงพวกมองเงาใหญ่ตานอนยาวรับอยู่
ลูกเด็กเจ้าลูกเอาน้องขอทักเราเมื่อภายไปสวาลูกเด็กยายเสียงชื่อมาว่ายายเสียงนกบอกเอาเป็นเสียงชื่อกับเสียงพาท้องอีหยังมัวโกโกเกอำหูจักเชเผาเปิ้นว่าพานได้ซองเนอเหล่าหือจ้างกินกวนลูกเด็กใหญ่หาลำทานลูกเด็กหาลำทานกำสิงมีน้ำห้องปุ๊กตุ้ยหน่วยใหญ่ปุ๊กตุ้ยว่ะลูกเด็กหากัดลำเขาลูกเด็กกอดเอาใหญ่ตื่นพาราผีใหญ่มันนั่นสบายอ๋อน้องใจเขาในตีหึงเฉพาะไปนอไปดูเจอมันนั่นไงโอ้ตีหึงกลางวันก็คำเลยนะคำไหนแล้วก็รับสิ่งมาที่ยองคำมาที่ใหญ่ก็ตายน้องใจก็กวาดตื่นพายอ่ะเราได้ลึกถึงขึ้นไว้มาที่ที่ของในไว้จิงจองมวยฝังร้องเพียนสิงคาพันโมหรือสิงสือโมปันมันเบื่อกลางวันมันเป็นรับสิงตัววิ่งก็เรียกพอเพียบเรียนเชียนจิงปอมอสิงกาจิ๋วยูจอกก็ยังเจนก็เย็นก็กากลางขึ้นเจนสิงหินโหนก็ยาวลอมาตัวยางเรือชื่อเจ้านายปัวมาหูพวกกันวันงอใจหมอนขันใจยกช่วยใหญ่กำเลยก็มีจะลายและมังสาตกผ่านเชียงดีเชียงวันโจจอยาวข้อปีมังสากอดอยู่เจ้าก็ว่าลูกเด็กปีเรามาด้วยลึกเป็นตานานายยายเขาเป็นนอนหนุกตกกันแล้วก็ยายกำต้องอันหนึ่งเจ้หนังว่าเฮ้ยสูยายเขานอนเจ้หนังว่าดวงกูจึงเบี้ยอย่างนอนหมวยน้ำนายชวนก็ได้งอนยายเขาเบี้ยรับนอนยายเป็นนอนหนุกยายลูกเด็กยายเจ้าลึกก็ลึกหนักยายกัดก็กัดหนาวยายยายจึงเนื้อเลือดมันอุ่นมือน้องใจดาบยายมันนอนหน่ายเลือดมาชมป้อมนี้ดาบยายเนื้อปอนหนังมาพอกันเงี้ยดาบยายยายรอมาด้วยหนังเปียมันพวกกันมาเงี้ยเอาข้าวหันรอมาเปียนมาลูนั่นลูชองใจแต่ยอดขมายชัมพาไว้น้องมันนั่นห่อให้เต้นางละไหลทาของน้ำตาทานบ่ยำใจญาติทุนคานมาให้เอาตังคืนก็ไปถึงมาเมืองเลียงดามาแถบทีเปียมันก่อนใจหือยองน้องใจก่อนไปละลูกบอกดีก่อนผู้ดีเลยน้องใจกอดยายทำไมก็จะให้คนลุ่มโดนไหลมันเป็นหือทำไมที่อยู่ก่อนไปน้องเขาเนี่ยทำไมยายมองพอลงเสียงมองไม่ลองเลยลองเสียงไม่ฮักชิวๆไม่น้องเอาเดี๋ยววางคอดีคอยังหลักเอาพี่ไอ้ไปแล้วไงลูกเด็กพี่ลูกเด็กพี่ป้อมไปหำเจอกูขี่ไม่ตกเฉาล้อมด้วยรวมหลงลางเชียงเปียงหวังลำพวยแก่นายข้าวข้าวเมื่อจึงนอนลงนอนนาหลังนอนก็หลายค้าเมาตื่นว่าลูกเด็กก่อนลูกว่าห้าออกวางสีเถื่อนจักมือหลักเอาปียไปจึงเมียวหลักนูทอดกับจีเวินเขาได้ปียมันทำเช่นนี้ดูกูต้องดูน้องใจก่อนในกูต้องดูเมียวเนี่ยหูมันหูเพื่อนนั่นยาเขาในปียมันก็ห้องให้เขาในตีจวนนู่นผัวพุงดันโคดอกมือตัวปลามือสิจ่าเตะเขาในเมื่อตกมือสิจ่าตัวลงไม้หองโลกาจัมภวาลาภโลกาจัมภวาลาภโลกาจัมภวาร้องตัวพระเป็นเจ้าว่าอธิปรมปราเวจานิยากามว่าอธิปรมปราเวจานิยาขามว่าก็เพื่อว่าวิบากอากูขจาอากูฉลาข้าพี่น้องในจัดกวนในมีมาหายพวกก็ชิดแก้มอยากขึ้นนั่นปิ่นกุนขึ้นยาวปารวีปากากูฉลาปันเชื่อนยาวเก่าเตะลองอายาปันจอมใจหน่อหมุนขึ้นแก่นเจ้ากำหนึ่งลูกก่อนพอกำมาลองอายาก็สุดตามังสาก็ยอดหมุนขึ้นเชียงความเยาวกวนน้องใจสำยังขำไตจอมเยาว
สักว่านางนายมักมั่มหลวงมาจานาสังคุณทีหน่อยสิจะลวงเจ้าล้วนคุณกลาง500ประจานอาคารไหนจองมาเป็นยักษ์ขายสิกาจะเปลี่ยนตั้งยักษ์ข้าผาลูเต้นางลัดเอผาเสดลัดขลอยตอนตาลุงมอนอยู่จากจิมกวนมามามาก็ไม่ผิดพลาดลงมาเข้าถึงเข้าหลอยมาก็ไม่มาเถียงที่มันเจ้าก็ไม่อึบก็อึบนะอาจารย์มาอาตาให้2-3 วงตาคงอกหลัดว่าสัตว์มาจำได้ไหมไหวมาวุ่นไหวมาหวานเราก็ไม่ทำกินตัวจะขาดร้อนก็ใช่ไหมไม่เป็นผีพายก็ใช่ไหมผีพายจ้างก็มันไม่อองก็ไม่ผีพายมาหันมันไม่โอ้ยตั้งกินเขาป่วยเว้ยตั้งกินเขาป่วยเว้ยไอ้ใจลุงว่ามาเขากินเห็นเมื่อกวาดไว้นอนมาแล้วก็กินให้ลุงว่ามาเป็นยาสั่งจำนอมาเพียวไว้ลอยจ้าไว้ลอยจ้าเหล่าแกมาเป็นโยอีสังเยานาบนเสียงที่คนเพียหุยหายวะจึงสมัยย้อนกินใหญ่เก่าเต้นางว่ามีไหนมาเป็นโยสั่งจำนอปังเที่ยวแต่งเที่ยวไปกันไหนมาเป็นอีสังย้อนใหญ่ย้อนในกินใหญ่เขามีหนาไหนใกล้จ้ามองเนใครเขาเป็นพายเขาใครกินใหญ่มาแล้วอย่าอายใจพอมาเป็นพายใหญ่เขาได้หมอปันกินซักเผาพอมาใครกินก็กินห้างจูเก่าคิงเก่าด้าเก่าน้องอ่ำปันจ้าอันหนังพายงามปันปีเก่าเฮอบ่ไรก้อยนาวะพอมาใครกินดองกินดางกินกวันตาไรไว้ปีเก่าไรไกวเลื่อนไรชาไปกะพอมาใครกินปีก็กินน้องมันอย่าอ่อนตังกินเก่าละนาพอมาใครกินก็กินเก่าละนาพี่ไอ้มันนั่นมันตายอย่างไรตายก็ย่อมตายก็ย่ออย่าเป็นนี่พี่ไอ้ก็ตายป้องหูถูมาก้าวอยู่ตามมือบังวันหัวมาพี่ไอ้ก็ในมันหายเมื่อยังว่าตามมือเมื่อตูรู้มาเดือดเหลียงมันว่าตูกับเชียงตูหลวงตูหลวงมันตึ้งกินไหนงั้นเลยก็กินเหรอปันก็มันกินก่อนตั้งเขาในกำสินซีเปิ้ลตูรีบกำกินเปิ้ลเต่าตายนอนหลีเนี่ยก็กินจะเด็กก้อยอากำมาปันใครเป็นเจ้าย่าตัวตายก็มันนี่ใจยันตั้งมันหนังไปตายก็เมื่อกินเขาตายหัวนังไงจะไปยังไงกินกินเขาละพี่ไอ้เขาได้กำมาปันกินมั้งไอ้นี่พี่ใบหยาบใบหยาบร้องไอ้นี่เนี่ยก็หนังคือใบหยาบก็ย้อนกินมันปันพี่ไอ้เขาละปันเมื่อกินนี่หนังผมจังลาดเมื่อนี่ก็ไรหนอที่จังลาดหลังว่าก็ชุดที่เขาแบบพี่ไอ้เขานั่นรับยืงมึงจังลาดก็ลาดนั้นไอ้นี่เมื่อเดี๋ยวไปยังไปพี่ใหญ่เขายังไปหังเมื่อเสียดายนะเสียดายเพียวพี่ใหญ่เขานั่นแล้วป่ะอย่าว่าที่กินว่าเสียดายมันตายมันตายพระท่านตายบอกเขาหนอนั่นบอกเขาตายเอาทำบาถ้าพี่น้องนี่กินเขาเอาก็วักกันกาชี้เอาก็วักกันใครขี้ก็วักกันตั้งน้องตั้งปีเนี่ยเดี๋ยวขี้อยู่ฮะตั้งวักกันมุดๆเดี๋ยวขี้เตรียมตัวมาถ้าวักกันฮัตพี่ยันน้องนี่ก็ใครขี้เนี่ยก็บอกเขาขี้เยี่ยวเนี่ยก็บอกเขาขี้เยี่ยวเนี่ยก็บอกโมมันตายเอาดำบอกเขาละก็มันมาตายพี่เขาเนี่ยเขาตายเอามันยังใบก็มันมาตายไม่อยากมาโมกันเนี่ยก็มาไปเมื่อกินเขาเลยพายก็เฉพาะจังกินเอาไม่หาลายกว่าขึ้นเป็นปู่เท่าสักเต่าเราล้มลงมาเด็กกันได้สักเต่าเราล้มลงมาอ๋อเขียวไม่อยู่ลายง่ายอยู่น้ำเมืองปาราณสีปีเตืองกี้ค่ะมากอดคนตายกันเนี่ยล่ะปูคนตายเจอข้าเป็นยายข้าหนังยายมันตายเอาลูกตายมันบอกข้ามันตายมันบอกเมื่อเชื่อหลายนะเปียดให้ฟังให้มือเลยปูว่าเฮ็ดข้าปูคือเรียงกว่าเลยล่ะกะเจอยายกะเจอปอมึงแล้วมึงดีเดียยายทำนั้นรับพิจิกคือแต่เมื่อไรก็อยากไปคือปูว่าปอนันสีงามยามพองอ้ายจังแล้วชิแกยากว่าเอาตอนนั้นชื่อมาแสงสีตาหุดเมียงปันเจ้าจอมใจสาเจ้าก็หุดเธอเย้านว่ามันอย่าถึงมาสานาสังอันนาเป็นผู้ชิแกยาเจ้าร้องก็พอลูกเจอตุ้งมายาวผลลูกมาที่เขาไม่ชิแกก็มีหิมขาไหมปีขึ้นแขนเหยาหนอปีขึ้นแขนเหยาพี่ไอ้เบียงปี
พี่น้องผ่านหันผ่านหันหังผ่านหันมาห้องให้เด็กปีขึ้นมาเนี่ยปู่ได้มาอย่ามาติ๊กนี่มาตายติ๊กนกกดติ๊กนี่เปียวตายพอติ๊กนี่เปียวตายตายโยพี่ว่าตายโยมันเปลี่ยนมีเขาแหมหามีเขาแหมหาปีหน่วยพูดไปชี้ผิวเนื้อหน่วยอันโปห้ามน้องกับตัวตัวอยู่เป็นจริงไม่ฮักกับห้ามใช่ฮะพี่ใจเป็นพี่เป็นเมียเขาแหมหาเจ้าเมียอยู่แหมคือจังเฮ็ดที่ยังแหมหาค่ะล่ะปลาวิปากากู้ฉลาดคือจัดอ่อนจัดอ่อนให้ยังค่ะล่ะผู้วิบากาอากุศลธัมโมวิปากาอากุศลธรรมาวะวิญญาณอากุศลวิญญาณามอากุศลามก็อยากคนนรกในพอมีใจก็มีวุฒิเป็นตามมีมาเยาต่อสมณกตามต่อสมณกตามโมหามณกตามโมอามณกตามโลภามณกตามโลภามณกตามเมื่อฉุนได้มันเป็นโลภะอามณกตามนิดหนึ่งมันเป็นโทสะอามณกตามนิดหนึ่งมันเป็นโมหะอามณกตามนิดหนึ่งในเสือคือพี่น้องก็มีบุญไว้ได้2 ปียาวจัดก่อนของขืนได้คือมีแมวตัวหนึ่งมีแมวตัวหนึ่งแมวขืนนั้นซ้ำหาหนูจางกำในกะไรหนูมาตัวหนึ่งคือพี่น้องซ้ำหิมเอาไว้เหนือแข้งกำในแมวตัวนั้นซ้ำกะไรนกมาตัวหนึ่งคือพี่น้องซ้ำหิมเอาไว้เหนือแข้งกำนั่นคือพี่น้องจ่องมาย่านื้อนกนื้อหนูนั่นเสียได้เอาปิ้งไว้เหนือไฟอยู่ยาวเพราะว่าเอาปิ้งไว้เหนือไฟเสียยาวกำได้คือพี่น้องซ้ำดื้อมีลุงกับดินตารางไว้กะแมวนั่นซ้ำขึ้นมาลักกินหนูแมวนั่นซ้ำขึ้นมาเอากินนกมันยาวคือพี่น้องซ้ำขึ้นมาหันแมวตัวนั้นซ้ำว่าแมวตัวนั้นลักกินขวางลักกินหนูลักกินนกเป็นพอเก่ามากคือเขาซ้ำบ้วนไอ้จ้องว่าเป็นแมวเก่ามาหนูตัวนั้นเป็นแมวเก่ามานกตัวนั้นคือพี่น้องเป็นก้นผักก้นแขกมันก้อยเด้อคืออ่างเฮ็ดแขกแล้วตั้งแต่เฮ็ดแขกเบี้ยวเด้อคือพี่น้องก็เปื่อว่าตั้งแต่จนกินเบี้ยวเด้อหนูก็หนูแมวออกมานกก็นกแมวออกมาตั้งใจจ้าคือพี่น้องกินเด้อปล่อยไว้มาเผื่อแมวซ้ำขึ้นมากินนกกินหนูได้ซ้ำเฮว่านกกินแมวกินนกแมวกินหนูแมวหลักกินของตีแมวหลักกินของคือมีอีเด้อจังว่าคือซ้ำเอาแมวเม็ดตัวนั้นไก่แหมตายกับพวกเอาแมวตายแบบจงว่าวิบากากูฉลาดจากไหนจงว่าเงินก็เงินคือคำก็คำคือขึ้นก็เหินคือตายยันเงินยันคำคือเลยนะเหมือนเอาแมวตายยันอันมันเก่ามานั่นแมวก็ตายยันต่างกินมันอันมันเดี่ยวมานั่นเหยืองก็วิบากากูฉลาดคือเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนเจ้าเฮ็ดแถวละอย่าเปลี่ยนดอนเฮ็ดแถวละต้องด่าว่าในสีงามได้สิแก่ลาดปันวุฒิชื่นว่าเจมเก่าลาดนานเดบุดร้องต่อพายัดเจ้าไหลเผาปันเชิญนาในเข้าเป็นรูติยาปะเดชีตาต้อยหมันตลาเดเขาเป็นไก่ตานขันช่องเนี่ยปานยิงใจหมอกขันยาทอมเจียวนาเขาในวางยืดคือสีไก่ตานขันช่องเอาขันนั้นอลองยานสีตามองสร้างแย่ไว้ป้องชาธรรมาไว้สีขันเนื้อร้องต่อพาแจนเจ้าก็เป็นปีคืนได้เปลี่ยนกวนขึ้นชื่นเข่านอนเงาจอหนุ่มลอยตางเท่าเจ้าแหลกคานอปาปีที่ไหนไหวธรรมาชวนหน้าต่างหลายนายไหวกาวิปากามาวิปาก็อันว่านั้นจำพอเดียวเจนจะร้อยขิงขึ้นชายอากาศตานาวะป้อแหมเบิ่นว่าตั้งแหมเอายกคำวันชายนำนายวิปากาอาวิญญาณก็พอมีโจรนี้จะได้เป็นบทร้อนแต่นาวามานยาคือจังตะลอยตัวชติจับชติจับตาลูชูมโนชาตะกามาลุนลันรวมที่ป่าไปจานปากเปิดเป็นกวานแก่นเป็นตานไม่ยาวตานเผาตานมันคานเผาคานมันในไว้เจอชานแด่ถ่อมกว่าเราในพอหูเมือก
เฮาฮู้ดีบ่ฮู้ขี้บ่ไหลขี้เฮาฮู้หยาดลิกาลาธรรมะยะคาลาปานาจังมือปั่นเชิญสองกำนาไว้เชตุเดียปริสิตาข้าดันสัมภาวงยอดเจ้าพระกาวาจำใจตายย้อนเงินเจ้าตายย้อนคำเจ้าตายย้อนเฮือนเจ้าเนี่ยปันอ่อนเช่นว่าแก่นตะวายผู้นุกรว่าเบอร์จัดก่อนสองคุณมาชาโป๊ะปั่นแนวลายอ่อนเยาหนูก็หนูเบิ่นกูนกก็นกเบิ่นเปิ้นคือนายกินซ้ำว่าเนียวว่าลักกินของเฮาช้ำไก่ยามาเปิ้นเต้นหาว่าเหลือหลอนว่าไล่ใจเพียงตราสั่งสอนไว้คนให้ดีมาดีต้องสองอาตุติยาปริสิตาธรรมวงเขียนจะวางย่อนเปลี่ยนตัวเอาเนี่ยปานยิงใจตาไหลชายเสียงตาลาถัดจอมหอยไปไข่พร้อมกันชาถวยคันเลยตามุนอยมุนฮาอันเล่ากี่ดองเอาสองศอกเฮ็ดหนังเพื่อนด่างต่างไว้ต่างในชักส่งหิมเตาตินคำจองว่าเฮาพวกเขาเป็นธรรมติสนาธรรมะเศร้าอ่อนนาเตดาตะกาหนุ่มเท่าเจ้าข้ากู้สู่พวงเพียวมาในผู้เลยก็ปานก้อนอ่อนดีปานที่อ่อนกว้างตกว่าละเธอเนกลัดหาเนจ้องถ่อมตลากูเท่ากูหนุ่มกูเจ้าในเอากำนายต้วยตันข้าในสามกับตามลอยกูนอลองตลาธรรมากำในไปเจียงไปเสียงซ้ำนี้หนามีมาอันลาเสียก็พอไปยาวไปก็ไหลถ่าของเปิ้นนุ่นนุ่งเนื้องเยาอันใดก็เหมือนตั้งคือเยอะปุกเปิ้นนำนาก็แผ่นดินเมืองทงเที่ยวเยาตราเงาเสียก็เพียงจับความเพียงจับขับหาอย่างกว่ากำไตก็ต้านทานไฟเปลืองใจทองกำในขึ้นบินไหวไก่จะล่องต่อพายอดเจ้าพุ่งช่องเอาไปเอาจองว่าตาทิยาปฏิสิตาจาจองพื้นดอยยิงใจต่างไหลถ่อมร้อยอย่าเนี่ยตนาวะป้าเป้ามีหูช่องควันอ่อนมาเนาะมีเจอตะลาอ่อนเขียวเนาะนั่งเป็นแถวเนื้อจองก็ลองเจอจ้อยไข่ถอมเอาอย่าปีว่าปุ่มตระนั้นชุดปุ่มตระนั้นพุทธอย่าปีว่าว่าเพื่อสปิญูเขียนเจ้าห้อยปัดจอมเป็นคานเยาก้อยกาหนุ่มชาวไร่ตั้งเจ้าตั้งข้าเปิดถอมแทงปัดจอมความกว้างอันละสีก้อนนี้จอมสัมภาสิทธาสัมภาหน่อมังลองไปจิ้งลูกก้อนปานอ่อนเฮ็ดมาเนาะปานร่องพระก่อช้ำยังปองบุตรตามเยาอันละสีก็อากูสลาเจ้าตะขามเชียวปีเจป้นบุตรเย้าอ่ำได้ขามป้นตามเย้าก็ได้ขึ้นเก็บเป็นกวนเย้าต้องช่องขาพี่น้องอ่อนกันนี่น้อยสะพอจากกันร้อยข้างไหลต้นที่กะเลยก็ที่กะตั้งพะเลยก็เอาที่เอากะมันป่องปิ่นว่าไว้กะบ่ถ่อมแทงที่ใครคืนลัดเนี่ยแทงไอ้จองลองมันไม่มีนางไหนไกลย่อกำได้หนุ่มเจ้าข้าป้าพี่ที่เนื้อจองหลวงเมืองนายยิงใจดังเสียงผู้ลาพอสิมาว่าเพราะว่าสิรณะสถาตรายังมีบ่เพราะในจึงอ่อนกันมัดอ่อนกันต้องข้าน่ะร้องสิขอสิมันสิกรรมเลยตาเพราะว่าใครนอนนี่ก็เหมือนนอนเพราะว่าใครถวามก็นั่งถวามสามยอมสิยุ่มจุงหนุ่มต้มเท่าเจ้าข้าป้าพี่ตั้งเสียงตั้งหลายคำนายถ่อมดีอย่าถ่อมแยกอย่าถ่อมเปียกอย่าถ่อมปื้นอย่าถ่อมอย่าถ่อมเปียกอย่าถ่อมแยกอย่าถ่อมไว้ได้เป็นความใจแจกกามใจจ่างกามใจอย่าสว่างเลยใครเคลื่อนร้องต่อพระเป็นเจ้าจัดหนุ่มจัดเกศอาทิตย์เกตรามีมาเขาเฮ็ดสังฆังปืนปอนมือชิ้นว่าสมัยยังเขาจัดได้อะไรเปี้ยใจดีสีกามใจตาว่าก็เปิ้นนือหนังดินได้มันเป็นสุญโยโรกุอันว่านั้นสุญโยโรกุนรกาสมันโลแลเราปากันสิแลลีก็มีนรกาในมีนือหนังดินได้ขี้ก็มีนรกานือหนังดินได้ญาติก็มีนือหนังดินได้หยุดก็มีนือหนังดินได้ตั้งเสียงยาว
ใครเอาปืนฮักปืนเปียงเฮาเดี๋ยวก็มีหนูนางดินในเฮ็ดอยู่กว่ากินกาลาดกว่าเย้าใครเอาปืนจังเฮาเนี่ยก็อยู่หนูนางดินในเฮ็ดกว่าช่างกว่าเย้ากอบไหนเด้โวดอันว่าก็จะเก่ามึงผีม้ามเก่าอะไรมาน่ะโวดอันว่ามันเอาหนูนางดินในเย้าศีลธรรมกรรมฐานก็เอาหนูนางดินในเย้ามันจะเก่ากะเหรอก็กะพ่อเมียก็มันคือมึงผีน่ะก็ขี่เอาสำนงมึงอะไรตามอย่าได้ตั้งฉีพวกตึกใจหาการชำขึ้นเกิดเปลี่ยนโกนนรกาสังขาราตราในพระเป็นเจ้าเขาเจ้าหอจึงหนังไหนจึงเหนียวในถ้าเก่าเขาโวดอันว่าไหนมันเป็นวิปากาโกศลาวะพระเป็นเจ้าหอไว้ชื่อไหนน่ะวิบากก็อวิญญาณวิบากาอวิญญาณามะวิบากาวิญญาณพวกบางทีจะได้เป็นบุตรร้อนยาวเพราะในเฮ็ดจีปืนกับปืนเฮ็ดจีเขายาวมันเก้ากันนรกาตั้งเสียงยาวกำฟังสวะโลเนี่ยว่ามันได้เป็นคนหลีคนหยาดหลงมันได้เป็นคนสีคนโยหลงเฮียมันกัดตายยอดเจ้านั้นเฮียมันกัดตายยอดเจ้าไหนอำตานตายอยู่ตกดวดตกกาอำตายตายเนี่ยหมักกองหมักเมียกอำตานดีตายยอดเจ้านั้นเจ้านามันเป็นคนโยนั่นคนโยในหลงว่าในเขาหันเตยตาไว้แหละเขาหันเตยจาดูเขาฟ้าห้ามหมอพอละจัดก่อนปันอ่อนหมอนให้จ้องจะอ่านหมอนห้อยจ้องไปหินมาเปิดปืนเปลี่ยนเจ้าหือมาอ่านวันนั้นเขาจอมหันลูกเขาหันถึงตีเด่นนี่เผอนี่มันหลงนี่เผอนี่มันหลวงนรกาหลงในนี่เผอก็มันเตี้ยนเผอเตี้ยนก็มันปีสั่งให้ถือนรกาหลงในจะเกิดเช่นชาได้หลีนี่ในวันให้วันนาหนอเพราะเขากัดตอบเพราะเก่าวันบนกับปืนตอบวันเท้ายาวเพราะเขาตอบวันบนกับปืนตีแจนวันเท้ายาวความไหนเด้เช่นชาได้ดีๆละอามเรือเรือร้องพระเป็นเจ้าเขาย่ำรอดไรกู้ฉลากามกู้ฉลากามกู้ฉุนได้เป็นกลางดีนะกู้ฉลาดได้เป็นตั้งขี่ตะกาเขาตั้งเสียงหนุ่มหายใจยิ่งเสียมว่าก้นชาวก้นเก๋เสียมว่าที่เปลี่ยนร่างเหมือนจ้างเสาเต้ที่เด็กคันไรเนี่ยขนาดนี้ไอ้เจ้าอย่าดูก่อนตร่างเหมือนจ้างก็ไปเจอตร่างเหมือนจ้างเจ้าเก็บเอาเนยดีก็เองเก่าแล้วเดี๋ยวจะกล่าวเขากูก็อยู่ยาวก็เปิดก้นแล้วเนี่ยมันอันเขาเกิดในป้ามาในมีอีหางไหนอันเขาเกิดในป้ามาในโตสาวป้ามาอ่อนตั้งเสียงมันจะว่าป้าติ๋งป้ามือป้าหูป้าตาป้าได้เป้านะอันโผมาจอมมันในหนึ่งโตสาวตั้งเสียงโตสาวในยืงมันอ่อนขี้มันอ่อนดีนะก็ในแด่นรกาพระเป็นเจ้าห้อไว้ว่านรกาสองป้าในอันใหญ่อันใหญ่ได้ถูกเจอดีนะมีเมียวหนึ่งว่ะอันเรียกเลยถูกเจอดีนะมีเมียวหนึ่งว่ะการคนเบิกกติว่าเป็นเมียวหนึ่งการคนดีกติว่าเป็นเมียวหนึ่งเอามันบ่ไปหันอาทิตย์เปียมันได้อันหนึ่งได้อย่างดีนะอันหนึ่งอย่างหนึ่งดีอันทำหนึ่งเรียกหนึ่งดีสมานเองเก่าการคนเบิกได้ลาเดียวเพราะว่าการคนดีได้เป็นอย่างละอันอย่างไหนกู้สวยอย่างน่ะปารามีอย่างไหนดีนะโตซาเรียกโมหะวิจารเรียกดีนะก็นั่นแหละโปโตซาอย่างที่เปิ้นก็ยาวเปิ้นจังหนามือทางช้างพวกผู้สูงอย่างในเป็นหักหนามือผู้ยืนหันปันขีพวกผู้สูงอย่างพวกกามอย่างเปิ้นว่ามันเป็นมูลเป็นคูพวกผู้สูงอย่างกามอย่างพวกโตชายอย่างได้เปิ้นว่าคนเป็นลายวันตายก็จำเจ้าพวกโตชายอย่างวันตายเช่นจำเนี่ยคือทางอาชาติน้ำมันน้ำก็ทางคนหักในน้ำมันน้ำคนจังมันก็อย่างนั้นพวกโตชายมันอย่างอันจอยโตชามีอันจอยโตชามีหางไหนเนื้อตราหัวไว้หนังเก่าถ้าใจโตซาในโมหะวิจารพึงหนึ่งก็โตซานาอัมหันพระตราในจึงก็เพื่อพูดเลยโลภะกุศลตราก็ใจโตซานาก็การใจโตซาในมีเสียงลูกก่อนนะโลกะศีลาหาป้าในมีหางหลานใจโตซาไหนอันจ้างอัมกรรมในใจโตซาไหนอัมกรรมปานาที่ปาดก็ไปใจโตซานาอัมกรรมอาทินาก็ไปโพใจโตซานาอัมกรรมกามิสู้ก็ไปใจโตซานาอัมกรรมมุชาก็ไปใจโตซานาป้อมกรรมนำเราในใจโตซายาวในเป็นใจเห็นใจยาวโตซาตั้งสิ่งตั้งหลายยาวเพราะว่ากินน้ำเราเยอะก็เลยจึงอายก่อนกูอายเอาเนาะตายก่อนกูก็ตายเอามือเขาไปกินเราเต้หันก็โหเปิ้นเต้ตันก็โหโกหนูเพื่อเขากินเรามาตาประมุนแจนกันก็โหหันก็โหเปิ้นมีหูในมือไว้เอาใจก็แจนหลังมาก็เหนียวโตชาก็จอยมาก็เหนียวอย่าก็อย่าเลยน้ำเราเมาก็เมายังฉูหลายลาก็ลาป้องก็ป้องห้องก็ห้องอุ่นก็อุ่นคุณก็มันตันคุณคุณก็มันตันคายกาใครวายจังก็เปิ้นจังหนามาก็เหนียวก็ปืนไหนเด้ดันจอยโตชาได้เป็นละจอยโตชาเป็นเราพอกินเราโตชาก็อย่างมากก็เหนียวก็ถามมันตีเรียกกันหนึ่งเช่นอย่างอันมาใจกู้สู่เป็นอีสังหลาเนี่ยตาหน้าดิศีลาน่ะภาวนาเนี่ย
ใจกู้สูน่ะว่ากู้สูอย่างในดีว่าตัวชายเรียกในดีว่าตัวชายอย่างในกู้สูเรียกกู้เดืองคุณหักอ่ำน้ำนะเป็นคุณจ้างหลายๆก้อยได้ปิ่นตะสั่งสอนชูมาตะกายยิงจ้าดังสินได้หลายอ่ำชอนก็ตะกาวเขาหูได้ก้อยไม่คุณดังคุณคุณจู่ๆตั้งสีเนี่ยกำพองก็อยู่ไปเลี้ยงเนี่ยนะเลี้ยงเลยหมายนั่นสายเดือดตรานั่นอ่ำด้วยพระเราเป็นเจ้าเขาก็ปืนโมหะอวิจจาตระอ่ำหันเนี่ยเป็นอันร้องอ่ำก้อยเนี่ยได้ทุบเอาเมียวไตนั่นก็กลัวเมียวเก่ามานุกเมียวเก่ามาหนูอีรูเจอปืนช่างเอาไว้เผื่อขามาปิงเฮียงเมียวซ้ำขึ้นหลักกินเทียงเฮียเมียวกินควางคามเจอควางขาหลวงนุกนั่นหนูนั่นเมียวกันเก่ามาในกฎลาตัวใหญ่เนี่ยเมียลื่นนั่นต้องชี้ว่าเป็นเงินมันข้ามันก่อนเจอข้ามาร้องหลงกับพ่อปืนพ่อตายในซ้ำเจอปาดมีร้องเจือจะเมียวเจือความเป็นเจอไม้ความในเด้ชิจยันเดียวลงใหญ่ต้องได้เป็นกวนไม้ตะกาเขากำได้ขาได้ขาพี่น้องเป็นกวนไม้กำได้ขาพี่น้องจ่องกันนั่นไหวนั่นวะพี่ใหญ่พี่ใหญ่กำได้หาจีมือตั้งเลยพี่ใหญ่ตั้งวันหากล่อมหันตั้งมือหากล่อมหูหาจีกัดตั้งเลยล่ะพี่ใหญ่วันไหนก็ไม่เอากากำป่องกับพี่เอากากำป่องกับพี่วันไหนขาพี่น้องก็อ่อนกันกากำป่องหนองคือลงกัดที่บางทีก็คืนจอมลาผาล้านขึ้นจอมห้าผาลานมางปอกปีมันการก็น้องมันไปเที่ยวกว่ามางปอกทุกข้ามาเดมาลาพอให้จำลูกไหลต้วนขันทุกเมืองกวนเยามาปอกน้องมันภายปีมันแก่นไกวกันเยาไปจอมหัวหางฮึกง่ายแก่นไปจอมหัวหางกลางลอยแก่นเป็นล้านผาล้านเจ้าคอกผาล้านเจ้าโคกยาวตาไปคุณมังชาช่องป่าเป้ไกวฉันหยับนายตั้งไปพี่น้องตั้งไปพี่น้องเพื่อทุกข้าตาดียาไปไผ่จอมลูกไหลตอนขันทุกเงิงก่อนกว่ากะเขาถืนขึ้นร้อยกว่าที่เดียวกันไหมเขาหิมมาวนตาต่อตั้งกะที่เตี้ยกว่าที่เตี้ยกันได้ย่อเสียงให้ข้าพี่น้องเสียงห้องขันน้องพี่มอลงไก่ว่าไหนก็พอมันมอลงไก่เห็นไหนเจ้ากายชื่อหิมอนตาต่อตั้งนั้นชำนี้มีพายหลงตัวหนึ่งว่าไม่มีพายหลงตัวนั้นก็ชำอยู่เนื้อทำเนื้อหูสีแดงยังยิ้มสิงขาพี่น้องห้องไฮลงกว่ากันไหนสิงขาพี่น้องห้องไฮนั่นว่าอยู่เด้อไหนตายกำในคุกเจริญลาเพียเกจูแม่ตามเจ้าแม่วัดเดียวคุกจะไหลใจอ่อนแต่เมียเจ้าเมียวัดตีเตรียมชวนทางในเป็นลูกเมียวัดตีป้นเชียงที่เลี้ยงตามเจ้าไว้ก็เป็นนาทันเจ้าชัวขันเจ้าทุกข้อมาหนอขิงวันเจียมอยากว่าอย่างว่าอันเมียวตายในปีนั้นขันเจอมังกรคำวันเมาสากำมาในเชียนทุกชาป่ายังไม่เดือดร้อนเมียเมียหาในไปดูน้ำเนี่ยบัดกี่หาในปีนั้นทุกข้าใจดีอยากเต้นเมียตาชีวำลูกมาเด้ตาชีวำลูกมาพี่น้องเด้ให้ลงปากเขาหน่อยจ้องกะต้องสหูเมียพายลงอายุเนื้อทำตั้งอยู่ยาวเมียพายลงตัวนั้นก็จ่องลูกไม้ก็ไม่ว่าเสียงสังว่าไหนก็ไม่สิงให้โมลงมาจักจ่องๆได้เทว่าขี่มองจอมมีจอมลูกจอมล่างนะอีสังนายพายก็ช่างผ่านเฮ็ดกู้นี่เด็กกว่าหาขาได้ก็ได้เพราะว่าเขากาดตัวไอ้ขี่อันนี้เลยมันเป็นฉุดตกป้าร้องพระเป็นเจ้าว่าได้จริงเขาติดเทียบเอาเฮ็ดดูเฮ็ดล่างเขาสังว่าเขากาดตัวเนี่ยมั่นใจเขียนเนี่ยร้องพระเป็นจะสร้างจะสร้างบุริษะก้นวันโตๆตันๆนั่นจึงชี้เขาชี้เขานายพายก็วันไหนไปเมื่อชั่วนายไม่ยอดเขานู้สองหนอคาพี่น้องก็น้ำตาหล่อพำตึกตุกย้ำเหมือนกันแบบใจนายพายจังว่าหลานหลานป้าวันนี้ห้องว่าสังหลานห้องว่าสังหลานเก่าเชียงเมาวังก็ต้องจอมลูกสันกวางห้วยลิงเฮ็ดสร้างคือพี่น้องมาวัดแช่นจริงผือไม่ดำยาวเฮ็ดสร้างอยู่สร้างเมืองพื้นเจกางยามสิ่งตันหลายเฮียงเสียงขี้เสียงผ่านจ้าแก่นคานจะห้องให้มาสู่กันให้เป็นลูกเผยใกล้จะบอกแน่ใครนายพายทางกว่าทำไมก็ไม่คือเป็นลูกเผยเดี๋ยวนี้ว่าเคยอยู่แล้วสิงห์สิให้ลงไม้ออกกันได้นี่ว่าข้าก็ว่าก็ไม่ป้า
คือข้าพี่น้องอยู่ทางปรณาสิเตืองแสงพี่นันขานเจอเมืองกวนแก่นตกแหลงอยู่อยากก็กาเปียเฮาตายสิวันก็ว่าขึ้นชอว่าตายสิช่องขึ้นก็บาวานเยอะหลุดร้องแรงหยัดนาสั่งมีผัวเท่ายาเต็มแขนขาก็ปื้อปากปืนเจ๊กางปลาของเมลืนนั้นแหมฮัลโหลทุกข้าข้าป้าป้าเผื่อทุกข้าเปียสมาตายเป็ด2ขึ้นกว่าวันข้าอาจารย์ว่าเป็นเมลืนเอามาป้อมาแหมหาพี่น้องข้าจับที่มือกับมือแล้วขยาวจือเมียเต้เป็นน้ำเนี่ยวัดกี่ข้าอยู่เมืองปาราณสีจิวว่าเป็นเอการต้ามองจอข้าเมลืนนางแจมเลี้ยมว่าเมลืนนางแจมเลี้ยมว่าไว้กาพี่น้องทุกข้าข้าป้าวันนี้ก็ไม่มาลูปายักษ์เลยผัดทิ้งผ่ามือคือพี่น้องเป็นหิวไว้ยานายพายก็ยักษ์เลยก็แม่ร้อยสาวมีจุ่มสาวมีผัดทิ้งผ่ามือขาพี่น้องเลยสาวมีจุ่มตินสาวมีจุ่มห่างคิดหวยปั่นอีดีวันนี้ทำมาต้องน้องตั้งเป็นเหมือนกันนายพายสำหันสมองกำเดือดกำรวมเฮว่าเลือดขาได้เป็นเลือดสุดตัวกว้างรวมขาได้เป็นรวมสุดตัวมันขาได้เป็นเจ้าตาดีปั่นแล้วหลงช้างพอพวกเก่ากินขาเขาได้เก่าตกอะไรพวกเก่ากินขาพี่น้องสองใจเนี่ยก็ได้เป็นก้นดีเมื่อนามานั่นก็ได้ขาได้ช่วยเราเขาขึ้นเมืองผิวกล้าขึ้นป้านิ้วนี่ปานนายพายสำนีหยาดหันตราแจ่มใจเลยก็ไม่จังว่าอะโลอย่าไปกัดตั้งหลานหลานเอาในกลางวันตาเมื่อนาอย่าไปว่าเก่าปากก็ห้องเก่าแม่ก้อยห้องเก่าแม่เต้นางลาอยู่สร้างตองตาโพยไม่ดำเก่าแม่ก็เป็นนันเตียงสีสองใจหมักตาเสืออ้อมปอมเนาะใหญ่ว่าป้าน่ะเขาว่าเขาเมียนะลูกจ้าใจเย็นนะก็จะเป็นเมียเก็บคือก็เก็บเรื่องเก็บดูเมียว่าไหนเนาะจองเอาขับพี่น้องกับเก็บเอาขับไว้เนื้อทำเนี่ยเมียเขาก็ข้าเจอโจ้จ้าลุงเล่ามือขับพี่น้องกับโต๊ะขี้เมื่อวันตัดโต๊ะตั้งทุกข้าใจอยากก็ไม่เกี่ยวยาก็ไม่ใครจริงสั่งก็นายพายหาไม่ดิ้งใครจริงสั่งนายพายหาไม่ดิ้งก้อยกาวันหลังวันเดิมก็จะกลับมานายพายสั่งไว้ว่ากาข้างใจข้าไม่พังใส่อย่าไปตั้งต้องตุกตั้งจานนอกโอ้ได้ตุกล้านลาหาวายากาคืออย่าไปออกกันนะทำสีกาไปไพ่บ่เจตั้งก็อย่าเต่านะลูกเจ้าอ่อนช่องเปียงใครอยากกินสั่งหนังวันเลี้ยงลูกจะได้กินง่ายก็ลูกเมียอย่าไปกัดตั้งโต๊ะกูชิวอย่าไปกัดตั้งเนื้อกูจานอย่าไปกัดตั้งเนื้อกูพานอย่าไปกัดตั้งจานกูเมียนอย่าไปกัดเรียนตั้งออกกูงูลูกลูกอยู่เนื้อทำเนื้อหูในนั้นลูกหน้าเมียไปกัดตั้งกินมาเลี้ยงคือนายพายเขาถือเขาขึ้นไวกว่าป้อกลางเขาก็ใส่ชาใส่ช่องหมักไม่ป้องกลายเป็นหมักสุรกาวหมักน้องโบหมักเล่ากลายเป็นหมักซิก้าป้าเอามาสับปะรุ่นปีรุ่นกุยรู้มาจริงมันหุยรุ่นหูละเอามาเรียกขาพี่น้องมาออกจากหานาตั้งขีนได้ที่มันหมักขีหมักแก้วหมักแขนที่มันหมักเห็นหมักมุกที่มันหมักชุกหมักเสือข้าเจ้าจู้จ้าหามาเรียกขาพี่น้องกินเสร็จต้องมีอมหักข้าก็เรียกอาสาขายอย่างมากกว่าได้พันคุณมาให้ชาได้ช่องป้าคุณพันเนื้อปานวันเลี้ยงนายไผ่ฮักเนื้อเพียงชุดหวานยาวฮักแต่ฮักกว่าปุ่นเสียงที่เหลือกวนยังจ้าเจตุนจืดในนางไปเย็ดฮักเพียงลูกคุณใจโอ้นายไผ่ก็ฮักแต่ฮักว่าชาวบ้านปันกัดตั้งเลยอาสาขับพี่น้องก็อย่ามาชิบหนึ่งมาถึงมาชีวิตถึงมาชิบสองถึงมาชิบสามถึงมาชิบสี่ถึงมาชิบห้าถึงมาชิบหกก็สักจัดตัวแล้วสักขึ้นอย่างมาจอมปีอยู่ดีกินหวานมีคนตกผ่านสัมเพราะเป็นสังอยู่กว่าทางกว่าแล้วทำเนื้อหูอาสาปีใหญ่ถึงมา17น้อง16ตกกว่าถึงกว่าอาสาปีใหญ่มันถึงมา18น้อง17ยอกเขาไม่หิวโม่วันตาต่อตั้งเมียเขาก็สร้างปัญญาปีกัดตั้งหลังนั่นว่าวันว่าคำว่ากูลูกเก๋าป่าย่ามีย่าฉิวย่าพานมีอยู่ต้นหันมีอยู่ต้นหูกูลูกใจเมียเสือลูกอย่าไปไกลเดี๋ยวแล้วหน้าวันให้ดักวันเนี้ยกูหลับปันกูวันนี่ยาวก็ไม่ถึงมาแต่วันขาพี่น้องก้องคอกันอุบกันกระชื่อนะทำนั่นหนูยาวนอกใจมันว่าปีใหญ่ปีใหญ่ตาแค่ตาหน้าหนาเมียเอาไหนตีมือจู่ห้ามาอยู่เลยมันไหนหลัดปัญหาติ๊กอย่าพี่กัดตั้งหลังอย่าพี่กัดตั้งหลังอันมาได้เต้กับลูกเก่านอกเต้มปองใจต้องใจเอาปองใจป้อนในห้ากาช็อกเลยตั้งจานอาทุอาชาติมีสังอย่าพี่กัดช็อกตั้งหนืออันหนือเห็นได้มีสัง
ถ้าได้กะชอกด้วยตั้งตุกมันเอามุกไว้ที่มีสังถ้ากะชอกตั้งออกอันจะยังหยอกที่มีสังทำมังด้วยนะมันปีหือไปเมียวเลยปีสังฮะปีเกขี้ฮะปีแต่หน้าเมียวว่าปีเอาว่าเมียวปีหมูว่าปีหมูเชี่ยเมียวว่าแล้วก็มีอันเขียนมีหลงหลังๆไว้โย่อะไรอ่ะเอาน้องชายก็ว่าได้ปีกว่า5กว่าสันทางพ่อเขาอันกันไปเสียตังจานไก่ยาพานกองก่อลูกมันฝึกไว้จ่าขาดด้วยต่อตาทานบ่ไรวะพานออกมาจ่ายทั้งจานนำจิตใจเรียบกว่าตั้งตุกเรียบลงกว่าตั้งตุกการเขาขาใกล้แก่นพ่อปูกาเชียงมาตั้งตุกได้เป็นวุ่นใกล้หลายมาตายรีบมือตั้งห่วงเป็นจ้างสิงจองจ้องตายหลอมด้วยปิ่นจ้างไกวแก่นว่าให้เชียงซากมีเขาใกล้มาที่มาลากินย่ำกันนานว่าขาขาดตั้งออกเมียเขามือชุดพวกใกล้ปีกาเพียวคนมาแล้วจานาสังกาเป็นคนเมืองเตะดื่มร้ายจะหยุดเจ้ามือเมียเขากะเลือมาตัดกินกันนานย่อขาขาดตั้งออกกำไรชาวกะย่าคนก็มีใครเอามาไว้มือละของหัวนั่นเด้อซ้ำไปตายดีโมว่าในปากงาปากกำไรว่าขับพี่น้องกะหันยังยังมาโมบ้าข้าวกันเนี่ยเป็นเยอะยังว่าข้าลองด้วยเป็นคู่หน่อยไหมคู่ก็ตอบถามไหมเปลี่ยนพายเปลี่ยนกวนค่ะเปลี่ยนกวนอยู่กันละข้าอยู่กันนะท่านพออยู่นะท่านเลยเปลี่ยนดุกพายหมดเจ้าเหมียวใจแจกจางหมดใจใหญ่ว่าใจวางคือกวนเปลี่ยนยาฆ่าไอ้ตามนเปรี้ยวไรเด้เปลี่ยนยาวเกาขาได้ตุกตั้งสินพายดักเอามาเจ๊กินก็มากินเจ๊ย่ำก็มาย่ำน้ำข้าวซัมโบยาวเจ๊กินก็มากินฮักกินไปร้องกลางกาอาโลยาวยอยู่เมืองแล้วอยู่เมืองกุลูถาบนคาเฮ็ดฉังเลยเฮ็ดไหนเนาะก็เปื่อเก่าคาไนพี่ดาเมียลาปอลาเมียป้อยาเมียเย้าป้ายเข้าถึงตรังเย้ากว่าบาปื้อกูอามูหลวงลางเมืองก้อนอ่ำซาลางกูเปื้อนบัดขาเนี่ยจังว่ามาเผียวลุงนาตัวตางไม่หิวช้างหวยเราไปอย่าสวดเมืองกวนสมัญญาพายหลงกันในหักขาข้าไหลเผาคำการยมเป็นหักขาข้าไหลเผาคำการยมเก่าข้าได้ชวนจัดปานกวนเยาห้ามเจ้าพายเป็นกวนไปกามือเหลืองได้เมียวได้เป็นพายเป็นพายค่ะอาโลเคติกินห้ามขาจะห้ามมือว่าเป็นในเต้ห้ามมืออยู่เนื้อทำขึ้นขำไปอยู่เนื้อทำอยู่ขึ้นทำไมข้าช็อกเลยหนือปุ๊บหรือว่าทำในมีอย่างเมียวว่าใหญ่ก็คือตั้งหนือว่ามีอย่างมือขากั้นขาเนื้อวับทำนั่นทำไมข้าจองกาหันอย่างไรเนื้อทำนั่นทำเนื้อเอาวับทำอันนั้นทำนี่ไม่2 เซียนไม่2 เซียนในสังเกตก็ไม่ก็ไม่ช่างเตรียมอยู่ไว้กันนั้นว่าไม่2 เซนอย่าวาเรียนสีกรรมไม่คำมัน2 เซนเพราะว่าเรียนเมาดีว่ะพอชุดต้องกับเป็นมีก็เป็นง่ายไปกับไม่เช่นได้เป็นไม่มีไม้ผีพายเนี่ยก้นใจก้นยิงสีเมาว่าไปกับพอชุดคอเย้าชุดต้องสั่งเป็นนั่นอยู่ยาววันนี้ก็ได้พอเตรียมไม่ขาพี่น้องก็กะหันยังพวกนั้นเจ้หาชุดต้องได้หืบยายเขาชุดต้องเป็นหมาพวกก็เป็นหมาเอายายเขาพูดออกไว้นะว่าน้องใจอย่างนั้นว่าชุดต้องวงวางไว้มิวยีมันยาชุดร้องเลยเป็นชุดนักขามาคุยก็เฮยชุบตัวเอามาชุบเสือคอมันยืนหมาดิเอาหน่อยยายก็มาพูดออกกันเลยอันจัดที่บ้านดีว่าเขาดีฮิตด้วยเขาชุดต้องเป็นเมียวพอเป็นเมียวมาพูดกันอยู่หน้าเนี่ยเดี๋ยวยายมันไม่เขาจึงชุดต้องเป็นเมียวผีลายจวงเป็นเมียวนางกว่างหยองช่องพระองค์นูชิมจอกพัดดูว่าไรไหมผมมาชื่อว่าคอยยืนเมียวไอ้พี่น้องแบบพูดอะไรอันนู้จัดดิบยายจัดดิบว่าก็ชุดต้องอย่างก็เป็นนั่นไว้การกำเนิดเดียถ้าหรือชุดต้องเป็นหุ่งโหลงให้ได้ยินอ่ะไกลก็หาชุดต้องเป็นหุ่งยินอ่ะไกลไปแบบนี้มันคือมันดำจำห้ามคืดก็การเมืองในกากองกาเจ้าหน้าเอาถางไข่มาหงคือท่ามือผูกมือห้ามไกลกะถ้ากาจิ้มเจ้าวันนั้นไหม
มันรันกันหนาน้องเนาะก้อยกาป้อมเชิงกะไก่ที่มันเจอวะเนี่ยถ้าเชิงกะไก่กล้าวะเนี่ยก้อยกาไล่เงาไล่ตอนตะวันปนพรตอนห้าที่เชิงกะไก่ฮัดจีทำไมก็ไม่ให้เก่งหนาววะเนี่ยไม่ถ้าจะไม่เก่งหนาวก็วันหนาวว่าไม่พายคำนี้อย่างเน็ตคำเน็ตกินหมักไม่หมักตอกโป้ไม้คำเน็ตหนาวไหมนายพายก็หุ่งก็มาก็ไม่ดูด้วยร่วมซ้ำนี้ร่วมหนาวสั่งยังเป็นหนาวยังเป็นหนาวหนาวได้7 วันเช่นนี้พวกนายพายทุกเจ้าหน้ามาถามขับพี่น้องกันเลยว่ากามิวกวนนาข้าวนวลจองหนออาณาจันให้ตองคือยามปอมีนายเก่าเมียกำด้วยในอานามนี้สังตั้งนี่ตั้งหนังแดงมันหนังงาพวกน้ำเป็นสังสีตั้งหนังตั้งตีก้อยกาตั้งหนาวคือในพวกหนาวเจียงไหนมาเหมาสาอียาคือนั่นตีเอาสังยาเฮอบอกรัดว่าจะเป็นไอ้จ้องเจียงไหนมาก็ไม่ได้เจนจ้าตั้งยาคือในเปียงหนาวมิ้วในพวกกำนี้นู่นคือในยังมึนกันหูทั้งมึนมือก้นหนาวก้อยกาเปียงคือในเมียอยู่เมืองก้นว่าใกล้หนาวเจียงไหนหรอค่ะใกล้หนาวอียาคือเดี๋ยวได้กินก็แค่หนอฮะป้อมได้กินยาเดี๋ยวแค่นค่ะเมียอียาคือในลูกอย่างละอียา5 แต้มอยากชันค่าเป็นหมักหรือไม่หนุดดอกก็หงอกใครเอาหมักอีอย่างละก้อยกาเป็นหมักชุกเน่าเช่าห้องหมักมงไก่เย้ามาล้างก้อยยามันเปลี่ยนในสังก้อยกามีหามาไว้อย่าเย็นกลางยาลูกเชือเชี่ยวเจียวจึงขี้ขาวหมักไม่ตัวนั้นชุกอยู่สีเรียมเน่าเช่าชูโหก็ตื้นหงหมักนั่นค่ะมีตีมาอย่าหาพี่น้องได้วันนี้ก็ไม่วันนี้ไม่นี่ยามมีตั้งเลยล่ะมีนั่นยามมีตั้งห้องเรามีทำไรไม่มีเขาก็ช็อกเรากัดที่ว่าชุกก็ช้ำจังเนาว่างเช่ามาก็ช้ำจางหงกัดตัวนั่นเรียกหงมีกัดตัวนั่นเรียกหมักชุกเรียกเนาก็มีช็อก1 กา 1 ตามกา 1 กา 1 ตามกว่า1 กว่า 1 ตามกว่าได้ยังก็จะมีเขากว่าใครเอาเฮ้สากับชุดต้องไม่หารักกันได้ขาการกินคืนทำกว่ากันได้พวกขาการคืนทำกว่าวันนี้ก็เอาไม้ชุบคอขาพี่น้องไอ้ชุดต้องเอาไหมยามาเหลียวชุดต้องขันไว้เฮาบินไปเดียวเปลี่ยนชุดต้องเปลี่ยนหุ่งเจนาว่ามันขันเฮาไว้บินเฮาไปเพอหน้านายขาพี่น้องชุบก้องคอแต่หน้าวาลาตันหือร้อยสานาสังเย็นเป็นหูหลวงลันกันลัดนั้นกาหมอกมวยน้อยหมอกมวยไว้ชุมขาดปุญญาวกว่ากำในยินยาวพี่น้องกำในเจ้านายพายสัตว์หันกล้องเงาขาพี่น้องกับตั้งหัวตาว่ากำในโอ้ลูกชายเขาลักเอาไม้เขาเรียนยาวลูกชายเขาลักเอาไม้เขาเรียนไว้ในเด็กขายยิงกันเดือเขาเรียนกันแต่อันขึ้นเขานายพายคำให้คำตกยันแต่โอ้เขาในนายพายเขาเรียนแล้วว่ามันตัวสีตัวใหญ่ตัวเจ็ดตัวเจ็ดตัวเก่าซะใครเข้ากันเลยเข้าใครฉี่ก็เลยฉี่มันก็ยุ่งฉี่เครื่องมันก็มันฉี่ยุ่งมันก็ยุ่งฉี่มากก็มันฉี่ยุ่งมันก็มันฉี่เครื่องมันก็เครื่องฉี่มากก็ไม่จริงคือเรียนถูกกว่าก็เป็นลำเลยไงอ่องมันก็ห้องง่ายให้กว่าจอมหลังจีเบิร์นใจคือได้แม่ใจคือได้แม่ลูกชายเจ้าเงี้ยขุนกวนเชื่อหรือหยับเมียเรียนถึงดอยต้นป่ากลางใจคือได้แม่ข้าลูกชายจะเงี้ยง่อยไม่ได้ตายจอมลอยแล้วหนาลูกลูกคือได้ลูกคือได้ลูกข้าพี่น้องก็พี่เด้มีเลยคือได้เอาที่คือได้วินเฉาพับดับว่าข้าพี่น้องแล้วก็จับเนื้อตัวไม่มีคำเรียนโทโยกัดที่คือดีๆทำลูกวินมีคำเรียนจอมวินข้าวินกลางเอาเด้เด่นวินหัวกันเลยใจคือได้แม่ใจคือได้แม่ให้ลงกัดจอมหลังที่ชื่อว่าโมกับจิ๋วตาดูเจริญมันนั่นก็ใครตรงนั้นก็มองกว่าก็ไม่ช้ำนี้ไม่หูหลวงตัวหนึ่งมีกลางหนองมันก็ช้ำลึกหนาน้อยมาหวับไม่หูยังไม่หลองด้วยปีนี้ช้ำว่าตัดสัตว์คู่กว่ากันนั่นก็หลองมันลึกหนาช้ำบ้าหันปืนนั่นน่ะปีนี้ว่าสัตว์คู่ก็รู้เราได้ปูเลยช้ำว่าปูเยอะนะวะปูโลเจ๊ๆว่าย่างเบื่อมาอ่อนเดี๋ยวได้จะว่าต่างหาปากอาชาเนื้อย่างปูเป็นดังปู
โอ้ขาพี่น้องเนี่ยครับเขาไม่หุ้งไหวอะยากับพี่เดือไปไม่หุ้งไม่เอาเอาแม่สำลุงหนองภูมิเอามันหยับค้างว่ะเพราะสำลุงหนองปิงเขามาอ่างกอบขามันว่ะสร้างขวาไม่กูปิงน่ะก็นั่นใส่อยู่กับชีฝังน้ำในห้องให้อะก็ได้เมื่อมันก็ไก่ด้วงหัวจีบนก็ได้เมื่อมันก็ไก่อยู่ได้พายนั่นมาเดี๋ยวเมื่อลูกมาเดี๋ยวเมื่อลูกมาเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวขึ้นมือยุ่งคือฉันลอยเตียนหมวยอ้อยร้องเพียนปานฉันกิ่งก่อจึงอันหมอวินรวมหัวนอมตามเสือเมื่อไรคือตีขึ้นมือกุ้งคือฉันช่วงเตียนดิ้งพวงเป็นช่วงนายมเฉียนมาตาใส่ก้อนสองวันลูกใจแม่ตามไอ้ใส่นานวันไอ้ใส่คำปุกที่มาคำปุกตามานว่ามาเฮามือยุ่งคือก็ขึ้นเข้าไหนทำหูอินลูกใจอินเคลื่อนเข้าผู้หาดีตาดีเปียนยาวตาเลยลูกใจตาลูกใจมาละลูกคำมีเมื่อยามไหนเมื่อทุกข้าใจดีอะคือก็ตู้ข้าด่าเขาเรียกไว้มาสัมปอคืออย่างหนูมากล้าสูงมาอาสักสัมปอได้17-18มาคือพี่น้องพี่เห็นไรคือพี่น้องพี่เห็นไรอะลูกคือเปียปันไม่ยังเมียเมียวกวนกิ่งเกจูเมียวกวนกิ่งกุ้งเกจูเมียวที่ลูกใจไปเห็นไรลูกใจไปเห็นไรอ่างคุกจะมือคือห้องใครเนอะอ่างคุกจะไรมือคือห้องคือใครเนอะว่าลอยต้นเหมือนคือทุกข้าวางจะเหมือนคุกทุกข้าจะป่ามั่วกันนะวางขันเจอทุ่งเมืองกวนเสกลางหยานมือคือพี่น้องโต๊ะผ่านให้ลงมาทุกยามเมียนั่นเมียบริเวณเลยดูอย่างมากกาชุงว่าเป็นตันได้มือเดี๋ยวไม่ให้หางเมียไปอย่างลูกไปอย่างลูกมาละขึ้นมือยาวพอขึ้นมือในยุ่งเครือมองยาวพอขึ้นท้องในยุ่งเครือยูยาวอเมียวในเหือคือจึงอย่างยานเฮ็ดทางผ่านทางเฮ็ดผ่านทางเก่าพวกเอาจอบกอบสั่งลูกกอบสั่งลูกเป็ดใหม่นายเป็ดไรพอเป็ดตันนายเมียมเฮ็ดให้ดอเมียดีมาแลขึ้นเตาลงเตาป่าแก่ลูกก็จึงบินนะเดี๋ยมาวัดการให้แม่ก็รอให้เจ้าลูกไหลตามมาแล้วเปลี่ยนขึ้นขอบหน้าทำเอาสั่งเสากีลูกจึงเปียปันใบหยับนาวิปากก้าจะมาจึงเฮ็ดขีเห็นจึงเตเฮ็ดขีเห็นขวาลูกใจอ่อนมันขาพี่น้องก็มีเหนือไปไม่หุ้งลงนายพายก็เหมือนกัดกลิวผังน้ำสิเบิ้ลขาพี่น้องก็อยู่เหนือไปไม่หุ้งให้ได้ตอบมาก็ได้มือเมียฮะมือเมียกูมือกินสองหายาวไอ้เจ้าว่ามือเป็นพายงาลงลางนายไอ้เจ้าว่ามือหมอกินตัวกลางยีพันอาคารบาคนพายมนตาโบมผู้มากินหัวเนอปีวันกาแจนเฮ็ดขินแด่ห้ามมือขาอันว่ามือใน5ปากสัตว์เหี่ยวอย่าร้อนดัตนานายพายก็ชี้ได้น่ะลูกชีเบิ้นไอ้ลูกพอทานกินเรียกเอาจินลูกใจก็จินไม่เรียกเมียจังเรียกหึงใหญ่หังได้ผู้ใหญ่มากาสูงมาชาวเวียดเห็นดีอาชาลชีเป็นชาลชีเปียดปีชำปลายเปียดเมวะเฮวานหนาววะกินใครกินหมักไม่ชุกกับโฮงวะหมักไม่ชุกกับเน่าวะหมักไม่ชอบโฮงวะกะหากะเลยก่อนนี้เพราะชุกกตกรรมมันเน่าเพราะชาวกตกรรมมันโฮงยาวหากะเลยก่อนยากเจ้าคือใครเรียนไปก็ได้เห็นไหนไว้ไอ้สังเกตครูว่าคือใครมามือก้นเบียกาถาดีก็เมียมีอียาดีก็เมียมีจึงคืมหูจึงคืมลาจึงคืมดันลูกลูกช่างว่าหูใครคือใครมาเมื่อก่อนดวงลางแปรปักพังจวนงวันข้ามันตาเสออ่ำลาบติวกลางเนินวังเรียงเสียงเปียงรูเปียยินเขียนเสียนจ้าสัมป้าไม่คำไปภูมินมาหอดที่จอดทวาวะ
สร้างไว้ลูกเขาขยันสีเมืองขยันสีหูตังก็ทำหูอินมอใครเศร้ากินก็หูเมหูมันยาสาวเจ้าหัวคือใครมาเปียอียาเขามีปวดหนึ่งเมียจ้าก็จ้าหนาฉะนั้นบางอย่างคือพี่น้องมันจ้าก็เมืองกวนบ่กินปวดเงามันร่มไตบ่กินปวดไปมีใจขึ้นบ่เลยเอาตั้งคือกลางมันนั่นผลฉันนั่งให้ได้กินวันไหนเย็นเป็นแก้งคุกหูหนกตาหมอดเย็นเป็นหูตุดเย็นเป็นหุดเป็นหุดเป็นตุดเป็นเฮาเย็นเป็นฮิตกะหลังเป็นปุกเป็นกล้วยเย็นเป็นหัวแก้งคุกเย็นเป็นลูกอมไรมันนี่คุกลูกไรเปียจะพุกช่วยพุกเมพุกอ่ำจังลูกจางกาอันหนามีแต่คืนกลางมันกำอยู่อียาเนี่ยนั่งแก้หนาบ่ใครเปิ้นเปลี่ยนบ่ไหนเจือเอาตั้งกลางให้หุ่นปันเปิ้นบ่ใครเปิ้นแค้นเอาตั้งปลายหุ่นปันเปิ้นบ่ใครเปิ้นตายเอาตั้งเงาหุ่นปันเปิ้นอียาเนี่ยนั่นแก้เนี่ยอียาเนี่ยนั่นแก้เนี่ยอันตันในปันลูกเขาเลยโอ้เฮ็ดได้เฮ็ดดีเนาะเฮ็ดได้เฮ็ดดีเมมีกะทายาตายขึ้นเมมียาตายขายขึ้นยาตายขึ้นลูกกุงกังมุนขึ้นไปเจจูมีรอจะตายคือมือเตี้ยลูกคือมือเตี้ยลูกวันไหนห้องใจไม่ขับพี่น้องก็ห้องตอบที่มันมือล่องมือเตมีลาช่องหากูรุงกูลางยาวอันว่าเมื่อเรียกเมียงกินพวกอย่างมาเมียพวกเมียจงพอกินนาปีวันเลี้ยงเมียเปียงตัวเรียกอยู่ไว้กินตัวใหญ่เฮ็ดไหนได้ลิ้นโคกูหูช่องนาปีวันก็มีไหนจองว่ากำแหนมขึ้นเขาเย้าลองเลยลงใหญ่เตดวนกูเมียข้าตามนกี่สิตายสายช่องจอมาเช่าสิกลางหนองพุยงกำในตีขึ้นมือตากุ้งฉันเพื่อเมียหาตีตั้งมือหือขึ้นหาเมียตันเช่าเมียเขาใครมือก็จากข้าวในจ่าพุยต้นใหญ่ในมาวนตาตองหาตีขึ้นมือน้อเมียวหนอไม่พุยกัวหาต่อเมาชูติวังน่าทำกัวทองห้ามมือเมียพ่อเนี่ยก็พ่อคือพี่น้องมือเนี่ยก็ใจมีว่าก็กะชีพมือซ้ำเต่าเกาเมียก็มือยาวเกาเมียมือยาวก็กะเพราะว่าไว้เกาตายวันนี้ก็คือพี่น้องมือเอาอียาเตอพาความเกาหน้าตั้งอย่างมันตันแขนปลายมันเปลี่ยนไว้หิมพาความเมียนั่นบ่กินตั้งเงามันตายกินตั้งปลายมีใจขึ้นบ่ใครอันหนาพวกน้ำขึ้นวันนี้เอาตั้งกลางอันกินว่าได้เจ๊กินก็โคตรหลังก็โคตรต้นก็หลันมันนี่พวกจ้อยพวกลูกไหลกำเดียวยาวลูกลูกพวกใครต้องขึ้นเช่นเช้าขึ้นกินตั้งปลายพวกใครต้องตายเอาฝันกินตั้งเงานั่นแหละเป็นอยากกับเมียก็คือเมื่อก็เมื่อยาวลูกลูกก็ว่าในเสียก็นายพายลูกนั่นเป็นไงเสียหลายแหละชอกะบาดีที่ว่าเงียนคนเงียนใจมันเสียเลยหันตาเฉลูกอ่อนสองใจนายพายก็ตามมึงปัดหัวมันมัวตาสามกำเนี่ยอันนี้จ้ามารณาคันถาเพียงตายกันเนื้อผังน้ำทิมหนองนั่นเห็นเนี่ยอันนี้จ้าตายกายลาปาเมียนายพายเชียงกามวิยากรรมในเชียงอาชาเกนาวามักมามตายเพียงตายกายน้ำหนองช่องโอ้นายพายตายนายพายตายวะว่านายพายตายเพราะไหนก็ไม่ลองพระเป็นเจ้าบางคำก็ขาพี่น้องเห็ดนกยางตั้งสิ่งตั้งหลายก็ไม่ให้ก็ขาบางพอก็สำเร็จนกเชียวตั้งสิ่งก็ไม่ให้ก็ขาบางพอก็สำเร็จกาตั้งสิ่งไม่ให้ก็ขาเช่นไหนขาเป็นอุกโจอโจยะอโจเปียงเหนียวเลยตัวสัตว์ตั้งฉันตั้งไหนเนี่ยอยู่เนื้อไปไม่คุยหูนั่นอยู่ยาวถึงมาได้เสียวันไว้ไม่พายเขาตายเจ็ดวันเรียกเอาหน่อยอันเป็นอารมณ์สองเจ้าเอานางตัวเฮเรกะยะเจ้านางตากะชักเลยเมียเขาติดตายเตี้ยมตายเต้อยู่มันเฮ็ดเอเรเกในเก่งนอนรับไว้ว่าไหนกันหน่อยพอได้ก่อนนางตานางตัวจ่องหินลงมากันหน่อยมาจับเนื้อหูเนื้อตาเนื้อขาเนื้อเข่าเมียเขาได้ชักตึกหนังก็เหนียวหนังชักไรเนื้อแก่นดิบแก่นคิ้วเหนียวลงเหนียวดังชักกันถึงก็ชักป้อมป่องไรชักมั่วเปิกจ้างชักจ้างปะน้องด้วยชกดังตาพอปุกชกดังใจพอปะชักหนังพายก่อนยอกอีกชักนิดก็ตื่นเข้าชักเยาก็ตื่นฟองนายพายก็กันของน่ะชักตึกหมอกก็เข้าอีกชักแก่เราตัวของชกดังตาว่าเคยปีดองตายยาวหมอมีเจ้ายาวคือเมื่อเราไม่
ขึ้นเมื่อเราร้องแล้วน่ะอ๋อตายได้ดิค่ะมันตายดินค่ะมันตื่นที่เราใครเอาชักตะเนือก้อมเข้าค่ะชักยอดตะเนือก้อมปองปูกองมันกัดชักว่าตะเนือก้อตื่นไหลล่าค่ะเกมหนังเก่าหมักขาชักกินหนังหมักตาถึงเมื่อไก่หูชักตัวแต่ก็แล้วก็ชักถูแล้วก็มันตื่นยอค่ะชักตอกแล้วก็มันตื่นเนื้อมันตื่นปังหนังมันตื่นปองค่ะก็การตายอยู่กันนะก็มันตายที่ตายเอาใครมันมีเจอใครมันมีดวงของใครเพราะวันนี้ใครที่น้องก็ว่าเดียวคนนั้นก่อนใจตายก็เสียหลายใครตายก็เสียหลายมันอย่างใจล่ะก็กกูกินห้าอย่างเจ้าว่าก็โดนวันนี้แหละข้าพี่น้องก็ต้องเอาไม่ได้ซุกข้อขายเนี่ยขึ้นเป็นหุ้งยาวกำไนเรียนกันขึ้นเมื่อยาวลุ่มคือผืนนาละถาตันเช้าก็ทำสองเอากินอยู่ก็มาในเมื่อใครช่วยแต่ผักก้อนมีเท่านั้นอันว่ามียาจ้านาเจนาราชมีเหล่าของลาชาลังปอหุหานดองหันตวงย่อกำนัดสัมผัสสักว่าอารมณ์เขาก็ขาพี่น้องให้ได้ยินลงกว่ากำนัดเอาไม้ก้องคอนขายิงเปียกปลงกว่าพระรับเขาทำแบบก็ไม่ขาชอกป่าชอกขึ้นมีพูดได้กินอียาตันแขนนี่ก็เปียโนผักก้อนเมียเขามี3 นิ้วก็ก็ในข้าวเมียเขาชอบมีมาหินเนี่ยก็ในขามากุ้ยปัดมาหินเนี่ยมาหินก็ชอบมีอย่างชามบ้านนา3 ชอกว่ะพวกขามเฮี้ยงที่เต้ก็ขามเต้อะไรก่อนนะข้าพี่สุดกว้างร้องอะไรเต้อะไรก็มากุ้ยเอาจันทร์ตึกชื่อเขาก็ไม่ข้าจะออกมาอย่างอย่าได้จันอะไรมีเขาลัดไว้ว่าพอกินตั้งเงามันตายกินตั้งปลายมีเจอขึ้นพวกกินครึ่งกลางในอันหนาตู้หนังขึ้นมีไว้กูมีโอ้เฟืองก็กะเขากินตั้งเงาด้วยนะพี่ไอ้หน้าเพราะเขาตายมันก็ตั้งไปถูกหมดชกก็ขึ้นหน้านอกใจให้หนานอกใจเนี่ยจะฮัดจะหาหน่ะดูนอกใจมาคบกินตั้งเงาเลยปีนจะหายตายกว่าไม่รู้เจ๊ก็ไม่เจอเนี่ยมีเสียน้องน่ะฮัลโหลไอ้ไหนก็พี่ไอ้อย่ามาคบตั้งไปถมน้ำลายเฉยโดยชุบน้องขึ้นขุนลูกม้าอยู่ยังเจ๊พี่ไอ้เจ๊มึงก็กันน้องแบบนี้วะก็ได้ชุดต้องไปโยกกะตั้งเป็นตั้งเชือกก็ได้กินนี่คือกลางในก่อนกว่าพี่ไอ้มาคบกินคือกลางเอาไปเลยก็หย่อนก็เป็นมือก็เป็นก็เป็นหูหนกภายตาหมอดควานเตาเฮาก็เป็นหุดก็เป็นเอ็นก็หดจดก็ดันขางก็คุกลูกก็ไหลมากำไดมันเนี่ยผูกช่วยผูกแขนก็ควักหินก็งอกมือก็ควักเอากำไดอยากก็เลยนอกตายเอามาเวิมขับแล้วเปลี่ยนมัวได้ยาวโยกาหนักก็ชิบไปพวกมันใกล้ยังไม่มีปากไว้ผมตายขับแล้วอย่าได้อยากก็เลยทำอะไรก็ไม่นอนมาแล้วไม่ยำเจ้าไปขึ้นถั่วมาชอบปียามันก็ขึ้นแขนขึ้นกันแล้วก็ไม่มีโยกอ่างมีโยกาชิดสิมีโยก็ไม่ย่าเด้สำนักไม่วินลงมาก็ได้พอวินมาคันเมียขับพี่น้องมาเมียก็ผักก็ได้มาเมียก็ผักไอ้อยู่หนูไม่คุยห้องหลวงยาก็ได้นายเลี้ยสายกำลำมาเจ้าข้าว่าเมืองหลวงละกาวานางหอขางปกตามหอคำปกเพียงหอเสียงนั่นจีเวงูนกอซ้ำขึ้นมาใครแทงไปแหงปืนจีกลางป่อเมืองงูนายเลี้ยเจ้าไข่พาอุลลาปืนเชกลางไหลเสมองดินไว้ก็คุณดวงหอคำงามาจ่อใบอ่อนสตางเมืองหลวงละกาเปิ่งจากินเปียวมอนเยาย้อนเอามือละกานั่นวันก็เปียวมือก็เชื้อวันก็เชื้อมือก็เชื้ออันแล้วก็มันจ้าหนักก็ไม่อันเป็นใจหุ่นเตียงในสิ่งเติมมืองูนั่นนะยังก็ไม่สีนั่นห้องว่าหือแล้วนะนางอุราวตีวะนางอุราวตีในจ่องมีมาดูยิงก็เนื้อว่าก็ไม่มีมาดูยิงวันก็หนึ่งอย่างมาเย้าพ่อแม่จะจีลูกช่างหลานเห็นไหมเสียงลีเมืองโง่จ้อยเสียงโอวัดนาโอลาวัตีก็เพื่อเข้าเป็นลูกจ้อยจวนนาจุ่มยักษ์ก็ไม่สีใจมังพ่อแม่ว่าลาจองเลยต่างจื้อจ้อยหวนเตียงเสียตายนางหลีนางเกศีตาเป็นลูกกะลีนางงูโฮมผู้ขิงวันปีเมาอากาศเลี้ยวนาดีละกาก็สูงมาลอยต้อยน้อยพังสะเฮ้ยก็เหมือนเมียวนางดีหยาหอมโนคุณหูยาวโลก็พงอ่องสักจิตจึงของเมืองงูใจเศร้าแลสีตาวะ
กวยากาเยอะเลยงูก็จานิเนตสากฤตตีไว้ผ้าปั่นฝ่าปั่นปูดหื้อแห้งดีเปียงก็จ่าสุ่มขึ้นลอยลอยโตตื้อจ้อยหน่อยโหจามีย่อยเล่าอ่างผังจ้อยตามีม้อยก้อยหมื่นวูตื่นมายันกวางความก็หมื่นเธอเฉียวแจ้นเฉียวจ้อยดิ้งยางเฉียวจ้อยมอนนางเฉียวท่านเหมือนไว้ดูจะแจงจะดิ้งยางอ๋ออย่างมาเอาดูยิ่งมึงอย่างคุณเอาคำเมื่ออุหลานนักการนั่นชื่อว่านางสีตานางเจสีตาเฉียวเหมือนลิงยางว่าเฉียวนางนั่นความฮักหิ่งความใจป่าปิงความฮักควางความอยู่ระหว่างหัวจางความเต้ความบาความปนาปาตาความเจ๊ชำป้อมจราจังไข่ความพ่อปีร่มไม้ความพ่อปีร่มกัดความพ่อปีวัดความพ่อปีหูไข่ความพ่อปีร่มหนาวความพ่อปีร่มหาวความพ่อปีร่มมวยก็ไม่นางก็อยู่ด้วยปอเลยอย่ามาเถูกกลมกินเหล้าก็ใช้บ่าเปล่าและสีตาอย่ารวยพ่ออีเมียมันอย่านว่าอ่อนน้อมจะหาปอกนี้มาซากจอยอ่อนแต้มสีชาปานกันยกกว่าระยะมาหน้าตวง2 ปี3 ปี 4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปี 8 ปี 9 ปี 10 ปี 11 ปี 12 ปี 13 14อย่าเอาลอยต่อยความเขียนหัวถอดเจียวอย่าความเสียวเท่าลูกหญิงเจ้าเนี่ยเอาเฮ้ยอย่ามาละลายสิของเจียวอย่างหนักของเจียวเท่าหนาลูกหญิงอยู่กับเราข้ามเมืองละกาเลยนะไม่อาช้างอะไรชิบขี่อู้เขาให้ปัญหาร่วมหลังนึงมันอยู่ไกลกินไกลตัวถึงตื้อตัวน้อยไปมีก้อนนอนห้องฟ้อง2ปีชาวนักกายอยู่นั่นนำถึงของไปมีก้อนนอนฟ้องอาชักสมาใส่แข่งปีเป็น15อาชักสมาใส่แข่งปีเป็น16ย่ออกนางสมีเขาก็ไม่ก็เราไปมาเอาเขาเป็นสาหัสหายก่อนนะก็ไม่อันเราน่ะอาชัก37ย่อกล้าเป็นเหมาเนื้อเมืองละกาเขานั่นเมืองละกาเขาตั้งเสียงนั่นสมาถามก็ไม่เขามาถามมาถามเขามาถามมาถามเขามาถามเผยก็มาย้อนให้ลูกคุยคุณนอคำเผยมาย้อนให้ลูกคุยคุณนอคำว่าหวังเฮ็ดนันลาก็เจ้ามังเทียอย่าสวะก็เลยก็ใครเลยจ้อยวันแต้มสีตายย้อนให้ลูกคุยเจ้าคุณโง่ปานโอนางยิ้มนายดบุญพูนางหน้าเข่าโนปอเขาก็สมบูรณ์จังฟันพลายสัมปเลยจำลงปวางคำนาวเย้าก็เปิดยิงชาวเย้าโอ้เปิดมาถามเด้อเปิดมาย้อนลูกคนดีย้อนลูกคนดีพอก็ใครในลูกยิงชาวดิอุ้เขาไปจำดาวก็แหลมจังกันเพิ่มน่ะก็แล้วก็เดี๋ยวให้ลูกคุยก็แล้วก็เดี๋ยวให้ลูกคุยก็แล้วก็เดี๋ยวให้ลูกคุยสัมปจ้าปันพอได้อุ้เขาเจ้ามาสั่งตันติ๊กไปแล้วไหมตันไปแล้วจังโดยเจ้าตายไปแล้วไหมอุ้เขาก็ไม่ตันเอาเจ้าตันแล้วน่ะจังมั่วหนังลูกเจ้าตันติ๊กน่ะตั้งเจนจ้าตันลูกเจ้าเจนจ้าตันในมันไหนเป็นมดมันเจ้าสังจีน่ะไม่ตันก็เรียกจีลูกเรียกตันก็เราเรียกจีขึ้นลูกปูนเอาตั้งฟองลูกตั้งเจนจ้าตันในมันเจ้าสังเจนจ้ามันเจ้าสังมาจีอยู่หนาไหมเอาจับตายไปเดี๋ยวกำไรกูเขาตายจะได้เจ้าเจนจ้าตันเรื่องเจ้าเพื่อจะได้ตายไปได้กำไรคุณเอาคำราคานั่นเจนจ้าตันเอาน่ะเมียเขาสังวาเขาหน่อยฮะอู้เขาในป้อมเลย7 ปีไป7 เดือนไป7 วันไปช้างโจฮัลโหลไงดูว่าสังมาก็ก้อยกะเขาแค่ดูคุยความหยาบมือเหลียวได้อู้เขาอาบน้ำตายเอาอาบน้ำดิ้วเลยพออาบน้ำดิ้วเดี๋ยวพี่จะขึ้นมาได้เอาให้ดูคุยมึงอาบน้ำอุ่นได้อาบตายอ่ะเลยอาบน้ำตั้งตีคือตั้งหัวเลยตายตั้งจุยอ่ะมึงเลยถอดตั้งหัวถอดตั้งตีเขายุกหลอกไอ้ฟันพอใครดูคุยก็เฮ้ยอย่าดูก็ขึ้นนะซ้ำว่าไหนกำไหนก็เป็นเหมาเมื่อเขาละกาเนี่ยก็เจ้าจ้าเหมาสาใครนะต่อยหนจันสีตาจึงความบ่ได้เงาเก่าเงาเงยเอาใครตันใครทานบ่ให้ก็อะไรมันอย่าลาจับได้มาอยากหนอคำหมอหนอบ้างตรายพอก่อนอย่าอะไรเอาหนอนายเล่ชายความก็ลามาจับข้าบาเชียงอีมันนาเขาจางปางให้เจสีตายก็อากาศมันนาก็อยู่ด้วยเมียวผ้ากุงกามาตา
chỉ là ngầu câu ngầu ngu nó vang ngủ doอยู่cái nó vai khẩu tái à cái này cái khẹt đi bám chạy đây cái này đặc ca bao mộ hứa người đang có chi ngầu trong chùm chưa nắm màyใจสามเซนใครขึ้นเซนเหลวก้อยน่ะก็พระอุเขาตายตึกเป็นก้อยไปในช้างจิ๋วช้างโรจีเวนน้าก็นั้นทางกระใจมันยอมเชื่อไม่หลังตื้อหูว่าตู้เฮือฉีดนาป้อนมากอยู่จอกอยู่จริงเชนาป้อมเพียงนาป้อมจินนาป้อมเฉยออกไม่ป้วนไปละม่านละอุวงตาเปลี่ยนหลังด้วยมึงนักกาป้อหมองมึงนั่นนำหนองเขาซ้ำป้องอยู่ก็ไม่น้าก่อนใจอยู่ต่อว่าไม่ยานักข้างเมียเขาหนักก็ไม่เมียมือในขาลูกเขาย้อนมือเด็ดเลี้ยงหนองมึงกูนี่เนื้อมือเด็ดหนองมึงกูนิดหนึ่งจะเนี่ยตัวนำเปียวยาวมาอยากเป็นว่าปอกผ้าลาห่อซอซ้ำตายเชี่ยลายเนี่ยเมียลูกยิงยันมือเด่นหนองมึงกูนี่เนื้อวันนี้ว่าลูกตีมือเบื่อเป็นลักกาสัมปูกาหลุนก็กาหลุนมากกาผางมาไม่ได้เฮ็ดลักกาหน้าเมียเฮ็ดลักกาตีเขาขัดตังสิ่งตีเฮ็ดเปียเทมือเด่นหนองมึงกูยาวตีเฮ็ดเปียเมียเขาตีผ่านเป็นเปียทิ้งเชียงตั้งซึ่งน้าหาปากไปคาในขณะเฮ็ดเปียมือได้จิ้วมาเมื่อก่อนวันนี้อ้อเลยในอะไรยามนั่นตัวกลมมันนาขอจำปังเจี๊ยฉีจองว่ากำในตีนขึ้นหน้าเด่นจำผู้ปืนจี้กลางปฐาวีรองหนองคำมาเมื่อจองในเมื่อย้อนนาข้ามมีออกผ้ากุงกลางอุราวัตีนางมีพี่ไอหลงย้อนในเย็ดมือย้อนเย็ดตัวเปียดมือเศร้าหนองคำเหือนลำเขียนวางปงปันอาข้างลูกอีกหนึ่งเมียเขาก็บอกว่ามือและมือจ้าใครเมื่อเช้าก็วางหนองคำยี่การไปกาจิ้วมือจิ้วมาเต้นว่ามานเปียคำวันคำคืนเนี่ยมือหลาลูกก็ใครมือก่อนเลยจู่จึงนาตามชิงหาปากกันไหนว่าต้องขึ้นมาปอปัดต้องขึ้นมาได้ไหมมาเหลี่ยกระสินหนองหลงกันมายืนเป็นปีเด็กกันไหนเขาลำมาลำเก่าลำมาลำเก่าลำมาลำเก่ากันไหนปิดมีหลายปิดพวกนี้ดูเริ่มก็บาดมันวะบาดเลี้ยนจะไหมอันร้องขับพี่น้องสบายลูกอ้วยเลยวะอันร้องขับพี่น้องแต่ชาติหน้าหนาไม่ได้ปิดลูกเลยมากมั้งก็กาชุดต้องปิดให้เห็นตัวเขาปิดจะหนึ่งปิดเบียร์อะไรให้เป็นปิดโปะนี่พอลงไว้เนี่ยก็ขับพี่น้องปิดเลี้ยนลูกกันได้ไหมปิดข้ามเอาหางดีหน่อยจริงๆเห็นยังไหมปิดข้ามไหมก็เสียงปิดเมียห่อผาดมันนะย่าอันร้องขับพี่น้องสบายแก่นเหมือนลำเชื่อไหมเก่าลำมาลำเก่าลำมาลำมาเก่าเฮ็ดนั่นเนื้อหนองกลางตึงเงินยี่การอันร้องพี่น้องช่องก็ลำก็ไว้หน้าปนเส้นที่มันลำก็เพี้ยนดวงเสือเด็กก็ลำมาลำก็ซ้ำป้อมดอลายมันเฮ็ดนาฮานร้องกะจำจันปีกวนเนี่ยก็จันว่าเมื่อจันก็ลำขึ้นปั้นกลางวันว่าใครจึงเราก็ใครจ่ายไม่อันร้องไอ้ลำให้น่ะนั่งไอ้ไปจ่าโชคกำลังจ่าอยู่จังเช่ากะโชคเต้าอร่อยจำจันออกกะโชคเต้าหมกมัวรอดจันเอาตัวออกกะโชคก็จะกระไรรอดจันออกนี่ไม่หน้าเปลี่ยนเป็นหน้าหอกข้าววันทางดีปืนร้องไก่ไรไก่เจ็ดไรตัวนั้นก็ไม่ลำขึ้นมองก็ไม่หน้าเจนจ่าหน้าลักก้ามจังเจนจ่าสังหนาไม่ที่ว่าเมื่อยก็เดี๋ยวก็จึงหน้าเขาตั้งสิสมอยากผู้ยาวๆนั่นหวังอันนางว่าคนเรียนคือลอยเปียนี่นะพี่ตัวนี้พี่ลำจังอันนี้อะไรวะนางเรียนต้นคือลอยกว่ากันเลยมองเรียนคือลอยกับปัดคือลอยกับลองเรียนมองอาจ้องหรือไม่สมมติจันหางออกไปอ๋องเรียนอะไรไม่กะคิดเรื่องกะคิดขึ้นลงถูลงหรือไม่พี่เมียจะรับยังไม่หยุ่งขึ้นมาชักโอ้พี่โปหรือไม่ลองลอยโยขึ้นเลยก็แบบมันตื้อหรือมาแล้วก็เลยอันเมื่อนั้นก็ปิดเมฆป้องก็ไม่มาในปิ่นเปียดมีว่าฉังลำจันนาลำตั้งหลังจันหางท่านชิดดอนหรือนาเปิ่นเมียก็เลยความรวดเตนางว่าสักฐานลำเดนลำจามเยาลำสังเตให้เปิ่นค่ายอยู่ก็เลยก็ป้อมรอตาสามเยียงเมื่อปิ่นเปียดมีว่าฉังลาอยู่หนองเจียงก็ได้จำเมื่อเป็นมิวสังจำนอลาขันจอตันพอเทได้สังลำหนาปูนเสียงที่ต่อเก่าทันก็ได้คิดคือแกดิช่างอะไรจังไงพี่ลำหายไว้นาย
วันนั้นไม่เฮ้นั่งหายเขามีเปียถึงใครไหนที่เขาไหนเมื่อถามเขาจะเปียท่าเขาได้เป็นมิวย่องเขาก็เองมามันจะเปียเป็นมิวอย่างละเป็นนางลักกาอยู่ในเมืองหลาบุญเมื่อวานเมื่อถามเขาจะเปียท่าเขาก็แต่เขาจะเปียหรือก็อะไรนี้เราก็อีกคนนั้นมันว่าไม่อยู่แล้วล่ะก็อยู่ในเมืองปาราณสีเมื่อปาราณสีมันมีในราเขาเคสเปียกับลูกวันนั้นไม่ตรงนี้ว่าวันนั้นไม่ปีนี้ไม่ดีนะดีตั้งหัวมันมีจือว่าจือgì có thể suốt ta chứ mới lui hàng là nắng xì tả có thể có việc ai tải điếu quay có thể không có ai sống tả đó nhưng chứ sao mới nắng xì tả này vậy và nắng xì tả này bọn nó cho nó khao vào này cha có đây hết côn vào phiến hết các có phiến hết côn thế đủ hết này có đủ vì nhà mua mỏ qua là ra bắt chọn hàng bình đặc phiến côn nữa mới nọพอเป็นก้นหนังต้องซอกหางดีไหนอ๋อลองมาพูดออกไปคำบอกให้บนของยิ่งเป็นก้นหนังต้องซอกตีก็ไม่หางสำคัญรับปัตตันตีหน้าได้ไว้ก็ไม่กันต้อค่ะเมี่ยงหูปันอะไรอย่าพิกรรมมวลเจ้าอย่าพิกรรมมวลเจ้าชิบนิ้วต่างเล่าอะไรชิบนิ้วต่างเล่าอะไรกันต้อเจ้าค่ะว่าที่คุณเลี้ยมังสาลูกจ้างเราเต่าฟองที่อะไรมาเป็นเพี้ยอยู่ว่างหนองสองด้วยนางบอกชื่อที่ชื่ออยู่เมืองเราเพื่อนเชียงเตียงหมักตาเสือปูจำลองคุณพิษเนืองลองบ่าไม่หนอว่าการนางหลีลักกานางหลีลักกาเหมือนตัวชายอย่างนาชวนในลูกหิบหนึ่งก็ห่างไปหลาปันเอาเยาเปียแต่เขาเป็นชื่อช่วยจำลายถาสเทชาวสีเมืองหลวงปาราณสีเตืองอากาเขียนกันเอฟยอมมวนเมียเขาชื่อนางหลีนบัตตีพ่อเขาเลยจีกันตามองจอเตนว่าปีเขาดัดนี่นางเสือปีสวดตาหนาว่าปีมีนายกว่าปืนเขาเนี่ยเมียเลื่อนมาเหี่ยมเขาถึงพ้วยไว้ปากกวางชิจ้าสำร้องยาแหล่ซ้ำขึ้นเปียวก็มาในปีจองอะไรตั้งไหมข้ามาอยู่ลุยภายนั่นเต้นว่าเชื้อตัวเขาในเป็นจือคือกวนเตือนมาหยานกวางน้าก็ต่อการพี่ขุนใจเขาในหือเจอเมียวพายต้องการของเราหนังเขาในอยู่เมืองปาราณสีพี่ว่าสารัดปียาธาราชาเปียวเขาหมอกูมีค่าปีหมอว่าหมอเปียวปีเมื่อเดี๋ยวนี้เต้หมอวายน้องหมอมีอย่างขลาดเปียวหมอล้ำฉูในเหยืองตั้งหูเปียวเขาหวังก้อยขลาดผู้ใครฉูในเอานางปีว่าตั้งหันเปียวหันน้องนั่นขลาดหันน้องเขาก็เดี๋ยวก้อยเอาปีพวกการนายก็เชิกเป็นผู้ค้าเปียวเชิกเป็นผู้ค้าเพราะปีหยากาเปียวเขาเนี่ยตื่นเต้นเกี่ยวกับน้ำหมอกก็ทีไรก็ทำให้ได้ป้องพวกข้าน้องเขาไรขยาวต่อเพราะเท่าก็ใหญ่ราคาปากตาอยากเกลียกันละเปียวก็ตั้งหูกันได้ก้อยตั้งหูเอาหูใครวะตั้งหันว่าหันน้องวะตั้งหมอลำเฮาไว้ในเดียจ้าเจอคนเขาเมียวเก้ากันได้ขลุ่นในคือหมวงเชียงล่ะคือหมวงเชียงล่ะพี่พอปีหยาเชี่ยเปียยายที่พอตายยาตายเขาพอขึ้นสำนักเจ้าอะไรกันอะไรเป็นเชื่อเคยตึงลูกยิงตัวตึงขวางเลยมือผมป้องสองนางทุลักกามือเหลือได้เจ้าพอก็เชียงกำยาหลายค่าคือต้นนี้เจ้าหล่ะพี่ให้ไหนฮะมือหนอเขาอยากจะวดมุมมีอย่างก่ออยากจะวดมุมมีค่ะมีกิจจามูไว้ค่ะกิจจามูเป็นอีหยังเนาะพอขาดตายเนี่ยเมียขลัดกำไว้ว่าพอใครลูกยิงก่อนได้เฮยาปอสูขึ้นมาในค่ะว่าไปกับปอเปียวเขาหมอยาแก่เขาขาที่ได้ชัวเปียวมือเขาปอเปียวหมอยาก้นเนี่ยเป็นขยาวอยาก้นตายปอที่อยาก้นที่ปอตายดอกพี่ที่หมอค่ะอย่าเปียชีใจลาวัตินาลีช่วงนากาปียาพี่สูในหมอหนาเลือก่อนยาก้นหลวงเย็นผิดก่อนก็หมอเต้หมอว่ามันยานางคอยใหม่ต้องอย่าต้องปอปองเลือเชไม่ต้องมาแล้วอันหลัดเมื่อไก่นั่นเขาเป็นกามขย่าวหยอกน้องอ่อนอีฉีชะนางสวยนวลสาวโหอันว่ายาในยาหน้าปีละเราลอยกาข้าวยาวอันหลัดนี่น้องมือไก่มันปีหูไข่ก็นั่นนาวะนะปีว่าอันเขาหลัดมือไก่นั่นเด้
อันนั้นว่ายาก้นหลวงยินเป็นลูกก่อนนั่นเด้อยาจีมือก่อนเนี่ยน้องเขาต้องยาต้องป้องนั่นเด้มันเป็นยาหยอกสูกไว้ใกล้ๆต้องเขาเนื้อหูป้อชูไข่หูปียาเขาบ่ได้เด้จึงชูไข่ตายเลยขึ้นมีเจอขึ้นวันไหนไม่ใครเป็นเพราะเบี้ยเขาทานโมเจ้วันอาลองเยี่ยมเขาตั้งเอาเฮือกกินยาเขาเลยปีวันไหนเพราะนางมากินเนี่ยพี่น้องตายกับเขาอยู่ก็ไม่ป้องพี่น้องตายกันได้พันอย่างพวกมือหันป้อเขามือมีแล้วเก้านะไม่มืออุปป้อเขายังป้อนี่ว่าป้อไว้จะไว้ขอดีๆนะป้อได้ขึ้นเลยเขาขับก้นขึ้นหนูป้ออย่าไม่เจอละลูกยิงกัดทั่วมาญาบุริชัยหยอกจากก้นใจอันก้นอยู่เมืองปราณาชีว่ามือเดียวนั่นเด้มันปัญญาตายเอาเด้ตัวเงาคาได้มีอยู่เมืองก้นบุญป้อมีเหนือดินบุญก็กาคาได้มาอุปป้อกันแนวยาวก็กาจูงคาได้ขึ้นมือป้อนี่ก็อารมณ์ขึ้นมาตั้งปลายปันจีนกันข้ามือนาป้อนาเนี่ยพักเนี่ยมาขึ้นเข้าใจขึ้นไปแล้วก็เนี่ยขึ้นเข้าตัวขึ้นไปแล้วหนาไม่เข้าตัวเข้าใจขึ้นคุณลูกไม้ยองอารมณ์จ่าเตะขาเปียกับไหนจ่าเตะขามือเขาเนี่ยกับไหนมือเนี่ยไหมมือก็มือแดดสังเปียนางปีบันห้องปอนกันดัดมาอยู่เนื้อหอกไปขากับไหนกับมันกดตัวก็ไม่นองก็ยิงขึ้นไปไม่หุ้งไหวยองจึงนางเขาหาปากเขาว่าเจ้านางเขามันตั้งเขาว่าอีเขาไปพอมาเลยว่าเจ้าของนางวางเขาก็ไม่เฮียสุบิมาข้ามเนี่ยมาเจ้าน้ำชัวใครยังก็ห้องชัวชูใครกูกับโยกับบุญด้วยกันหน่อยมั่วเธอน้ำชูหมูจักขากลางเราหัวเผือมาคำมาหันตั้งมาจำเฮาเยามือไก่เต้นลำเฮาข้าว่าดีว่าเขาผงลำเขาเลยเขาไปแบบนี้ยังเนี่ยมาไม่ก้อยกานางเขาตกเจ้เขาจึงนางเขาเข้าช่องหวานทักลายมีก่อนเป็นช้างเอามือไว้แล้วลูกเดินคันเขาเด่นก็อยู่ก็จึงก็ชานจึงเขาดองลูกเด่นก็ใครโมยเอาเขาหน้าเขาเด่นก็ใครปักแก้มเหมาหน้าก้าวตั้งเสียงยาวหน้าเขาก็ใครแก้บนตั้งจูเมียวจูไก่เล่นน้ำหนองมาได้จะมองหนาก็ใครจึงเขาเนื้อลูกที่เกี่ยวกับได้สุยันใครพักไว้แล้วลูกดีหน้าอันลองมันเนี่ยแฉมสูงช่างตัวอยู่เนื้อลูกก็แบบเป็นแค่เขาพักเมื่อกินแค่เขาพักเมื่อกินมาบอกว่าอะไรมาโคกหรือเช็ดหรือมาว่าอะไรของน้าเนี่ยจับต้องปลาตัวน่ะกำได้มาน้องน้าเนี่ยชาเนาะก็ไม่ถุนกับปีมาก็ได้จึงน้าคนนี้ว่าจู่เจ้าน้าเขากินข้าวน้ำได้หิ้มหัวน้าก็ปึ้งนะหิ้มหัวอยากเป็นน้าเลยก็คุยช่วยเจ้าก่อนนะอีกคนต้องเบียบไปต้องงานต่างเทียบความแคบหักกันมาติ๊กเมื่อต่างเราเจ้าน้าก้าวมีสีดำว่าเป็นไหนว่าแต่เมื่อเราเจ้าน้าหอยไม่ว่ากาเจ้านางอุหมุนที่อุ้มเนื้อมังอุลาควายอากาศใจหวนเจียมเจ้านาวกาเขาขาหลักหนาควายซ่านตัวไปตัวมาเหมือนมียิงมันเย้าหูผู้หลังมันวันด้วยอยากตัวนาลืมตัวคุยถอยใจก็หยาบหนาเห็นคอตัวแยบยาวที่ก็เจ้านาวเนี่ยมันเป็นแค่บนวันด้วยมันเย้าที่ขาฮัลโหลจ่องที่ว่าเขาจะได้ดูห่างมาดูผมเป็นมือห่างมาคำไหนเจ้านางเขามือที่หอจะมีตัวที่เขาว่ามือไหนปัดมือยังพอมือเตือนเจ้าได้ชานี่ยาวหนาคำไหนฮะไม่อีเพื่อเชื่อกับเป็นเมียไม้เมื่อชาวกับผงกายผลนั่นโดยมาตอนได้มีอูไนอูชูก็ตายเมื่อสามีได้อายเบอร์ในมาเนี่ยมาหนูไนผมเมื่อนั่นโดยมาอย่าเปียชีเจลาอันขาลุยิงแล้วมาเต้าสู่อันมานอนห่มเหนือกูมันเข้าปิ่นจะหยดนิ้วกว้างเมียวคาไลเจ้าหนังคาลูกก็อย่าใบใจที่คาอย่าใบอย่าปูลาป้าเมียวข่อยลูกก่อนร้อยมันจึงเจนหมอมาเมียวคาเอาเมียมาไปเมียวคาข่อยมั่มบ้านนะอียายเปิ้นมาถ้าอายเปียวก็มีผัวว่าอายเปิ้นมีผัวคำไรหู้เยอะในหลานดอกจ้าป้อนดอกมันเปิ้นหู้หยังป้อนเปิ้นหู้ดอกพอดีดอกเปิ้นดอกนี้เปิ้นปันเปิ้นสอนเฮาก่ำจ้าอู้ชูในกำลาดหือมื้อยามนั้นป้อมอย่าอายาอู้ชูขึ้นอำปันเอาโพกับมาได้หือล่ะก็แล้วไม่ผมมาก็หึงอย่าอู้ชูกับมาได้หือล่ะในหมูยาวคาลูหมูยาวมันมายาล่ะเมียไปถามหาเดี๋ยวไปมายาใครก็บ่บอกมายาเลยก็แค่อู้ชูมีเจอหนาได้มั้ยอะไรมั้ยปัดดอกมือยังมือขาแล้วมือหยาปันปอขึ้นนี่ขาแล้วก็เลยเมียวแขนปอหนาแขนมือบิดจะขึ้นเอาขยาวลองก็ขึ้นมาดิก็ไม่ก็ในผมมือนะเจอมีรอฮาดิเตมา
วันไหนเพิ่งหนามาก็ลั่นกันหนามาก็มาวันไหนก็ตั้งหัวเอาไว้อุชูลูนี่เป็นยังไงไอ้เจ้าผู้หาไก่เนี่ยเจ้าแหลนเล่าให้หนอผู้หามือเขาแหลมแหลงเหมือนไหนหนอมาได้ตั้งหนังตั้งมาอยู่เฮ้ยมันได้ลูกยิงเขาแหลมลาดเฮ้ยลาดขาของเจ้าหน้าปานมีเอาใครอยู่ปานคว้างเอาใครอยู่ปานคว้างที่หือของเอาพยาอูชูขึ้นวันไหนได้เอาเฮ็ดผัวเนี่ยครับลูกของข้าชัมยาปีนได้เอาข้าหนาข้าไม่ให้ดุคุยก็เหมือนได้ยาเลยครับลูกไปยาเลยก็ยาเนี่ยได้ยาหลับอยู่เนื้อค่อยอยู่กับท่านตายไปเลยเพียงค่ะลองบ้านของมือเด็กก็ได้เพราะว่ามือแข็งนะมือเธอดีนักการตายอย่างก็ได้มือหัวน้ำเสียงนักควักใส่ช้อนควักกันมือมาย่อยๆควักกับชามควักผลลูกดังตกช็อกไอ้หรอควักกับแทงควักมาในของมือตามมาเยี่ยวยาวเนี่ยหัวมือมาออกอย่างสั่งชาเด็กก็ไม่แช่ร้องพ่อหามีก็อยู่นายก็ไม่ชี้น้ามีเพียรเลยเขาเป็นอุชุว่าได้ยังไงนะเจ้าขยมเนี่ยอุชุเกี่ยวไหนมาเลยมาข้าจ้าเลยหล่อเจ้าถึงสุดเลยขึ้นมาเลยมาข้าจ้าเลยคิดเป็นอุชุเกี่ยวเนาะก็ได้ตัวเองกว่าเรียนคุณลูกกว่าก็ไม่ได้คุณลูกเจ้าเกี่ยวไม่เขาเขียนเราดูโจมขามีก็หมายยาเขาเป็นขุนชื่อแก้วหมายยาเขาในนอเป็นก้นเงินเขาขาเขาดูยิ่งมาเป็นก้นเป็นก้นก้นวันหลังเมืองหลังหมายยาปนเนี่ยก้นเมืองปาราณาสีปารามีกู้สู่เอาไว้จ้องถึงเลยหมายยาปอมการถึงเลยมาเป็นลูกคุยตัวมันมาจะลูกคุยเขาก็มาปันให้ลูกคุยเขาอยู่ในป้อมปันให้ลูกคุยเขาละก็มันเป็นคนอยากเขาก้อนหนึ่งเยอะเยอะเขาเจียวเฮ็ดพอพึ่งเขาเขาเจียวเฮ็ดพอเก็บเขามีมันในกล่อมเปลี่ยนสักการอะไรมีมันในกล่อมเชียนมาอะไรกล่อมปันเฮ็ดลูกคุยเขาได้กล่อมเฮ็ดอาชีพเปี้ยวน่ะถามว่าที่เป็นพวกก็สมัยยันเป็นลูกเขาได้ปอวันนั้นแต่ลูกยิ่งความปอวันนั้นแต่ลูกยิ่งความปว่าก็ไว้ได้สูดูจะลูกยิ่งเขากันกล่าวมาเตอสูก็สูแค่ย้อนก็เป็นลูกคุยเขาเนี่ยก็ลูกคุยก็เฮไว้ปอพึ่งก็ไว้ว่าจ้อมกันเขาเป็นคนเดียวกันเนี่ยก็ก็จะเจนใจว่าได้พวกนั้นก็ใหญ่ไม่จ่ายกำเนิดในเก่าวันตามือน่ะลูกคุยก็ว่าปอพึ่งก็ว่าค่อยกล่าวว่าเฮ้ยเอาคนเดียวกันคุยปึ้งเยี่ยวที่คุยปึ้งเนี่ยมันก็ได้ไม่เห็นป้ออันหลักเอาคุยออกมาก็เป็นปึ้งวันไหนก็ไม่เห็นเป็นคุยปึ้งคุยเป็นลูกคุยปึ้งเป็นโบปึ้งคุยปึ้งอยู่ที่ไหนวันนั้นก็วันนั้นได้ลูกยิงจ้วมวันนั้นลูกยิงจ้วมวันนั้นไปเฮ้ยปล่อยช่องมังกรลงสมัยเชียงเอาหน่อยย่อปล่อยช่องมังกรกันในเชียงชาเตนังลาดเจียชาวันกายเอาก็เป็นเมืองหลวงเปลี่ยนละกาตั้งเชียงอนาการไม่ปล่อยหลวงเจวันเจราขึ้นในละกานำมานาเธอก็มาคุณอีหลวงใจละกาลายละกาลำละกาเล่นละกาชวมก่อนกันมาพี่กับสิงมังกลาว่างวงเขียนเจ้าร้องความนางนวลเยอะร้องเปียวเลตามวนร้องเปียวเลตามวนเปี้ยแก่นทอนเดนว่าร้องเจ้าไรเจ้าจ้อยอ่อนเตียมเตียงความชื่อใจอันเราสิก็คนนี้มังร้องยามพวางมือเช้าผุ่งที่มาหลันเตยบุญยาวลักกะก็พิษเย็นเป็นก้นหลายเป็นชายเป็นสายทุกนาว่าออกคำนำนายพวกเราก็มาปีกสิเรมังกลาปันเจ้าจำใจตั้งเจเสียตาจ้อยอ่อนเตรียมเจียมของป้องสู่ข้าวกูวงยัดเจ้าสัมภาลองคำอะไรก็เป็นอันก็ยินแค่นี้เทเสียนไว้กลางตานาต่างคุณเปียวเสียมเอากาดไว้นาอะไรก็เป็นต่างนางตั้งคุณปันนางจุนปันนางจอมชูกว้างหูสูงมาคำว่ายามเถิกต่อร้องก็ถูกไล่
จริงแต่สีตาก็ถูกเชือกอาร้องก็ถูกเชือกอะไรก็อาร้องถูกร้อนนั่นล่ะถูกเลยร้อนด้วยช่วยหุ่นเตียงดูกันมันนักก่อคุณโง่สองว่าก้าวในอยู่เปียกินชาเนี่ยพื้นเชกาเมื่อเปียคงดินยาวไว้ก็จะเห็นข้อมังจ้อเปลี่ยนอาจอมไอ้หอมพุ่งเติงหรือเมืองจำจ้ากินเปียมวนเปลี่ยนดินากาคุบป่ามาวันรวนตัววันยาวยอไปชอมังกลารู้กันไหมลักกาเขาก็มาฝ่ายให้กุนร้อนร้อนนี่งามมาชอมังกลาตั้งขุนตั้งนางเหี้ยไหมเฮ้ปีตามปุ่งหน้าเขาทำมันอยู่สมัครผิวเขาวันกันมามังกลาเป็นอาร้องว่าองเสียตัวองสุจับป้าเมียงกาลามองสุจับป้าเมียงกลาองอาคาทุนองจำปูจุนเนี่ยองถึงแจกยำเลียวองถึงเพียวเมืองจำเมืองกูหลาเล่คงลิ้นอันเลยอยากขินชักลององเสียนดังเอ็นนางกาวมาเป็นคุยปึงองสีวันในหนึ่งเมามีวันเลยองเนื้อเจอเกี่ยวนวลอ่อนเป็นคนวันอ่อนชื่อทุนวันชายองยาตายขึ้นแค้นอันเลยก็โหเจอเจ้าเปี้ยนเหลมังกลาเจสีตามีผู้เฮาชื่อลูกกันนาจังว่าองมังกลาจอมกันปันดุคุยเอาในเสาเมืองอูลาเจสีตาก็มีก็ฮักกอบเปียงซาเลยปาดปางเสียงมังกลากาเย็นสกังด้วยตามังกลาคานจะกาวามาเอากานาเยต้อยตานขานาชามปานจำน้อยหน่วยไว้ปางขถังตลายาป่านคุณนันได้ตวงคุณหันหน้าตวงนางตวงเนื้อจวงเมืองในยิ่งใจตาไอชัยอาเชียงธรรมมาเจอมาก็อาลองเสามูลชื่อหนูคืออันมอนาได้มีผู้อาลองเสามูลชื่อหนูเนื้อคติป่าแผ่นมันใจยายคมเต่านวมจุกมือเจ้าหมอนจอมยอดไข่หอมปานห้างเกียนว่าเกียนก็เจ้ามวนตั้งเปียวร้องหน่อเจียนเจ้าได้อยู่ระยะสร้างเมืองกลางอูหลาชั้นฉากอูเจออันเลชีก็ปารามีจุงครอบก็มูจุงเสือนามขาวทวนนวลหรือกว่าอ่อนอ่อนในล่างตั้งเปียวป้นเชียงที่เลือนยานกว่าป้อมเจียนนวลม้อยเนื้อขมันง่ายใจรู้ปั่นความโน้มจุกมือเจ้าปั่นไข่หนองเนื้อตันดีเมืองทุ่งขุนงูขุนเจ้าป้วมอิงค้างนางก็หมอวานนอนเมื่อกลางคืนตาไว้มึนเมื่อมือใบอียังหลองตาฮักมันทนขี้ป้นเหลือแกแฉ่งเจ็ดก่อวันเจ้าจอมใจโค้งกะไหลคาโค้งกะไหลคามาเดี๋ยวน้องหมอยายจงอาลองเปลี่ยนตาบุญกามาเจ็มตัวอากูสู่เจ้ายามอนยาวกำแม่เล่นวันหนูพักกอนวันตัวเมาเกียนห้างเปียวเนียนขึ้นขมันสายอาลองเจ้ามือเปียววางหอนหนอเนื้อนากาปืนเนื้อนากานั้นมันเอวการก้อยกากำเนิดขึ้นน้องหลายต่อตาเดียตานต้อยตานขานสามลำจับขับอายังกาเฉพาะพอมีดีจ่อร้องปานนั้นเมื่อจันขาวนูโฮมผู้ขังช่องข่าวฟองปัดตัวเมืองหลวงลากาขิงยำสายแดลองเปียวลองเชื่อจ่าเจอเจ้าคุณอาล่างแม่นพองช่างเศร้าย่อนเป้าจิงเพื่อการลองตั้งจานมาหน่อนนี้ไรนางก่อตั้งห้างหมาพอให้สมอให้จวดล้างเจ้ารอว่าเนี่ยตาปูส่งศึกวันเจวันว่านาสีตาวันลาดตัวอาล่างทัดพอปีรุมต้องไม่เข้าเลยก็มีจะว่าหรือปืนก็มึงกวนยาวก็หลองนวลก็ยังเสือเจสีว่ามือปานลำเจสีเมียวคำตุกสินพี่หิงปิวก็หลองตั้งห่างดีก็เผาที่หมื่นวันนางกังข่าวก็เปลี่ยนสาวนนทาเนวีวันกาลองพลามือเศร้าเตียนนางแล้วก็ขึ้นคำวันชายลองเตะช่างเศร้าเตียนลักกาทุ่งมือกะตาไหลคำวันชายยินมุนเปียวสว่างควางคุณกุลาชางตานาธานีปีตัวฮอนอดีชากำไหนต้อยตานข้านถามปานจำยองข้านันลองบุญชื่อใจคำมันเหนือนวลวางคติปาย
ก็ยากากำในตัดเหยียบดิชัดแต่หาตาเหยียบดิสิตัดโดยตันคันสามในไว้สวนาพาเพื่อกาปานาน้ำเนียนเขาแจนเจจักอาลาบอาลานางอาสมาพาร้องเจ้ามือเป็นลูกว่าขวยเงาเจ้าเป็นอุลาปืนเจกลางนางว่าช้ำสวาจ้อยหุ่นแจ็บสีตาในกว่าจอมเจ้าจอมมวนนาจิงตรงไว้ควางหน้าลวงใจอาลวงก็ยินฮักแสงแจ่มคือเปียดนางยศหมอช่อยหมออ่อนมือขึ้นไว้กันวันสากันในตาเรียบสิดาว่าที่หนุ่มเท่าเจ้าข้าป้าพี่ที่ได้ไปรู้ก่อนสอนผ้าเปื้อกาเสื้อหน่ายย่องหยันอีกนาหนึ่งจินว่าสังทาลูดกายืเลจากระตังเสียตังโลตราธรรมติสนาต่อดีไว้พูดโป่งยาวสวัสดิ์ทว่าจ้าจินนาตะกะเฮาเขากูคุณกูนางปอดจางโอกันหยอจินนาไปได้แผ่วมือไก่แผ่วถึงจงยังบัวสวัสดิ์จูจำหาก็พิรมุนจังแผ่วมาโฮปันตราเนยจินายามพ้องฉิงจ้องลงได้ไทยตีสนาตอตราเจ้าบอกว่าติหนุ่มล้อเท่าเพอก็ขยินได้ยินว่าสวัสดิ์จินนาปังกุจิมินั่นไอ้ตัวภายบรรณาเสียเจ้าทำหมอดีอาฐานะจ้องลงเมืองนายยิ่งอาใจเป็นตะกาตั้งหลายพระก็จะหมายมองเย็นดินหน้าหอมก็อุ่มหอมตะลาโจกยาก็กาตั้งเสียงต่างดวงยาโรงคือเปิดถอมัดความถอมาธรรมาติสนาตัวยิ่งใจกาตั้งหลายเมื่อขึ้นอาชายยินมุนเขียนเปียวว่าเปียวกามาในตาดียาบริสิตัดโดยตันข้างในไว้สีลูกก่อนชวนาผ้าเพื่อกาเฮือหนากุ้นนันยันมันแก่นก่อยอ้นเฮอประมูลเสื้อสาก้อยกาคำมันในที่ไม่รู้ก่อนย่อตะกาวเขาว่าก้อยกาข้ามาพูกต่อก้อยเบี้ยถูกแจ้งจานหนึ่งมาข้านั้นหนึ่งมาเย่เผยต้องตาธรรมวงเจียนเจ้าห้วยพอช่วยกูต่อก้อยกาคำในเขาก็ยินอุ่นใจคอโป้เฮอมิงยิงเล่รอใจนายหน้าดวงพอเลยก็ตุ้งธรรมอาติสนาดีไว้คือไว้ปางก้อยกาเขาเปิ้ยินเทียงคำพูดที่ซ้ำจังมาหน้าตายไว้ปิ่นตาลขันได้เผยกอยอสองปองมือขึ้นคือนาปาขันว่าชาโทกู้สู่ยองกุญญากู้สู่ธรรมสวุนาเผยก็อิงปึงเมื่อยังเสาเดียงกวางโมคานเลยตามุนอยมุนฮะตีกับมาตีกับวางสุรกองตั้งสิ่งตั้งหลายเขาฐานหน้าเสียเจ้าธรรมติยาฐานหน้าเมืองนายเลี้ยเป็นเงาเจ้าธรรมะเศร้าวนนาพวกกุตละในมักไล่ผู้อาลุสันตาเจ้าตนาในถ่อมยิงเสียวเนี่ยหรือชินเมากาตายิงตั้งใจเมืองได้ประมาณตั้งสิ่งตั้งหลายกูวันกูพวกกูยอมชื่อเลยมาถ่อมชื่อเลยมายินเย่ย้ำเหลียวตัวหนังจังในจังไว้เสียตระต่อคลาเป็นเจ้าเป็นปัดหนึ่งอยู่ยาวไว้กาตระอันวางไว้ในจิงจะกล่าวเขากูได้พิษกายกรรมกูได้พิษวจีกรรมกูได้พิษมโนกรรมกูได้พิษตามจู้ตรึกสามป้าแหละจ่องไรดีดังชอชิดนิ้วต่างหน้าช่อง5เฮ็ดดังหมอกโบเอาตัวเฮ็ดดังพื้นแดงเสียวเดียวพื้นแสนต้องล้านจ่องในวันใบคูบเลยคู่ไว้พุทธธรรมะสังฆะอาจิยตนาต่อเจ้าสามป้ากันต่อพระกันต่อตรากันต่อเสงขาว่าเจ้าหนังในเสียวดังอนุตกะเขามาเฮ็ดปรมาตาปรมาธรรมะสวนาตีนากู้สู่ในจึงกู้สู่นี่กุงอายุมันจึงผมเฮเป้สีอันตรีตั้งสิ่งตั้งหลายเด้ผมเฮเป้สีพี่หมูดีตั้งสิ่งตั้งหลายเด้ผมเฮเป้สีมิ้วหมอกว้างเอาหมอมิ้วหมอกว้างตั้งสิ่งตั้งหลายเด้มิ้วอันหมอดีนั่นเช่นรอละช่างตั้งสีอื่นเดียวเปลี่ยนย่องกันจ้องตั้งสิ่งละช่างตั้งสีมิ้วเนี่ยมิ้วเวียงเจียงตุงตั้งสิ่งเอาในกล่าววันตามือ
นามิ้วหมดีนั่นอย่าให้กิจอะไรคลองล่วงดีเสียนปืนสีเย้าล่วงดีล่วงเนี่ยตั้งสิ่งตั้งหลายนั่นเขาเลยจอดถึงวันหน้าผาตั้งติมวันติมหน้าติมพื้นติมยี่ติมนิ้วติมเลี้ยงตั้งสิ่งตั้งหลายเขาเลยกินเขาเลยหลู่เขาเลยอยู่ด้วยอายุวันหน้าชุกข้าพระปฏิภาณะอายุกิงอาป้าอายุกี่สิบว่าอายุได้ถอนตระเขาเลยขันจ้าจามจ้ากาวันตาเมื่อนากู้สู่เฮียงกโตโกสังกอมันก้าวถูกเฮดังกอเฮียงกโตโกสังกอมันช่างตั้งอย่างนั้นขึ้นเขาเลยจิ้นหนังล้าวเขาหนังเรือเขาเลยมือหนังตรักกันว่าท่านกาเมียดน้องเสนน้องคำพูดมาจีนหน่อยสมุฮือมากูจัดเมียดมากูผ่านตั้งผ่านอย่างหูตั้งรูแบบนี้ตั้งดีนั่นเขาเลยขันจ้าจามจ้าไอ้จิ้วถอนตระนั่นนางกามต้องห้องใส่ตะกาวเขาใครเป็นชื่อใครเมือกคือใครจอกชื่อใครมีชื่อใครมากชื่อเนี่ยก็10 นิ้วต่างหน้าสีแดง2-5เป็นหมกหมูจะเอาตัวให้ดังเพลินหลังต่างไว้ได้เขาได้ชุดต่อพรน่ะย้อนเอาปังหน้าพุทธธรรมสังฆอาทิยราต่อเจ้า3 บาเขาได้ขันจ้าจามจ้าไอ้จิ้วสิบกว่าเฮงมันสีเอาเนี่ยก็เป็นตามสีป้านั่นปูวางข้างหลอดเป็นสีเย้ากูเลยผ่าเลยหนูกูเลยขู่เลยหุ้นเลยหม้อกูเลยผ่าเลยเฉพาะตรานั่นการสิ่งตั้งหลายต้องว่าเวน่ะกัดต้องว่าแค่รถพูดสีเอาเนี่ยคือเลยอยู่งามแช่มแฉะกะเขาก็จีนปีนี้คือข้ามังกรปันกูก็กวนมือหน้าถ้าเข้าไปมาพระเป็นจะปวดมาเลยว่าเขาได้หุบเลยมักพระผุดรานี่ปั่นช้ำชาตราเขาได้มักสีจันทร์ผู้สีจันทร์มักซอตาคูอรูเผอรูมันชั่วย้อนเอาเตรียมทุนสักกำเลยตาเจ้าตาหน้าหลุดตานของยินราเขาเนาะจะเก่าเขาก็เลยกอมูลเจ้าห้องคำลำมูลเจ้าห้องหาตะกาที่จิกก็เปือว่ากล้ามบนห้อไว้กากล้าม3 คอบ่ถ่อมกล้ามมูลเจ้าเลยขึ้นผ้าบ่ถ่อมกล้ามก้นก้าอะไรเป็นชัดเทบ่ถ่อมกล้ามกลุ่มกล้ามมีไก่พิษบนตะวันตั้งสวนว่ะตะกาเขาดอกมูลเจ้าไก่ห้องหาที่จิกน่ะคือตะกาเขาที่ขึ้นผ้านั่นน่ะนี่ใช่เลยบ่ถ่อมกล้ามมูลเจ้าเลยขึ้นผ้าไหนไล่หลูไล่ตาเจ้าไหนไอ้โจ้ขามเจ้าไหนไล่หลูไล่ตาอยู่ไหนไอ้โจ้มีไว้เจ้าไหนไล่หลูไล่ตาเจ้าไหนโจ้ไม่ไว้เจ้าไหนในมุนเจ้าลาดป่านที่ของตะกาวเขาหลุดถอมก้ามุนเจ้ามึงจงอะไรขึ้นผ้านะเพราะถอมก้ามก้นก้าปีสัตเทติอารามเทติเมียดมูบ่ติมูดิกูมาเลยมาบ่เมียดมาใช้หามูเลยหามูดิเลยมาปยาถึงน้ำมาได้ถึงมาต่อห้องหาปยามาว่าไหนจริงถึงมาห้องมา3 ปยาถึงมาต่อหาปยาถึงมาห้อยมาขันมาถึงมาชาวอาจิตมาเนี่ยมันเมียดมาที่เป็นสัตเทวะก็ถามกำลูกกำมีได้ปุนวางเขาเจนปุนวางเขาเจนไหนปุนสมุกันปุนวางเขากันไหนปุนวางเขากันวางกันไหนพอผู้สมุเจนจ้าพิษปุนวางตั้งน้ำจังหยอกให้ปอกในก็ลายมีมั่งหรอไหนนะจังหวะตะกาวเขามุนเจ้าห้องหากูคำนั่นอันเจ้าว่ามุนเจ้าห้องหามาเจ้าเดินในห้องหามาถ่อมตะลาวะมาถ่อมตะลาวะคำว่าก็มาถ่อมเขาคำนั้นก็สมายินเขาคำว่าก็สมายินเขาคำนั้นก็สมาถ่อมย่อกำไรว่าตะลามาถ่อมคำว่าอะไรมาถ่อมคำไรคำว่ามาถ่อมคำได้มายินไหนเพราะคำได้ก็มายินคำว่าก็มาถ่อมไหนมันจะมีเรื่องกันหน้าจอวะไหนมันจะอีกหนึ่งเก่ามันจะอีกหนึ่งว่ะมันเป็นเมี้ยวผมเมี้ยวมันเก่ามายินเป็นเมี้ยวหนึ่งมาถ่อมเป็นเมี้ยวหนึ่งพอมายินเนี่ยมันยินหลายๆก็อันเปิดลูกจ้างลูกกำมันเฮ็ดจ้วงตลาดดักเจ้าหือลาดดีกว่ามันเอานั่นเพราะไหนจึงได้มายินก้อยช่างสอนชุ่มมาอ้อตา10 คองก็เอาในปิ่นตรามายินก้อยวะมันมายินก้อยพอมันมาถ่อมมันในเต้มันถ่อมไว้รองจ้างรองกำได้ไอ้จ้องว่าพอจ้างกำเจ้าไหนโจ้ติมีมาเจ้าไหนห้อยพอช่องกินวิญญาจ้าในไอ้จ้าจ้องไอ้จ้ามันติดปั่นมาเจ้าไหนห้อยพอเขาเมือกเจ้าไหนจ้องเดี๋ยวเป็นอาเปียเจ้าไหนห้อยพอได้พอถ่อมในปิ่นตรามาถ่อมว่านั่นพอถ่อมพอจ้างจ้อมกำจ้อมปิ่นตราเขามาถ่อมตะลาวะที่เขามาถ่อมตะลาวะนั่นพอจ้างจอมกับจอมมันอันตราโหไว้เดี๋ยวเขาถ่อมจอมจ้างจอมเขามาถ่อมย่อเพราะว่ามายินเด้ยินเอาหลายๆไว้พอยินตั้งไส้ออกให้ตั้งขาพอยินตั้งขาสมองให้ตั้งไส้ไปค่ายคนพวกเอาเปลี่ยนในเชิงได้ก็ปิ่นตรามายินไว้มายินตราไว้ต้องสุยินะคำมายินก้อยมันถ่อมไหนเราก็ไม่ได้แล้วจังว่ามาถ่อมเป็นเมี้ยวเนื้อน่ะมายินเป็นเมี้ยวเนื้อก้อยการหนังหือในตะกาวเขาเพราะเป็นคนมาถ่อมตรานั่นพระก็ไว้เจอจีน่ะสิเผยมันสิกรรมด้วยจ้ามีป่านในอันตะกาเขาเห็นว่าตั้งเตี่ยวมุนเจ้ามุนจ้างเจ้าเขาเตรียมตั้งเตี่ยวก้นห้อยก้นถ่อมตั้งเสียงตั้งหลายเห็นว่าพระก็ใครกาก็ว่านี่ป่านพระลำใครกามีงานอะไรจริงๆเต็มใจพอมาใครกาให้ก็ไอ้กาจึงห้ามใครกาวาสนาเขาจึงช้ำจ้อย
ก้อยงานได้จริงครับใครเผาก้อยการตั้งเฮ็ดบารมีเขาจริงกำก็เอาเดียวอยู่ชี้ก็ในอาทิตย์ปีมันผู้ผู้หันเพราะใครการนี่ป่านเนี่ยมันง่ายวะที่เรียกว่าง่ายไหนจึงง่ายคือซ้ำหยาบไปเองก็ที่เรียกว่าง่ายซ้ำหยาบไปเองก็ไหนเพราะหูอยู่คู่นามเจ้าจึงจะได้การนี่ป่านยาวเพราะว่าอยู่เขาหูหนามเขาหูอันไรก็เขาหูอยู่หูหนามเขาเจ้านั่นขันถางงาป้าเจ้านั่นอยู่นามขันถาช่องป้าว่ะรัตนาใจ12เจ้านั่นเขาหูมดเหี้ยตัวกำเบี่ยงตัวเกาไล่เจอกำเบี่ยงเกาไล่เพราะว่าไหนเตะเขาหูมดอะไรเนี่ยเตะการนี่ป่านเตะการนี่ป่านเขาหูเขาได้การนี่ป่านนี่ว่าเพราะนั่นนี่ว่านะนาตราหัวไว้ก้อยกาหูหลายป้อมหมอเช็ดซ้ำการนี่ป่านหลายว่าตะกาเขาหูตัดหลายก็กว่าหลายเชียงจ้าได้รู้มาดีการเขาเนี่ยโมเผาอกจกชัยก่อนตัวเขาย่ำก่อนที่บานเขาหูแก่ยุกหนามเขาหูหมอกับป้าชัยก่อนเขาหมอแก่ไล่หมักตายยังเปลี่ยนก่อนยุกเป็นหืนหนามเป็นหืนเขาหูม้วนเขานั่นก็สังเลคำการนี่ปานก็เปิดโชกกับปริจามักตาพวมเมียตายังเขาเมียอันก่อนนี่ปานได้กะง่ายจ้านมาป้อยังได้กะง่ายป้อมยังตัวเขาขึ้นป้อมยังอาจารย์เขาขึ้นป้อมยังลองตั้งมือเขาขึ้นป้อมยังป้อมโชตาปั่นตัวเขาขึ้นวันไหนเต้ตัดในการนี่ปั่นกาไล่การไล่โมไล่ชัยหลวงตาวันตั้งขึ้นก่อนการนี่ปั่นได้ตีว่าผู้อยู่ผู้หนามสะโพกโมไล่ออกไล่ได้เอ็นไล่ชัยไล่ดูพี่ก่อนการไล่ก่อนการไล่ก่อนกับพี่ใครมีหยานเพราะว่าใครการนี่ปั่นเต้มันหลุยยังตัวเขาขึ้นมันหลุยช่างหวยก้าตราตัวเขาว่าตัวเก่าเนี่ยมีรองช่างไว้ห่างดีสีอีไรห่างดีบ่ามห่างดีเก่ากันเอาซับเปียมาสีกันเก่านับซามาขนาดข้ามาทุกเก่าข้าเอาอาหารอ่อนไม้ย่อหมูสีตัวเก่าได้มันมีรองช่างไว้ไอ้เจ้าว่ามันมีตุ่มขี้ลงไว้ตุ่มขี้ลงไว้เป็นตีดีเปียดหลายๆไว้ตีดีเอาได้สับมีหีไว้ยังไหนเขาจ่องการที่ปาดบ้ามยังตัวเขาเนี่ยการนี่ปานไล่อำนาจนี่ปานไล่ม10ใส่แต่ละก้อนฮอดนี่ปานหยาดเขามีแต่ละก้อนมันกว่าไล่กาเปียใครหูอยู่หูนามละกาเปียใครหูละมันกว่าป้อมยังตัวเขาขึ้นป้อมยังสังขาราขึ้นป้อมยังโกลองรองขึ้นยังนั่นมันเป็นสังเวยกาตราน่ะโชตาปัดพระโกมากโชตาผูโชตาเขาโชตาตัวเขาไล่โชตาวิญญาณอันว่าใจโชตามีไม้เยาไหนนี่ปานเขาจ่องไรตะกานี่ปานเขาจ่องไรบ่ห้ามยังเขาจะไกลหรืออะไรมันเหมือนเจ้าหือแล้วในปุ่งเตียกมันตีคอรัดชุดมันเอาตีเจียบมาได้ก่อนเนี่ยคำว่าเนาะเขากินเนื้อเขากินปลากลมหวานโคน้ำมันงากลมหวานโคน้ำมันหมูเพื่อกินเหย้าเข้าปุ่มเขาเหย้าเพื่อมันกากเอาปุ่มเขาเหย้าขึ้นกะออกกัดถอกแปดสำเนียดปลายมันพวกกันมีออกมาชุ่มๆทำไข่มูตัวมันก็สังก็เปิดว่าอันเขากินเป็นเนื้อเป็นป่านเขาลุ่มลาคำว่าคนน้ำมันงานั่นก็เองเก่าเย้าเพราะห้ามยังตัวเหมือนยังกองซีเดียมการนี่ป่านได้การนี่ป่านได้เขายังตัวเขาเหมือนจริงเขายังเนื้อป่านเราคำว่านั่นก่อนคือเขายังเหมือนนั้นก่อนจองการนี่ป่านได้พวกชี้ออกใช้ออกคนเขาการไหนเจ้ากับพันยาโหติ่มเฮ็ดหรอกน่ะเขาตียังแล้วน่ะในจังหวะนั้นน่ะมันเป็นอย่างละอันออกกากอันนั้นไหนมันเป็นเนื้อป่านเขากินคำว่าเมื่อกินได้หวานได้จ้างแก้มย่ำอื่นผือกำเนี่ยเผือกเปลี่ยนขึ้นมาวันจะไล่มันเอาหน่ะกำได้เผือกออกมาแทงมาในเต้มันเหมือนเก่าเอาหน่ะจังว่าพวกยังเหมือนนั้นเต้นี่ป่านนี่เจ๊กว่าง่ายจะเก่าเขาเจนจ้าด้วยวุ้ยผ่านด้วยวนด้วยดีพวกตอนด่าได้ว่าใครกว่านี่ป่านได้ผู้อยู่ผู้นำตันแล้วก็ป้อมยังสังขาราตระนี่กว่าไรสังเสียวยังตัวเขายังยุกนำเขายังมันเมียสุขาสร้างเล็กใครป้นใครเปลี่ยนน่ะยันขึ้นเมืองภาคเอาที่ตึกมีหลวงกรมตัวนาดินก็หันมีเอาจูว่าตัวเขาไว้ก็เปิดไหนแดดแล้วก็นั่นไอ้จ้องว่าปู่หูชีฟ้ามาดันหน้าขี่เหนือหัวก้อยห้อยปนวันตายเพราะตายม่ามปนวันเกิดเพราะเกิดม่ามปนวันทุกข้าเพราะทุกข้าม่ามปนวันขี่เพราะขี่มาหนึ่งเดียวหนึ่งเจ็บหนึ่งกังไว้จูเมียเพียบตาจูหมาคำวัวก้อยตั้งดีได้เอาเจ้ามาเป็นเปียวเนี่ยเปียวหังหายเปียวสังไว้ทุกข้าลงเลยตันหนาก้อยห้อยตันหนาอยากกล้าลงตันหนากิเลสลงตันหนากามาวนลงตัวหนาตันหนาตัวตันหนามาปัญญาพังเขาก้อยห้อยจังหวะมันปันขี่เน็กเตี้ยเตียงเขาก้อยห้อยตาหนาได้เลยมันจะตาชาลูกพระเป็นจะโกโหไว้ตาหนาเอาหน้าพระเป็นว่าว่าลงตาชาได้ตาหนาที่ตีกันได้ตาเต็มนามีตาหนาตาขันเจริญด้วยนะป้อมไปในนี่ป่านได้เมื่อไรนี่ป่านก็ให้ตาชาได้มีแต่ว่าโหไว้บรรเทานี่นะ
ศาสนาก้นหูก้นหมวไว้ผ่านจอมก็ศาสนาพระเจ้าว่ามันมาเจอเก้มันเป็นศาสนาเขาอันนี้เขาอยู่ในจีกังมันป้อหมอเฮ็ดศาสนาป้อหมออยู่ที่ไหนที่ไหนศาสนาในจงไว้ปันเขาช้องขอเนี่ยป้อหมอเฮ็ดหมอช่างหมอจอมหมอวิทยาตัวเขาอาจารย์เขาอย่าหึงยอกป้อในเต้จีศาสนาอยู่น่ะป้ออาจารย์เขายอกในหนามันได้โคยอกเนี่ยโคขึ้นเอาขึ้นเอาโคเนี่ยขึ้นมาเอาแผ่นกูบเลยนะโคยอกเนี่ยเอาแผ่นกูบเลยนะอาจารย์ยอกเนี่ยมันเจ้าสังกูบมันเจ้าสังกูบเดี๋ยวสังมากุบอาจารย์ยอกเขานั่นมันหยาบดูแลสังมากุบนะไหนเต้ซ้ำดูแลสังกุบอาจารย์ยอกเขาเอาขันทีเขาเปลืองหนึ่งเอาปารามีเขาเปลืองหนึ่งเอาเจอช้อนเจอเขาเปลืองหนึ่งเอาเจอช้อนตัวเขาเปลืองหนึ่งว่าเนี่ยมันเป็นอันมากุบอาจารย์ยอกเขาพวกใครหูอันกุบมันอันในมากุบอาจารย์ยอกเขาเขายำลักเขาป้อมลักเขาสติวิทยาเอาเจอช้อนเจอเขาได้เป็นกุบอาจารย์ยอกเขายำโกดป้อมโกดพวกไหนจึงนี่ก็มันเป็นเอาเป็นเจอช้อนเจอเขานี่มันเป็นอันกุบอาจารย์ยอกเขายาวแผ่นยอกแต่โคยอกแต่เอาแผ่นมากุบกอบในเด้จะกะเขาตราเนี่ยนะก็ในถอนตราเนี่ยนะตราในมันเดียที่เปลี่ยนนะตราในช้อนก้นเจียงก้าช้อนปลาก้นหนุ่มป้อยยุ่มก็เป็นตรานั่นน่ะป้อมยุ่มเนี่ยก็จังว่าต้องว่าเป็นลัดเลียกันนั่นน่ะสปอร์ตรามันจะป่องจังเลี้ยงจ๋าว่าเนี่ยน่ะกวนเอาในตัวอิงร่วมเลยตัวอิงร่วมเลยพวกร่วมนี้เนี่ยก็จะอยากอีสังร่วมมันว่าได้มันนำหนาลูร่วมใครไล่ร่วมใครกินร่วมใครให้ร่วมใครโขร่วมการ่วมเปี่ยวร่วมเชื้อร่วมตู้ข้านรกการร่วมมันร่วมหลายน่ะก็ถังร่วมทั่วไปไม่ไปต่อกำเจอแล้วร่วมถวยจะเขาจะออกได้ก็ซ้ำเป็นร่วมเขาเนี่ยข้าในอยากขวนไว้ไหนปืนในใจเขาใครกวาดตั้งได้ตั้งนานก็ซ้ำใครกวาดก็ซ้ำเป็นร่วมเขาเนี่ยต่อว่าร่วมมันเชื่อนั่นเป็นร่วมเสาร่วมตาหนาลายเป็นตาหนาแล้วตาชามนี้ป้อมป้นในนั้นร่วมในเด็กตาชามนี้เอาป้อป้นในนั้นร่วมในเด็กตาชาเด็กที่มิวทีไรนี่ป่านง่ายแล้วนั่นคือเขาสังขารตะไลเนี่ยว่นเอาเนื้อมันกลางกวางว่นเอาเนื้อมันแจบสีดีงามหูตัวตีนเท่าไหนคือพวกเวสังเวก้าสังขารยีอย่างมันสังเวก้าจืดจางมันอย่าไปมองมุมมองต้องตาอันห่างดีอย่าไปมุมมองต้องตาอันเหม่ออย่าไปมุมมองต้องตาอันหอมอย่าไปมุมมองต้องตาอันรักป้าตั้งติเจ๊กมาชุบปั่นมาตื้อปั่นมันอันว่านั่นพวกไหนจึงสังขารตระสังเวก้าตระนั่นเตะป้วนยาวนี่ปั่นได้ตีการง่ายเหมือนที่เขาไปกองขี้เขาขึ้นนั่นยาวตะกาเขาจังว่าพวกยังว่าตูเก่าจะเก่าใครกินอันหวานใครหันอันเจียมใครวัดอันเหม่อใครใช้อันดีใครหวังคู่กันคู่คำใครห้ำหวานใครห้ำเรียกใครห้ำนายดีเรียกปาดยังด่าหาสายข้อมองกล้วยบ่ได้เด็ดนี่ปาดนี่ตีเอากระเหล่าลูกกวนก้อยกับพ่อหาเจ้าไหนย่าวไหนช่ำเตียวกระเหล่ามาหลานนี่ปาดไอ้ป้อมเอาเจอตลาดนั่นสั่งสอนชุ่มมาตูเจ้าเก่าเอาตอซาเขาก็หายโมหะเขาก็หายพ่อเลยชื่อมันต้องช้ำฉามามันต้องช้ำฉามาตั้งแต่ยิงใจเขาก้อยการนี่ปั่นในเขาย้อนว่านี่ปั่นชูวันนี้ก็กลัวเอานี่ปั่นชูเนี่ยก็ปล่อยเอาเพราะว่านี่ป่านมันได้เตี้ยกว้างตั้งกามันนั่นง่ายตั้งกามันง่ายมันทีเวียมันได้นำนางเก่ากาเป็นสัตว์เทวากาเป็นขุนหัวข้ามว่าหลุดที่เจ๊กตานที่เจ๊กไหนมันจ่องกาอะไรนี่ป่านเก่าก้อยกาอัมมากอัมมีไอ้คดีนี่ป่านก็ช้ำไหลก้อยเก่าว่าโซตามากโซตาโพสังขารตรายินันยินจันสังขารตัวเจ้าเก่าเขาขึ้นมาเพราะในเจ๊จึงโฮมบ้านมีเงินเนี่ยเปียกก็เลยนี่ป่านเก่าก้อยกาเขาเจียวจ้าจับตาหน้าก็เลยนี่ป่านสีหน้าก็เลยนี่ป่านเก่าความในเด้ตลาดนั่นเนี่ยป่านตะเขาเฮามาเอาจ้องเอาก้นใครที่ป่านในเขาเลยสติตระอยู่นำคันถาสองป้าสีมือเฮาในก็มันใกล้อ่อนให้ตีนเฮาในก็มันใกล้อ่อนให้ตาในก็มันใกล้อ่อนให้ชั่วเฮาก็มันใกล้อ่อนให้หูเฮาก็มันใกล้อ่อนให้ก้นเฮาในมีหูสองขวานมีตีนสองขวานมีตาสองขวานมีมือสองขวานไว้กับมือขวานหนึ่งอ่อนดีมือขวานหนึ่งอ่อนเมือกหูเฮาก็ขวานหนึ่งอ่อนดีขวานหนึ่งอ่อนเมือกขวานอ่อนจึกกะลาจ่อว่าหูในมันมีหลายมันมีไว้กันจับมาในมันพอพร้อมใจกันเสียงหนังเก่าหูตะลาเจอตะลาชบตะลาจินตะลามือตะลาตาตะลาเป็นเมียวหนึ่งหูเมือกตาเมือกจินเมือกชบเมือกเจอเมือกเป็นเมียวหนึ่งก้นหลองจังจะหือแด่เนี่ยติมาใครในลูกก่อนนะ
เจอตลาอันว่านั่นเป็นจื่อจีนตลาในอันตะกาวเขาลูกเคลื่อนนี่เลยเผียวมาคำในสองคำสามคำก่อนกันข้าเจ้าจูจ้ามาในเป็นจีนตลาว่านั่นเป็นจีนตลาว่ะไปหลงมาถ่อมตลาเลยหูตลาก็เอามาจีนตลาก็เอามามือตลาก็เอามาเจอตลาก็ป้ามาจ่อมาถ่อมตลาว่ะย่อป้อมไปมีจีนตลามีหูตลามีเจอตลาชุมกาอ้ำกาคือหนามาใครนอนหนามาขี้เจ้ก็ต่อปืนถอนตราพ่อมือก็เขายังไปนอนก็มีอย่างเก่าว่าเพื่อว่าห้ามใครเก่าข้านนั่นก็เพื่อว่ากินตราไปป้าหูตราไปมีนั่นไปใครกวาดถอนนั่นมันใกล้เป็นน่ะคนนรกกันเลยชุมมือนอนจ้องเมื่อใครนอนจ้องปุ่มต้องก้องปุ่มเอาต้องปองปุ่มกับป้องต้องเก่าเก่าหนาชี้เก่าชี้ต้องเก่าอิวทำอะไรก็มีอย่างเก่าสังเกตว่าเพื่อนเจ้ากล่าวว่าเขากะดีตั้งนั้นตั้งในหืมกว่ากว่าแล้วนี่ก็ใกล้เป็นเก่าคนนรกสังขาราตราเนี่ยแต่ว่าเจนจ้าได้ดีพอถอนกามุนเจ้าได้คืนผ่านวันนั้นมันหมานมันหมานว่าใครคืนเมื่อนี่ป่านจึงคือได้ยังตัวใจเขาคืนละแต่กลับมายิ่งใจเอาเขากูก้อนว่าอย่างตัวจะเขาขึ้นว่าจึงนี่ป่านนั้นเขาตีหันถึงที่เทือกมันอยู่ยาวว่าในเนี้ยจ่อมาจ่อแต่แทงชูตัวก็อาร้องพระปีนเจ้าเขาอันวันนั้นอยู่ยาวว่าเปลืองแรกไหนอันพอมาคำว่าใหญ่เมื่ออยู่เมื่อละกายอ่องเหอกับเมื่อเปี่ยวเมื่อเชื่ออ่องเหอเมื่ออยู่ในนางเมื่ออยู่ในนางเจ๊สีตายเอาหนาไม่เมื่อเป็นลูกนางเมื่อเป็นลูกขวยนางอุรวัติย่องเหอกำได้ไปกาจำขึ้นไข่เทียงวันหนึ่งมื้อหนึ่งรู้ก่อนเนาะกว่าปืนน้องมันเราเติบบิ้วไปไม่หุ้งนี่ไปกวาดร่างหลายป้อมขึ้นมาไข่เทียงมื้อหนึ่งไปยาวเนื้อเมืองไหลแล้วเพราะว่าถ้ากะเขาไข่หัวว่าในเจิงเนื้อเมืองจำปานากูเนื้อเมืองจำปานากูอ่ะลูกฉันก็ชื่อขัดขายง่ายเฮือนมีหางน้ำใหม่ก้อนมีเจ็ดเป็ดเกาจันว่ะเฮือนนั่นมันเจ้าว่าเจ้านะเฮือนนั่นมันเจ้าก็เจ้านะก้าก็ง่ายขายก็ถูกฉันก็เจียวหมอกเจียวหมากว่ะเจ้าจากการล้าเหมือว่ะอันไรก่อนมีลองตั้งตู้ข้าวมากก่อมสั่งปิดไว้ก่อมสั่งตัวเมืองก่อมโมหวานก่อมอ้วนว่ะเมื่อยามนั้นก็ดักชัดชิ้นชนกันก็เต้นเมียผูกไปพักกี้ก็มันดีว่ะอายาสีปีเมืองก็อุดุยาสีสามชิงก็มันการแน่หลักถักเปียมาสุธรรมะเป็นคุณอคำว่ะอันเป็นน้าไม่รู้ป้าวันนักกันทวัตตีว่ะเป็นนายกามาเฮชียวันก็เฮืองเมืองก็เปียวน่ะมันง่ายปักหมุนก็ตันหมูอายคนเขาป้อมย้อนไปมึงจำปนากูในอาโลมันทนไหนเอาคำไหนวันก็มูลเมืองก็เฉาเผาก็มูลคนก็เปียวยาวเพื่อนพ่อก็อุดก็ขานยาวเพื่อนคนผ่านที่หูดีว่ามีอ่ะเป็นคนเฮือชัดเจนกี่ด้านซ่อนกันบ่เป็นทาเป็นจ้านลำต้นหมักมันเขาบ่นเป็นสามควายอ่ะมึงลงเจ๊ๆบ้าๆลงอ่ะวันก็เฮืองมึงก็ดีได้หรอว่ามึงผีจิก้ามึงจำบานาโกปีเกเรื่องซาตางมีเพิ่นจองก็ละเลยมือหอดมือป่องปอทำลืมเปียดตางปอกตางพลังเคลื่อนมือเพิ่นก่อยเกินยาวจองมือจำบานาโกปีกี้นายเผามาอยู่ก็มันมืดยาวเผามาอยู่ก็มันเปียวเผามาอยู่ก็มันจ้าเผามากากออกลืมตั้งมือเหมือนจึงมือยังตุงในกว่าพอมาอยู่มาเช่าบ้านจึงใครมือตั้งหนองตั้งหลังพอได้มาอยู่มาถังมันลืมไปตั้งหนังตั้งหนองตั้งหลังขึ้นไหนแต่ว่าวันก็ขึ้นมือก็จ้ามือจำปานาโกก็เป็นยังไหนตะกาวเขาว่าเมืองกูปอกได้เมืองก็ผิดอึบเกือเมืองมีชื่อมีเชื้อเมืองอะไรเสียก่อนมันนั้นเมืองเลี้ยนอันได้เมืองควายก่อนจังปัดก็ตีใครวัดมาได้ใครวัดก็ตื่นมีอันแล้วก็ได้จี้จ้อยมาเด็กก็อันนี้เมืองอันนำเลยขันตามบทเมืองอันเลยกดลูกถุงเมียเมืองมีเพี้ยมีหลานอย่างอันเจ้าเมืองจีนสาวพากรเมืองวางจ้าเมืองอันเฮียงก็มีขวัญหลวนก็ว่าง่ายก้นกับย้อนไปก้นเมื่อไรสิวที่อยู่ป้อแจบเนอสิวเตืองเมืองคำจำปานากูได้ก้นขู่เต้ชุ่มหลังเฮือนเขาเตี้ยหลัดป้อมไรใครป้อมใจเอาเมืองเขาที่ว่ากว้างเลยก็หูเบี้ยงต่อหางเบี้ยงก้อยมีเปลี่ยนปากโคกชิอยู่จะหนาพร้อมตายเอาเมืองนั่นเจ้าจ้ายาวลาธานาลับลาธานาปฏิสาจำบาเวียงคำในไว้กายเย็นแชนเยเมื่ออันโคเพเปิดตัวเมื่ออันสนุลานอาคารปานานผ่านบ่ลืมตางมือตาไหลทองตามหนองตามหมองมีเมืองจีโกมนเชื่อใจนาคุณนานางเหือเปื้องกูวันเนอหน้านางเหลอพอสันแสงเสือพอจึงจำกามจำมนจำเปียวมึงจำปานาโกปีมึงจำปานาโกปีกี้ในใจเอาคำไหนไว้กามุอยากคุณอคำขาผัวเมียเนี่ยเป็นมิดุอ่อนว่ะคำไหนข้าไปมิดุอ่อนโหงก็ไปมีเมียก็ไปมีพระก็ที่จะอยากเพิ่งก็ขาในเนี่ยเรียกขาจ่องมาตื่นปังกันว่าหนึ่งว่า
ผมมันว่าเองไงนายก็ไม่สิเนี่ยว่าก็กะหาดีมีลูกอ่อนชัวว่าหาดีมีลูกอ่อนป้อมมีบ่ได้จึงพวกเขาอยู่เมืองพายาเมืองรุมยาวบ่ได้จึงอันตัดที่ว่ามาปูวันจากเมืองสิงถึงเมืองคำเมืองจำปานากูในมันมีผาไก่เจอละโยอยากจัดที่ชุนหน่อยเคยคุณก็ตัวนั้นมีเอานางชูได้เอาตั้งหมอกยาเข้าแตกได้ย้อนดูย้อนล่าล่ะมีลูกหญิงก็ดีมีลูกชายก็ดีมีลูกหญิงก็มีอุ่มจังว่ามีลูกชายก็จะมีลูกเป้าอันนี้เต็มหยาบช้างอันนี้เต็มหยาบช้างอันนี้เนี่ยยาวหยาบหนาชีเปื้อนมีลูกหญิงก็แก่มีลูกชายก็ทู่ยาวอ่อนกันย้อนยาวอ่อนกันย้อนยาวข้าเจ้ามาย้อนลูกย้อนล้างขายาวกำในยามตั้ง6 คืน 7 วันเตรียมยาวทากาขาก็จ่วยยำตั้งกวางสุดตัวปุกตาปุกตีช่องคุณตาตั้งคุณตานางยามตั้งก็ปมนเชื่อใจพวกไหนมีลูกตานานวันเสือเชื่อมนแก่นชายสองขาผมย้อนกันย้อนดูย้อนล่างขาที่กำไนย้อนทำไมต่อมาวินวายกายจับแทงชูต่อกว้างอาลองมีมันเจ้าเช็ดจัดเจ้านอกอันขึ้นอ่องคุยไม่หูมือว่าคำว่านั้นไปชุดชิงเลยเจ้าลูกเมืองสีเมืองตุกสีตาไม้กำไนฟังลูกเมืองตุกสีตาลงมาก็ปีลงมาเบียดเลียนลงมาวอนลูกหามาจำปูมาตุกสูนเมืองคู่กลางอะไรปอจานน้ำมีเพียทีวีก็จำมันแจ้กับเรื่องนางลูกป้าขันธาวตีนี่นะก็ไม่นางก็พนันได้ปักหมอกแล้วว่าพนันได้ปักหมอกแล้วสีฉามือเลี้ยงผ้าปังเสมาเนี่ยก็สองมือจู้เสียตีต่างเขากะลาเขาตากไว้มือเรามืออยากคุณอข้ามเขาเนว่าหอพุ้ยกูลองยาวว่าที่เอาหมุนพวงเจ้าปานังเมืองเถิกสามเจ้าไขยพระสุธรรมะยอดเจ้าอยู่สร้างหอหามอุสตังหรือคำว่าขันว่างพันใดปังหมอกเด้นางวลายชามมีนายยามอ่านดึกลื่นขึ้นไว้ขิงนายไหลชุมขาดพันอีสักแล้วมีเจ้าไหนขาดจองเลยมาลาดคำเจ้าเป็นเจ้าต่างจอมเก้าพันขนางน้องมีเงามีหนังในไก่ย่อผัวไหวเฮ็ดไหนสีเอากำไนอันเป็นคุณอข้ามว่าไอ้ก็ไปหู้ไปเจียงกาเสียปุ่งแต่ปีตาปุ่งน้าเขามาดูทำไมปีต่างปุ่งน้าเขาก็จ้าหน้าเขาเนี่ยปีต่างปุ่งน้าเขามาตากเลยว่ามือหน้ามาสาวจอมเขาติมีดูยิงนางสาวขาติมีดูยิงนางสาวขยาวลูกชายเนี่ยมาขาเป็นลูกยิงขาตีเกิดออกมาเป็นลูกยิงจิ้มกัดปีต่างดักไอ้จ้องลองตามมีไหนมาขยาวปีต่างคันนั้นชาตัวหนึ่งตุกสองคันไหนเป็น3ตุก4เป็น7ตุก2เป็น9ค่ะพันเจ้านาเป็น7เนี่ยค่ะพวกเก่า2ตุก11ค่ะ11 2ตุก13เนี่ย13 4ตุก3เป็น17ค่ะที่ก่อนกัดขยาวก่อนกัดอีกขยาวปีต่างเขาก็มันจ้าว่าจ้าน่ะตากซ้อมหนักขัดตลาดที่เรือนหลอกหลาวันอุมวดคนในใครตกน้ำตาไหลน้ำผู้เชื่อว่าปีต่างของกองจ้าหนาเขาง่ายตกมาหลายเม็ดตกมากะหือเนื้อมือโครงกลางได้เขาผู้เชื่อได้ปีต่างเขาก็ช่างป้อมจังไว้เอามีกะหือเพราะไหนแต่อันปีต่างเขาหูนั่นเดียวมีกะในผัวในการใกล้จกน้ำแล้วน้ำมันว่ำหรือชิงไหลเนี่ยว่าป้องตกน้ำมันก็ไอ้ผลชิงเฮ้เด็กก็นั่นก็ดอกเอาไม่เขาหูดอกได้ข้าวเปียกใครตกน้ำอ่ะมีชิงเลยเขาว่าตกเจ็บเจ็บขึ้นดอกผลชิงเลยว่ะมันดูไรว่ะมันดูไรว่ะเขาว่าก็จะมีหลายล้านของกูนะเขาว่ามีชิงไว้ในดูนึกตกน้ำมีชิงไว้ว่ะตกตั้งเดือนก็มีชิงไว้ในดูเขาว่าแต่ผลชิงไหนในถามว่าในเต้มันเปลี่ยนสังเปลี่ยนปั้นช่วยกันหย่อนปฏิวัติดีกว่าสังนั่นสังเป็นปั้นกุ้งกว่าเปลี่ยนหย่อนปียัดกันกว่าคำไหนนางก็จมเชื่อยจมเชื่อยาวคำไหนจอมหลองจอมลางยาวควรลองคำก็ชาสู้ตำอย่างกว่ามือมานั่นปอกหนึ่งปันช่วยงวยยนาปันนางยาวปันกว่าจ้างปากมาปากวูปากควายปากนำหลักบนเชียงดีไรถาวางทองยาวปันจีมอนนางกังข่าวก็พูดที่มีดูยิงสาวลอยก็หนุ่มนวลทองแดสู้ต่อหลับต่อปันจอยนางป้อมยาวซอปันตั้งเงินช่วยป้องปากคำหิวช่วยป้องปากเฮ็ดนานเนี่ยปันตั้งขอมตานางนี่เขาเป็นปีจีร้องต่างจินสู้ตัวรับต่อ
กำมันในพวกนางก็มันกว่าเนื้อต้องเที่ยวสีชาเยอะกว่าเยอะการนี่เนี่ยสักเกตย้อยผ้าปันปุต่อที่ได้ถึงมาย่ามือปีหนึ่งที่ได้ยอมแก่ช่องลูกเหลือนั่นเปียงยิงก็เจ็บพายย่อมันปียอม2 เดือนไว้ของกำไหนพอปียอม2 เดือนมาเรา10 เดือนเกิดเตี้ยใบพอเจี๊ยเกิดมาเนี่ยก็กลายเป็นเจ้าหน้าห่างหอบเป็นกอเป็นเบี้ยงไอ้เด็กชาปล่อยแสงคือปล่อยกวางชายหย่อนปล่อยมองเขาอยากก็ไม่เขากวางบุญนำโม่ไว้สิปล่อยตัวรอเขาเสียขีดฉายไว้สิปล่อยปีปัดอาเขาไว้สิปล่อยจากกรรมนางเวียนเขาอยากกำได้อ่อนกันมาล้วนผักกังเจ็ดจันเห็นได้กำได้น้ำมีเพียมหาทีวีเลยนี่ก็มันเหนียงลูกหนึ่งล่างมันยางตาป่านนั่นยากำได้จังว่ามีลูกไม้มีลูกไม้กำได้จอนนรกาในเต้อันห้องว่ามีลูกมีล่างอันวันนั้นมันเต้เก่ามันจะว่าก้นสำจะว่าการสำมุกเจี๊ยกับจะโยมหมาไอ้ก่อมสั่งก็มันง่ายมีไม้กำได้มีไม้มีลูกไม้กำได้เป็นนายยิ่งอ่อนไปก้อยใหญ่ย่อกำได้เจ้ซ้ำจะอยากจอมสังหลาอยากกว่าวัน5ไปเจอก่อนอยากกว่าเดือน5ไปเจอก่อนอยากกว่าปีไปเจอก่อนอยากสังหลาอยากกว่าร่วมอยากกว่าร่วมทำอะไรกำได้พอรวมทองมาตื้ออยากกำได้อีกอย่างมีอย่างกันมาอยากจอมเขามานำนมอยากจอมรวมอยากจอมปีอยากจอมวันอยากจอมเหลือนอยากจอมกันมาตื้อกันไปจู้กันอยากมาวัน1 2วัน3วัน4วัน5วันรวมทองมาตื้อรวมกับปองมาตื้อกันได้ยอกำได้มือมันตีจ้าคือดอกมาแต่มีลงถุยใจแหละมีลงต่อชาก้อยอยากมาก็ไม่ลุมโลภะก็ตีมีมาลุมโมหะก็ตีมีมาลุมจันนายากาก็ตีมีมาอยากมาลุมมันป้องกันมาอยากกบรวมมาตื้ออยากกบรวมมาตื้ออยากมาเพราะอะไรกำนี้อาสากไหลมาขบ1 ปีปลายมายาวกำนี้พออยากมาซาเลยมาขบ1 ปีปลายตีมาต่างปันจื้อนางสังเบียปีกังสกรรมดาว่าที่กวนยานะว่าที่ลำได้กลางใจตัวเผยตัวอังมือคือเสียงตลาสันติอาปันเจือลูกนางน้ำมีพยาทีวีวะก็ปื้อพันนั้นไรปักหมอกก็ปื้อพันไรปักหมอกแต่นางรัดเนทีปานไหนจองจือมานางเย้าจองว่านางสางห้องปากรัดปีนางสวัสดีนางดีห้องว่านางสวัสดีนาสวัสดีก่อยดีหวมตอนมานางขิงขึ้นทีแดต่างปันชื่อคำปอมสวัสดีพี่ชอบมันยาวย่อนางก็อยากมาเตะกำไรใหญ่ก็ตีใหญ่ก็เข้าเท่าก็ตีใหญ่เท่าตีเท่าก็พักลักตีแล้วก็กบสวนตีอ่อนกันใหญ่มาตีมากำไรใหญ่มาพวกเขาก็หักไหนลุงจึงมาในหักไหนพวกเขาเมียเขาหักนาสวัสดีได้แล้วเขาไปจ่องเฮ็ดปันหอร่วมนี่แหละหลังเนื้อมันนั่งอยู่ใกล้กินใกล้กันนั่งเนื้อหออยู่หัวร่วมนี่นั่นเชียวนั่งอยู่นั่งหอเฉาเดียวนั่งสวัสดีหอเฉาเดียวไหนไม่อย่ามาอาสัก2 ขวบ3 ปี 4 ขวบ 5 ปี 6 ขวบ 7 ปี 8 ขวบ 9 ปีตัวลีตื้อต่อยน้อยโหนาจ่ามีย่อยย่อนนางในห่างดีที่มือเป็นลูกอ่อนสูงขึ้นน้อยกลมตื้อต่อยน้อยนางพังจอยอย่าก็อาสักเดี๋ยวพี่ใบผ้าปันปุดบ่ย่อนตุกทองอาจากนางตื้นห่างดีแด่9 ปี 10 ปีแค้นตัวก็ได้มา1 โค1 เด้งไกวข่าวก็แค่เราตวงลองกู้ชวนห้างหมอนเลยมันมอยเสียงลาดในก็เจียมตันน้ำอ้อยมันจ้างลาดมันอ่ำจ้างไข่เสียงไก่ลาเสียงไก่ลาดนางก็มันง่ายโอ้เสียงลาดเลยก็ว่าถูกหูมาเจอเปิ้นไว้กำเดียวอาสักชีวิตหนักของม้า2ว่าสักมา12มาเนี่ยก็นาข่าวม้าฉลอดเช่นอันนี้หมักมูลไข่หล่นกายมาไข่เป็นปากหิบไข่เป็นปากไข่เป็นป่าหิวหมักตาก้นใจมาลอยคำนี่เด้อนางเลยเด้ออาสักอย่ามา13 ตึกเป็นไข่ว่าเป็นสาวเชี่ยวอาสัก14 ตึกนั้นเดียวไปมีก็ฟอง2อาสัก15มาแต่ใจตึกหมองใครหมองโยอาสัก16มาตึกหมอหางคือหางโคเสียวใครทามาข่าวหมามาอีกมากำไร
อาฉาก17ยาวอาฉาก17ใครมีลมเน็ตลมมวยถวยจะมาขยับมาตานมังก้ามังขยิบขั้นอาฮะก็เปลือว่าตาฉันตานั่นใครไล่อ่ำไล่หันก็ได้เปลืองหนึ่งใครกินอ่ำไล่กินก็เปลืองหนึ่งใครกามสร้างกาก็เปลืองหนึ่งก็เปลืออยู่ที่ชุมมุงเตี้ยไม่ได้ลาลิกามเปลี่ยนลาลิกามสร้างนี่แหละกำไรนางนี่มันห่างนี่นะเราก็มันเล่าไหนอ่ะละลูกยังจะออกคำแล้วจำปานาก็ตึกอย่าคืนเป็นอับโอชาวเชียวอย่ากะอาสาไรชิไปเจ็ดโคปีไว้ผ้าปั่นปนอาลูนางก็มีน้ำยาวไว้นางก็เป็นนันใจตันวันไงเจอเข้าก่อนใจไปครั้งจำเสียอายนางในรองเราเนี่ยมันง่ายก็อาสั่งน้าเลยมา17 ปีกันได้ห่างเดียวขาชอดดอดว่าตัดโจดถอดออกยันข้าพระอารันนั่งชอหยัดที่ผ่านที่ปีจิ๊บจากพลเดียมหักกอตะตื่นนี่กำได้มันคือห่างดีไว้กำเหลียวมันคือห่างดีมันนะกับจักมันนะจ่าตีเปิ้นมึงแต่มันคือห่างดีม่ามทวารนับข้าปล่อยนาอามทว่ากาเชียวมุนมาทุกมันทำอยู่นั่นลูกเฮดิห่างเคืองมันตื่นเล่าปึงมันติ้มเรียกติ้มเดียงนะมันตื่นห่างดีเต้ดวงเจ้นายมันตื่นห่างดีเต้ว่าหน้ามันเต้ที่ป่าเหี่ยวหมักตาก้นใจว่าอะไรมาหันเต้คุณลูกวันหนุ่มป้อมว่าท่านป้อมกินข้าวก้นเท่าป้อมกินเมียงก้นอะไรหันเต้ตื่นว่าหักชิงๆกันเนี่ยก้นจังนางตื่นมีสีก็สีเผามาหันหมาป้อมเขาในด่ามันง่ายๆปลองเล่าเลยเจ้โดยหมาแล้วนะอร่อยกันเลยดวงว่าตาห่างดีเมืองกวนในนวลทาขาวพองก็ช่องตาก็เชิงเงงเหมือนเปลืองคำควงน้อยหองว่าเมาเผินบวม3 ล้านลูกยิงจ่อปนังจิตจอมอายตัวมันนางซ้ำยางหอมง่ายโคลุงมาออกว่ามาที่ว่าตูนางซ้ำหอมที่ว่าตูนางซ้ำหอมมาได้ป้อกลางว่านี่หอมหมอกหมูป้อกลางคำมาหอมลิงยางป้ลึกๆมาซ้ำหอมหมอกแมงสีเสียวนางสาวสวยปีหอมหมอก3 ยามซ้ำหอมดีไม่ดีแบบนี้เจ้ามีผู้หอมหมอกหมูก็เป็นนั่นหอมลิงยางก็เป็นนั่นหอมหมอกแมงสีก็เป็นนั่นปลามีได้เป็นพอก็ไปหู้เด้กำไรตึกย่าไหนออกกำไรย่อสมาวิ่งวายไก่ตาเที่ยงนี่เขาฉีเมืองว่ะกำไรเขาฉีเมืองในเมืองตังตกเมืองตังออกเมืองตังห่องเมืองตังจานพอก็สมัครใครลูกยิงมึงอย่าคุณหนอคำนะพอก็ใครอำหูวันเหล่าเมืองอันเหล่าก็อำหูปินเผยก้อยพอใจจับจ้อยขอจามปังสวัสดีพอแล้วก็ใครจ้อยหวนเต็มสวยปีสาวเสียวพร้อมเทือกนอนคิดโตเดียวซาเตียมาว่าลูกเจ้าไข่ผ้านักฐานหน้าเมืองปืนฐานีปอดยานยาวพอแล้วก็เกิดเปลี่ยนไม่กินเชียนบอลนวลนวลจำตะลำแกนก็อ่อนคำเช้าแด่เพอก็ใครลูกขุยเจ้าเพอก็แค่ลูกขุยเจ้ากวนหนุ่มเตี้ยมสวรรค์เย้าอำฤาษีกวนเท่ายังใครก็ให้แล้วก็มีเย้าย่อเมืองตังตุกก่อมาเมืองตังออกก่อมาเมืองตังจานก่อมาเมืองตังห่องก่อมาเมืองตังตุกก่อมาไว้เมืองตังห่องมาถามอ่อนตังยาวจ้อยเสียนาสวัสดีเจ้าในเมืองตังห่องมาถามไปเมืองตังตุกสัมมาเมืองตังตุกมาไปเมืองตังจานสัมมาเมืองตังจานมาไปเมืองตังออกสัมมาเขาสีเมืองเมียกันยาวกำมันในนำหนาปนเสียงที่ปีกวนท่านจิมเมืองยาวย่อเปิ่นมาถามที่คำไหนเมืองตังห่องก็มาเมืองตังตุกมาเมืองตังจานมาเมืองตังออกมาว่ามาเผียวยาวก็ไม่อ่อนกันพอก็ว่าอ๋อย้อนให้ลูกขุยเจ้าค่ะย้อนให้ลูกขุยเจ้าค่ะพอก็ย้อนให้ลูกขุยเจ้าค่ะว่าในห้างผางมันฉี่มือนะเจ้เปลี่ยนเส้นดังได้อยู่ยาวก็ไม่ได้ติดปั่นเมืองเหล่าติดปั่นเมืองเหล่าผู้เขาก็ตันเจ้าเมียเขาก็เจ้นจ้ามปองว่าปั่นเมืองตังห่องคือปั่นเมืองตังตุกว่าแล้วไหมปั่นเมืองตังตัวเดี๋ยวปั่นเมืองตังจานปั่นเมืองตังจานที่ปั่นเมืองตังออกเขาจ่อมาเจ้นจ้าเขาได้ว่าตาสันตาเขาในซ้ำนี้เจ้งหือนี่อันเป็นนางอันได้ซ้ำที่มันที่หักเมืองเราเลยก็ที่มีมั่งก็การมีเยอะเลยเขาเจียงร้องอีช้างเขาได้เจียงร้องช้างเมฆเขาได้เจียงร้องช้างหมู่มัดฟังเมืองเขาได้เจียงเมียวอีช้างเลยซ้ำมีมาว่าตาสีโยกำไรเขานั่น
ซ้ำเจือกคุณออกคำตั้งออกก็เบื่อคุณออกคำตั้งออกเนี่ยมันกัดหอกกัดกวางมันอากาขาเจหนังบนหมุนเสียกาพันกะหือพันมันตื่นว่ามเข้าหอกกะใครเยาวกะใครพันบิดกะใครเตียงมันจ้าก็จ้าน่ะอู้เขาได้ซ้ำใครปั่นก้นอากาตั้งออกนั่นว่าไหนเขาได้ย่อเขาได้คุณออกคำตั้งจานนั่นสามีเมียวหนึ่งสมอเจ้งหือสวาสนาลองก้าลองขายลองเดลองเล่าเมืองเดเมืองหนึ่งตีหนึ่งเดตีหนึ่งเมียเขาซ้ำใครปั่นตั้งจานวาสนาสามีเจ้งไหนย่อเขาได้เมืองตั้งหวังนั่นเรียวาสนาสามีเจ้งหือวาสนาสามีใครหมอมือหนึ่งโคมาเฮเงินเต็มถุงคำเต็มท้องเฮเละกาดเละป้อยเฮลองมนตั้งเปียนเฮลองจ่อลองอนุอัญญามันเฮลองเลยมนมุนเลยจอมปัดปังเสียงวันเฮมนมุนเลยจอมปังหมอโซความปังหักปังเปียงวันเฮคุณลูกคุณน้องคำตาหวังไอ้ช้ำใครเปียวเลยจอมสิ่งไหนย่อเมืองตั้งโจกนั่นซ้ำเปียวเลยอะไรเฮ็ดให้เฮ็ดการเฮ็ดนาคุณน้องคำก็พักเปียมเห็นที่ใดใครเฮ็ดนาใครเฮ็ดให้เฮ็ดการอามาฟ้องเมืองเขาซ้ำเกี่ยวเรื่องนั้นกำไนย่อเขาฉีก็เกี่ยวฉีมิวเปียดอกกำไนว่าตาเขาว่าตามันอ่ำเมินกันยังกำไนว่าตาพอติมิวชื่อหือก้อยนี่ก็เมียเขาเกี่ยวตังจานเขาเกี่ยวตังออกก็ได้อามาฟ้องเมืองเขาเกี่ยวว่าตาคุณเอาคำตังตกลูกยิงช่องเกี่ยวตังห่วงเขาเนี่ยหวงใจกันเนาะเขาฉีก็เป็นฉีมิวเราก็ไม่เขาฉีรองได้อามาฟ้องเมืองเขากับมิวหนึ่งคุณเอาคำกับมิวหนึ่งนายกรรมให้ฉีกับมิวหนึ่งนางอาสติกับมิวหนึ่งเขาจ่องมาโอ้กันว่าเขาทำมาฟ้องเมืองเขาไม่ปังกลุ่มอุบโอ้กันเขาตีวันนี้เนาะลูกยิงเขาก็เหลียวก้อยในสัมติว่าปั่นเมืองเลยลูกยิงเมื่อเกี่ยวกับเลยป้อเสือลูกยิงว่าแต่ลูกยิงเกี่ยวกับห่วงป้อลูกยิงเกี่ยวกับห่วงขยาวเกี่ยวกับห่วงในว่าตาเขาจะหือตาห่วงได้ว่าตาปีมังชาตาห่วงในเต้นหนึ่งโคมาใส่โคดีเสียมีเงินนำคำมากเสียลักสายลักกินเปี่ยวได้จอมป้อยจอมรามเสียเปี่ยวต่อมึงป้อยเลี้ยงเราหักลองเตียงป้องต้อยมือกันเข้ากัดเข้าป้อยมันผัดกันแห่ในเจ้ว่าตามียิงได้เปลี่ยนเจ้งไหนใครเอาใครหนึ่งโคมาใส่โคเรียนแห่สีเขียวเขาหนึ่งโคเงินโคข้ามเขาแคมแห่ยองยังกำกับไว้เตอกำกับไว้เนื้อกำกับกัดเตอกำกับกัดเนื้อกินเปี่ยวกินเขาเช่นเขาช้อยได้ได้จริงในเปี่ยวปืนขยาวว่าตาขาลูกมีตั้งห่วงเขาพอเตียวตั้งเกี่ยวกับเต้วันไหนก็ไม่ว่าตานางยิงได้มีเจ้าไหนขยาวเมีอามัดเขาเมีก็ลูกเกาถอมก็เมีตีลาดเขาเเจ้เขาเกี่ยวก้นอันก็หมอก้าหมอขายหมอกับสิมีเฉยสังกาห้าพี่น้องก้นก้าต่างที่สี่เหรียญตีหนึ่งพี่น้องเขามีสวยเขาพอติมบาติมือติมตึ้งติมเหลี่ยใกล้ดีเดียวใกล้เล่าปุ่นถามชื่อเฉพาะอะไรใครจ้างก็มีเต้บ้วนเจียงไหนใครใดลูกคุยก่อนได้มันหมอก่าหมอไปเขาป้อกะมานั่นป้อหู้เสียนตาสายตั้งเสียนหวานฉายเมืองใครหู้เจียงไหนอันเป็นลูกคุยเก่าน่ายไอ้โจมันเด้เมื่อน้ำมามันจ่องดีเมียแขกน้ำก็มีสวยน้ำมันว่างทั่วหังมีโจหังเมียใครพักเล่นเขาวันนี้วะอยากเตะมา干嘛呢？搞个咩？话咋搞？干嘛呢？话咋搞呢？คุณหัวข้ามจ้าว่ากัดหอกกัดควางกัดกูมิวโทษจากฝั่งอ้างลุงนางก็หลุดเอาจ้าออกหอกกาใครจ้าฟังยังใครพันกับพันเขาในได้หลุดว่าช่างหนังเหนียวนี่เอาเนี่ยแหละเป็นกูเอาจ้างเมืองเอาเนี่ยเอาเนี่ยใจดูกลูกเอาค่าเอามาท้องเมืองของชอกเรามาเขาเนี่ยต่างเราไม่เอาในที่เขาค่าพลัดมิริหานนอต่างหูนอกินหนึ่งอันว่าเจ้าหน้าอ่อนเขาเด้หักรองเลยกามากกูกี่ดีสาในลองหักรองเปียงเมืองย่ำใครลูกอันวันนั้นได้ก็เจ้าค่ะห้องมือเรากำมือนั่นอันว่าเข้ากัดเข้าปล่อยต้อยมือกันฉีดอันนั้นกับมือเราปั่นมือนั่นค่ะพวกมันเท่าไม้เอาเต็มต้อยไรใครมันใหญ่ปืนไม้ค่ะมันต้อยไรค่ะมันตัวเท่ากันนั่นเด้ก้อยกะข้าอามาตเจ้าเขาชอกเราไว้อันว่าเจ้าน้ามีพระหลวงว่าตาก้นกาก้นขายก้นไปไก่ไปยาวอันมันก็
จื้อเจ้าค่ะก้อยกะจื้อเจ้าสีตาก็ช่างเป็นเขาขาอามาได้ไปมาใจอีกหนึ่งค่ะนึกเจ้าหนังเขาขาได้ซอกเล่าต่อเป็นเจ้าใช่ว่าคือเจ็กวนกัดในก็ซ้ำอากาศตีปืนหักเขาขามีค่ะตีตีจังหลายๆไว้ในก็อยู่อยากกินอยากไว้ค่ะกวนกัดกันวันนั้นอาชักกัดแล้วมันค่ะอาชักในมันจังตายค่ะกัดหลายๆไว้เพราะตายกายเอาในมันมีเจ้าสังค่ะนั่นเด้เขาขาอามาเขาซอกแล้วไว้ทีหนึ่งเพราะว่าต่อเป็นเจ้าใครเอาลูกขวยวันไหนจึงเอามือดังทุกค่ะเทียกินให้ใช่กินการนั่นเด้ผ่านจังมีหยอมจังปีค่ะเดียงค่ะเขาขาเด้ในที่หลวงว่าสังเพราะว่าเบียกชิมเขาหน้าก็กินน้าค่ะจังกินค่ะเบียกผ้าเขาชนินก็ยืดยาจังหายค่ะในเด้ลองก็ลองขาเดียวขาหมดลองอะไรกินเด้พวกกุมหนาตนในดีเนี่ยกินมีวันหนึ่งเจ้าเขาขามาเด้วาต้าสันดาพองยามไรใครชอกเราเนื้อตัวเป็นเจ้าเขาขายเนี่ยไรเอาปั่นมือวันตรงไหนมันเป็นมือให้มือการมึงเข้าใจจูจ้าที่ได้ขาเจ้าในลองตั้งการเขาขาได้เฮ็ดจืดขาที่ปั่นมือเลยห้ามปั่นพอมันก็ไว้กันหน่อยก็อย่าเป็นอะไรอย่าเป็นอะไรเขาชุดต้องตายละเขาหน่อยคือตายก้องละมันตายก้องมันเยอะมึงรู้ว่าช่างอ่ะว่ามันตายก้องมันเยอะเขาก็ว่าจ้าเหมือนกันพวกก็สามมุมเขาอีสิวเขาตุ้มบะมาตุ้มกันให้มันเนี่ยได้กะก็บ่ายก็ตั้งชุดต้องตายก้องละใช่เหรอดูชุดต้องตายก็อ่ะว่าตายได้เจ้าบ่ละสังขารตะลาหลงได้ว่าจ้าเนี่ยเหมือนกันห้อยเหมือนกันห้อยอามาพอเมืองเขาเขาหมู่เดียวคุณเขามีความทางสุขคนถามดิค่ะเนาะต่างเท่าเนาะอันตูเดลีเนี่ยมีอย่างชัวอันตูเดลีเนี่ยว่าไหนคำไหนความเจ๋เนาะกูต้องถามอะไรมีอย่างอามัดฟองเบื้องขาวเจ้าเขานางขาวมีอย่างอามัดฟองเบื้องเขาก็ก้ามจ้ามใครว่าก้ามดีใครว่ารู้เนาะต่างหูเนาะข้าเจ้าเขาเนี่ยไปชอกเราดิค่ะไปกระถามด้วยกบจี้ก่อนดิค่ะเนี่ยก้ามาอีสิโลกอันตูได้ดีมีอย่างพี่ว่าข้าเจ้าก่อมลาดยาวข้าลูกข้าเมียก่อมลาดยาวข้าเมียเขาข้านายก้าไม่ฉีก่อมแล้วลาดขยาวดูยิงมีอย่างอันตูได้ดีป่ะข้าลูกยิงก็ไปลาดข้าอามาดเขาลาดเดินตางอ่อนข้าละเมียเขาลาดเดินตางอ่อนข้าละลาดแล้วจะลุงอามาดเขาลาดข้าเลยเขาขาเตี้ยมหูยาเขาขาเตี้ยมหูใครเอาเมียเขารู้หลัดในใครเนี่ยเขาเมียก่อมหูพอก็ละก่อมหูเต็มเจอก็เปิดปูผ้าคาเมียต่อถามยาวปูผ้าคาเมียต่อถามสียาวมีคนมาเดี๋ยวมีคนเกเนี่ยเจอทำมีคนเมียเจทำลูกมันปล่อยเนี่ยเจอข้าได้ใจเสียมใจสีก็ข้าได้แกในเป็นสนาความปอถามมากความอันว่าดูดีนั่นขาก้อยกาใจก็เอาเมาก็เปียกขาโปจะก้อยกามือเดี๋ยวได้ลูกลาได้ก้อยกาช่างเป็นคาลุยิงเขาว่าช่างเป็นคาลุยิงเขาว่าอันตูเดลีนโลก้าวันตาได้สันตาซัพพอร์ตตูกันได้ดีค่ะเพราะซัพพอร์ตตูเนี่ยดีค่ะนึ่งดีค่ะซัพพอร์ตตูกันเลยเขาค้าในจังหวะย้อนตายก็หนึ่งนั่นใครอยู่ปอชาวว่าซัพพอร์ตค่าตูกันก็ชำเดียวค่ะซัพพอร์ตตูในปอเมียกันโผเมียกันอยู่ด้วยกันก็สร้างอยู่ค่ะเมียลูกกันซัพพอร์ตตูกันก็อยู่ด้วยกันก็สร้างอยู่ค่ะโผเมียกันซัพพอร์ตตูกันก็อยู่ด้วยกันไรค่ะปีน้องกันซัพพอร์ตตูกันก็อยู่ด้วยกันไรค่ะซัพพอร์ตตูกันนึ่งดีค่ะนึ่งดีได้ดีซัพพอร์ตได้ว่าตาค่ะที่เดียวตูกันน่ะลูกยิงวันนั้นสามเหมือนกันเนี่ยเหมือนแลนอลูกนอเหมือนข้าว่าตาข้าลูกได้เอาอ้วนๆข้ายืงอามาดเขาต้องใจเจ้าเดินเจ้าหน้าหลัดกว่าในใจให้ซัพพอร์ตตูได้ดีค่ะเขาคันเนี่ยตูได้เจอสุดต้องตายดาเขาได้สุดต้องตายแล้วเพื่อตายก้องก็ตายดาเขาได้มันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนแล้วก้อยกาพวกมือนามาพวกตายกายก้องไหนพวกเปิดมาถามไหนเขาโกนตายนั้นดุดัดความเหรอกว่าพวกโกนตายนั้นดุดัดความบ่ได้เชิงจ่องก้อยปั่นให้ลูกคุยเนี่ยก็อามนั้นลูกยิงตายกันนี่ก็เพิ่งเคยได้ลูกยิงเขามาอยากขึ้นอามนั้นนี่ก็เขาตายกว่านี่ก็เพราะไม่อยากจ่องได้ให้ลูกคุย
เมียตายเนี่ยก็กลัวไม่อยากเมียต้องได้เป็นต้องได้ที่ดุคุยที่ไหนยกอ่ะเขาถามก็ได้ฉีก็ได้หลุยย้อนถ้าอามาลุงก็หลุยย้อนตายอามาลุงก็ว่าดีฮะนานได้ผักก็ย้อนตายหางผางมันก็เพื่อเจ้านั้นได้เฉพาะเมาตูยาวอายุเยก็ยีร้องไอ้จองเยก็ไก่ร้องไก่เยพายอำกับไก่กันไรว่าเพื่อเจอไม่ปนเสียงที่เฉพาะอยู่เฉพาะต่อเมียนอายุเธอก็ไปก็ดีก็ต่างยาวนายอะไรเธอก็มาว่าควายกะยังก็ไม่ฉีจ้อยหุ่นเตรียมเขากูมีเพียจานอาชาพอถึงมาเจรวันมวนนางกลางเขาก็ลมหนาวมีมาลอยก็หุ่นตั้มอาชิงชักเสียวนาลูกปงเจอรับตายไว้ช่วยการวางออกขอเสียตัวเด้อนายกาไม่สีตัวน่ะจุ่มร่วมสว่างกายตายเปียกสีดุกสีลางว่าไม่เจอเจ้าไข่พระอ่ำเกี่ยวละว่าเมืองคำว่าหมูตวงยองเนี่ยเมืองคำว่าหมองตวงยองอาจอมหุ่นจะมีอาชิงชักในนายก็เขาจองปันข่าวเจอว่าวตั้งหลายเพิ่งมาอย่าตัวตายพอคืนเอาตั้งเฮ็ดดุกเอาไม่ดุกคุยนั่นเป็นเตือนและอย่าสว่างว่าชานั้นเอามันเอ็นอุปยาสวะคืนนั้นนายจำปานาโกอโลปิจุมทวนนางราเชื้อชวางเป็นเจ้าป่านางเหนือเตือเมืองจึงกินเช้าเพราะเคยดุกคุยเอามาอย่ากำเฮสีตอนว่าปีขึ้นต้งจะไว้เนาย่อกำไมนายก็ไม่สิเนี่ยเจ้เธอก่อนกันย้อนนะอามัดก็ย้อนตายก่อนตายคุณเอาคำย้อนตายก่อนตายนางอ่อนย้อนตายก่อนตายเลยกับนายจอว่าก็ไม่สิเมียเขานั้นมาย้อนตายบนก่อนเลย7 วันก็เนี่ยก็จักต้องจักเอาเปลี่ยนต้องให้ได้อำชาใส่เลย7 ไหนก็ได้เชิงกรรมสุดหุ่นยาวกับนายก็ตายก่อนในก่อนใจจองเอาชาวไว้ในก่อนมันดูหีดีงามๆเนี่ยอาคารไว้7 ปี7 เดือนไป7 วันจองก็ช้างจูไว้กับพวกเผยแค่ดูคุยเฮาเนี่ยก็มาหยาในน้ำมีแพ้ทีวีละเพราะน้ำหยามีแพ้ทีวีเนี่ยเอาก้นไก่ลูกหลักความขึ้นบนในจึงที่ได้เป็นลูกคุยเฮาป้อมเอาก้นไก่ก้นได้ลูกหลักความขึ้นได้อ่ำเลยเป็นลูกคุยเฮาว่าในสิแลเจอเขาเลี้ยตึงเดเมืองว่าอ่อนกันไปขึ้นมือเยาวยาก็ปือเขาในตาวนฝุ่นพรตาตียาจ้อยหวนเตียมีพยาลูกป้าวันนาขันเท่าตีอำยาไลนางรัดไหลทาเพอก็มือเป็นจุ่มดินเจอกามานายชายกามช้ำไปเชียงน้ำหน้าใจตลาชายความจำหาคู่ดีลองใจก็หนุ่มมังชาแก่นเจ้าลูกอ่อนคุณอาดีอลองยามาพองเสาเสียเฟียหงมัวตัวกัวมูตัวใหญ่หนูกูวันกาเมาสูที่มือวันเป็ดน้ำหน้าใหญ่มาร้องเชียเป็นเจ้าก็เป็นนั้นไม่จอมใหญ่ขอดหักแต่นางว่านางกาอยู่ช่างตั้งไม่ตั้งผู้เลือดนเฟียหงมุงไม่เมื่อยาวเช่าว่างตูนกกินเชื่อเนื้อตาคือวิเชียนกงคุณอารังเจ้ามีตีเฟยไม่เผือย่อก็ไม่ฉายการนำจับกุงพาราก็เพื่อไหว้อันปล่อยเพี้ยทีแดดใหญ่มันจะก็หายไก่เย้ามันบอกว่าใหญ่ก่อนนี้มีวันละเมื่อละเนาะมีตึงละเมื่อเดี๋ยวในเจ๋ถือเนาะใหญ่ก่อนนี้หายก่อนที่ป่าชกใหญ่ก่อนเวลาก็มันลักไปกับตันพี่สิเรียนเนี่ยเนาะวันให้เนี่ยลองมังชาก็จ้องเอาไว้ไหมอ่อนชุกคอมันเจ้าให้เนี่ยวิลงกะไก่วิลงกะไก่กับนี้วินมือต่างตึงทุ่งลืมจำปานาก็วินก็เข้ามือชูเมืองใจนาห่างไกวเล่า
เมียนก็เมียนมือเปิ้นเฮ็ดไว้มาสายังเกินเยาเรามาด้วยตะวันอีกตั้งคืนกว่าคนท่านว่ำถารามบอดอาร้องกว่ามือหวาดกันนั้นเด้อยอกำในมือหวาดเดี๋ยวอาร้องบินมือแล้วว่ามือหวาดกันนั้นเนี่ยกำในว่ามือเลี้ยงมาอาลึงไอเดียมืออยากคุณเอาข้ามซ้ำปล่อยปีดหาปากลุงดินน้ำหนองกำในลุงดินน้ำหนองอาร้องจังว่าเมืองในเปิ้นปีดปล่อยอย่างหนาบ่เป็นป่วยกลางวันกลางคืนหนาวป่วยกะก่อนปีกว่าเดี๋ยวเฮ็ดก็ปิดหนองในก่อนกว่ามีอยู่เนาหนองเส้นหนองนั้นต่อในว่าได้ไหมร้องจ่องมีน้องๆป่ามีเฮ็ดเอาเฮ็ดปิดค่ำก็ไม่กะเฮ็ดก็เขาก็ไม่กะเฮ็ดก็เขายาบ่กลางคำมาเปิ้นกะเลือเปียดเปิ้นมาร้องไปชอบไปเสคำได้เต้อันเฮ็ดกองเจ้ามีชิป1เนี่ยเมื่อฟูกมาซ้ำปล่อยกว่าแท่งในก็กะลือบ่มาเพราะกะว่าตกทำได้อันเฮ็ดกองเจ้ามีชาว1เสือมาไกวลาไกวน้ำเสือมาไกวลาไกวน้ำนี่นั่นยาเสือมาเสือเปียดเปียดหาปากกันดื่มมั่มใครไม้ออกกำได้กวนลุมลาเปียดมันอยากคุณออกคำสมมติจะดำมันหนักกำมาเปียดเจ้านั่นมาในเปียงเปียดเหลืองตัวนั้นเปียดเผามาเป็นเปียดสักเกียนเด้อเปียดขนเหลืองต้นมีปอกหันต้นไม้ปอกเป็ดขุนเหลืองดูในเขาเรียนจอมเป็ดขุนเหลืองที่เขาบอกมหาหัวเขาบอกมหาหัวเล่าให้ปอกเย่าเมียมันตื่นเห็นตื่นในไส้โหว่าไหนก็ไม่เขาหลอมมือเราลุงมืออยากคนเอาข้ามบะว่าก็ไอวามเหนือเตืองเจ้าป้านางเหนือเมืองจำปาก้อยกาจำหนังปิดเจ้าในอามาปอกเล่าเต้นางรัดมันยามาฮืนเยาไว้กามือเจจ้าชิบว่า1หายกว่าเฮ็ดนานมือเลี้ยงมาเกินคืนนานอ่ำควายใส่มา1สาว1เย้ายามอันหายกว่ามือเลี้ยงก็ซ้ำโปเทียงมันยาหือชันยุบยอมหือยบหือยอมใส่มาถึงปากใส่มาช่องปากใส่มา3ปากใส่มา4ปาก5ปากน้ำหลักเบิ้ลเสียงเตี่ยมตำทาอามาถัดมาเฮือนอามาถัดไหนหนองเย้าหือตีมาเฮือนลาอยู่สาวท้องเล่าสร้างไว้กายจื้อคาเขาอยู่เดียวกับมาละซุ่มกันลือว่ากันลือดีค่ะเขาตื่นมาดีค่ะคำมาดีค่ะเนาะเขาตื่นมาดีค่ะเพราะมาอย่างนั้นมาเขากะหัวเขากะเฮ็ดก็เป็ดเหลืองค่ะเป็นเป็ดสะเทือนพอหมูเขาเอาก็เป็นคุณเอาเข้าก็เฮ็ดดิสร้างลงออกกันได้คือเราพอชิมว่าเป็ดพอใหญ่ปล่อยพอมีเป็ดเหลืองก็มาด้วยกูเฮิรนกูเย่พอสั่งมีเป็ดเหลืองไอ้เฮิรนทำมีเป็ดเหลืองไอ้โตว่าได้ไหมเปียดเหลืองเขามัดไว้ใส่ควักไว้ใส่ซอกใส่ปุ๋ยไว้กูเฮิรนกูเย่เปียดเหลืองว่าได้ไหมปั่นดีกว่างั้นไหมหมาเฮิรนบ้านตัวลีก็ซ้ำหม่อมหูซ้ำดีก็ลีตัวตายก้ามตายก็ไหมกูหนอคำปั่นดีลวงมาเพราะว่าเขามีเปียดเหลืองเขาใส่ช่องไว้กูเฮิรนกูเย่ไหมเปียดเขาเต้นไล่หูล้ำหัวก็ไม่ใส่ช่องเดียวเพราะเปียดเหลืองในใส่ที่ไว้กูหนอคำเอาปั่นดีลงมาเพราะเปียดเหลืองในใส่ช่องดีกว่าอย่าไปปันเดว่าเพราะเป็ดเหลืองมันไรวะว่าแต่ก็ไม่ไอ้จ้องเปิ้นว่าเป็ดเหลืองเขาใส่เพราะมีเป็ดเหลืองเขาใส่ช่องไว้อย่าไปปันเดเปิ้นว่าไหนเขาใช้มาเพราะเป็ดเหลืองได้เขาใส่ช่องไว้ว่าสมาเอาเนี่ยว่าเป็ดเขาขาน่ะมันดีๆก็ไม่อันตายก็ตายใจก็ไม่เขาเมื่อเราเมื่อคนออกข้ามาเป็ดเอาขาตายหนาขาเฮียงตายตัวเช้าว่าเป็ดเหลืองเขาใส่ช่องไว้ในของเป็ดเหลืองปุ๋ยเป็ดในมันเหลืองหนาเขาเยิงก็ว่าเป็ดเหลืองให้บอกก็ว่าเป็ดเหลืองเพื่อนเรามีเอาใส่ช่องไว้ก่อนในดวงเอาลูกเป็ดเหลืองแล้วขามีเคยมีชูน้ำมันชูใครเงยชูหมูห่อดีขึ้นน้ำมันก็ว่าไหนครับเนี่ยเพื่อนว่าเป็ดเหลืองให้ใส่ช่องไว้เขาสมัครว่าเป็ดเหลืองให้ใส่ช่องไว้ที่ว่าเป็ดเขาตายอยู่ทั้งวันปันเดินดำไปปอกก็เลยว่าอย่างครับเนี่ยเดี๋ยวคุณเอาคำสั่งชาอันยิ่งดวงไว้กับเป็ดเหลืองตัวนั้นเอาไม้ว่าไหนครับเนี่ยจ่ายเขาก้นเอาเปียกนั่นก็ไม่เฮ็ดเหี้ยวว่ะเฮ็ดคืมว่ะเหี้ยวรวมมาได้กลางจำฝังน้ำฝังนองก็ไม่ลุยลำลุยลำนะไม่ลองเปียกข้ามห้องสั่งกระถูกเหี้ยวเขาก็ไม่พวกกระถูกเขาไรพวกในกองเอามาสักมาอย่างคนเอาข้ามมาเปียกในห้างดีหนาเลยไม่ในขยะเจ้าเปียกในที่ขยะเจ้าเอาอันปิดเจ้าเลยอันบ่มาขึ้นมายี่สิบบ่มาเรามาก่อนอันบ่มันวันที่อยู่ที่สร้างให้อันเอาปิดเจ้าอยู่นั่นนอนสิเป็นปิดเหลืองตัวในที่ใครเอานับตัวเต้นในมาปิดเหลืองตัวในแก่เลยมาเข้มที่อารมณ์ตอนมีปอกไอ้เผาพี่เราเลี้ยงมั่งมีปิดเหลืองไอ้ปอกตั้งแต่ชื่อไม่เอามามูริการไข่นั่นได้เข้มอยู่ที่ใครโยจ่าดีมาก็การเชื่อดูยิ่งกับใครเดียนหนูมาปิดเหลืองในมาแบบนี้ไม่ลูกมืออยากคุณลูกมืออยากคุณเอาข้ามจำเป็นเช้าเลย
กูว่ามีเขาตายในเจิมเปี่ยมเชื่อก็มีเปี้ยหลึงตัวก็จะมือปันเดนนั่นกว่าไหนอันไหนคุณเอาข้ามจ่องอุ้มเปี้ยหลึงขึ้นมือหรอดูเนี่ยต้องดูยังใครเรียนเปี้ยหรือบ่เปี้ยนี่หวังครับบ่เปี้ยในหลักๆไล่ๆน่ะมามือหนังเปี้ยมึงเฮามาเปี้ยกระไรกับหัวเปี้ยถอยกับหัวรวดเด็ดมาอยู่เปี้ยหลึงอ่อนมาดูมาตาดีขลาดหนอป่อชกได้เหมือนคำนี่แหละหนออะล่ะไอ้ชกเหมือนคำลำติ๋มเหมือนเสียงตาอย่างจ้างขันหนอป่อหนอหัวน้ำเหลืองเจี้ยนเงี้ยหนอเห็นหนอจ้าในเมื่อเอาเรียนน่ะช่างเพียงเอาป่อเอาน้ำเสนอวันอย่างปั้นเอาอย่าดูอย่างงานถอกใส่ในปันดินนะวันตะวันนี่กูตายมูวันไหนไม่ไหนไม่นางก็เสียชาช่องคำนี่แหละฉันป่อหอยก็ชื่อหนูต้องอาจนายไว้ก็ชื่อหนูหัวมันก็ไม่จันเตอฉันเป็นจึงนางเขานอนก็ไม่จันเตอเป็นจึงมันนอนจันหนูเนี่ยฉันเป็นมันนอนก็เดี๋ยวก้อยน่ะก็ไม่ย่ออยู่นั่นก็ไม่อันร้องพ่อมือเลี้ยงมาเนี่ยก็ว่านางมาปล่อยมันออกช่ออะไรก็อันร้องก็จอกไปจ้องมาก็ไม่กำจอกเขานำเนื้อหวานคำแปลงขึ้นมาหยิบเนื้อตักก็มาชักนมนางให้เนี่ยก็ไม่นางก็ว่ากาเป็ดคำเป็ดคำเนาะลำคอเหลืองเป็ดคำลำคอเหลืองตาเฮ็ดมือเหมือนปึงโยกวนนวมวนนี้เลยตาเฉยปอนยังเจียนวมเก่าเสียงมือสักปานเหลียวอย่างน้อเป็ดสังเป็ดได้ลือเพียเมืองกวนตามวันก็ลองตักนาลองตังฮักเปียงคำอันใส่กาตาหลายเปียงฮักอยู่กูตาเสียเป็ดคำนอเมื่อในจึงเกยังฮักเก่าจ้อยนาสั่งนายเป็ดคำสั่งสว่างขี่รอยังฮักอามเจียวเป็ดอาบน้ำยาเลยอาบน้ำเมื่อเดียอาบน้ำยาเลือดยางานอาบน้ำอย่างป้านหลงได้เด็กกูหนาวกูตายเป็นกูเรียนเขาเป็ดกระเต่านั่นเหตุเป็ดมองก็มาเบียดลงมากำได้มาบอกนางก็นอนนี่ยักษ์ตัวเป็ดหน่อยเป็ดก็เรียกลงมาก็ไปสมาชักแก้มนางให้หน่อยกำได้เป็ดตายมาโย่เป็ดตรงนี้ก็รอกายอยู่นั่นน้ำซ้ำโลมาชักแก้มเงินว่ามังกำโลกายเดินนั่นน้ำซ้ำเรียนมาชักนุ่มเบิ่นว่ามังกำเรียนกันนั่นน้ำบอกจะซ้ำเรียนมาหยิบขาเบิ่นว่าเป็ดแดงจังเฮ็ดจังไหนตาแดงจ้องห้องอ่านเฮเดชุบดึงจังเย็นอ่านเฮเดไอ้คนอ่านดึงจังเย็นเนี่ยเป็ดตาเฮ็ดว่าเมาเมื่อก่อนเป็ดอย่างจังไหนว่าไหมว่าว่ากาตั้งเป็ดว่ากาเป็ดตาเฮ็ดมาเหมือนควันตามนเหลียงว่าตามนไกวเหลียงเก่าไปยินเหลียงจอมมาเนาะก็ไปยินจอมมาตันในหัวชุงเนาะเมื่อในเป็นไหนจำเป็นไหนจำมุ่งตัวในจึงเปมาถึงเปมาชานปนชุดจีชุดชันมุ่งตัวยันมันเปหลักนาก็เลยเป็นที่มูลที่เชื่อจุ่มเจืองเมืองก็หูต่างสิ่งต่างหลายมังกำลังปล่อยยินไอเป็ดยอดช่วยวายเป็ดอีหยังเรียกกันเลยที่มูลที่เปี่ยวเขามาปูหมดชักสายว่ะเป็ดวันไหนไว้พวกกลางคำว่านางสมอใส่ช่องหอยไว้กันนอกเสมอนวันนั้นพวกกลางคำมาใส่ช่องหอยไว้กันนอกเสมอนวันนั้นเห็นไหมที่ไม่บางถึงมา7 วันร้องวุ่นร้องไม่เช็คเอาในพิษกรรมมีชู้หือนอเชี่ยผูบนมีแล้วลูกเนื้อคานเขาย่ำหูเขาในก้านเอาตินตัวหูก้านเอาหูตัวตินก้านเอาตินตัวหูพวกบนวิผูเนี่ยเขาพิษยาวก็มายักวิทย์ก็ว่าชักวิทย์น้มเบิ่นก็ว่าชักวิทย์แกมเบิ่นว่าก้ามใจขึ้นใจลองจะหมักเกาหมักขาว่าก็ว่าชักหิมตาก็ว่าชักหิมโชกเบิ่นว่าเขาได้ทบทางพิษก็เลยเห็นนะลูกเนื้อคานเบิ่นก็เอาเขามือนะลูกเบิ่นไอ้พวกเขาใครเขาเนื้อลูกเตะเขาใครเขามือนะลูกเตะลองสำวันไหนอย่างไรใครเขามือนะลูกชาวปุ่นทำเอาเขาลูกวิวารัดกว้างว่าปุ่นจะสัมผัสดาดน่ะก็ไม่ใจเดียวน่ะลองก่อนจังเส้นใจสังว่าถึงมาตาคำก็ไม่ไอ้ล้ออยู่ในช่องเห็นลึกมาต่างๆกันไหมโม่ในช่องว่ะก็กับโม่ในช่องที่เจ๊ก็ผมห่วยหู้ในมือจ้าได้เฉียงเนี่ยเขาก็ไปหู้วันจึกถอนผายออกไหมจังดังเลยจังดัง
nó tàng hô đó miêu mà hoàng nó chân chú ha miêu hoàng nó chân chú ha pi bắt chú là giải bắn khơi hóa ba của mao biết cầu miêu mi nó chân chú haเขาเนี่ยชอบหาก็ไม่หันนี่นอนนี่ดีค่ะนอนนี่ดีค่ะพอเขาหันนอนหลับมามีอยู่นี่ดีค่ะถามมีมาชอบดีเลยชอบแต่แล้วก็ว่ามีไหมสัมคืนนอนคนหันหลับมามันเดียววางให้นานตั้งเคลื่อนช่วยวางเงินทำความจังอยู่เยาหน้าตาผู้ทุกคนนั่งเหนือกูเจอตาตาเปลี่ยนเศร้ากำเนิดนางเขารับไปซิวมัวเลยยังอันเป็นเชื่องวินนางจันเติงรับมัวดอกกำไรขึ้นนางก็ยังไปรับมันจะจับเปียนกูเมียมาจีนนั่นนะกูเมียมาอยากช่องเปียนกันหนอกให้ไหนไหมพอลืมมาก็ไม่ห้องเสียงน้องถังอยู่ก็มันมากขึ้นหรือแล้วเฮ้ก็ไหนเช่ป้าเมียสวยเมียอะไรว้าวมันมาหรือหัวเนี่ยยาพี่เจ้าไหนอย่างนั้นเจ้านั้นมาหรือหัวเมียเจ้าไหนมันขึ้นกระไรหัวอย่างไรนาก็ขานในปินไปล่วงเสียตานอนควานกินชาตามหวาดไปคำสวยวายหน้าก็ฝ่าว่าพอตีไว้กันดอกเมียมาช็อกตันหันกูมาจากน้ำเบี้ยเปียกเก่ากว่าเขาเลยมือไว้กันได้เต้นว่ามันยาเก่าสักทีไว้ตันหันนะก็เอาลักขันเธอย่อเอามือไว้กันได้ก็ไม่เอาไว้กันได้พอให้นะก็ไม่อยู่ตัวนั่งตีรับมาลองซ้ำอยู่ในช่องห้องแท้นั่งปากผักกลางหลอมตัวอาทิตย์มีเหลือยังไงสิงยังมีเหลือหน้าก่อนจะหนึ่งปากผักกามันก็มาล้วนเป็นผักกาอย่างงามๆมาหลอมตัวมีผัวให้วันนี้ไม่มันนอนไกวมันตีหอยมันนอนไกวตีหอยมีผัววันนี้ปล่อยมือเลี้ยงมากขึ้นจีวกไม้ยังก็จีวกไม้เขาไม่คำว่าเมียอย่างมาเต่ามาก่อว่าจังรับดังขึ้นว่าไปนอนผักกาไอ้เปิ้ลตัวสีมาก่อห้องมองยังว่าอยู่ก็ไม่กลางวันnàyใครเตียงไม่ออกกำnàyมันออกมาปอชุบสีเปียกกำnàyปอดขนปอดสามนั่นหับอุ้มไม่กำมาต่างขาตั้งมาจากตั้งใส่ตั้งข่าวเลยกำเป็นชักตั้งไหนเจ็ดหน้าเจ็ดตามันนั่นไม่กำมาปีกวันมาใกล้เกียมกำเอาตีหนอนมายายชุบใหม่เนี่ยกำเอาคือเอาชุบเปียกมาควบคุมหนังนี่เนี่ยกำnàyเปียกสมหอมเฮียงหนึ่งนมลิ้นหนึ่งนมหนึ่งจุบก็ไม่นั่งก็อุปก็เดี๋ยวก็หน้าจีเวินว่ากาคำเปียกตั้งยิดเหมือนเฉียเมียวใจยอดทางหายตึกเมาตั้งยิดมันเนี่ยง่ายหลายเผาเหมือนกวนหมอหนากับไก่ลายผายป้นเชียงตีตัวแก่นมาตาดอกตลอดตรอนมั่มปิ่นกวนอมรัตมอจาก็เอาว่ากาเปียกคำเปียกคำยักษ์กำเลยดีจอมเล่ยาชักนมตอดจางสังชื่อว่าผีว่างโคนผลว่านางเลียดจ่าเมื่อเย็นเปลี่ยนจ่าใจช่างเสียวหามุนหาเสือเป็นกวนนี่ดับเปียดอยากเคยตาเห็นมาในเหมือนกวนปีเมื่อก่อนเผื่อกำเนี่ยหน้ามาตั้งหรือตั้งเหตุกำเนี่ยมาหลองเตยของมาเห็นชุบคล้องกำเนี่ยมาถูกเที่ยวกันเลยมาไงนี่ว่ามาถูกคึ้มกันเลยมาไม่เลือนั่นเองเขามัดคอมาเนี่ยพอมาพูดออกก็ได้ฟังเอายืนเป็นกุนหนังที่มันนั่งคือมันเรียกก็ไม่มันก็มาชุบชับไปเอาใส่ช่องขึ้นนี่เอามือเพียนไปเนื้อลูกคุณก็ไม่เจ้าน้าเขานอนเช่นเขาพักกินเจ้าคำไหนกินเขาเจ้าเห็นไหมกินเขาพักเต็มเจ้าเลยเมื่อกินเนื้อลูกเฮ็ดคำไหนเอามือเฮ็ดกินเนื้อลูกมาแล้วเฮ้ยเนี่ยก็ไม่แล้วมาชอบแซ่บกันเฮ้ยเนี่ยวะเป็ดเปี้ยใหญ่โม่วะเนี่ยวะอย่าไปโม่กำอย่าไปดักกำนำไปกำพวกนั้นนางก็กินเขามาเนี่ยร้องก็กินข้าวคากับรัดต่อกันอยู่ในกำมาขาตื้นไปรัดต่อกันนะพวกใหญ่โม่เนี่ยก็ในชุบอยู่ที่นี้มือกันใหญ่โม่เนี่ยตับชุบตับปากกันไว้ใหญ่โม่ไหนกินข้าวยังไงพวกกินข้าวเนี่ยก็นางว่ากำไหน
เขาเสียแน่อ๋อก้อยกาคำว่าเก่าไรนวลดังดีดังรักก้อยกาคำได้สูสติดีๆพวกเขาฟังสูในสูหือเขาไว้ๆนะพวกสูย่ำรับหน้าอ๋อนั่งลำรับในก็หือไว้ๆหน้าอ๋อใช่หือพวกเขาห้องว่าเชิงจะได้ไม่ได้ก็สูอ้อในก็เดี๋ยวนั่งเลยยินก็เอาไว้ๆพอตั้งนานตั้งเลยปันชูบันอ๋อเปิดลึกๆมาห้องจะได้อ๋อเปิดจะได้อ๋อย่อลึกหนาก็ปนห้องปุ่นปุ่นรับชิงอะไรก็ไม่ห้องหนาเนอปุ่นรับโมดองย่อปุ่นรับโมดอะไรก็ข้าจะมาถามลองถามกลางกันเนี่ยกำไนพอปุ่นนอนเชื่อใจถามกันจังถามดูหยันค้างให้ลักกันอยู่น่ะห้องตื่นบนที่ว่าปุ่นทั้งหือที่ขาดที่เวลาโตกันดูปุ่นลาโตกันเนี่ยอ๋อปุ่นลาโตบ้านนาออกกันไหมปุ่นก็นอนเย็นเชื่อปุ่นตอบกล้ามันในคนนะคะลาโตกันไหมพอก็มันต้องถามร้องกันเนี่ยกันไหมว่าที่คุณเหลี่ยมังซาปายานาเชเมืองเลอตาเสกวนงอนมอนขุนมอนใจมอนขุนสมใจจางเพื่องไรเปลี่ยนกว่าเฮดูเกียนนาเจ้าเปลี่ยนตั้งสดิสันเตียนางลาช่วยว่าเปียดคำว่านาเมนามาจิปีสังฆานาเมนามาปวะหือไกนาเมนามาเมวะหือไกจำหมอกไข่ลายเท้านางแล้วเปียเจ้าจึงเปี้ยหมอลงหมอลางแล่เป็นปักผังเป็ดนาคามก็อยู่อิงค้างกันในเปียวอยู่เลยไก่จำหมอกเนี่ยไข่นางถามว่าปีอยู่เลยเนี่ยป่ะน่าปีเป็นเจ้าเขือเผออยู่วันเหลอเมื่อเหลอมาหลังเจ้าเป็นเป็ดคำเขาขัดขึ้นว่าวันนะกูวันหยางเป็ดเจ้าขมูจักแกมจักนวมขำจมเลยตะหักต่างเปียงพอมึงเรียงมาก็หลังเจ้าสับปะตันก้นใจหมอยายหมอยักหมอชักหมอกาบอาบแต่มิวเป็ดข้าก็ตื่นสติอยู่อ่ะก็ยีเลยจังเป็นเจ้าไหนอยู่เมืองกันได้อยู่เมืองเราบุญคาปีวันไหนไม่ว่าเต้นนางดีอ๋อคำปานลำเกียงมาตาเสือจันแขนสาวนางเราขอดกลางสำถามเฮามันก้อยกาปีติลาดรอบยันปนน้องเสียงเตียงผู้หูผู้เลียงสร้างในปีก่ออยู่สร้างเจกลางปราณาชิโยอาญาลืมขวางเองลาเขาได้เป็นลูกนางเนี่ยวัดดีสักเทตุข้าขานเจอวันเลี้ยงจ่องเผียวอากันได้วะเขาว่าในจิวกุงพลาเป็นตางน้องใจเจ้ามังสาชวดตายเอาเขาว่าพี่เป็นตั้งทุกข้าใจยาพานแก่หรือต้นมีมือมันแขนกวายกาพิสุมาอยู่โดยยักษ์ขาพีพายไล่ตั้งไหมคำชุบะคอสอเย็นเป็นตัวเป็ดถ้าฮิตาถึงเมืองนางอยู่วันไอ้กันในอย่าจะวางเฮาเพียยังหลัดเนี่ยน้องนางมีนางในไก่นางลูจิวนางว่าไก่จีขณะนางสวัสดีเขาว่านางสวัสดีว่ะโพสุกาละนางโพสุกากะกะขายฮะมันจะข้าเป็นชาสุปีขยาวที่เราปล่อยไปขึ้นเป็นหน้าหลานจะปล่อยมันกระชองฮะมันจะข้าปล่อยเมียควักกูกองเขาคาชุนจัดปานก้นขยาวมันใจที่ได้ปล่อยเมียควักชุนจัดปานก้นเลยมาหลายเดือนอะไรมาหลายวันล่ะได้มาปีปลายเอาขยาวไปช้างจุงง่ายๆไปง่ายๆครับปล่อยอาเช็ดจากเพราะว่าก้อยกาเพราะอะไร7 ปีไป7 เดือนไป7 วันเด้เมียในช้างจุกเขากองไฟเอาก็จุกแจมหนมไข่ในเต้ตื่นแบบในโขขยาวก็เปิดมือเดียวในมีอายาลาเฉยบอกพาแค่ไว้ตัวหน้าตั้ง7 เดือน7 ปีไป7 เดือนไป7 วันในเต้เผอบ้ายาเมียเอาแค่ในเต้จริงตีได้เปลี่ยนดุคุยคุณออกคำอาจ้องลองตามที่เจ้าหนังในสังว่าพี่เมืองไก่เขาได้เปลี่ยนไรบ้านในเต้พี่ว่างก้นฝนว่างแดดวันฝนแก่ไก่เขาความเลยชัวขาก็เลยขยาวในเต้จำเจอไหนเอาขยาวจำเจอป้าจำตัวขยาวจากนั้นเตี้ยงขยับผัวข้าก็ปอให้ก่อนที่กระเฮ็ดขยำซ้ายปีป้อมหมอยามีสูตายมีใจขึ้นได้ครับวันนั้นไงไรคณะอามิงข้ามาว่าไรเอาคาโลที่เรียมได้ละพี่ป้อมปันเอาขยืงป้อมปันเอาขยืงป้อชุมปันเอาเขาได้ชิวชุติมามีอยู่ด้วยกันเนี่ยปันเอาป้อชุมปันเอาปีมจังมาละไงบ่ชุมปันที่เขาจังมาล่ะบ่ชูยืนเนื้อตักปันเนื้อเขายืนหนังหักปันยืนหนังมันปันหนังป้าคือชูหักเขามันในเฮลาที่คือชูของเขากูวันมันในเฮลาอูชูลาเต้นั่นเอาข้าวมือเปลี่ยนเป็ดพวกกังวันเฮ็ดเป็ดกังคำเฮ็ดก้นนี่ไหนใจละใจละวันไหนไม่ปีหน้าปีเอาหมอจังไหนก้อยวันเรียนวันเต็มวันน่าลอยกะ
แต่มีสูมีจะขึ้นมีหลายใหญ่หนองตาพี่ว่ามีสูได้ปีญาสารชาติมีใกล้สังว่าตาย7 ปีก็ตาย70 ปีก็ขึ้นแค้นกับพี่อย่าไม่ใจสังก็กาปีเลยอยู่เลยทั้งเลยนอนมุนชอดอยู่เลยตัวหน้ากบงบกันให้ได้เมื่อไรเนี่ยเปิ้นจะล้ำมาเขาจ่องไปยาปันกว่าว่าเปิ้นจะล้ำในเด้มันเรียกจ้องสังนางพี่ว่ามือเลยเปิ้นตัวชาติจะล้ำตับกับอาสามอาเชี่ยวหลายอย่างสิงป้องมาได้เลยเขาจ่องไปยาปันบนหองจี้จุ้งกะเมื่อเลยที่เขาป้องผู้ผักป้องสองกันก่อนกันนางพี่จังไปหังอย่าไปว่าเขากูชุ่มตัวใหญ่ว่านางพี่กูเป็นผู้แปดผู้ฟังกูเป็นผู้ตาผู้ตั้งก้อยปอมือนำมาปอไอเปิดเอาได้จึงไอ1 เดียวไอ2มือซื้อเมียวสัมตายกายอมก้ามือนำมาสัมเตียจับต้องมันตาขนางกูไอผู้ใหญ่ไว้กำเขาปียาเลยปีนเลยเจ้ปอปีนเนี่ยว่าช่างอ่ะอย่าทางหยาบล่ะอย่าทางหยาบนางปีลอยมาเปลี่ยนไหนไม่เจออย่าไม่เจอมีสูนในเจ้กาเปียงใครตายกาปีอยากขึ้นเลยนางปียุ่มปีดาจำเปียงข้ากลางวันเป็นพิษกลางวันเป็นพิษกลางวันเป็นพิษกลางคำเฮ็ดกวนเชื่อรุ่นหมุนซ้อมกันอยู่เด็กเปียวยกว่าจำเปียงมันไหมว่ากลางคำมาได้ร้องเฮ็ดกวนเนี่ยอยู่นอนเลยนะกลางวันมาเฮ็ดพิษว่าเฮ็ดพิษเนี่ยก็มันเหมือนกูปอกกำไรกูปอกได้ปนหัวปนอุ้มไรหลวงปนยิบตัวไหนดูกำไรอย่างยิบพิษเขากูเหม็นมือเหม็นเดียวเนี่ยปันปนหัวพี่เลยไงกูบอกได้ว่าสุ่มหอบตัวละใครหอบตัวเป็ดคำวันไหนฮะเปิดหอบตัวได้สุ่มใครหอบตัวเป็ดคำตัวในหอบก็ในเกาหอบมาหอบก็จุดเมืองนวมนู่นวันนั้นเติมอย่างกันหอบก็เผื่อหูเคียดกันเฮ็ดกันก้อยเอาแหละกำไรพอหูเชี่ยดันเมาเนี่ยใหญ่หอบเป็ดเขาคงเหม็นมือวันไหนฮะเปิดนี่เอาไหมตื่นแบบวันเผาหอบเฮียร้านนั้นได้หาเช้าอยู่ด้วยกันได้7 นาเดือนไป7 วันเงาท่านขุนมังชามาตัวกลางโอกลางไอ้ใส่ก็ตาใส่ปะโยอยากตัวได้ผืนคู่ก็ใครหามองก็ปือปอง2 วัน3นางมันก็จับตู่ก็กำไรหือที่ซื้อหนูวันเดียงเสียงแป้งลูกยิงเจ้าพังกว่าเสาป้องมองหน้านวลพองเอาไว้โชว์มาวนตัวเนื้อตัวปลานักทักปลาลูกหางลานักมากว่าจ้องวัดนางอย่างนี้มันน่าจะจ่อยย่นั่นก็ไม่นางก็หมองมาดีๆก็ไม่อันไหนเปียวเตี้ยเปียวว่ามีจีเดินไป7 วันก็ยังกำไหนจับต้องปลาตู่มากำไหนปืนมือเรานะปืนเรามันจะสมุนอย่างเราคำเดียวต่อเป็นเจ้าค่ะตาช้าตาหนาหนาวขยาวลูกเจ้าเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยมึงห้องมาพิจว่าพิจก้นๆแล้วมึงนอนด้วยมันมึงห้องมาเจ้านางมือไก่หัวเขาว่าป้าเดี๋ยวขึ้นมาฮัลโหลลูกเกี่ยข้าพ่อที่หือเขามาเมื่อเป็นลูกเจ้าลูกขุนไอ้เจ้าเมื่อเป็นลูกบุกชุมลูกหมุนชุนหมังน้ำเต่าเขาว่ามันว่าเป็นลูกเจ้าเพราะเป็นก้นใจป้อมยายไปสิวขึ้นกับปันก่อนไหนจ้องลูกหมูฉุนแบบน้ำเต้าในเมียวหมุดดูมันเดือดควายไว้หนอนิ้วยอกกันควายไว้เท่ามันหน่อยมั้งทำนั้นป่ะทำนอนอย่างมือมันนอนผ่านเอาข้าวป่ะเงื่อนเขาเลยมาทุ่งจำจะราชื่อป้อมราชื่อนั่นหลับอยู่นึกคอยอยู่เตามั้งน่าจะหลักชื่อก็มิติปอมหลักชื่อก็มิติปอไว้ปอผลตึกหนึ่งร้อยมากกว่าไก่ห้วยอันอยู่ลุยคาในก็เป็นปอก็เอาปั่นก็ขยาวปอก็เอาปั่นมาเมื่อไหร่พร้อมตองคาปอได้มา7 เดือนไป7 วันปอสั่งปั่นขาลูกไว้คาเอาเงินปั่นเงินจังนอนโดยก้นเอาข้ามปั่นคุกข้ามจังนอนโดยก้นก็เอาสั่งปั่นเมื่อตัวมิจิตมิจังยามมิสังบาขายโยอันปุณมาชักปอได้ปอหับลงขึ้นมือปันขาลูกยิ่งไงเปียระเปียเดียวหมอเฮ็ดก่อมใจหมอเฮ็ดจึงเปลี่ยนในขลาปอหมอเฮ็ดจึงลูกยิงมันล่ะสัมปูลูกขุนจ้าในเจ๊หลักหลายเป็นได้น่ะพ่อเขียมเลยเจ๊ตัวนั้นเอามาพักเนื้อยามมา
ตันพักจ่องพักตันพักใหญ่พักใครปอปอเปี้ยตัวนั้นจ่องเชียงกำยอมุนโยไอ้ก่อมเซลปอมันเป็นหือปอกลางคำมาในปิ่นกวนกลางคำหมอเฮ็ดกวนกลางวันหมอเฮ็ดเป็ดปอเมื่อเรามาหลัดเมียวกันได้มันเขาหูเขามาเมื่อก่อนนั่งสร้างหินเขาได้กลางคำหมอเฮ็ดกวนว่ากลางวันหมอเฮ็ดเป็ดได้มันหมอเฮ็ดกวนผมมือจ่องโม่หญิงโม่ก็หูถือข้อคือด้วยกันเด้อมันถือข้อคือด้วยกันเยอะตีเตี้ยอันมันหมอยก้นอันมันเป็นหางก้นขยือมันเป็นตัวก้นจังดัดการก้นขโปโอ้มันโมโลข้าวฮะโมข้าวโยมหมอให้ก้นหลายก็จะฮะจะข้าอันปออาบันมันโมโลข้าเป็นก้นขโปมั่มวันนี้ยังหนาเต็มกายขอมาว่ากลางวันเป็นเป็ดกลางคำหมอเฮ็ดก้นเมื่อวันไหนก็ดูสังเมื่อว่ากลางวันมันหมอเฮ็ดเป็ดกลางคำมันหมอหลอกขับเป็นก้นเลยไปกับหูเขามาละก้ามงอมปั่นตายอยู่นะเมื่อก็คือมันเฮ็ดก้นมาละคือมันหลอกขับเป็นก้นมาละมันเป็นเหือวัดมือหลัดโขงเจ๊ไหมนะว่าที่คุณเหลี่ยมังซากำในมือคือหนอลาเชตัวอันเปิ้นอันเปียวหลัดวันนั้นพอเปิ้นอันเปียวซองมือเขาจ่องเปียระทีกุ้งใหญ่เต้นางลาดเวพออันเปิ้นพอได้เจรีเจลามนั้นอันเปิ้นพอได้เจลำเจรีกำในเตมือเนี่ยปั่นคุณน้องมังเจอยากมีขี้กีดาคว้างเมื่อเนี่ยปอผ้าคาแม่ต่อจ้องขยาวหัวพ่อมือได้ปีหัวพ่อมือเขาจะให้เปียกมือก่อนกว่าหัวมือทอยอมือสิว่ามันหมอเฮ็ดก้นล่ะมันหมอเฮ็ดอะไรก็มันหมอหลอกขับล่ะพวกข้าววางติดหลอกขับก้อยขับปัวก็พอมือวางมันติดหลอกก้อยมันฮื้อเด้เขาถอดเดียวเปล่ายองเพราะว่าเฮ็ดได้บ้านหมอหลอกขับเลยก็พันขือหลอกกันก็เดี๋ยวมาบ้านหมอยองอะไรมาพอลูกยิงวางเนี่ยก่อนอันลองพูดเอาใหม่คำบอกยิงกุ้นหนังตอกชอกที่ยองเขาเนี่ยเจ้าไอ้ที่ไหนไว้กันเจ้าเมียวนั่นเดียวก็การมีต่อสู้nàyตายกว่าnàyหมอยาขึ้นนะไอเตี้ยตายก็ได้หลายปีเอาดิค่ะได้ปีไป2 ปีได้เลยอยู่10 ปีมึงก็เลย20 ปีมึงก็เลยดิค่ะเนาะกะยาเลยยาพอๆนะป้อมยาวันนี้ก็พันเอาขืนดื้อว่าพันเอาดื้อขืนแล้วเอาให้ดื้อชูไม่ได้มั้งเปียงค่ะอันร้องก็เอาตั้งน้ำมาหิกวักมันเข้ากว่าเจ๊กันไหนเขาเนื้อลุงดังคันยืนกว่ายองย่อกะหงเช็ดกะถอกเฉยได้ก็ไม่สีกวักมาเดี๋ยวหนึ่งมาย่อกองก็ไม่พอหงเช็ดเอาน้ำลายจะพุ่งจะบริยองลูกมันหนังยองพอมาถอกเฉยแทงกำเลยเจาะหูยองก็ไปถามว่ามี3 คนหูยองห้องหาลูกยิงกันตั้งกันในเจ้าห้องหาผงลูกยิงเมียลูกยิงเมียลูกยิงอันใจเงี้ยมาแล้วเจ้าจอบป้ามีลูกแขวนจำเงาหือมาแล้วในนอนผันขึ้นลูกใจลูกขึ้นลูกใจมาลูกในเจ้าชิก้าในมาอยู่ยิ้มคาในมาเจ้าชิก้ามาอยากเขาได้เป็นชิก้าคาในชิก้าในก็ไปจังหลัดก็ไม่ได้ดัดว่าลูกยิงมาเลยเมียเขาเป็นสิ่งมีสุดที่ละเมื่อวานนายเมื่อตัวขาแดงเชี่ยเจ้าเยอะปอกเขาลองเขาเมื่อไม่มือหันอย่างมาฮัลโหลมีเจ้าเด็ก家的大家没事拿出当来点错药อันนั้นว่าเข้า3 ก้อนได้4 ก้อนตั้งอามาตย์เผยตายเขาเลยลูกหลานจะเขาเลยหลานปามป้อในเสียงเอาเผยให้ลูกคุยก็เขาได้หูดมานั่นง่ายก็เลยข้าหลามาอยากข้าได้เจ้าพี่คุณออกข้ามอันจู่ก็ได้ก็ในเตี้ยข้ามปันให้ลูกคุยข้ามปันให้ลูกคุยเมียก็ให้อย่างเดียวปันเฮ็ดเมียปันเฮ็ดเมียเจ้าเฮ็ดปอพึ่งเมียเจ้าเฮ็ดปอพึ่งเมียปันเฮ็ดแต่ช่วยดีๆละนางช่วยดีๆพี่ว่าสุดท้ายนั้นลูกยิงหาลูกต้องเหมือนเช้าคือนั่นหนาเพิ่นเหมือนก้นหนาวจี้หนาวจ่อ
หนานั่งก้องอยู่ก้องหรือนั่นหากมีสองก้อไว้หรือนั่นชัวปันเฮ็ดลูกขวยใบลูกขวยมันเป็นหือได้เป็นนันดาชูนั่นนอนด้วยกันนิ่มจมูกจำหันเลยมือจ้ามันเป็นเปียดมาลูกนาย7 เดือนไป7 วันห้องผือสตังปันมาเป็นเรื่องไหนน่ะช่างว่าคือล่ะอันชื่อว่าปอปึงในก็ห้องป้าว่าลูกขวยก็ห้องป้าลูกห้องเป็นข้อเดียวกันเพราะนั้นเนี่ยก็หรือว่าปึ้งขวยปึ้งขวยปึ้งขวยช่างว่าปึ้งขวยก็ไม่ใช่ปึ้งเป็นปอปึ้งขวยเป็นลูกขวยยากามันในอ่อนกันจอมชื่อและเจอเผยจุมมันยามานานอ่อนการฮิสิปล่อยหลง7 วัน7 คืนเงาก่อนเกินอำนาจได้จำป่าเวลาเบี้ยวเจ้ามังสาอูเปืองเงากามาในเมืองเจ้าจำปานากอที่ผิวกันกนาหลวงจองเมืองปันกามังสาปาโลกนั่งจินเมืองสตางเมืองเยอะเหลินเปืองสตางกาเขาสีเมืองก็พี่ถ้าเขามาไว้ช่องมังกลาเชิงลืมถึงเยี่ยงลายคนละก็เดียวยาลีอามยามาขุดล่วงหมอยาหนอมพี่เพียต้นชื่อมันยาวคนละก็เป็นอันยินกูคุณเดียลวงยามาพอก็นางเมื่อลาจำปายินนับยินมอนลวงเจ้าไอ้ละอยู่ช่างเจกังช้ำสวามาไรน่าสวัสดีเจ้าอ่อนแจ่มเสดสาเป็นเจ้าฟ้าหน้าเหนือเมืองสตังท่านเจกุไหลเดิมเนาะไว้ลองเผื่อลองมอนทนหนาพ้นชื่อช้างจากกาเย็นอันละชีก็ไปได้ปันดังจอมชูความงูจุงหาชิดสาวลังตานาตังคุณอมุนมุงเมืองพุงเอิงกำตากุ้งเอิงจำกะเย็นจอมอนมันเขียนไกวทนในหน้าสวากันในวางยศคือที่ใจตานขันเสียงบางรังกว้างป่าเปลี่ยนตังมังตราชิกจอมเอาตังใครหอมดียังงาเปียงตูเสียวมูเสียวมือวันไหนเนียงสีอาสวัสดีมอนนางกางข่าวเป็นเป็นชาวเสียวคือได้เป็นเอื้อนวันจันทร์หักจะมวนเชนอลวงนวลลวงไหลปองใส่ปันกันหิวมัวมวนนางไหลหนีผู้มวนโดนหูชื่อมวนจามเปียวหอโชหอนอดีสาต่อยตานคานไหลปองเจ้ามอนจอมยอดไข่หอมหิวกว่าตุงมาสวัสดีกันยายสว่ากังในจตุตาตานก้อยตานคันในไว้ดูก่อนสวนาภาไปว่ากาแทงก็ปือข้อยังนานยานหอกว่าธรรมาติสนาเจนเวเป็นปูเจนดาวาไหลทาข้าดาร้องเจ้าจำนางเมืองยอดจำปาข้าดาร้องไหลตั้งใจหวนเจนกันใจหวนเจมกันยาข้าดาร้องเจ้าช้ำสวาดีไว้เป็นตานขาหนึ่งปุ่งตานเพื่อก็สาธุมอนเป็นกลางด้วยตามุนไว้มุนหาไหนเลี้ยลายซ้ำปินสมาปฏิสิตาต่อยตันคานงาบยาอย่างผังเมเตจับกับมาตลาห่อชวนอ่อนหลีก้อยกำในชะเมต่างปังปล่อยปุกหนึ่งมาจ้าถอมกวนล้วนกวนเท่าเจ้าข้าป้าปีต่างเชิงเจนาลาเดเผอก็ชูจ่าปากเปอินตราเผอก็เพียวมากามในเมียนป่านมือคานงาเปียวประมาทปตองนานเป็นสมาปฏิสิตาอาคารหาเพื่อกาปนานำนาตกาตังสิเปิดถอมจังแย่เผอดึกอีกอย่างเผอก็ต้องมาเจ็บเอา
ธรรมะเทศนาต่อเจ้าพอเปียวมันปีไว้ช้างมัดมันมาที่เอาก็ดีเอาตาลาตาในยินเอาดีๆเจ้าเมสีหูสองตังและเล็กนางตังลายพระก็เขาเป็นใส่เสียงคือทำแล้วปักเป้าพระก็จะลำกังจะแล้วก็เฉยสางวังต่างนางต่างคนเกิดในเนื้อกุนจำปูหมุนผู้ไกวมันป่านเอายำเหลียวถึงเพียวหดมาศาสนาพระแก่นเบื้องเสด็จพระก็ประถมต้องศาสนาพระมีมาแก่นตานเก็บเอาแล้วพระก็ประถมต้องมาต้องว่าตาโหแลตาลาดจางไข่หน้าหนุ่มล้อเท่าเจ้าข้าวพระได้เก็บไรนั่นอย่าสวายแลตองดายามพองหอสวนอ่อนอดีตังชื่อพระก็เขาเป็นคือคำลันสร้างเนาะเป็นปางไกวตราชูเก่าว่ามาต้องเอากำนักมามีเมาแจ๊บมาทวมกาวะใครกินน้ำก้อนกี่ใครกินกี่ก้อนนำอันว่านายเขาเป็นจิมปินจะมาปฏิสิตาธามานุกาเดียงกาจึงสังหัวมาตราเจ้าเนราชขุนนางตราซ้ำเนราชเจอจ้าขุนนางเก็บมาตองฟังหูมาดเก็บไว้ช่องตวงสอถ่อมแจงแล้วกำแน่ปิ่นจะมาปฏิสิตาออกแจงน้ำหน้าตัวตายเอาเนี่ยป่านยิงใจขานอ่อนสอนกวนขันลื่นแก่นมีมาก็สอนแข็งลูกก่อนมายินตะละห้ามาถ่อมตะละกลางเสือเผามาลองจอจ่าช่องสามเนี่ยว่ามายินก็ดีว่ามาถ่อมเช่นหยาดหาติดัดอามเสียงเต้นางใครมักนางไรมักหม่ำที่ได้ชัวกูเหนือเจ้าขึ้นวันนางกาหนุ่มเท่าปักว่าเขาอยู่ด้วยนะสังขารเมากาดเนาะนางเตมีได้ดูได้ถอมตะลายเอาปักเปิดป่านเอายังดีในเพียปันพันหูชิงเอามาเช่าเกิดทบยาศาสนาคำเจ้าเป็นเจ้าในเอาว่าได้ยังใจเป็นผู้น้องว่าได้เก่งจุงตันเศร้าตะเกาเขาเอาติมขืนข้างยางใจทะยนคนเราเจ้าเลี้ยมเสียมขืนมูเชื่อเจอเผอจุมันวันในวันดีปีได้ปีกว้างในจองเมืองนายยิ่งใจก็มาตองจ้าประชอมเนี่ยตลาในสั่งสอนชูมาว่าตาจิมไตจิมทยนลื่นลำซ้ำเสียมตาเสียงเปิดถอมแข็งยายอนพึ่งเผอก็ประมาทประตองพ้องมืออยู่ในเผอก็ต้องชีกามในขึ้นไข่คานอารมณ์เมลาเพียก็เพื่อไข่กว่าจันแลจันหนึ่งคันแลคันหนึ่งนำมีประดางหลังป้อมถอมกัดป้อมถอมจางยิ่งอ่อนเลใจอ่อนจำปังอยู่สัญญินกลางกามในคืนไข่คานแทงตางอาลางไม่ได้ยามนั้นนางแจ่มเลี้ยมพักกระเปียมหลีฮิตเขียงสองใจเฮียได้เขียงขุนสองใจยามันสายได้ลุงกูมีลงตังอิดูลามันปอกสีขึ้นมาอยู่เช้าทางป่าเถื่อนอีกหนึ่งมาการขึ้นนอนตีหนือไม่มีหนังยาวย่อกำไม่ตะกันเท่าเจ้าขาวเขานอเปิดถอมแทงคานหาเปิดถอมแทงคานหากูเอาในวางกันอันวันนั้นเต้อย่าไปว่ามันเป็นจังสมุกปืนอย่าว่าสีกรรมเพราะมันเฮ็ดกอมปืนจังสมุกเพราะมันป้อลูกมันก็ตลาเจ้าพระเป็นจอมหัวไว้ก็เปิดกวนเอาหน้าเพราะเขามือก็ปืนหลัดจอมเขามือหน้าเพราะเขาดีก็ปืนหลัดจอมเขาดีข่าวเงาดีในผีเมียเอากว่าข่าวเงาผีในผีมือเอากว่าถ้าเก่าเขาตัวชาติได้มีอยู่กูก็นอกไว้ก็ป้อเขาหมอเจนใจมันยังเชี่ยวกันร้อยอยู่โลภะก็มีอยู่กูก็นอป้อหมอเช่นจ้าโลภะกูฉูก็จังมีอยู่โลภะเป็นกูฉูในโลภะอีสังก็ในจริงโลภะอามานะกะตัมว่าโลภะอามานะกะตัมว่าโลภะมานะกะตัมนั่นจะเป็นดีอยู่น่ะ
โลภะอามานะก็ตามในอำเลียวตะกาเขาโลภะมานะก็ตามในเจ้ก้าวจางสร้างตัวเกี่ยวจองสร้างไรเนื่องจึงเป็นโลภะมานะก็ตามก็จังเมียอยู่ลูกก็เมียตานก็เมียอยู่โลภะอามานะก็ตามใครโคของเพิ่นเลยเอาเจ้าเพิ่นตายแล้วก็ของลายเพิ่นเจอในเจ้ใครของเพิ่นมาแทงของเขาป้อป้าอามันตื่นบ่ดีแน่จอมาไขขึ้นเทียงปลาคันทั้งเงากันขาทั้งเงาได้ก็ปืนมันนี่นำแล้วกูมันเลยขำหูยิงใจเอาเขาจะได้ขึ้นมาใครนางเจียมเดียมเฝ้าเปี้ยมันหลักตั้งผ่านเฉยเอาเสียชาป้อเสียร้องตัวเจ้าสัมภาจอมใจวายัดยาวไว้จัดป่านโกนเสียวมันก็เรียนทะเลาะทะยองให้เนี่ยเรียนหนุ่มขึ้นมาอย่าเรียนขึ้นมาอย่ากำไนก้อยกาบลึกก็ลึกมาหน่ะเนี่ยมันจงการขึ้นนอนหรือไม่วะมาการขึ้นนอนหรือไม่ก็มันทำรับกว่าแหละเพื่อมันรับกว่ากำไนไม่อันมันเน่าไว้ชำการความการทำกระดาษตกมาสมอขามาป้านถึงงานไม่ได้กระเตอในแทงก็ไม่สมอขามันนั่นไปทางกล่อมหู้เลี้ยวขามันมาป้านคัดไม่ไว้แด่สำยัดลงมาพัดหืดินว่ากำไนจ่อห้องว่าไม่เอียงไม่มันนั่นเนี่ยไม่ขาป้านเอาขามาป้านกันเอาขาหักเปลี่ยนว่ากำไนเอาขาหักเปลี่ยนอ่ะกาพยายามเดี๋ยวมาห้องไม่ขาป้านสมัยไหนวะก่อนตาให้นั่นเป็นห้องไม่ขาป้านว่ะอันนายมาเอาขามาป้านเอาขาหักเปลี่ยนว่ากำไนนะเอาขางหักก็ยาวมันสำลงมาพัดเหดินก็ไม่แจ้สำเอาเอ็นกุ๋มจูดว่ะลูกหัวเขาก็ซ้ำลูดว่ะลูกปีกไก่ก็ซ้ำคาดว่ะลูกนอกฉอกก็ซ้ำออกล่อว่ะมันก็เดี๋ยวก็ลูกเอ็นอุลันดินกูเตียกันได้การเอายาวการมาอ่ำลูกไหลการมาทอดการมาทอดมาการหลงขวานมาชีเปิ้นเมื่อมันกะสูงลูกมันเด้วันหนึ่งไกวแด่ป่อเปิ้นตายเผื่อมันการมาวันหลายๆในป้องกันมีเป็น7 วันเหยากำได้การหลงมาก็เพื่อว่าเอ็นมันนั่นหลุดกับกูตักกูเตียวขามันก็หักกลุ่มมันก็หลุดเอ็นมันก็จุดแขนมันก็ออกเลาะมันก็เดี๋ยวก็หูต่อจินทีเดียวเดี๋ยวจินซ้ำป้อมมีเดี๋ยวเดี๋ยวกับมดก็เอาขามันมาป้านขาคัดไม่ให้แด่อย่าตกพัดให้ดินเนี่ยกำไนมันใจการหนองมาว่าแผ่วเนื้อวานเขาหน่อยก็ไม่มันจ่องห้องหวกปืนว่าใจข้าเมื่อบอกนางเรียบเสียไม่คาโลตาอูเฮาไม่เอาค่ะอาก็สุดจะเมื่อผุยพักตูโซนบันคาเองด้วยวันไหนพี่น้องเนื้อวันนั้นก็เนี่ยบุญดาวโซเมื่อผุยปันมันก็การคืนเงินเมื่อจีเพื่อนตาที่ไอ้ก็ช่วยกายยุหูยุจินมันตื่นจังยุกายยิบยินกับกองจินเจ็บหนามันตัวเตะจำการกล่าวไปกับมือนอนอยู่กับปืนกับมือบอกเตะกันได้เฮ้ยชื่อสันตุกมันเนี่ยลูกยิงมาขึ้นมารู้อันกาสูลูกใจอันกาสูหลานใจสูนั่นก็อยู่มันเป็นอย่างความหู้เห็นมันดูกับกูเตี้ยกูตีเดียโลกกับอันหนามันเป็นอย่างก็ห้ามจางไปจ้างถามมันจะว่าบอกเลยอ่อนกันมือไว้ว่าวันไหนก็ไปลูกเจ้าเราตื่นก็ไปลูกยิงอ่อนก็สบายอีเมียวมาเนี่ยก็ได้อีเมียวมาเดี๋ยวเขาจะฆ่าซ้ำปนคุณไรกว่าอย่างทุกจันเปิดเที่ยงอะไรในก็ซ้ำลูกไรอ่ำลูกไรในก็อ่ำลูกไรเที่ยงแล้วซ้ำในหอบเมื่อในก็หอบเมื่อเอามือแผ่วเกินไกเย่ลูกยิงก็ซ้ำตุกจานซ้ำลูกไรเมียก็การมาก็ลูกไรเปิดมือเจ้าก้นมือเตรียมเฮิร์นเขาเขาไหนมือจิมเฮือนตัวไหนเป็นมือถามเปียงคาทิ้งเกียก็มือถามนั่นเนาะอ่านหน้าเปียงได้กินมือเปียงจังหวะค้างเถกเป็นมันเถกเป็นเอาเกียเขามันเถกเป็นค่ะที่สมาธิก็ขึ้นมือด้วยเหรอที่สมาธิลงก็ขึ้นมือเป็นเหรอเจ็บจับกับมดตั้งตัวตั้งชิ้นไหนคะที่อื่นแล้วพวกไรการมาล่ะนี่การมามือเตะเป็นนั่นมันเป็นหือล่ะกาชงไอ้ใจขาเลยกาชงไอ้ใจขาล้วน2 ก้อนเนาะดันเผียวอูมันเนี่ยฮะตันแถวค่ะดันเผียวผัดกันมาให้ล่ะขา2 ก้อนอันคือดันไหนแค่ไหนค่ากาข้ามขายละร้อยค่ะ
ลุงไรสมาธิก็เพราะว่ามาก็ทำปอเจ็ดจีฮัลโหลไอ้เปิ่นเฮ็ดยังไงก็ฮัลโหลตั้งข้าขานเจอหนาข้าก็ใกล้กันเลยที่ลาดกำเดียวข้าขานเจอหนาข้าเต้ถามเจ็ดถามจีข้าตีลาดข้าไหลถามก็ข้าลาดอยู่จ้าเขาขันใจก็เขาเฮ็ดเอาก้อยเขาลูกจอมเคเปิ่นต่างมาต่างวัวมาใส่ความเจอเนี่ยเขาทุกข้าก็เปิ่นต่างมาหลวงเขาขันใจก็ต่อเปิ่นต่างวัวมาบันเขาความเจอเฮียแล้วเปลี่ยนหล่ะนายเมื่อห้าใจข่าวกาข้าลุงสมาธิกะง่าเชื่อหลวงตัวหนึ่งเชื่อหลวงได้เวียนหลวงมาข้าก็ช่างเรียนปลื้ลงกะอย่าตกฝั่งฮึกข้าไหนอย่าตกฝั่งฮึกข้าเอาเอ็นข้าก็อ่ำนี้กาข้าเอาเอ็นข้าก็อ่ำนี้กาน้องกาตู้ห้องฝั่งฮึกลงได้กลุ่มข้าก็จุดเอ็นข้าก็หลุดลูกข้าก็หักเอ็งข้าก็หงังหลังข้าก็โคตรตั้งเปลี่ยนมาตีคามนมัวตู้ยิงเปียงหลานเนี่ยลูกยิงตกจานลูกยิงจังลูกในกว่ามันตกจานมูนายสั่งลูกตกจานวันเรายี่ข่าวเมื่อมาเปลี่ยนมีนั่นมีในเรียนหาคุณไหลดูหลานยิ่งอ่อนก็ทำตกจานว่ามีก็ทำการมาว่าตั้งเจียนสัมปั้มมาโมชาอาณาสัมปั้มป้อมมามีเงินมีคำนำนี้เราตีหลักคำในเงินคำเอาจนได้ก็หลวงยาตัวก็หื้อนายยาป้อมยาต้องเด็กแข็งในจ้างหมอมีบเขามีบก็ไม่อีนางตัวตัวเงินก็ซ้ำเป็นลมชัดหัวใจหลุดได้เปี้ยนนายตายตั้งเป็นนายผมชุดร้อยมูผมเคยเป็นเหตุก็บางทีเป็นไม้มันง่ายบางทีแค่ไหนมันหยาบมือน่ะเมื่อละลายค่ะหาชามาอย่าต้องเจ้าเขียนหาชามาเปี้ยนต้องเจ้าจืนจะให้เขาลุงสมาธิได้เพราะอะไรหูอะไรจ้อยอย่าเหี้ยก็อันนั้นไว้น่ะก็เปิดอยู่นวันว่ำตัววันก็มันดีไหนตั้งเปลี่ยนได้มันจาวาได้ขาหน้าไข่หูว่ามันดีเปลี่ยนมาไหนทุกฝั่งคือขาในหนอทุกฝั่งคือขาเอาเจ๋เอาเจ๋ล้วนสองก็ได้ตายกาชื่อเอากาคามีเดียวรู้อ่ะหาเสียมายาค่ะเพราะเสียมายาเต็มใจกาอาโปเสียตั้งห่วงมาโลเสียตั้งห่วงในโมยากาเมื่ออาโกมาคาโลเขาวัดเอามือเรามาเหเมียหนูค่ะมิวฮะเมื่อตัวอีกน้ำเองค่ะโลอีกน้ำในกระยัดตู้ฝังฮึกมากค่ะป้าอย่ามือค่ะล่ะที่เสียตั้งห่วงก็ไม้หวังละฮะที่นี่อะไรเนี่ยอาณาเป็นก็อาก็อย่าปันแจ้งปันเอ็นจ่องเอ็นจันใช่ไหมก่อนหางแต่ลู่เสียงย่ำหูอันเชียงก็เชียงอันโคตรก็โคตรค่ะอีน้ำก็ซ้ำตกจานค่ะว่าค่ะก็ซ้ำจังรู้ว่าใครในที่มันจัดสิ่งอย่างไรอย่างนั้นฮะลูกในที่อันทุกได้กินมีหมอมีไปหาเจ้าไหนมันมีโอกาสหาค่ะในที่น้ำมีแค่หนึ่งครับยาก็แค่นะครับเพราะหมอมีแต่แค่นะครับนะยากำในเสียเขาเตว่ามียามียาชังว่ะป้อยมีเอ็นหน้าเอ็นหลังก็มันแค่ยาวกำในห้องหมอมีเขามากำในหมอมีก็หลายหมอกำในมันมีกำในหมอมีก็มากูฝ่ายกูตั้งปนนายจ้างว่าอินต่างนายฉางสมัยอินจุ่มอันนั้นกูไล่อ่อนกันมาหนุดเจ้ากำในกำพองมาโคตรเอาตั้งเนื้อมันออกกำพองสมัตตอกเอาตั้งนอกมันเข้ากำพองมาเยาเอาตั้งเนื้อมันออกเห็นมันก็ไล่กำพองมาเมียกำพองมาเอเมียขี้เจ้กำพองมาเมียอินต้องกำมากว้างออกตั้งไส้กำพองมาไข่เสือตั้งขากำใน
มีเพิ่มมีมันมีกูมือกูวันซ้ำป้อมเกิดอ่ำจานมือเปียกสารไปเชียงได้บีบนึงก็เอากาก็14-15คำพองเอากาก็13ขันปานหมอมีที่ว่าลูกยิงมันก่อมจังลูกที่ว่ามันก็หุ่นจังต้งมันนอนทางจันทีไฟมีไงลูกยิงมันนอนทางจกพีไฟอุเมเขาก็ล้มลาเต็กน้ำหาบอาบน้ำชุกเห็นนั้นบางบ่มเป็นไรอ๋องว่าเงินเขาก็เชียงไม่เลยเงินเชียงขายคำเชียงขายแสงเชียงขายกวายเชียงขายจ้างเชียงยาผาเงินขายกำแผ่น2 แผ่นขายคือตายตายคือแค้นแค้นนอนเลียนเหียมไปไว้เย็ดนั้นหูยุงเท่ายาวกามาในวิปากาโกชาลาจังเตียนห้างตัวเก่าเมื่อนางจองว่าใครกินกี่ก้อนน้ำใครกินน้ำก้อนกี่จองว่าอาทิตย์เปมีมาใครได้เงินได้คำป้อเสียร้องหน่อสองปลาเกลือได้ของเปิ้นซุ่มเป็นเชิงก็ยาวคำนั้นช่างเลยหรือถ้าเอิ้นก็ยากขายในก่อมตายเชียนก่อมเชียนเพื่อนเขาเอิ้นเปลี่ยนกอกขายเปลี่ยนชื่อก็กอกขายมังมากขึ้นที่นอน3 แผ่นก้อยคำนั้นขึ้นที่เอิ้นดงขึ้นตรงหลายตายก่อมตายป้าตุข้าตายอย่าหวังได้ไหมวันยาวันเหลือนปียาวปีมันอยู่ดีคำได้อุเมเขาก่อมเปี้ยต้าหนึ่งเตี้ยน้ำหาบอาบน้ำชูเยอะอาตานังอันตาหนึ่งปอดอันตาหนึ่งโถยะโคเนี่ยก็อันเหมือนโคขายกินขึ้นอันเก่าว่าขึ้นโคยักหมาขึ้นโคเก่ามือถึงมือคือไว้อะเอานั่นมาเนื้อเห็นนอนเห็นเพไฟเปิ้ลมองโผมันโอเยวันเยขึ้นกูวันกูขึ้นวันหลังวันละก็พอเขาเป็นนานมาเนาะวันละพอเขาเป็นนานถ่องเนาะอุณาเขาเป็นนานเต่าเนาะมองกูวันเย็ดนันวัดมายาวคำไหนทุกขาจายยอทุกขออากุศลวิญญาณนำพอมีใจมาก็ทุกขาปามาวะพอมีใจก็จังปาทุกขามาเนาะก็เพื่อล้อพระอามานะกัตตันได้เป็นก็เพื่อล้อพระอามานะกัตตันได้เป็นเปิ้นมามีลูกบิดเองก็เปิ้นมามีหลายโลเนี่ยฝ่ายมือออกยอดเปิ้นมาหอดเอาเงินเอาคำมือที่เห็นกึดช้างกำแน่ทำบ้อมสร้างเฮ็ดหือยาวใครกินข้าวเนี่ยก็อุ้มเมียเขาเมื่อไก่เฮิรนมาปั่นวันอีกไว้พอกินได้สับว่าตันพวกก็จะลูกจริงๆซ้ำสังที่เปิ้นลูกชี้คางมันกองหวังแขนมันก็โคตรหลังมันก็โคตรอย่างมันก็งังหลังมันก็ลูกเอ็นจู้เอ็นตุ่มเอ็นหูเอ็นตาเอ็นขาเอ็นเข่าเอ็นมันเหมือนดีเหมือนเก่าๆช้ำบ่ฮักมดช้ำบ่ลูไปหมดกรรมนั่นสร้างให้หือยากรรมในสายกรรมลามาเจ้าข้าพาพอที่สาตาจอมใจก็เจ้าเมืองคำจำปานาโกยก้อยอากาแกนาเจ้าเป็นตั้งเจ้าไข่พาที่อยู่กินเมืองก็เพื่อแกนาเจ้ามีเมตตากรุณาผู้ชองจะกะโลมยาปวงเนี่ยผู้ละเป็นเกี้ยงคู่หูหนุบตาหมดหากจะอาเชิงเงินพอมือจูขุนดีหนอมาลองแขนเบียดเชียงมาว่ามีปีเพชังมามีอะไรชังเพราะว่าคนเอาเป็นมาก็จางหลายขายกาลองเจ้ายาพอเขียนชื่อเกณฑ์ว่ามานยาเพื่อก็ชั่วลองเจ้าขุนเป็นวังซาลองเจ้าในสิ่งเตือนเมืองคำสัมปนากูมือไก่นั่นไว้กะเขาเห็นว่าเพราะว่าเป็นเจ้าคู่หูหนุกตาหมอดเป็นตุดเป็นหูดเป็นหูดเป็นเฮาเป็นฮิตเป็นอีดเป็นกลางเป็นอัมปังเป็นหลังเป็นชาเป็นอันหนาย่อการเนื้อตูนอกตูย่อการเนื้อลูกนอกลูกเพราะว่าในเจืองกินน้ำลายกามไรก็หมอยากินไรกามไรก็หมอยาเมียฟูกจ้อยฟูกกับจังลูกจริงจังกินอยู่ก็หมอยาเปิดมือจูยาเนี่ยมันง่ายโ
nóมือจับปานากูในเดียเป็นมือยาเกามือยามือยาก็มือเขียนหมดคนเอามือจับปานากูเลยคนทุกข้าก้องก็มีคนหางจ้าก้องก็มีคนหลำก้องก็มีข่าวหลายดูความตานตายตึ้งตายอนาคายากำถึงตัวจ่องตายอีอย่างเจ้าย่าหนาด้วยเมื่อไรอาสามันก็ชุดปีมันก็ชุดเดือนมันก็ชุดวันเกิดมันก็ชุดวันตายก็เจอวันควายก็เจออนาคายากรรมก็เปลี่ยนเจ้าไหนมาจุ่มกันได้จ่องจังตายเพราะตอนตายที่ว่าไม่โป้ก้นโป้ตายเพราะมือใจอยากจุแขนคือเจ๊จิ๊กยาวก็ไม่ยากแต่น้ำมือจำปานาโกได้เพราะเป็นเหมาหลายเพราะเป็นชาวหลายเพราะเป็นมีห้างก็มีห้างหลายเพราะมีมันมีหลายเพราะมีหื้นหลายตื่นโดป้ากันนะเช้าวันนี้ก็จากก็เป็นชาวหลายป้องไปเอาผัวเป็นชาวติ๊กป้องเอาผัวเป็นมีหื้นติ๊กป้องไปเป็ดตึ้งเลยเป็นมีห้างพอเปียแล้วก็เป็นมีห้างหลายพอผมตายก็ตึ้งเปียน่ะมีมาเนี่ยอาโลเมื่อกันมันโจนะจ้าละจ้าเต้น้ำมันจับปานากูในมีห้างกวาดมีเฮือนกวาดสาวกวาดนั่นว่าเปลี่ยนมือนั้นเหมือนเบื้องมือเดียวในเมื่อมือเดียวในเปลี่ยนยาวเหมือนมือกูกวาดแล้วสาวกวาดมีห้างกวาดมีเฮือนกวาดเปลี่ยนยาวแค่ดีว่าเปลี่ยนปืนถามยาวไปย้อนซ้ำกะเดียเป็นเห็นบนได้สาวก้อมเจ้ามีเฮือนก้อมเปลี่ยนมีห้างก้อมชื่อเปียกก้อมเปียกเอาก้อมเอาเตี้ยงก้อมเลี้ยงเตี้ยงเทียก้อมจ้างเตี้ยงในเหอะมีเฮือนก้อมชื่อสาวก้อมเปลี่ยนมีสาวก้อมเจ้ามีห้างก้อมชื่อในมันสั่งรอกันกูปักมันเป็นนั้นพอถามยาวพอปืนปั่นเอาปืนย้อนเปลี่ยนเฮือนพอเปลี่ยนโคว่าเปียกมันคือเสียจังไอ้กับเดี๋ยวกูปักให้มันจ่อไอ้จ่อไอ้มันง่ายๆมือยานนั่นแกจ้าน่ะมึงจับบานากูได้มึงคนเล่าลัวพวกกลางวันจีตุกมายาเมื่อวันจีหายมาเป็นสายกาบน้ำซ้ำฟ้าหมักขอนคันก็กลางวันตุกมุกถ้ามันเคยได้กวาดเต้ชีหน้าชีตาชีขาชีนวมป่าโปจุมเต้มือยามนั้นเกี่ยวนะเรามึงจับบานากูได้เมื่อลองเมื่อพาตามเมื่อลองเมื่อพาตาวันพาตามือเขานะเพื่อนอ่อนกันเมื่อเพื่อนอ่อนกันกะสีทำไม่ง่ายเนาะง่ายเพื่อนอ่อนกันเอาห้ามกะสีที่เรียกหมูปอยอมไอ้หมูปอยอมหมูบ่มเลยกินห้ำมันมีสับเปียปันซึ่งเขาหมูเดียวในโลกเพื่อนเอาห้ามสีขาโลกเพื่อนเอามาหันสีตีนโลกเมื่อกูปอกเนี่ยไอ้จ่าเนี่ยว่ากลางวันตกมาเนี่ยเพื่อนกะสีเล่าเพื่อนกูเอาเขตยังเชี่ยวเช็ดเตะไหมกะฮะโหชินเขาตืดมือตืดเขาตืดมือตืดเขียวตืดเวียปุ่มตืดเขาตืดโลเปิ้นเรียกเฮ็ดเขียวมือย่างนั้นเดี๋ยวมึงจับปลากูได้เปิ้นเรียกเฮ็ดเขียวน่ะทางนี้น่ะลูกเพราะเกี่ยวเชี่ยวโอวัดเนาะเกี่ยวเชี่ยวโอวัดมันหลัดในวงทางดีหนาวลูกก็ได้เมืองเปี่ยวเมืองชื่อน่ะเจ้าโบต่างเขาก็มาแค่จอมขางปางขางตรงน้าดูของเหมือนไงดูพี่น้องเจ้าโบต่างเขาก็มาแค่น้ำหนาอันมาแค่หิมตาน้ำตาหนองก็มีเจ้าโบต่างบางอย่างเขาก็มาแค่หิมตาน้ำมาในของชนหนาวดูเมืองคุณก็ไก่ละหังเมืองนางรักชิมเต้น่ะวันน้ำกินเมืองปังก็จังมาจังเก่ามีดูเมืองจับบรรณากูอันร้องกับพาตาเมืองแดงขึ้นหนาวดูมันจังลาเนี่ยกำฟังเสียใครเขาได้ฉีได้ฉีวายสับมะม่วงสลายเขายังหนังปุ่มบางเห็นหรอวะเล่าน่ะมึงคนเล่าไอ้ปืนเปี่ยวตั้งยิงตั้งตายมึงเป็นเลี้ยฉีเขียวไหลมันเปี่ยวน่ะลูกเราได้แอวเขี้ยนเขามีหัวเมียมือลงทุ่มไว้วัดแวดวัดเวียนเย้าน่ะเขาไหนเจ้าน่ะนายเขาก็ช่างห้างเครื่องก็กับก้นปานก้นหลานเขาชำมาไหนก็เขาในเขียวเขาชำวางอีกกับก้นปานก้นฉีเชียวไรตัวในยุ่งตัวปอโวจะโวปอจะโวเขาเองกับปอจะก้นกายเองกว่าชำมาไหนก็มาฉีเชียวไรต้นเคยงามๆมาในห้องต้องมุดขึ้นฉีเดียวก็จะมาติ่งที่เดียวว่าเชียวไรต้น
มันไม่สางคุณหวนเขาจอกมีอุดหอมไว้ธรรมดาชาวห้องจอกหวนเขามีอุดหอมไม่ที่มากอบจ้องบ้องกังวานให้ฟังจุกชิงฝังนั่งห้องก็ไม่หลานของเจ้านายเฮ็ดความไว้หรอว่าเฮ็ดการเรียนนายเฮ็ดการเรียนนายเจ้าโอต่างดังไรเขามาเจ้าโอต่างดังอย่างเขาปางที่ตั้งหูน้ำเนี่ยเจ้านายเฮ็ดการแหละเจ้านายเฮ็ดการแหละเจ้านายเขาเฮ็ดการแหละเพราะนั่นให้หรอว่านายเขาสมพูดเอาไว้นะเหตุการณ์มันไงวะเหตุการณ์มันไงวะเชื่อไงวางพอปีก็ยังไงวะเฮ็ดเลยเจ้านายเฮ็ดเลยเจ้านายเจ้านายจะเหตุการณ์กูปวกกูเก่าไรจิมนายเจ้านายจะเหตุการณ์มือก่อนเลยก้ามืออ่อนก้ามือก่อนเต้นนายหมอก้ามือก่อนเต้นนายหมอก้ามือเดี๋ยวเต้มไปหมอนายว่านายตีว่าเธอกูปวกกูเผาก้ามเก่าเขาไรนาลานเขาถวาลานเขาถวาไรนายเก๋ก้ามือยาพลักก็กาฉันยาก่อนนะเมื่อวานเหรอโยตีว่ามีลุงหลังๆนะเพียงพระราชก็กษัตริย์ก็น่ากูเลยครับได้กำมือก่อนวะได้โอ้กำได้จะวัวต่างหลังยังสมาอาเพศความต่างแต่ตั้งหลายนั่นเลยผุนลูกเรียนกว่ากำได้ฉาดผู้ยังจับหลังกว่า3 ผืนก็ได้เรียนกว่าเงยเจ้านายเคสกำบักเจ้าพระราชผัวมาหัวดำเลยพระรามตังเจเจ้านายตัวช่วยมาไอ้จ้อเป็นเจ้าต่างหลังยังฉาดจับผืนฉาดจับหลังกว่าทำมาก็เป็นเจ้าพระราชเปล่าตั้งเจเรียนกว่าด้วยขอก็ไม่เจ้านายใครคือเจ้าพระราชมันที่หือหลาทำมาไม่เมื่อวันขึ้นเมืองขึ้นน่ะเมื่อจำปานากูได้จ้าหนักก็ได้ยอกำในอดวงมังชาเมืองเจ้าก็ปยอนาคนยอกาก็ยังเจนควายหายเอากาปิ่นคนเมืองลืมเตืองเจนต่างหลายเขาก็ยังเปียวยังมวนก็กากำในอดวงก็จ่องปันเฮ็ดจ่องเฮ็ดเด็กชี้แดปันวันเมืองวันเตืองเมืองหรือเมืองจานคำวันใส่ปันกว่าเมืองเหล่าเดี๋ยวมียอกาไม่จุยากันในลูกกำไรกามไรในก็มาอยากกันในข้าเมืองเก่าข้าได้มีเมตตากรุณาอยากก็คนจะเป็นแกนเป็นอีสังก็เจียวแขนลิกในป่าลงกับกุตักกุฏิยาวๆกำไรนายเล่ชายกรรมละมาจับข้าบ้าอีกันตามองจอก็มือจุกข้ามากินทุกเมืองปืนปอดไก่หึงนายเอาก็อยากกะอามูมันโกเปียวกำไนปืนก็ปล่อยมันออกกาทองออกคอกเตะนางรัดมันยาชีแดมาปอกหาการตามองยอเมื่อกาเตอาสักลูกยิงอ่อนมันไล่เปียกดานี้เจ็ดนี่หยิบเข้าเปียกนี่จำแล้วเจ็ดนั่นนี่ปลายกว่าเปียกนี่หยิบเข้ามันยาลาเพื่อมันเมื่อตุกถ่องชีบาปีตุ้มรวมเพื่อนก็ปล่อยมันมาเด้อาสากลูกยิงอ่อนมันทานก็อย่าอ้อนไปกับลูกยิงปอกก่อมลูกไหลก็ยาวตาเปลี่ยนนายเปลี่ยนเปียดาปีเกาปีชีบาปีรวมมารวมชุ่มจัดป่านก้อนหนังเก่าจอกว่าควายก็ขายชึงเพื่อนก็ย่าชึงคือที่ฉังยาวกามันไอ้คือจันตุงมันเฮือนหลวงก็ขึ้นขามูมันก็ยาวขามูมันก่อมพอขึ้นหนำยาวก็ละขลายก็มากชื่อกำ2 แต๊บ 3 แต๊บขายถักขายเป็นนวลายเผาเฮือนก็เฮือนเลี้ยงเชียงก็ขายปลาข้ามาหันมีเฮือนที่เฮือนกลางหลังจีผาก็ยังมาหันมีมาออกกำไหนมันมือตุกถ่องไอ้มาขึ้นเกี่ยวกับไหนเปียดยัดออกมายองมีอย่างยองถ้าเป็นมันหาชีพก็เปิดปล่อยมามูเราครับในเรื่องอันไก่กุปัดยูบูยูมาเพิ่นก็เพิ่นจะนำชูเด้อครับนายป้าได้สาวมือกันเมื่อก่อมันมาเผาเผาเยี่ยเผามาได้มันออกมาหมวนขึ้นว่าไอ้ขึ้นเขาห้ามว่าบ้านไหนหน่อยขึ้นเขาในห้ามเลยขึ้นเขาในห้ามเดี๋ยวข้ามันก็ขึ้นอีกไว้ผาก่อนมีที่ว่าห้ามมันก็จึงกันไฟออกงอย
ที่ว่าห้ามก็ขึ้นบ่ให้กว่าเสียงอย่างเฮือนเอาไหนมันเอาคืนมาเฮือนหลวงมาหันตุงเลยมีนอนหิมไผ่ก็ไม่ต้องดูคนนอนยองทับสิบขึ้นมามีก็การเจ๊ตัวนาก็ไม่ทำว่ามันมีกองยอมหนาวลูกโอ้ยอมดูไรใครเกิดแดดเนี่ยลำพิษลำมิดลำมีขี้ก่อโกนไก่หูดองกันเฮขี้มันจ้างใครตีดูขี้ก่อนั้นเยี่ยวก่อกันนั้นจ้างกาตั้งหลายคันใจหนาตัวข้าจ่าป่าจ้างให้หรือคิวมันก็คือหือมันก็เหมียนเย็นมันก็ลูกถาดก่อนใครจู้ร่วมก่อนใครดีเปลี่ยนมาชิปีเนี่ยคันจะหนาวลูกอะไรไอ้ผ่านเนี่ยเปิดตาผ่านจันมันผ่านเจือนเนี่ยสังผ่านจันเด็กจังกะดิกูวันก่อนการมันผ่านเจือนดอนกระหื้นกว่าแล้วลูกมันผ่านเจือนไว้ตอนนั้นไหมผ่านเจือนผ่านหื้นผ่านเย่ผ่านพิเจผ่านบางวิฉังต้นเตจ่าคุณรอดแดดไว้นาเขียววันคุ้มเชียวอ่องน่ะลำแกงยำลำแกมยำลำได้ก็ไม่ลำได้กระเชียวที่ว่าคือก็คนไก่ปักว่ามันรัวเมาน่ะเชียวก็คือน่ะเนียบมือก็ยาวตาว่าเขียวกาวเงาลูกมินเนอร์บุญชอบเขาลำทิศเขาลำนิดลูกยิงมันก็นอนแอดเลียดผมก็ชอเช็ดมาก็มาหาหยองมีอยากตัวว่าหูจักเป็นผูเดียวก็ไม่มีกว้างน้ำตาก็อยู่อยากตัวกำเดียวจีเบิ้ลมียังไงพวกคือกาหันก็จะหลับมันเดี๋ยวลูกใครเหตุการณ์หนังบะเห็นใครหลักตัวผูมันเห็นก็เยอะเตี้ยมานะมาเยอะกัดกายอะไรตายมาลาดีว่าต้องกลับมาก่อนบอกว่าเมียลูกเลยคานใจชีปีมีอยู่นี่เลยสมองมีคนลุงละหากที่มาแล้วนึกก็มายอมตายเขาตายว่าอะไรอย่างมาว่าอะไรอย่างมาอะไรอย่างมาอะไรอย่างเมื่อว่ากากายินสิงมาออกวันน่ะเผื่อว่าเขาวันมายินสิงง่ายหินไม่หวยง่ายหินหวายวะหิงเป็นหินหวายไม่หวยมั้งเหรอยินเสียงมันอะไรขมนมาอะไรอย่างมาจะถึงลูกเอานั้นมาน่ะเมื่อเบียร์หลานนี่มันลูกไรงอนหน่อยลูกไรลูกตกจานมีสุรามเบียงล่ะให้เบียงเอาเสียหล่ำลูกมาทำใจกันเหนื่อยที่เดียววันนั้นเนี่ยถามป้องหูยอตาตั้งเป็นการจ้องเตะหูกันไหนมีคนถามกันสุก็จ้องเขาหูหรือเช้าเขาเจียวเมาทางเลยก็ขาขายว่าตายไปนักเจียวเมาต้องเจ็บผึ่งมาได้เฉียงหินก็หายได้มากกว่ามีเหตุปุ๊บทางที่มาที่มีจ้องว่าเอาผู้ไปไว้มาเลยอะไรอย่างมาเนี่ยตาดีพิจารเจ้าแม่ตาดีพิจารยังจะวัวก็ขันหามากก็ขันหอนแล้วก็ขันยิบเดียวปั่นปุ่นเลี้ยงหนังไอ้นายเขาจะถึงสูเดียวมาเจ้าสูก็หนังอันนี้เงินออกมาไกลละคำสูขึ้นออกมาไกลละปลาเงินปลาคำสาเขาจะมาใจสูก็จะช่วยหนังเพราะสูอยู่ดีกินบานในห้องกันขึ้นมือนั่นในกว่าสูอยู่ดีรู้สูไปอะไรเหมือนจ้าอันนี้จังไปยังขานเจอยันลูกใจช่วยได้เชื่อขันจะลำยันลูกใจเขาวันละก็ทุกกะหาชัววันละก็ใครกะหาชัวตุกเต่าใครกะวะไว้ความถอดอย่าเพียกะลูกใจแม่นี่ก็ว่าเก่าใครกะตึกวะก็ได้กะชวง
เพื่อกาชงได้กับผางนี้ชื่อรู้เนี่ยกับผางนี้ชื่อได้ลูกชูเต้ลูกชูเต้ชื่อเอากากินแล้วรู้อันเขาเต้เวียนดูฮึกไม่หินได้เปลี่ยนที่ไหนมารู้เนี่ยก็ลูกใจชูรู้เนี่ยตัวข้าวตัวข้าวพิจารณาพิจารณาช่างป้อมดีช่างป้อมยอมเชยได้ที่ไหนโลขันเจอขันเจอchụp cam thôi luôn, chuyện không làm lý đấy nè, mặc cao mặc kháo chứ này có lý đó. Mình giúp con này hao hành rồi, hao hành rồi luôn. Hành con lại giúp tôi là lúc tôi là, chuyện hôm nay con lụt luôn, chuyện cũng không qua chu đâu luôn. เอ็นเขาก็ตัวเต้ม้าหงาไปเอ็นขาวก็ตัวเต้ม้าไก่ไปnàyกำได้รู้กำก่อนอะไรอ่ะเย็บก่อนอะไรอ่ะเมี่ยงแต่ลำบากที่ทางเรียนยิบเมื่อกูบอกว่าใครเห็นนี่บอกว่าเมื่อเอาตึกเบชามือไปเอากันก็หันกันว่าใครเป็นหอบยันเมื่อเร็วเลยใจยึดว่าเปลี่ยนหยาบว่ากำเล่นยิบที่หลักกำในบีบแล่บีบก็อะไรกันทุกตาเมื่อเปิ้นเป็นเช้าเปิ้นข้าวสอดหลอดป้อมไรกอดเปิ้นดังซ้ำป้อมนิ่มแน่สปอใครปัดหิมที่พิมพ์เลี้ยงว่าโอ้ยเผื่อเป็นเจ้าไหนมาได้จะยิบใจแก้มช้ำยิบหลังเปลี่ยนหางง่ายจ้ะลาดเหนียวลูกต้องได้จับมือลงกะก้มเจอเพียงส่วนมันจับมือได้ไปใครยิบมาจับมือได้ยิบอะไรหันหนูรู้ตัวก็หันหนูรู้เข้าสารกับเมียไงตอนนี้เข้าสารหังถ้ากันกับเมียชุดเตรียมจังลูกจังกาลูกกูวันได้อ้วขาเมียวขายเฮ็ดมาปั่นกินเมื่อไหร่มาลูกอ้วขาเมียวขาหนาวโย่ด้วยเนาะขึ้นไรไม่แป๊กได้มานะเขาใครกินข้าวหุงน้ำอ้อยจุกใครโหข้าวหุงน้ำอ้อยเนี่ยมันกินง่ายมันได้ว่าเขาว่าพักวัดตะเขาวันเดียวก็กินเที่ยวใครกินข้าวหุงน้ำอ้อยเนี่ย ใครกินข้าวหุงน้ำอ้อยจุกใครโหเงินมีเตี้ยมีเม็ดมาดันเป็นพันตีมือเมียเอาปันในมือตีใจใหญ่มาดันห้องพันกับว่านั่นในไม่ในสายคนในกระจายได้แหลมไรหัวเยอะได้บ่มีเอาลูกในสายวันเขาในนั่นกระจายมาเลี้ยงเอาเลยจังให้มีมาใจใหญ่มาหนึ่งกว่าได้ไหมกาถามชื่อเขาสารเงินไผก็เปิ่นเนมิดมัดมันลืมเลยกาชื่อวันแล้วก็ได้ชื่อแล้วก็มาได้เปิ่นเนมิดมัดลืมหรือยังน่ะวางให้ดันตังหนาเชิญฝากก็เมียนมานั่นมีหางโกนนะลูเมียนมาม้วนหวานชีวันที่มือแล้วมือดีเจ้ด้วยที่มือเมียเขาปันมันติดใจใหญ่ที่มือเงินห้องพันมันทับพันนามันดูมานั่นมันมีลายมันเอาหน่ะเงินจะจับสายเสียไปเบิ้ลมันก่อนใจว่าเราคืนเมื่อชี้สมัติที่ยังว่ากำไรมือบุกเกี่ยขอนตางนะเมื่อชี้เกี่ยของถ้าเอามามาเงาเนี่ยมาเมื่อนกไก่เจ้าไอ้ห่าเขามายันชื่อเขาสารเนี่ยนักอ้อยอินขามีเงินมาข้ามใจที่นั่นก็พ่อกล้ามโตก่อมมันก็จังว่าให้ไกลเม็ดมาเริ่มหนาเม็ดมาเริ่มหนาครับเอาฮะ
เมาหันเนาะเมาฮะกับเมื่อที่เฮิร์ตบุรีสมาธิอะไรเฮิร์ตบุรีสมาธิเด่นต้องอ้อยก็มีอย่างข้าวสารก็มีฮะบัดคือเรื่องที่สมาธิมือก็มีเฮ้ยมาเลยเลยมาเมื่อไหร่เจ้าไก่ข้าวปลอยเมื่อก็ขายหมันไว้ฮะกำไรขายมันค่ะกึศแก่เนื้อใครเอามันค่ะได้ขายชิงเขาขันมันนี่เราใครเอากำไรกึศแก่ละลายก็เอาใครเอากอดหนาวใครเอาควายมีค่ะกึศผ่านเนี่ยใครเอาควายผ่านเนี่ยมันเจอค่ะควายมีกึศผ่านค่ะกำไรนี่ไหนล่ะเมื่อวานที่ไหนใครเอาเดี๋ยวว่าตาเฮินตาเย่ก่อนมีมาสามารถตุกมาหินว่าตุกคือว่านั่นไม่ให้เด็กปั่นไม้หรือหล่ะนั่นมีเมื่อไก่พุ่นได้จ้าไปหาเมื่อตีน่ะเฮินบังนั่นเนี่ยข้ามเตียนะเฮิรนเหมืองข้ากับกดมีอามัดเขาเลยปุ่นมัดข้าเสาทองเฮ้ยอะไรมองห้องลูกใจไม่กว่าจ้อนเฮียหล่ะเมื่อก้นตุกทองหรอข้ามห้องกะข้ามันเด่นเองใครเอากะหังมันใครโยฉันเป็นนายม่ามนะเจ้าว่าเมื่อวันมียิงเนี่ยเมื่อใครรู้ที่เจ๊ชูนั่นกวยเมื่อหรอนั่นของน้ำยาวัตถุก็เฮ็ดไว้ที่เมื่อกว่าในล้วนน้ำได้กินในใจหางอินในตอนที่หลูจะไอ้กำจังลาดข้าวข้าก็มีเงินมาจับสายข้าในที่เมื่อหลังเนี่ยมียิงข้าสำคัญกินข้าวน้ำอ้อยในข้าก็อับปั่นมาเป็นไงล่ะเฮ้ยลายว่าเขาจุ่มชิงเหรอมั้ยกูนมาอยู่ตั้งนั่งเวลาหมาตั้งงอกไงเนาะอันเงินเมื่อในไว้นั่นเลยไอ้ก้อยกะเอาเมื่อไรเหอะเขาสารเปลี่ยนนึกน้ำอ้อย5 คันเจ้าว่าเหอะเมื่อวะเอาเมื่อหูเล่นกันเนี่ยเขาเมียตาก็รู้หนาชูรู้ใจชูมาโปรตัวตามีมาเมื่อไรเจ้าเขาย่ำใครบัญชีนู่นคนในบ้านเขาได้หมูก็หมูเขาหมาก็หมาเขาเตียนหือมาก็เตียนวางขังอะไรตายมาก็หักเป็นเปียกสั่งให้หือไอ้ดุลามีมาว่าไอ้มือคืนมือจังไรมาน้ำอ้อยไรไรไก่มาไก่หลายไรมาขันว่าป้าเน่ากินไรติดแล้วป้านี่ติดเนี่ยก็ไม่ครบกินน้ำอ้อยจีเบิ้ลย่าน้ำอ้อยจีนเขาเปียหูปัดโมตัดยกลงของไม่ป้านปั่นลุกฟังลุกเรื่องบ่กินน้ำเมียเขาไงนอนนี่แหละมือเจ้าผูกปั่นปั่นเนื้อหวานปั่นมันปั่นกันกินเนี่ยปั่นฮิตนี่ได้ว่าไอ้พอกินพอยังช้าจังนั้นเอาตั้งโมได้บ้างก็ไอ้ไหนกาจบกินโคตรกินน้ำหมองก็ชิงหมดไปยายกินเจ้ามันเชียงกุนแค่คือการคำมากำไนกินอีน้องก็นักคำมาพวงก็กันล้าเอาไม่พูดไม่ปัดมาขับเนินมาขับให้ตีนอนนอนมันก็กันชุดเปลี่ยน3 แผ่นขันวันแผ่นเดียวทีวันมานอนยังเอาไหนล่ะไว้บรรพุ2 แผ่นก็อะไรไอ้นั่นไก่หัว นอนไก่จำอยู่ตาเด็ดตายขึ้นไม่อ้อมตายนอนจำยังไงไรตั้งเขาหักสูนี่เปลี่ยน3 แผ่นเอาขับไปปันชูช้างอันชูยามานอนโอ้ยคนใจมือเปิ้นแก้มอย่างแห้งใหม่แกป้าเปิ้นนั้นใจป้าเปิ้นนั้นไก่เขาชำว่าใจลำว่ะป้าเปิ้นนั้นจำเขาชำว่าใจแช่วว่ะเพื่อเปิ้นเป็นสัตว์เป็นแช่วมาชำนั้นไก่หลักคนใจยังไง
สูมใจถึงเฮาหรือใจถึงเจ้ว่ามกาหือก็เลยเป็นเก่าขบ10 ปีมานั่นเลยมานอนยังเฮาเลยไล่นอนไหนก็ไล่มันเจียงเรียกจงใครนอนเลยมันเจียงสุราเนี้ยชื่อรั่วที่ว่าเมียนขี้ก็ชุ่มมีหือที่ว่าเมียนขี้เขาว่าท่านว่าชุ่มเมียนขี้เขาก็ชุ่มเอาเขาเตรียมไหลเขามีกี่มื้อเป็นสาวอีกทีไงเยี่ยวก็เตรียมเขามีกี่มือเป็นสาวเยี่ยวก็ต้องเชี่ยวเอาเก็บไรไว้สูงมีมือในก้อยเขาก็เก็บก็เขาก็จ่องเขาก่อจ้าเก็บไรไว้สูกาเล่นเจอทีโยนมาเขามีเตรียมมือเขาเรียกผู้เขามีอยู่สูใครเอาเขาให้ยังล่ะว่าสูหักเขาประมาณนั้นยังเขาเนี่ยแหละมาเลยไล่กันอะไรนอนกันนั่งกันอะไรหัวหำไข่นวลเมียมไข่ใจนวลวันไหนรอการไหนเป็นตัวเฮาป้อมยังตัวเฮาขึ้นในเจ้านี่ป่าทำไรวะเฮาเป็นตัวเฮาสมัยยังตัวเปิ้นก็นี่ปั่นจังไรวะเปิ้นเป็นเปิ้นเอ้าก็สมัยยังตัวเฮาก็เปิ้นก็นี่ปั่นก็เปิ้นไรเขาวะก็ในแต่กูนั่นไอ้ซอตามักซอตาผลนี่ปั่นเนี่ยป้อมยังตัวเจ้าเก่าขึ้นในนี่ปั่นจังไรกันล่ะวะอ่างจ่าให้เหรอนั่นก็เจ้ามีผัวมันมานอนโดยจิ๊กๆนอนจับมันจิ๊กๆผัวมันก็บอกมามีป้องทนว่างคบใจไรใครใจถึงว่าเอากันหืนก็บ่มีลูกอีบ่เป็นสาวมันนะคนเจ้านอนเลยคนหนาวตอนไหนจับหนาวกับจ้องกันก่อนใจเย็นเขาลูกก็ห่มปันสูลูกจ้อมเขาแช่นี่เลยฉันว่านอนด้วยเขาคนใจอย่างไรเจ้าไหนเปิ้นเก่าลูกเอามีหางเดียวน้อมนี้เคียนชูเอาง่ะว่าก็ว่าละก็ปืนเขาในกว่ามาถึงเนี่ยแก้มเขาเนี่ยเจ้าป้อมเลยส่งมังกรเที่ยงเรื่องไปนอนด้วยกันวันไหนของเขากว่านั้นได้ก็10 ปีเดียวรู้กะหลายปีก็หลายต่อเขาคนใจตักก็มานอนเลยเอาไล่ไปนอนก้อยชูเลยนอนก้อยชูเลยพิษใจว่าพิษใจตุ๊กตาเมื่อมเป็นไหนนอนก้อยชูอย่างใบปอวันไหนเดี๋ยววันนอนก้อยชูเนี่ยโอ้ยไปวัดตกวัดตำเป็นแม่เอาเยอะอย่างใครกินน้ำเมื่อมาลูกซื้อกินน้ำไม่ได้ใจกันไหนกันก็กันจีกินเนี่ยก็กันจีเดียวคันลูกหนาอย่างหัวใครขี้ใครขี้ก็ขี้เลยเมื่อมาช่วยอยู่ละเวลามีเธอก็ขี้โกนเอาตัวแล้วในขี้ในก้อยนั้นก้อยหลอดออกมาเดี๋ยวมือก็ตุ้งเอาหือคือเจ๊ไหนนายเรียยามานานอ่านเปลี่ยนชะตาเชียงหลังว่างก็ดิกมางรองเต่าชูก็อยากดิกพันหนึ่งสามเมื่อเผียวเมื่อปาราณาสีเตนาลาดเมื่อชูเอาชะตาหุ่นอุ่นพวงดิกเผียวดิกพันหนึ่งสามเมื่อเผียวนาวันนั่นนางว่าเมื่อสู่เผียวทองยาวอันว่าผมมีอาณาชังเฮ้ยมาอย่าเมื่อจำปนาโกปีกีฬาลามีมองกีดขวางมันแก่นแขนไว้กูลองนั่นยาวย่อดิกเผียวมือได้ไหมว่าดิกเผียวมือเนี่ยชิงกี่มาตัวยันปันมือบุญสมาธิมาตัวยังง่ายมันถูกไอ้เฮ้ยนั่นง่ายเมื่อพวกกับเมื่อว่ามาเนี่ยใจเอาไหนเด้อมาพูดงเอาเรือเดี๋ยวมันมาเรียนก็ว่าทำไมไอ้มาไหนกันหนู
คือขึ้นเมืองเรียกเว้นบันมาเมื่อว่ามาเลี้ยงข้าตั้งยอกาชูเปลี่ยนในมันเมียนกันมาเพื่อหอเดี๋ยวลงมาข้ามป้อหมอหอขาหอขาลานี่เขาหอคำเมืองจำปันนาโกส่งถึงพี่น้องเขาตั้งหลายเด้จอมหนังรองตั้งข้อผืนเผามีมาปัตตนาอยู่คาหนึ่งเจ้าเล่าพักชีมาว่าพอเป็นเจ้างคุกหูหนุกตาหมอดหูหนุกตาหมอดอินขวาดอินโคตรตุดลันปั่นเมาตั้งชิงอำชายอำยาอาณาเกาชีปลายหกตุกมันนาจะเดือดแหงนาเชียงคัดลูกฮักลูกดอกเป็นตูดเป็นฮิตเป็นเฮากันลางอำปางอำจืนขึ้นมุยถ้วยใจอยากหนาเพ่แกนรวมแกนรวมต่ำรวมหนำรวมกว่าลมไต่ผิดไก่จ้อมแขนปลายมือจ้อมหูจ้อมตาเป็นมากันนาจูบคิวขึ้นคิวเมียงมีเฮียงยาเพราะว่าใครยาใครจึงใครแค้นบ่ไหนจึงพี่น้องเฮาเขาเอากันมาป้ากันหอดเมืองเฮาขาสัมปานาโกอันลูสิเรเป็นชื่อหยงหลวงใหญ่ยามีเมืองจำปานาโกเฮาขาหลู่ต้านหวานได้อยู่ข้าอัมบากาอัมบาโฮอัมบาเงินอัมบาคังเอากู้สู่อายุไว้ข่าวว่าพี่น้องเฮาเขาตั้งหลายวันเมืองเหล่าชีมาว่าไว้กับว่ามีตามเปลี่ยนบ่ไหนจึงเอามาอย่าเมืองเฮาขาชื่อหยงหลวงเมืองจำปานาโกห้าถามอยู่เต็มยิ่งเต็มใจค่ะในหนามาเมียนกันน้องหนาหม้อลูกเมื่อก่อนลูกไรมีมาก่อนลูกไรเมื่อว่าเดี๋ยวเดียวกาขลามีเป็นสองก้อขลาขาบ่อ้ายเมื่อว่าขาบ่ที่หับค่ะเมื่อจอกถึงจอกมือหับกล่าวค่ะช้อนกุยลงให้เลยหับว่าที่ว่าเอากาก็ชีวิตดังกินน่ะมีใครเยอะชีวิตดังกินน่ะมีใครเยอะชิงสมาธิสมาโวเนอกำไนพ่อกำปั่นชีวิตมันเนี่ยแต่ลูกมันก็มีมันก้องตีเป็นแขกวันแขกโซนเฮาตีมาเต่าให้ได้ย้อนกินอุชิสองก้อมลูกไรก็ก้องลูกไรตีหาเรียนกันขั้นหันหน้าเขาพวกเขาทุกนำให้เจ๊แค่นี้เขาทุกกี่พวกเขาทุกเอากับอีไว้วันไหนเต้มันตีชิงนำเห็นเขาทุกน้ำยีปอกปันยีกำไว้ก็ป้องนำมาชิวกันเตเป็นเป็ดเป็นควายม่านวันนั้นในหูอยู่กำเดียวก็เลยปัน3-4 ปีเฮงหาก็กว่าเฮกำเดียวได้เตะปุ่นวันปุ่นเมืองเขาอย่างก็เตะปั่นกำเดียวเยอะชีวิตมันเนี่ยชิงเก๋ทำปุ่นอย่างไรก็ไม่ออดชิงสมาธิเลยนะมันก็ว่าวเนาะชีวิตอย่างนี้อย่างขลองถูนเอาก็มีพิกือถูนเอาก็มีข้าวสารก็มีที่กาค่าอันแล้วก็ป้อมมีเยาขลองชีวิตกินตั้งมีค่ะเขาได้ปั่นมามอนเลยเขาได้ปั่นกว่าคือ5 ขันถูนเอา5 ขันหมักพริกจิต1ข้าวสาร4 เบะเมื่อหับเอาลูกมามีไม่ก็ดียายชุกชักมาหัวกับพันไม่หวังในกุศลในเฮ็ดกุยได้มันเอากับพันไม่หวังไม่เฮ็ดมาจับไอ้จอกได้งางเอาจอกมือเพียบไอ้เฮือนมันยอมมือชาดโคข้าไอ้เฮือนนั่นไปตักสิ่งเมียงลุงก็ถามมันเนาะป้าอย่างป้าชานก็อย่างป้าตักเสียงโคข้าชานยังกุยดงป้าชานก็อย่างป้ากุยหาเบอกุยหาเบอกันเมียเขาหำห่วงรักอีกอ่ะกล้วยหักช่างกล้วยไก่แกมั้งอ่ะมึงจะหักยังอ่ะก็จะเลี้ยงไก่นั่นห้าตีอะไรกินเนื้อไก่แดงอ่ะมั้ยกล้วยไก่ปืนปั่นดิงบ้าว่าได้ชัวไก่ลูกถ้าปั่นดิงคุณเอาข้ามือจำหันนากูว่ะคนไม่ชี้หยงลงว่ะก็ตาเป็นเจ้าสูในแค้นกำเดียวว่ะมันสุดแค้นหรือใครแค้นว่าใครแค้นอ่ะเปล่าเขียนห่างดีมาเปล่าแค้นมาวันไหนเจ๊วัวเจ๊ตอบกันว่าลิคุยมันก็ยาวๆกำไรเจ้ากัดทุกเอาชีวิตตั้งจริงขึ้นขึ้นสมาธิมาหูข้าวสารเปล่งกำไรปั่นเนี่ยกินเนี่ยปั่นดุกกินเนี่ย
เพราะว่ากินแล้วก็ไม่เขาอยู่หน้าก๋วยนั่นแหละเขาที่หับสูกว่านั่นชูทำสั่งสูเดียวเขากายานี่ฮะไงกะเพราะนั้นก็เอาก๋วยมาลูกเขากันเลยสั่งลูกเอาก๋วยมากางไว้ตั้งหูหน่อยการทำอะไรชุมโทษใจเขาฟังล่ะโทษกวนเขาเลยผู้ทำอ่างเก่าไม่มัดตำมัวเย้หางนั่นหางอยู่มาเจ้าชุนกุนชูใจเขาก๋วยตายละยังตายละยังดันได้ก็แล้วหูรับตามืออีของเดียงฮะจะตายอ่ะจำเก่าไม่หลงมาตำปนเหมือนไงโหของใจหรือการอีตัวเขากัดชนเขาก็ไม่เผื่อมาพวกอะไรก็ไม่สมตั้งก็หงรองเต้าเลยเจ๊ตายแล้วมันจะผักมันเอาลูกเจ๊ตายแล้วพ่อไงฮะโคขัดพ่อไม่อยากหัวเจ๊ตายแล้วพ่อไม่อยากหัวจึงถอกว่ามันใจตั้งมันอยู่ชูเขาตั้งหูชูเขาตั้งล่ะโยที่ว่าหับเอาตั้งโกนขึ้นตั้งเหนือนะโยว่าเตะหือนะเอารวมเลยเอาก๋วยรวมเลยก๋วยชอบตู้รองให้เอารวมเลยเอามารวมมันก็ไม่ออกขึ้นเลยจึงจันข้าวอ่ะพวกกำหมักข้าวตื่นออกมาก็ไม่คนใจคนใจเมื่อกูฝากได้ยิบอะไรเลยกูเป็นเสียบลูกย้ายคนใจคนใจเมื่อเดี๋ยวไม่เดี๋ยวยิบเพียงลงนั่นจะตายแล้วลากขาวหนอกมาบนมูลมาวะเปิ้นเจนก้นในเปิ้นหักกันเปี้ยงกันหักกันเมื่อหนาวหักกันเมื่ออยู่ดีเจนหวานมือหางดีมือหางเล่าหักกันจะมีทุชังเมื่อยามนั้นในหักแต่หักว่าชุตินาป้อจับกันคุณดังป้อเพียยังอุดมาเทียงเลยยังเหล่าลำเตะแหละชุดมาในชำป้อมกวางในคู่นังก็เพียบสิชกจับกันอ้วนวันที่ไอ้หนูชำวานในเรียเลยกำขาดออกมาบันมันเนี่ยวะละเอียดดีเขาเลยคือของเจ้าสีน่ะดูหาป่าไหนนางโทผู้ชนกุนเขาจีเวิร์ดเขาละปุ๊กปุ๋ยตั้มเอาไปหนังตอกสวักเตะกันมาเฮหนังในปุ๋ยเจาะปากไงงามลูกยิงก็ยักตัวในเวถูเน่าหมักพี่กือควายพายขับรู้เงินกวายอ่องเขาสารควายพายถูเน่าก็ไว้ตั้งเฟิร์ก็ชมาเมียนน่ะนักไล่กับไว้ตั้งเมียก็เมียนถูเน่าเนี่ยอย่าไปมาไว้ตั้งเขาเลยเอาไว้ตั้งลูกยิงก็ป้อเมียนถูเน่าน่ะป้อ
กะพวกขามีลูกยัดกินเขาได้อุข่มตักเสียงพี่ช่างยังใครกินข้าวมันหนักเลยล่ะครับพี่ช่างยังใครขี้วันนี้ก็ขี้อินหมออินแล้วก็เพราะว่าใครขี้ได้แค่ไว้แค่หรอวะมันเหมาอยู่นะดูเพราะว่าใครกินในบะจีมันไม่ชิวเลี้ยงเขาหาบลงกว่าก็ไม่ทำถามอ่ะต้ามึงจำบรรณากูก็ไม่กลางวันช่วงกลางราคาต้ามึงจำบรรณากูฮะกลางห่วงฮะนี่พวกกลางห่วงกลางราคามึงจำบรรณากูแค่กวางออกฮะนี่ทำขึ้นกลางออกกลางราคามึงจำบรรณากูแค่กวางจ้านฮะนี่ทำขึ้นกวางจ้านกลางราคามึงจำบรรณากูกวางตัวกับขึ้นนครบาลนั่นขึ้นยังเชื่อมันหับนักมันหับปันตุงหรือว่ากำในมีกว่ามันเนาะกาเปลี่ยนละไปทำเบิร์นมันจับเท่าไอ้พวกนางจอกนางจองนักกวยในติ๊กกว่าเข้าถึงกว่าพลอยไม่เขียนลำผ่านเจอเมืองกวนหยาบไหลกำเขียนหยาบดีไรเส้นจาดาหลวงยามยาช่างนวางกุลาจำปูมือหักกันเป็นผู้เมามีชาวเป็นร่องหนึ่งผือมาหนาวซ้ำเป็นร่องหนึ่งก็เอาในดูไรวนด้วยชูปันกวนยาวมาก็หาเข้าเถื่อนป่าพอยมาไว้เมื่อมันแก่นคานใจเมาไงเพราะว่าใครกินเดือปั่นกินล่าเพราะว่าใครขี่มาชาก่อยไว้นาน3 วันก็ปั่นกินข้าวเยตา4 วันปั่นกินข้าวเยปอกนางลัดไหลทาของเพื่อนักวนตอนหาลงกว่าที่ไม่ถ่ายเป็นลุกถ่ายเป็นเมียก็ทอยลงไปอ่ะกุยตันเนี่ยกุยตันติ๊กเหรอลูกเพียวมึงจำปานากูเตี้ยเพียวกับเพียวจีหลอนที่วัวควายเขาไปซ้ำที่เหรียญวิ่งหรอไม่ซ้ำที่จุดหลอกหลังหนึ่งขาบังลุงขาบังคาลุงขาปลาชุมจองปลาดิกินนะลุงไปชมนักหนาแบบชากันจะรอดกันเลยหลอดจึงเด้งพวกไก่กลางป่างไงอ๋อก็อย่าสูบไปกันในน่ะเขาตีมือตีหัวมือปั่นจ้าด้วยมือสอกเราด้วยมือต่างเราด้วยกูลองมือต่างเราสอกเราด้วยถูกได้ใหญ่ให้ดูเนี่ยก็ห้องไปเมาสูมือกะเรื่องวันน้ำหนาโชคชักหนากันในโชคใครโหอย่าเปียไว้เขาแต้มเอาแผนไว้หิ้มขืนเนื้อปุ่นนี่เราเดี๋ยวแผนไว้สูงอีกไหนเอาคำมีลูกแผนไว้หิ้มจอมหนูคนเดียวไหมชิงกับก้นกวายอ่ะลองด่วนมาหุขับปลาชมชิงไว้จุดร้อนเข้าด้วยหล่อนขึ้นมาไม่หุมันแผนไม่เหนือบุญหือตอนนี้ปลาดีกินเขาไม่เสียด้วยเองหล่อนเขาไม่ต่ำด้วยด้วยเนี่ยวะเช็ดแหลมนี่หรอยุดมันปั่นตองนายโยมปองอยู่หล่อนเขาไม่แหลมต่ำขึ้นก็ไม่กำนายเจ็ดแล้วมันยิวชัดลงว่าจะไม่เอาหรอวะ小面目嘅冇，小那把手指面目啫嘛，時好隔一啲，時好骨反公翻啲，變咗，你大咗啊！佢話：把手指你辣花面，三話咁嚟。มาเลยมาหาไม่ลูกกะเลยหลวนไม่ต่ำกวนหลวนไม่ต่ำกวนหาสำใจเลยจีเบิร์นบ่หลวนไม่ยอกคืนฉันบ่ได้ยองเลยกุยไปบุดเก่าไปบุดขึ้นเลยล่ะน่าจะลำเยียวชันลงมาของเพิ่งชิงเด่นขึ้นมาเลยด้วยเลยช่วยฉัน
mà mày xì cuối bà sông này bà sông lặt qua mày là luôn xì mà nữa nè xì bà sông mờ ai bà sông luôn này mà làm việc gì luôn mình sao nè số năm thọ của mình một cóขึ้นมาหัดมากกว่าก็ได้ขาโลกากาแถวที่บ้านหองก็ได้ก็แถวที่บ้านหองยาวไปเลยก็ชาวบ้านหูบ้านขึ้นมือมาสมาเขาก็ได้ในก็หักขึ้นมือหอยละไอ้ยังหัวหักมือหอยหักมือหอยหักบางสองก็ขึ้นมือมึกสั่นอยู่หัวไปหรอคุณเอาคำหันเตะก็ไม่พ่อหักเอามาเอ้ยติกานอติกาอุมุนผู้เมืองเจ้าป้านั่งกินเมืองอุเปืองก็ยาข้าเจ้านายเมียเสียยอกอาเพียที่เจ๊นาว่าเปืองเปืองเสียหักกันข้าเพียวมาหักเอาข้าเพียวมาก็หนึ่งเมียเก่าข้าก็หนึ่งลูกเก่าข้าอยู่เสมออึ่งวัดอย่าหันอะไรสิก็เป็นอันขันจะจุดตอนนอนสิกุยลงตาสิเป็นเมียเป็นร่างยามตั้งขิงขึ้นป่านแน่เป็นลูกเก่าข้าเป็นเมียเก่าข้ามาจูเจ้าอย่าที่เขาเจ้าชื่อเป็นอะไรสินะชื่อมั้งก็เตรียมให้จะเล่ามันก็ชื่อเมียมาเป็นนายหางที่ลูกมาเป็นอีหางว่ากาอุมุนชื่อเคียผู้งามีเป็นคุณอุมุนมู่เมืองชื่อเริ่มเติมจำปาเนี่ยเชื่อข้าเอกกันตามองจอชื่อเมียเก่าขานั่งแจมเลี้ยงเชื่อลูกเก่าขานั่งเลี้ยงแจมนายจีข้ามานยาจับแม่นตึกอย่างหางยอกาสีแดงเปี่ยวมาหญ้ากะปานเก่งยิงเก่าขายังคว้ายังโยจะได้จะออกมาแล้วออกมาวางไงเป็นหึงไงเอ้ยเป็นหึงยาใครเอาไม่รู้เป็นหึงอะไรเป็นหึงข้านอต่างหัวนอนี่เป็นดูยิ่งอะไรเป็นดูยิ่งข้าเขาหนาวสาวหนอนี่เป็นเมียเลยหนอแม่เขาเป็นเมียเขาก็ไอ้กาสองก้อนเนี่ยเขายาก้อนไว้จากก้อนไหนเขาไว้ก่อนเขายานเป็นลูกเลยก่อนเอายาเช็ดกับปันเอาแช่ไว้รองจิ้มใส่ดีไหนรองที่ไหนคือผมเนี่ยไก่อยู่ซุ่มไก่เฮ็ดซุ่มอยู่นอกเวียงมันน่ะก็ในเด็กใครไก่อยู่จ้อมคือก่อนอะไรมันใครกว่าก็อยู่ในหอได้ก็ไรเว้ยข้าเจ้าเขาเที่ยันเฮ็ดนางในหอขยะอย่าเฮ็ดนางในหอข้าเดียวอะไรวันนี้อยู่ในหอเนี่ยใจขาผมเบี้ยได้ขึ้นจีนก็อยู่นอกเวียงมันก็ไม่ยาปันนายเลี้ยชายกำลังมาจับข้าผาคุณนี้มาชาเจ้าป้าจุกเจอเมืองอุลาก็มาในขึ้นวินไหวกายจากชุวัตตาจอมใจก็เปิเมื่ออยู่เมื่อช่างพื้นเจเก่าหลายเองงูแล้วเมื่อไรตั้งหน้าชาวหนุ่มตัวนู้เมาง่ายอันลาเชียก็คุณดีมั่งชาป้าอันกินเสียทุ่งหัวอุลาจะถึงน้องแต่ชุวัตตาจอมใจเจ้าจองช่างปาจิติต่อได้เจสิตานานนนพองนั้นน้ำจึงของเอาเมียปันกลมตันนางแล้วอ่อนร้อนพองหักเจ้าว่ากานานางยามาตังปานเดียวปีเดียวเพียวขึ้นมือจึงลืมตุ้งเมืองก่อนปียาเอาก็ยากาปีดีมือไข่น้องใจเอาชูวัตตาจอมใจกูมัวตั้งอากาศตั้งอภัยกายานาดื้อตอนอันใดสิก็ว่ามันมีสิฝ่ายหลงพุยเอาหนอจอมมันน้องปีดีกาใครข้ามน้องใจเฮาปีนู้พอกะก็เชี่ยวมาปีอย่าไปลืมนั่งนอนลักกาขับปีเมืองยานอย่าปันน้องยิงผ่านปีเมืองโวยพูดว่ากาในกอดแจมปุ่งปันน้องในน้องยิงปลาหลอมด้วยขึ้นคำหวานฉายเตรียมปุ่งปันยินคาปีลองก็เตรียมปุ่งปันนั่งละกายงามก็ไม่นางก็ผัดวัดเมืองมาอย่าดับความโกมีเขาไอ้กำเนิดใครเมื่อใครนอกใจขาก่อนใครใครเมื่อใครนอกใจใคร
เมื่อก็เมื่อเจ้ามือเจ้ามาน่ะอันรองก็ยินหลันยินขึ้นมาก็ไม่ว่าขึ้นมาว่าเผียวไปหุงมาถามนกถามหนูไหมนกหนูมันผัดให้หุงให้วินกะค่ะกะทุกวันแล้วเมื่อเราก็หูดีค่ะกวายเอามันก่อถึงเอาใครเอานอกใจเขาเนี่ยกะทุกเมื่อไรก็เป็นอยู่ดีกินหวานมีโอกาสช้ำเจ้าเตะกะทุกที่นั่งเมืองวันนี้ได้กะถามโดยพวกเมืองวันนั้นมีคนหุ่นหนุกตาหมอเราได้กำกึดกำยุกำโคกำทั้งนอกใจเขาได้กับมีเมืองอะไรก็เมืองในช่างฉาดก็ได้กว่าตัวเองกว่าเปียเย็นดูกะว่าตัวกังเวียงพูดเอาไหมออกเย็นเป็นก้นในถามเมืองเมื่อสู่เจ้าได้อยากคิดแต่ข้าจอมมีก้นตูดก้นเฮาก้นหูหนุกตาหมอดค่ะมีค่ะสัมยีดกัดเชียงเมืองหนึ่งกัดถามตัวเมืองไหนก็มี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 วะเมื่อโตเนื้อเมืองจับปานากุยกำไรเมื่อสู่เจ้าได้จอมมีก้นเจ้าหูหนุกตาหมอดค่ะจอมมีก้นคัดก้นเจียงค่ะมีค่าจวนเจ้ากามกามาแก่นพองงำในจูอันคุณหลีมังชาผ้าตาเป็นจอมไอหอมสัตตางปึ่งเมืองคำเผยก็แก้มคู่หุ่มหนุกตามหมอดทีอีดิค่ามึงเนี่ยน้องใจก็ไม่ขุนว่ากันนายเจ้วันนี้ลองสามารถเพียวที่เฮิรนผู้ชนหมอกขันได้ชนหมอกตั้งห่องกำไรลองสามารถหนึ่งคุยยอกเห็นดีงามการลงคืนชนหมอกได้ชนหมอกเมื่อหงเจ้าปู่เจ้าป้าขลาดเอาเขาย้อนนอนกระเฮือนได้ยินค่ะเจ้าปู่เจ้าลุงเจ้าป้านอนเนี่ยหลานนอนเนี่ยหลานเอาอยู่ละอยู่เมืองไก่ค่ะถ้าอยู่เมืองไก่มาแถวหลายไปมาติ๊กๆค่ะยิงแถวค่ะเจ้าป้าหลานเอาเปียกโคยอกเนาะโคขาเต็มยอกค่ะมันป่องไว้ค่ะป้าที่ยังเนี่ยเป็นหนึ่งอันป่องหลายหนึ่งอันป่องใครเอาโคขาก็ป่องตูขาก็ป่องม้าแถวกันในใครเอาตุ๊กป่องทองสูนบางใครยิงป้าลุงหนอจ้าหลานหลานโจมค่ะไปกะขาก็ก้นน้ำเตรียมน้องเลยขาก็ก้นขอก้นย้อนไว้ขาย้อนนอนเฮือนได้ขาย้อนนี่ดุเย็นล่างก็ว่าป้าลุงจังหวะนั้นได้มือจริงก็อยู่หึงมือเจก็อยู่เจก็ไม่มีการเอาก้นลุงราชนบอกมันอยู่คนเราข้ามง่อยกับหลานนี่ก็เขาย้อนนี่ก้นเต็มน้ำหลวงส่วนหมอกค่ะกำในโปรกลางคำมามันเจ้าหวนเอาอียาใส่เนื้อน้ำเต้าหวนคือกลางในใส่เนื้อน้ำเต้าพอลึกๆมาเอาถอดใส่น้ำหมอเนื้อเวียงเอาถอดน้ำหมอเนื้อเวียงกันก็ไม่พอมือยางบ้าปุ่นกับทักษิณน้ำหมอซ้ำเย็นเป็นตูดเป็นเฮาเป็นกลางเป็นฮิตสมมติเรามืออย่างคนออกคำอยู่หัวใครเอาขึ้นเป็นตูดเป็นเฮาขึ้นเอาใครเอาน้ำนิ้วน้ำเวียงเอาคันได้เป็นตูดเป็นหลังเสียเอาคันอีหัวใครเอาลองซ้ำขึ้นอย่าเอาแค้นอย่าว่าคำมาปียชอันเป็นคิงอันมันนอนที่ชนหมอกซ้ำขึ้นหุ่นเอาถอดซ้ำขึ้นเป็นตูดเป็นเฮาเขาเอากาหนามาเอาอาณากาเขาอาณามาเอาโยกากว่าเขาโยกามาโยมาเขาโยกามาที่กันไรวังเลยเหลือน้องลองไหนมาสตีกันไรยุกจีมีอยู่กันไรเนาะฮีก็ใหญ่ก็ไม่มีเนื้อมือเนื้อยาวฮีก็มาเยอะก็กัดจีมามีเฮือนฝอยก็วากาแต่นี่ในฮีก็เนี้ยฮีก็มามีอยู่เฮือนอะเนื้อมือในเนี้ยฮีก็มีมันมาละใหญ่ก็ในไม้เขาอยากให้มันตัดเช่นเอาลงเพราะใหญ่ก่อนก็เปลี่ยนขึ้นในฮีก็มันตัดเช่นเอาลงเป็นใหญ่ก็อยากพอมาเอาคนเป็นโยกาขึ้นในเนี้ยฮับป้อมเป็นฮับพี่น้องตัดได้ยากกันง่ายๆมันนั่นยากกันเนาะก็อันมีชักห้องเสียกมาเขามาชื่อมือพุกเสียกก็มาอะไรปล่อยก็ไม่ได้การเข้ามาบนห้องสวยอ่ะขอมือกล้าเป็นพี่น้องแขกเจ้าแปกเจ้าฟื้นเจ้าปูเจ้าป่าเจ้าโคเจ้าเลี้ยงเจ้าเจี๊ยบเจ้าหมอเจ้าหวานเจ้าจ่าขาดเจ้าพักเจ้าพักเขียวเยี่ยวไม่เสียงบ้าเจ้าพักเขียวเยี่ยวนางฉีกกาเป็นย่างเป็นไตเป็นไทยเป็นย้อนเป็นลือเป็นย่างเป็นแซมูเชื่อชาวราพายเสียงบ้านนอนให้แขกอะไรก็ตีเมื่อกระลุ่มเชื่อมือฟูเมื่อไรลูกคุณเอาคำห้องแขกว่าเย่เปิดถึงมาทำหมวยเปิดเมื่อกูตีเมื่อแล้วก็ไม่เมื่อเนี่ยก็เมี่ยงก็อยู่กันแล้วอยู่กันในกันในก็ปั่นชูหนึ่งหมัดได้ขึ้นเมื่อกันก็โยคำไหนที่ชวนหมอกขันได้ชวนหมอกฉันเจอไอ้แขกขามือกำไรไอ้หลานขาไอ้ดึงขานะ
เปิ้นสอคำว่าเฉียงมือหัววันไหนในหลานพระสอข้าชิ้นก้างเขาสอชิ้นก้างเขาสอเฉียงมือหัวข้าหลานก็เลยมือมือข้าได้มือเที่ยงเลยหลานเอามือข้าพวกหลานเอามือได้ปืนปันตามือปันก็จังเพียงข้าพวกหลานเอามือก็มือหลานเดียวมือหลานข้าได้ปัดเอามือให้เพื่อนข้าเขามีเฉียบก็เขามันมาฮะเกี่ยวกับไอ้กลุ่มคนเขายกปัญญาให้ข้ายกข้าโค้งวะลองไอ้สมบูรณ์ว่าพี่ใหญ่เขาในโค้งตันยกโคตันเหมือหลวงฮะพี่น้องในโค้งเหมือหลวงพี่ใหญ่เขาในโค้ยกได้มาเจอพี่ใหญ่เขามันหัดมาหอกะโค้มันยกเลยหัดมาหอเนี่ยโย่โม่ฮะเอาโค้งบางโค้งถึงในมือปั่นให้ดูหนึ่งมาหอกับเร็วเฉียกันหนึ่งมาไว้ละปั่นมาโค้มายกดังมั่มหัดมือหอก็ไอ้หลานโค้คุณเอาข้ามปั่นมาโค้บางโค้มีอยู่นั่นข้ามดูข้าของโค้เช่นนั้นข้ามดูยังข้าหนึ่งคุณหนึ่งคุยยกข้าแนวดีน่ะบ่ดีบ่มือเนี่ยมือข้ามมือที่เดียวมือไปไม่เป็นเพลูเพลขนาดไหนคุณเอาข้ามดูคุณเอาข้ามดูก็คุณเอาข้ามดีมาหาก้อยหากว่าก็ทันมาดูเขาก็ได้มาเขาค่ะคุณเอาข้ามดูได้เป็นห้องเมื่อหัวเขาหักเข้าข้ามดูคุณเอาข้ามเด็ดพวกเขาข้าหลูไม่ได้ก็ข้ากะหามันมันหลูข้ามันได้มาข้าได้ตอนนี้น่ะเพื่อเชื่อเป็นคุณเสมอมันอย่างที่เชื่อไอ้หลานในวายอยากไปเจ้าลงนายไอ้ลุงก็ไล่ไอ้หลานในวายอยากไปสั่งกับหมูไอ้หลานในวายอยากว่ะมันจะเจ้าเมื่ออันวายอยากนายไอ้หลานในจังวายอยากสั่งเขาหรอเมื่อปล่อยขำเมื่อคู่เมื่อโฉยขำดูปะเมื่อโฉยคู่ยังมันเอาเขาอะคุยยอมใจคุยดีเจ้าในหวังว่ามันตื่นมาค่ะมันหลอกว่าเจ้าหลุมมันก็มือหามันวะเพราะมันหลุเจ้าที่มาเจ้าวะพวกคนหลุหังก็คนเด็กกะหันนั่นวะอันเลยหลุก้นเด็กกะหักก้นวะหินยุ่งหลุก้นก็มาหักก็ก้นวะก้นหลุวูหลุควายก็หาสอกวูสอกควายวะพวกเจ้าหลุเขียบก็มือหาเฮือนคาหวังวะเขียบอีซ่าเขียบเฮือนมาเลยที่ขาแจกับมือมัดเอามาเขาบูทามเขามัดไรที่อยู่ขาเจ้ากว่าเลยกับมือตีนะหลุดตีมากค่ะตีมูทามเขาไหลมาเอาไหมชิงคนเดียวน้องมันตาเฮ้ยหลานไอ้ยังเปิ้นมัดตีหลานเขาว่าเปิ้นมัดตีหลานเขาว่ามือได้คุณเราข้ามไปน้ำนิ่งจี้เราไม่รู้แน่ใจหลานออกกะละหลานเมื่อเดี๋ยวหลักคนมัดตีนได้ยินหลานมากเลยลุงก็ตามหัวฮัลโหลอย่าว่านันป้าหลานกูเนี่ยกูได้มาเป็นปีเดียวเนื้อในมือละป้ากะละป้ามากกว่ากำมูทางผมขึ้นหุ่นมาเจ้าหลานอยู่เลยอยู่ในเจ้าหลานจากที่เลยจากที่อุ้มแมวเจ้าหลานเนี่ยมื่อเดียวเนี่ยเจ้าหลานเด็กในโต๊ะเดียวแหลมในโต๊ะแขนคัดขามคัดที่ว่ำโต๊ะคนเอาข้ามปานน้ำนิ่งมาเขาจี้วะกะจี้ได้ใหญ่มากผมมัดได้พันกันนะเฮ้คนเอาข้ามปานน้ำนิ่งมาเขาจี้ไว้หลงจี้ได้จี้จีนก็จี้ได้จี้มือก็จี้ได้ผมมัดไหนน่ะไอ้เจ้าเขาตีเนี่ยตีหลายๆเคยผมยังบัดมีช่วงคุณเอาข้ามปานน้ำนิ่งมาเขาจี้วันไหนรู้จี้ช่วยหลายๆก็มีช่วงไหนคนเอาข้ามากวาดจี้มาในวันไหนรู้ไหนไอ้หอมอยู่ในตีเด้อสิบตีละว่าสิมาเต็มเร็วขับพันคุณเอาข้ามปานน้ำนิ่งจี้ดูมีอะไรก็มีกว่าละกว่าเขาขึ้นเมื่อเราคนเอาข้ามก่อนนะปัดมันเนี่ยสุ่มมัดมาแขกมัดค่ะเจ้าหลัดมือใครอยู่คือมัดนั้นของเจ้าหลัดมือคือจี้มันปั่นจี้เขาจี้จีนก็อะไรจี้มือก็อะไรวะมัดมาเจ้าสัมบาเจ้าไหนใครเยอะกับมือมัดไว้บนหลังมัดไว้เรียนมาไหมจ่ายขึ้นมาฮะกำได้มัดว่าไม่เหรอตาบุญมัดว่ามัดได้อย่างที่
ที่เลือกเขาอยู่ไรกับพันอ่ะมาเลยมาเลยใครมันกันอะไรก็มาเลยไปอย่าจี้เหรอไปจี้ไรใช่จริงเลยเจ๊ปลายของมันปลายของมันกูงเขาคุณเอาคำว่าไรปานามีว่ามันเจ็บทั่วนี้ว่าปันมัดสมั่มปันตีว่าปันตีสมั่มปันมัดว่าจังไอ้ในรักนี่แหละมันเหมือนกันว่าเราขึ้นมือแล้วบัดมาชุมบัดมาดูดีเลยมาจำปันข้างที่ดูมันมาใครมันมาได้ก็ตีกับอะไรก็พันมันให้ดูเจ้าสักเจ้ามือมันก็เด็กกำไนจำเจ้าตีเลยอร่อยว่ามือบอกที่เจ้าลูกก็ได้มือเดียวก็ได้มือเกิดกระหื้นขาเลยมือไหนก็มือหลังตัวได้มือเจ็ดชิ้นได้คนก็ได้ถูกเอาตายมันคนดื้อความเอาลงแล้วถูกจับยำได้เลยคนนึกบอกว่าเฮ้ยกูเท่าไรอ๋อชื่อกว่าเจ้าตาเชื่อกูคำตั้มไม่ได้น้ำตาดินแถวไม่ของเราคำดินลูกหัวคำได้ตีไม่ดีวะนายน้ำตาดินก็ตั้มเลยก็คำก็สูงไม่ดีได้อ๋อความกระชื่อชนหมอได้พวกคุณเอาคำผ่านตาในมิวจ้าหามันดูหลากมาตั้มเลยกูคำลงเอาเงินขอมาตั้มอย่างงามๆกอกกันก็คำมาฉันน้ำตามาชุบน้ำตาดินเนี่ยตั้มเลยก้อนเงินหน่อยก็มาแช่หนาก็พอก็ขจิปอดออกมาฉือดีงามๆมันหูโซ่จ่ามาบ้านนี่งามๆไว้ที่คุณเอาคำมาอีกมามีออกกันไหมย่อเพราะย่อตัวไปก็คุณเอาคำอีกมาเตะกันได้ไอ้ก็เจาะเขินว่าหนูกันดูเฮ้ยไอ้ลุงเลยหลานลุงเลยป้าน้องเนี่ยหลานเราอยู่นั่นหลานนั่นเชิญพระละเชิญคุณหัวข้างคุณหัวข้างสุดจะเฉยยังมันจะมามาไกลเอาหนอตัวเขาข้ามมันนอนหืนได้เลยเนี่ยตัวยอกไว้คุณหัวข้างจะมากำไว้ยังไงได้เฉยความมันก็ข้ามในได้เฉยความมันก็ข้ามว่าก็ขจิป่าในทุ่งจามเจอหนาลุงก็ข้ามมาหืนได้เนี่ยตัวยอกไว้ในปืนหามาก็สมัยงานเหมือได้เขาคาใครน้อยจังไหนก็รู้สังหูมีได้เฉยเขาคาจังไหนหลานเขามีคนผ่านอยู่นอนตัวยอกคนผ่านนอนตัวยอกมันชั่วมันอะไรนอนจังไหนลุงคุณเอาข้ามมาเฉยวันตัวยอกมันชั่วเหมือนจังเขาได้นอนจังไหนเอาตัวยอกเฉยคุณเอาข้ามสู้ได้เขานอนอยู่ไหนเขาตายหลานเขาได้ตายมันมาละตายนี้ป่าเหี่ยวหลานเขาเต็มไก่อีละเหมือนกันกูก็ลุงป่าเหี่ยวในปั๊มไก่ก็ที่ตายได้มีที่ลมเสียงว่าลมเสียงตายก็ลุงในหลานลุงในหลานกูเป็นมาถือขอหลานก็ลอยกูเป็นมามัดสายหลานเก่ากว่าเปิ้นสื่อไปปันเจ้าไข่พายาจ่าลุงเลี้ยงโอชนลุงป่ากำผุดลูกไม้ออกมาหืนน้ำเจ้าดีเสร็จแล้วก็คับอยู่แกมากินยังเหอะตายง่ายกว่าก็ไม่ได้ตายหูกว่าก็ไม่ได้มีอะไรล่ะมองมันมีอะไรล่ะมองลุงมวยหงอันมาตายหูก็ตายก็หลุดหูหิวมีอะไรล่ะมองเจ้าตายดีอยู่ก็ไม่ได้ตายดีก็ลุงคนตายอย่างนี้ได้มีพอตายก็มันดีอ่ะก้าวขุนหัวค่ำที่ลุงมาถึงมองตัวหนอกเดียวครับนี่หมู่มาเป้าเมืองเขาก็ลุงมูนาเป้าวันช่างเจ้าหอกเจ้ากองเขาก็ลุงเราไงเจ้ามาได้ยินเขาก็ห้างคือเป้าขุนหัวค่ำยองชื่อกองตึงคุณเอาข้ามที่ลุงคุณเอาข้ามที่ลุงยังตึงคุณเอาข้ามที่ลุงดินชุนบอกเอาเฮ้ยที่ลุงออกกับตัวไอ้คนเสียกวายาเอาเฮ้ยเสียงมองต้นออกในหลานเสียงมองต้นออกในหลานลุงแหล่ป้าแหล่กว่าแหล่หลานเขาตายได้เสียงแรงออกก็ลุงเสียงมองต้นออกพวกออกขาวมาได้หากินหลานมันเหงื่อจีเมี่ยวเหงื่อลงยังไงเมี่ยวกูตายลงได้เสียงมองออกว่าจ้างกินได้อันนู้นก็วางออกยังออกล่ะก่อนพวกออกมากก็พูดจ้างเอากินเสียงมันมัวว่าเสียงมัวได้ใจกว่าของลุงว่าเสียงออกลูกกับหูดันออกกันอยู่
พอเสียงมองออกเลยน่ะคุณเอาคำมาเจอกับไหนเขียวมามุทามผมมาเวียงหืนเปิดเฉายังนิ้วเหนือเนี่ยไอ้นั่นนอมิดีขานอตาหัวนอมันมีนอขาช่องก็เลยฉันจ้ามาขาผมเองเนี่ยนอคุณเอาคำขึ้นมากันไม่อยากเลยไม่ทำมาไม่อยากได้ยุ่งมีเอากันไหนอันร่องผลลุกมามันนั่งคุกการของเขามาว่าคุณเอาคำกันไหนเฮ้ยอย่างไงลูกตาคุณเอาคำในสมัครคุกมาการตัวไอ้ตุ๊กตาดีอย่างไงตุ่มขุนเนื้อขาก็กินนะก็ไม่นำหัวขาก็กินนะขาช่องก็ผมมีหือขาก็เปียกก็ไม่เอาเผียเมาไหนว่าข้าจ้าใหญ่เขาเด็กก็ไม่เฮ้พอดมาถึงเอาคานอช้ำฉากก็เย็นหรือข้าเฮ้อะไรมาเจ็ดเป็ดบ้านของกายเขาเลยเดินไปเอาไหนอยู่ดีอยู่หนอน้ำมันตั้งมือกูก้นหนอก็เย็นหรือข้าก็เย็นหรือข้าดีอ่ะที่โคไปยอกขนาจำด้วยสองเท่าเลยมั้งกางก้นเอาไหนไก่ดีเปลือกขนก้นดีเปลือกเครื่องไอ้จ้องก้นเอาไหนกางเปียกไข่ผ่านห้อยพวกโค้งลืมๆหลายๆยินเมื่อไหร่แต่ไอ้จ้องเอาปืนวางเป็นขุนก็ไม่ไหวกาเปียกไข่เป็นขุนว่าคุยเอาไปอย่าไอ้จ้องเป็นก้นผ่านก็ไม่ไหวปองใส่ดีอ่ะป้างเจ้าเปียวเจ้ามือตีหัวขามือกว่าเขาจะได้กับมือเจ้าของหน้าเขามาหาปียเอามือเลยคิดไว้ดามมือโอ้เป็นใจคนเราคำเอาตื่นว่าวเด็กพ่อฝันจี้สั่งฝันมัดพ่อฝันมัดสั่งฝันจี้ตื่นว่าวรู้ว่าได้ทำไมไอ้เจ้ามาตั้งเรียกได้ตัดนายเอาตื่นมาเป็นคนเราคำเลยกำไรเอาโคเงินโคคำมาปั่นปียหนึ่งงามห้างดีเหมือนกันเล่าเหมือนกันจ้างไว้เอากำไรพูดมาปาเมื่อขี่ที่เห็นมือก็ไม่หวังโลน้องเปิ่มจองยาน้องเปิ่มเนี่ยจองก็ไม่ใช่ก็เลยเป็นผูก็เลยเป็นปีมจองอีน้องเจียนจ่าบตันทีก็ไม่ก็เลยเป็นผูเขาเนาะก็เลยเป็นปีใหญ่เขาเนาะก็เลยเป็นปีใหญ่เขาเนาะก็เลยเป็นผูเขาเนาะนางกับสักเจียนจ่าสาก็เลยขามันนางให้สำนักเฮ็ดก่อกันปีใหญ่สำนักตั้งนอกน้องสำนักตั้งนึกก็ไม่เฮ็ดมันถามที่ว่าปีใหญ่นั้นเนี่ยก็อยู่ตั้งนั้นในน้องอยู่ตั้งนอกได้เป็นผูเขาเยอะมันใครวันไหนหน้าก็ไม่ได้ยายได้สมณวีตั้งนอกน้องสมัยตั้งนั้นมียิ่งเนื้อมือจับนากูได้เขาจะเรียกสมัยก็ไม่เมียเขาก็ตื่นจ้องหนักก็ไม่ก็เลยมาตื้อเขามาตื้อก็ดุขุยในหูจักก็เลยเป็นก็เลยเมียเขามาตื้อก็เลยเป็นก็เลยดุขุยในหูจักก็ไม่ทำให้ดุยิ่งเขายังมาตื้อดูยิ่งเมียก็เลยเป็นดุขุยมาแน่หูจักเขาพอเมียหูจักหูจักกว่าหูจักเลยเขาหมกขึงกว่าวันมันนั่งก็ไม่ไปมาข้าเจ้าเขาไปมาตักดีตักจักมาเจ้าได้อาเขนนี่มียี่แก้วก็มาหน่อแม่น้าก็จองกะฮือนั่นเสร็จแล้วก็ข้ามให้เจ็ดมาแจกให้เจ็ดเปียนมาแจกให้งามๆไป2,000 ความกินให้งามๆมาสักน้ำกอกมันกำได้ในเจ้าตั้งเตียวก้นอยู่กันในเปิดถาตั้งเตียวก้นกัดเตียงตีสีเรมาปีขุนบางสาวเจ้า2 ปลาแก้มาในจึงตั้งเตียวปีใหญ่ตั้งปีตั้งน้องให้ได้กินน้ำกอกเหลียวกันข่าวว่าทุ่งจับมึงเอาคำนี้ที่ไหนค่ะทุ่งจับโปก็ที่ไหนทุ่งจับเมียที่ไหนค่ะป้อยเนี่ยมาปัดไว้น้องตือกาปีใหญ่ตักมันจ้างเนาะก็เหมือนใจหือลูกป้อปีใหญ่มากินก็ตั้งนอกก็ไปทำมายุ่งเหมือนกันไงเจ้าปีใหญ่เขาอยู่ดีกินวันเนาะข้างแขกเจ้าข้างเนาะน้องป้อยก็อยู่ดีกินวันเนาะเนี่ยต้องลูกไข่ตัวไหวเลยก็ไม่กะชักข้าจ้ามืออย่างคุณเอาคำเจ๊ก็ไม่เนี่ยไอ้ย่องมันมียิงมือในเดียตาหนายห้อยหลักแหลมเสียมกับตาหนายห้อยมีน้ำเจ็ดเนื้อกอกในหูจักผู้ใดก็ผู้ข้างดีเหมือนกันพอแยกนั่นเสียมากันไม่อยู่เปล่ากินสากันไม่สองมากันก็ไม่ปังกุบกันวันอย่างวันก็ไม่มาขนาดอีกกันถ้ามังจอบใหญ่มาขนาดตั้งยิงไงเดียมาตั้งบันยิงออกกันในเป็นเสียมเดียเลี้ยงเสียมันนั่นไงขยะแช่กันในตุกจ้าในหูจังชาติเองก็ขยะแช่น่ะมีเขานั่งแจมเลี้ยงก็ตุกไม่เขาวะไว้โป้ให้กับตุกไม่เขาวะยิงข่าวเงาขนาดเนาะก็กาเอามาปล่อยมีนกวิ่งเขาเนี่ยนั่นได้แต่วันปีเขาอยากขากรในคำอยากแช่นี่อยู่นกวิ่งเขาเนี่ยมาใครมาก็จังว่าแต่ห้องขามาเลยเสียมอยาขึ้นมาเอามาก็ชื่อเราจีมามีเสียมีมือเด็กก็ได้เสียมาแทงกองมั้งจ้าหนาวมั้งกินใจคุณเราข้ามมึงเขาก็ได้จีลงมาก็เอามาเขียวเองงามๆเลยมาอยู่เลย
อยู่เมืองปาราณสีค่ะชื่อฉังเอกันตามองจอค่ะชื่อเมย์ชื่อฉังนางแจมเลียมค่ะชื่อลูกชื่อฉังนางเลียมแจมค่ะตีนาเฮินมาหลายก็ตีนาเฮินมา2ก็ค่ะก็หนึ่งเป็นเงาว่าเป็นฝ่ายก็เป็นเงาค่ะชื่อมีเงาว่าฉังเมียวัดตีค่ะเมียวัดตีได้ต่อมีลูกมี2ก็ค่ะชื่อลูกใจว่าฉังชื่อลูกยิ่งว่าฉังลูกยิ่งมีค่ะเป็นลูกใจค่ะลูกใจมีหลายก็มี2ก็ค่ะชื่อข้าว่าฉังชื่อปีเนสุวัตตาค่ะชื่อน้องว่าฉังกุงผาลาค่ะเตรียมเลยชื่อสุวัตตากุงผาลาได้มีหรือมีอยู่ที่ค่ะชื่อยังชื่อเมียตีนั้นมีหรือสายเอาค่ะอันตาเนี่ยอันมันไปตายในเป็นเมียวฉังเป็นเมียวสัตย์ค่ะนางแจมเลี้ยงได้เป็นลูกเผาเป็นลูกชิงสันตุขานายเจ็ดน้อยค่ะเที่ยงได้ชูผ่านกันน้ำเนี่ยวัดตีตายได้ผ่านกันค่ะเจ้าอยู่ก้อนตายที่ว่าผ่านกันชูมีลูก3-4ก็ยังได้ชูผ่านกันอันในแก่เขาตีสอกเหล่าค่ะกว่าเพื่อว่าอุกใจเขากะก้าเนี่ยลูกใจในซ้ำใครกะเจ้าบัวเขาหนาเนี่ยข้าก็เลยเอากะค่ะข้าก็เลยเอากะช่างกะผ่านย่าชูค่ะชื่อยันมาองค์หูขาพี่น้องข้าก็เนี่ยช่องคือในตุกเราเนี่ยกำไรข้าตุกได้ไปก็เชียบกะหือช้ำคืนนอนเหนือไม่ได้กิ่งไม่ฮักเลยลงมาฟาดเลยดินเลี้ยวเชียบหนาค่ะจะได้เจอนะก็ชื่อองค์หูขาพี่น้องเนี่ยเปลี่ยนมาพวกไหนได้จึงนายให้เก่านะเอาอาบเลยนั่นแหละเพราะอาบเลยโคตรบอกหุ่นกวนผีกันเลยตายละกามตัวมันละเนี่ยอันว่าเอาตาพี่น้องช่องขากันยาพอชื่อจาเนี่ยเจอข้าต้องปานขามเจอข้าเป็นเต้เดียนเจ้าอิดเหนือยาวลาชื่อละโอ้ลาชื่ออยู่แค่นึเจข้าเจลาชื่อที่มันชื่อจองลามเนี่ยข้าได้เป็นเสียนางหลีตามไปใส่คือใส่เสียงคืนวันคืนอ่อนไปตามหน่อยเปิ้นก็อากาศเขาได้เป็นลูกนางหลวงเสมือนคำนำนาข้าก็ว่นว่าป้อมเอาข้าพี่น้องตายนายเมาข้าพี่น้องตายนายอามาไล่พูดอุกจากเงินคำเยาก็ว่าเปิดน้องชายอ่อนนักเลี้ยมหนาตัวหาอยู่4 วันสายข้าก็ส่งได้เป้าตังข้าพี่น้องมาแผ่วลงหนาต่อข้านป่าถวยไหวแล้มาพวกข้าพี่น้องคอยขยาวข้าพี่น้องตายเอาข้าซ้ำโกเพียบข้าซ้ำคืนนอนเหนือไม้กำมันในข้าซ้ำทุกพัดดินเดี่ยมสร้างเหยียดเชดการมือยามเชียนแด่เจ้าเป็นเจ้าจองว่าสตางจะเพียวทองอันข้าจึงเชื่อว่าย้อนปีนดอนตั้งสองก็เพื่ออุกจ่าเปิ้นก็เพื่อเฮินเปิ้นเย่เปิ้นก็เพื่อพิเจเปิ้นใครเอาวันนั้นวันนั้นค่ะแก่หนอก็เพื่อพิเจเปิ้นหนอแต่โลภะเมื่ออยากรู้หนอโลภะเมื่อกี้กินของหลายใครเอาตัวเปิ้นตายได้เขาพิเจเปิ้นหนอดีมาเอาอะไรนั่นแหละคือมุดตัวได้จากจังไปไว้อย่าหึงเช่นเตี้ยใช่อีดูจะชูบ่มบรรลุกันกว่าอีกก็มาชูสักไปตัวจะกุ้งก็จุกก่อมจะความก่อมเปลี่ยนอะไรป้าคนเท่าดาวรุ่งก็ไม่ก็งอก่อนนานๆไม่ต้องเอกต้องมองจ่อยนอตาหัวหน่อมต้องดีคันนอต้องนักเสียงเลี้ยงนอต้องนอจะปูปานนางเหนือเมืองอวยชะตางหรือชะตางหอมนอเป็นที่ผีก้นกลุ่มก้อนหอมปานนางเหนือเมืองนออวยชะตางเรื่องไงลูกวันนี้แข็งนอต้องขาเจ้ากำนัดวันเสียงป้านางหอคำต้องเหตุอีกค่ะนั่งแนมเสียงต้องก่อนบ้ามต้องก่อนว่าคาเตี้ยมให้หลัดค่ะต้องว่าดีๆเนี่ยว่าเต้ยไปเต้ยมาเต้ยเหมือนเปียเอาค่ะกูปอกไว้ไม่ใหญ่ว่าโลยิงไม่ใหญ่ว่าโลยิงเมี่ยมหูตูเชียงหูตูหมาเปิ้นเป็นเจ้าเป็นขุนเมื่อว่าเป็นพี่ใหญ่เมื่อไหร่กูว่าต้องข้าเมียมต้องไทยโอลูกลูกชิดนี่
ก็เมียพ่อพ่อตายเอาหรือเมียก็เมียเอาควันไม่ขี้ดวงให้มันหูขาดตายเอาอ่ะดูกันสองก้อนมันเหนือกับเมียแหวตายตุลาเนี่ยจอเดียบลานนะว่าอีลานค่ะลานค่ะมาเจอดีๆดูข้าในต้องเจอชื่อคือมาอีกกันนะมองจอด้วยดีๆดูเมียว่าตีเนี่ยเป็นเมียเขามาอีกันตั้งมังกรเนี่ยเป็นลักษณะมาฮาเดี๋ยวจะลักษณะไว้ฮาเนี่ยเจ้าเจ้าอีกันตั้งมังจอฮาเป็นคนหลวงมันหลวงฮาเป็นไว้จอฮาวากามุนเหนือเมืองยอดเพื่องจำปาต้องข้าต้องข้าไหลถ้าหือจังตะตวงเยาต้องน้องจะเลี้ยงต้องข้าเมื่อจูฮาพี่น้องเฮียว่าเมื่อจีเสพให้เสพขึ้นเปิดฮาหนึ่งเมื่อว่าเมื่อเก่าจุ่มไม่ขี้ดูมาโป้ฮามก็ลาลีเฮ็ดเนื้อไก่ก็อย่างห้ากินไก่ยอมเอาไหนแต่ย่าหลุมหลายๆก้อยน้ำเขาใช้ก่อนย่าน้ำเขาใช้หลายๆก้อยเขาเชียงย่าน้ำหลายๆก้อยขมุนปัดย่าลูกกองผัดก้อยเมืองนาลูชูในเมืองนาลูก้อยกะเฮาเนี่ยชูเป็นพระได้ยาบันคือนะเลี้ยวอีกกันตั้งมองจออยู่กันไหนปันขาก้นคือหิวเฮินก่อนมาก่อนเพราะอะไรกันขาก็เลยอู้หิวเฮินเหรอเนี่ยสุดตุกองลองพระเนี่ยเฮ็ดไหนเปิดเฮ็ดไหนกำไหนต่างปีต่างน้องจองไล่โอกันนี่นัวเปียวขันกำหมันกองลองต่างพร้องช่างจูดูไล่เผาพื้นเผาไฟเตียนไม่ออกผ้ากุงกลางนักกูตายเบี้ยงก็ปื้อตายอยู่หาดชายเต้ที่เมื่อไรก้อมตัวเนามีอยู่นาวาหิมหนอห้องเย้าเมียพายหลวงปอฉิวเจ้าเงาพอยาวเถิงก็นอนตายหายสิป่านหนามันลาอยู่ว่าหิมหนองการกลางนอนไปเรียนข้างน้ำผับน้ำสาบตากันนานใจน้องใจพี่บ่าพี่วินขึ้นมามีฮะด้าตึ้งนอนตายก็ชื่อน้าฝั่งน้ำหนองลงมาตั้งแต่เนาไปจวงมาน้ำข้าปอกก็หูหม้อไปกากตั้งแต่เด็กก่อนตีมือของแล้วมึงละกามาลุมลาตั้งมึงก้นเนี่ยก็มาจู้ขานก้นมึงก่อนน้ำให้เฮ็ดไว้ดูกันนั่นเมียเนี่ยกู้สูอย่างนะฮักกู้สูอย่างนะมาปังฮักกู้กูมีฮะเนี่ยเมียเนี่ยเลยกอบสั่งเลยกอบมีฮะว่ะเลยกอบยายามันมาสั่งมียายามันเนี่ยเมียเนี่ยห้ามอะไรอ่ะมูห้ามเป็นขุนอคำอะไรอ้าวอย่าไปลืมกุ้งจีจูมีพายให้กำใจอ่ะพี่โอ้น้องลืมขาน้องลืมขาพี่เอามือละพี่เอามือละพี่เอามือห้องเงินน้ำมือละก้าออกละคาดีห้องก้นกว่ากันเลยคาไหนย่าก็ไม่ทุนออกก็แบบน้ำมึงก้นจับบานากูตีช่างจิ๋วมีพายเขาไม่กูในขยันไหนกว่าตั้งวันตั้งมึงเดียวกันเลยสมบูรณ์ไหนวันไหนขึ้นลงกับเพียวอะไรก็ตั้งว่าเพียวมึงละก้าขึ้นชอบเป็นไปเลยขึ้นหนากันเลยกาพายกองเชี่ยวกองพื้นโลยว่าช่างจิ๋วเนี่ยเขาไม่เผาตาดื้อก็ไม่เผาตาดื้อก็ไม่เผาช่างก่อนไม่เอาไม่เฮ็ดเอาไม่ฟังเฮ็ดพื้นก่อนไม่เอาไม่สั่งเฮ็ดพื้นก่อนไม่วางว่าจองกับพัดเอาไม่ไม่เหมือนชีมาก็ไม่พัดเอาไม่เหมือนชีมาเผาปั้นอะไรไม่เอาไม่บ่ไม่ไม่พายจองว่าผีมันจองว่าปลายไม่ว่าปลายเนี่ยว่าไพ่ไม่ตูไม่เตะก็ไม่ยอดก็ไม่เห็นปืนตีต่างกันจริงไม่อย่างละไม่เหมือนชีจะดัดอันไม่พายนั่นทำอะไรก็ไม่เห็นไม่เปียกทำอะไรก็ไม่จองว่าเขาไม่เอาไม่สร้างจิ๋วพายนั่นว่าเปียกในเพราะว่าอะไรพันเนี่ยขึ้นหุ่นตัวหุ่นตัวอะไรเปียกไม่มันหุ่นตัวอะไรมันเป็นไม่สังเกี่ยวผีพายตัวนั้นนะจองว่าพวกเด็กปัดพายสมาปัดเปียกเลยสัมไปว่าเที่ยงกับไหนผีเผ็ดผีพายหล่อนก็กูเที่ยงกับไหนนะเดี๋ยวมาปัดเปียกแค่ไหนนะปัดแค่ไหนมันมีคู่มันก่อนนะจองว่าให้ไหนแดกกับไหนช้างจุ่มเนี่ยเขานั่งขี่ฉายเนี่ยก็พี่ยายมันก็อุปปึงมือละกายจากนั้นน้องชายก็อุปปึงมือจำบาราโกจากนั้นตายมาชื่อเผอชื่อมันวานาตายจะไอจะยองร้องแล่จัดปานก้อนเชียงกว่าคือนาตามปืนเจ้ากลางทุกสีตาจอมคองซอยชื่อมาหมาพัตกากำผาปีเมืองแล้วปานาช่างคำอย่างพาลาหลวงแก่นลุงปึงหาเจ้าอ่อนนาตาเจ้าลวงมาก็กล้าฉาน
สมาเสถียงก็น่ากุงไว้นั้นกระชับป่าเมาลานสีแดงอ่อนหวดไปเขาเองเนียมสาราเด็กเขาเนี่ยถือมากดมาโวกแจนจะไล่ตันคำเนี่ยอะไรก็พี่สังสัตว์ก้นออกต่างเหนียงปุ่นได้เชียร์เราพระผู้เจ้าหวนเป็นคุณสามชีวิตเมืองก็จะเริ่มตามญาติตายเอ้าอย่าหน้าเจ้าไรผู้ชาธรรมติสนาสอนก่อนเนี่ยก็กำลังจะเลยพอจัดบอกลาเดียกะลาตลาเนาะยิงอาใจตั้งไหลจำตั้งซามือหนังจากที่ในหน้าสวรรค์โจมมีเรียกจอรองป่านอนเจ้าชื่นว่าลาดกว่าก็ยากาสันตมุกจะฉีเมียพายตัวนอนมาเป็นเมนากอตามีเจนาวามานยาคือจางจิ้งลอยก็กาชิจานดงยานานมาเป็นสวานุรุปถามุนคำเนาะอันเราสิก็ยินจานอยู่วันยามโอกาสก็ยาวก็กาอีกตะมองจอนายจะได้มาเป็นไอ้งวงงามแหล่ที่ว่าตัดนางเก่าก็อากาศที่สมาธิแล่เปรี้ยวเปลี่ยนจะได้มาเป็นปอเจ้าสุขโทธนามาเจ้าไข่พระไหลเผาของเพื่อมีรองตางฮักแตงเจ้าจอมใจเนี่ยเจ้าน้ำเนี่ยว่าจีเสียอีป้างกากีฬาเท่าปานเชือนมาเป็นนาชีดีมายานางมึงพุงหึงหนอคือเตือนเจ้าเมียเป็นเมียเจ้าชีทัดยาวก็อาณาเป็นน้องชายเจ้าตามเจ้าหักนาก็อยากไปปัวไปป้างหน้าเมื่อหน้าเปิดเป็นอดีมิตยาแก่เจ้าไหลถาป้าชทีกวนเยานางได้อันเป็นเจ้าคือเจ้าไข่ผ้าร้องต่อสวดตาจอมใจในพลายก็เปิดจับงาจอมป่าปล่อยเสียงมีเจเสียงเหล่ามือเลื่อนลอยแก่นปไว้เร่ตินจัดนั้นยาวก็กานาดีผู้มาสิวังไอยองข่าวฟองปาตาซอยปานายเจสีจันในขึ้นเป็นย่าชอข้าละมาข้าเจ้าขยาเจ้าเสียทัดการเนี่ยปีเป็นมีพยาจุ่มเจอมืออู่สตางเมียวก็กาอันนาเป็นเจ้าขยาพานักก่อเมืองงูนานจะได้มาเป็นปฏิณาที่ก่อสมามังจีหัวมีเป็นจอมกับบุญผู้ใหญ่กลางว่ายาวสอนจอมพอมาตลาดเจ้าหอมีได้กันนาก็อยากการนั่งเสียมเดียมจัดให้มาเป็นจริงอาจารย์มานะซ้อมยาวงแกนเจ้าพวกท่าสามนางเรียมเสียนายมาเป็นน้องมันปลาบึกผู้น่าเชียงอาทิเนกว่ามีจ้วงได้ชายเสียงตลาหอบยากาข้าวกะยามง่ายกว่านาเนี่ยปาริจัวว่าชื่อโจข้าวไก่ดาดหมอกสังวากามานายพระปิณเจ้าอันว่ามือนานมาเป็นมูแกนาเจ้าสัตวันนี้ยาตั้งสิ่งยานอกช้างเครื่องยานวางสามเมืองยานเป็ดช้างเครื่องเมืองเนาะขึ้นเดือนสมบัติสมบุตรพ่อวงแจนเจ้าสุดพอกเลี้ยงจอมยาวสองเป็นทางที่กล้าเสียงคำยาวพลาพุ่งเจ้าอุ่นเป็นคุณสารชื่อเมืองผีก้อนแก่นมาตัวมาง่ายนะยาวก็กังว่าเสียงคำยาวพลาเป้าเขาเองจอมีปานเนี่ยก็อยากศาสนาคือจานไว้ดองละไว้นอหลังคำยาวสวาคำนี่เป็นไว้ไว้ธรรมะสมุนนาธรรมะติสนากลางจวงเนี่ยยิงอาใจตั้งไรจีมันขึ้นนาไทยใจยนดื้อแหลมตาลายอ่อนกันมาเพียงหมู่นำอ้องถอมเสียงให้นอผู้ลายก็โหใจช่วยปาตรามองยินนอกามคิดบางใหม่ชายเสียงคือตันข้านขุนมังซาลองเจ้าปีจีอ่องยาว
กามาในนี่ที่ต่ำปริกุงนำดิกเจ้ามังกลาสุดตัวเอาฐานะธรรมติยาฐานะหลวงทูตะกะกันให้เข้าเป็นจ้องทอดจ้องอำนาจจ้องเสียเจ้าธรรมติยาไหลถาเมืองนายเอาตัวปางควายนี่ที่ต่ำปริกุงนำใจด้านขันเสียงอลวงยามาฟังขึ้นเป็นเสียงลาวพระราแก่นิวายอ่องเสียงตั้งจิ้วนอชาติดีเด้อหรือพ่อตาสีบอดกวางตาลีปอมาก็ไข่จอมห้อยตองกว่าเนี่ยหนุ่มมาเจ้าข้านอปะกะปะเลยถอมมาดิธรรมะกิษณากลางจวงนะอย่าถอมปืนถอมเปียเด้อย่าถอมเนี่ยแหละถอมกิษณาซ้อนอ๋อไงเอาตาตราเอาแสงใส่ใจคอกูหนุ่มกูเท่าอ่องสุขาช้างชามังกลามือนางกว้างสุดตัวเธอก็สองกว่ามือโยคือเต่าหน้าสุขาช้างชากูไหวกูบาเรตามุรวยมุนเยอะกันเนี่ยขาพ่อผู้จอกันดอกพญาเนี่ยเสียเนี่ยสาขายนาดอกเนี่ยสามตาลูกสิลูกทั้งจะต้องลูกก่อนครับกายวัดสิมันนอปารมาตามจินนะสัทธาตราเพิ่งชื่นข่าวเสด็จปี342เขาอุตุเกมันตาสมัยถึงมา1 เดือน 7ดองเกาวันเมื่อไหนมือตันวันกับภายปานาชียาเจ้าฐานะธรรมติยาเมืองนายภายปานอกและยิงใจตั้งเสียงกินปังก้อยธรรมะสวรรค์นาตราเด้หรือสีนั่นเมากาสังขาป้องถูกก้องถูกย่องกูการเด้จวนเพราะว่าเสียระเป๊ะไปเลยนี่ป่านต้องได้เป็นปังก้อยตราถอมกันเลยมัดกันต้องย่างร้องตาหลังคำในยาวก้อยการหนุ่มเจ้าเขาอะไรนี้เชื่อซุบตูเจอสามป้าเด้นั่นเลยมาสินันกันต่อพิยาติยาเสียงขาอดีตนาต่อเจ้ากูไรพิษกูไรกูไรพิษกูไรแผลกูได้แปลกกูได้ปึงตั้งพิษหันห้องตั้งความเอาหันไว้กูได้ผักสิงหนูกูได้คูสิงป้นกูได้ว่นครอบกันดีตั้งสิ่งตั้งหลายนั่นจองว่าชารถพูดเป็ดทั้งสิ่งตั้งหลายสีเอากายกรรมอาเป็ดก็อย่าไปให้ได้นี้วสีกรรมอาเป็ดก็อย่าไปให้ได้เนี้ยเนื่องจากมันเอากรรมอาเป็ดสีนั่นจะได้อย่าไปให้ทุบอย่าไปให้ตื้อตั้งเจียวยิงใจเอาเขาตั้งสิ่งตั้งหลายกูก็กูยอมอะไรมาถ่อมตรากูก็กูก้นจิ้มยงเต็มไตเต็มไทเต็มลือเต็มขึ้นเต็มเลี้ยงช้ำกับคำพูดซื้อปลองเก่าสุดก็ละพอเสมอว่าอะไรไม้ปางก้อยธรรมะสวรรค์นาตราเขาในเป็นภูมิยัดกูกว้างกว่าปันตามือนาอะไรหู้โดยการกู้ท่าภาษาอธิยากรมาพระเป็นเจ้าชุกเจ้าชิมนชื่อฝ่ายเฮงมันอะไรกัดเจ้าเย็นข้อกูเหนือกูวันเฮเลยอะไรกินอะไรหลุดเลยอยู่ด้วยอายุวันน่ะสุขปราปฏิปันน่ะอายุจริงอาบ้าอายุจีเสบ้าอายุจริงอาบ้าอายุหลงหาบ้าอายุจีเสบ้าอายุหลงสีบ้าอายุได้ถ่อมตรานั้นสมมาจำทองหยอกปั่นตั้งสิ่งตั้งหลายหนุ่มหายใจยิ่งหนุ่มเท่าเจ้าค่ะป้าปีกุฏิกุตั้งหมุนจ้างสังขาอาริยะตั้งสิ่งตั้งหลายเอาเขาเลยขันจ้าจันจ้าอายุมือนามาบักเสียตันโผล่ตันนี่ป่านทั้งเผาทั้งมันเขาได้ขวางหูตูเขาได้กูโลกาสังขารตละเขาได้แค่รถพูดเป็นโลภะโทสะอากุศลตั้งหลายเสียวเลยเจ้าเป็นเหตุไปสู่เช่ามือละพระบิดติยาเขาลุงปังปงโปเตกัมโปนั่นเขาได้เข้าพันปั่นครอบพระเป็นเจ้าปางปอยอย่าห้างอย่าหัดอย่าการอย่ากางกูก็กูควรเตรียมยิ่งเตรียมใจเตรียมมันตู้ผ้าสังฆะเตรียมมันเสียสังฆาตัวเจ้าสามัญนี่ตั้งสิ่งตั้งหลายพระปมามือเลยสีก็เช่นดอกอะไรหูเลยมักราผูตรานี่ปัญชันดาตราเนี่ยเลยมาหูเลยมักสีจันผูสีจันปีเปียการดอกกากามาอากูสุตรังสีเหียวเนี่ยเอาตั้งภาษาการคำใบหูไว้ตูเขาได้เท้าเศร้าจ้องยามฟองป่านนั่นถูกได้เปียที่เขาได้เปียที่ถูกได้ช็อตเขาได้ช็อตถูกได้นี่ป่านเขาได้นี่ป่านหยานเพลินหยานมันจามเพลินจามมันกำเพลินกำมันวันนั้นให้ทุบปล่อยพระเป็นเจ้ายาลานยากางกูคุณกูนางกูจ้างกูเจ้าเขาเลยทุกชั้นเขาด้วยปรำโบราณที่ปั่นผ้าชีติ้งปีติ้งสุปีวิ่งเสียงวิ่งคำคุณศีลนั่งทำขำใจจูชีเผยมันสกรรมเลยตาเนาะ